มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสำหรับใครที่อยากจะอ่านนิยายนะคะตามไปซื้อกันได้เลยจ้าผู้พิทักษ์รัตติการแห่งตาเฟิงนะแปลไทยทั้งหมด18เล่มจบกุ๊กไก่เองก็ยังไม่ได้อ่านเช่นกันแต่มีแต่คนบอกว่ามันสนุกมากทุกคนห้ามพลาดค่ะตามไปตามกันได้เลยที่ลิงก์นี้เลยทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่จะมาเล่าเรื่องใหม่เปิดปีใหม่ก็ต้องมีเรื่องใหม่กันนะคะเรื่องนี้ก็คือผู้พิทักษ์รัตติการแห่งต้าเฟิงเปิดเรื่องมาพระเอกของเราหยางหลิงที่รับบทโดยหวังเฮอตี้เป็นเซลล์นักขายอสังหามือทองพระเอกฉลาดมากเรียนจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจแต่ว่าสอบไม่ผ่านก็เลยมาทำงานนี้ในงานเลี้ยงวันนี้พระเอกได้รับการโปรโมทโดยผู้จัดการเจ้าให้ไปทำงานร่วมกับหัวหน้าคนใหม่ซึ่งหัวหน้าคนใหม่ไม่ปลื้มเพราะพระเอกยังเก่งก็เลยหาเรื่องจิกกัดว่าภาษาจีนกลางพระเอกไม่ดีพระเอกปรี๊ดจัดแต่เก็บอาการเก่งสุดลากหัวหน้ามาดื่มจนหัวหน้าเมาร่วงไปเลยพอออกจากงานเลี้ยงพระเอกกับเพื่อนร่วมงานไปเล่นเกมสวมบทบาทเสมือนจริงแต่กลายเป็นว่าพระเอกลืมตามาอีกทีตัวเองไม่ใช่หยางหลิงแล้วแต่เป็นนักโทษชื่อสวีชีอันอยู่ในคุกจิงเจ้าแห่งเมืองต้าเฟิงพระเอกคิดว่าเกมนี้มันเหมือนจริงเวอร์แต่ผ่านไปแล้ว2 วันพระเอกก็ยังอยู่ในสภาพเดิมพระเอกเริ่มรับความจริงได้แล้วว่าตัวเองน่าจะทะลุมิติมาหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ไม่ว่าพระเอกจะพูดอะไรยังไงก็ไม่มีใครเชื่อพระเอกเลยแล้วเราก็ได้เห็นว่าหัวหน้าโหรหลวงแห่งสำนักโหราศาสตร์เห็นปรากฏการณ์อะไรบางอย่างบนฟ้าสุยซินเหนียนหรือว่าคุณชายรองสกุลสุยมาหาพระเอกในคุกบอกว่ายัดเงินทั้งหมดของบ้านเราให้ทหารไปแล้วแถมเอามีดสั้นให้พระเอกอีกบอกจากนี้ให้พระเอกขึ้นเหนือไปเรื่อยๆอย่ากลับมาพระเอกคืองงอยู่นานมากสุยซินเหนียนเรียกพระเอกเป็นพี่ใหญ่ส่วนที่พระเอกโดนลงโทษในประเทศก็เพราะว่าเงินภาษีที่อารองของพระเอกหรือว่าพ่อสวีซินเนียนคุ้มกันเกิดหายไป 150,000 ตำลึงอย่างไรร่องรอยก็เลยโดนโทษกันทั้งบ้านผู้ชายโดนในประเทศส่วนผู้หญิงต้องไปกรมสังคีตส่วนซินเนียนไม่โดนเพราะว่ามีอาจารย์ที่สำนักศึกษาช่วยปกป้องแต่ก็โดนลดชนชั้นเป็นจันทานพระเอกสั่งให้ซินเนียนไปเอาม้วนคดีเงินภาษีที่หายไปมาหน่อยบอกอยากจะรู้ก่อนตายซินเนียนรับปากว่าจะไปเขียนมาให้เพราะตัวเองจำได้แล้วซินเนียนก็จดบันทึกมายื่นให้พระเอกในคุกแล้วให้พระเอกรับปากว่าจะมีชีวิตต่อไปก่อนจากไปโอ้ยมีซึ้งพระเอกอ่านคดีทั้งหมดอย่างไวว่างานนี้มีปีศาจมาก่อกวนเพราะว่าเงินที่อารองขนส่งเนี่ยนะตกน้ำไปปุ๊บมันก็ระเบิดทำเอาพระเอกเหวอว่าโลกใบนี้มันมีปีศาจด้วยหรอเจ้าเมืองให้แม่นางไฉเว่ยแห่งสำนักโหราศาสตร์และหยางเยี่ยนนักยุทธคนเคาะยามช่วยตามหาเงินภาษีให้คือเจ้าเมืองเนี่ยนะต้องหาเงินภาษีให้เจอก่อนที่จะประหารพ่อของซินเหนียนตามคำสั่งของฮองเต้แต่ว่าจนถึงตอนนี้เจ้าเมืองก็ยังหาเงินไม่เจอเลยไฉเว่ยบอกว่าตรวจปรานของสุยผิงจื้ออารอพระเอกแล้วก็คือว่าไม่ได้โกหกนะทุกคนงงกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พระเอกอ่านคดีไปมาหลายรอบจนในที่สุดก็เก็ตรีบตะโกนบอกผู้คุมว่ามีเบาะแสคดีเงินภาษีหายจนในที่สุดก็ได้เข้าพบกับเจ้าเมืองไฉเว่ยและหยางเยี่ยนมาถึงพระเอกก็ขายซินเหนียนทันทีว่าเป็นคนเอาม้วนคดีมาให้อ้อยแล้วก็ประกาศว่าคดีนี้ไม่มีปีศาจมีแต่ยืมมือปีศาจก่อเรื่องเท่านั้นพระเอกคำนวณให้ทุกคนทันทีว่าขนเงินหนักขนาดนี้ไม่มีทางขนส่งจากจุด A ไปจนถึงจุด B ที่เป็นจุดเกิดเหตุได้ตามเวลาแน่นอนแสดงว่าของที่ขนไปคือเงินปลอมที่ทำมาจากโซเดียมทุกคนไม่รู้จักพระเอกมองบนบอกว่าต้องมีไฟฟ้ากับความร้อนไฉเว่ยเสกให้ทันทีทำให้พระเอกเปิดห้องแลบย่อยๆผลิตโซเดียมออกมาได้จากเกลือโอ้โหพระเอกโคตรเจ๋งแล้วพระเอกก็โชว์ให้ดูว่าโซเดียมหน้าตาเหมือนเงินแต่น้ำหนักเบากว่าแถมยังระเบิดเมื่อเจอน้ำแสดงว่ามีแนวทางสืบต่อได้แล้วอย่างเย็นจัดการหิ้วปีกเจ้าเมืองเหาะบินไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ทันทีพระเอกได้รับการเปิดหูเปิดตาเพิ่มจ้าว่าคนที่เนี่ยเขาทำอะไรกันได้บ้างระหว่างรอเจ้าเมืองกับหยางเยี่ยนไฉเว่ยรีบมาถามว่าพระเอกทำโซเดียมได้ยังไงพระเอกบอกอ๋อมีตำรารับหลอมธาตุที่ชื่อว่าเคมีม.ปลายอ๋อพระเอกต่อรองให้ไฉเว่ยรับตัวเองเป็นศิษย์ได้ไหมแต่ไฉเว่ยบอกนางเป็นนักเวทพระเอกงงไปแป๊บแล้วบอกโอ้ยตัวเองก็อยากเป็นนักเวทมาตลอดชีวิตไฉเว่ยต่อรองให้บอกเรื่องการหลอมธาตุก่อนแต่พระเอกบอกมันยากมากเลยนะแล้วก็ท่องตารางธาตุรัวๆทำเอาไฉเว่ยโมโหคิดว่าพระเอกล้อนางแล้วก็ไปเลยมีการบอกว่าสำนักเวทรับแต่บุรุษพรหมจรรย์เท่านั้นพระเอกได้รับการปล่อยตัวแล้วส่วนอารองกับลูกเมียยังคงร้องห่มร้องไห้คิดว่าจะโดนเอาตัวไปประหารพอได้รับการปล่อยตัวก็ย่
ย่องออกมาทั้งครอบครัวอีตอนได้ชุดขุนนางพร้อมตำแหน่งคืนอารองอดถามไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนที่เอาชุดมาให้บอกว่ามีลูกหลานทำคุณไถ่โทษตอนแรกทั้งบ้านนึกว่าเป็นซินเหนียนแต่พอได้ยินว่าคือพระเอกที่ไขคดีภาษีหายทุกคนก็ถึงกับเหวออารองและทุกคนวิ่งมาหาพระเอกจู่ๆภาพความทรงจำของสวีชีอันก็วิ่งเข้าใส่พระเอกรัวๆที่แท้พระเอกอาศัยอยู่กับอารองโดยมีอาสะใภ้ที่ไม่ค่อยถูกกันอยู่ด้วยอีกคนนึงแต่งานนี้อาสะใภ้ก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีที่มีต่อพระเอกแล้วทั้งบ้านกลับบ้านกันอย่างล้านลาไปเล่นเกมโยนห่วงได้ของมามากมายเอามาแจกเพื่อนบ้านทั้งหมดเห็นประตูหน้าเปิดแถมไก่ที่บ้านก็โดนปล่อยมาก็งงเปิดประตูเข้าบ้านไปเจอซินเนียนที่ต้อแตกกับชะตาชีวิตกำลังเตรียมแขวนคอปลิดชีพตัวเองอยู่ซินเนียนเห็นคนทั้งบ้านมาก็งงจนเตะเก้าอี้ร่วงดิ้นดอกแดกทุกคนถึงได้สติพุ่งไปช่วยโอ้ยนี่มันซีรีส์ตลกฉันดูอะไรอยู่ทางบ้านวุ่นวายกันแทบตายแต่ก็ช่วยซินเนียนลงมาได้สำเร็จพอได้ยินว่าเพื่อนบ้านรู้กันหมดแล้วซินเนียนก็เป็นลมไปเลยค่ะพระเอกกลับไปห้องพักตัวเองแล้วได้ตะบ่นว่าทำไมถึงรกรุงรังแบบนี้หลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วที่พระเอกติดใจก็คือทำไมความทรงจำอื่นๆนอกเหนือไปจากปฏิสัมพันธ์กับคนที่บ้านของร่างนี้ไม่มีมาให้พระเอกเห็นเลยพระเอกชักคิดว่าตัวเองคงกลับโลกเดิมไม่ได้คิดไปคิดมาก็เสียดายตำแหน่งใหม่เงินเก็บที่สะสมไว้แล้วยังมีนิยายที่ยังไม่ได้อ่านอีกพอไปที่โต๊ะกินข้าวพระเอกช่วยพูดให้ซินเนียนทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นบอกทุกคนว่านี่มันคือโรคอย่างหนึ่งเรื่องเก่าก็ไม่ต้องไปรื้อฟื้นแล้วจากนั้นก็เล่ายาวว่าพวกเรารอดมาจากโทษประหารได้ยังไงเล่าตั้งแต่กินข้าวยันค่ำเลยค่ะอารองสารภาพว่าตอนนับเงินไม่ได้อยู่ดูเพราะดื่มเหล้าจนเมาพับไปแล้วอารองก็รีบให้สัญญากับทุกคนว่าต่อไปนี้จะไม่แตะต้องเหล้าอีกที่สำนักโหราศาสตร์พวกนักเวทพยายามหลบโซเดียมตามคำสั่งฮ่องเต้เพื่อทำระเบิดแต่ทำยังไงก็ไม่สำเร็จก็เลยมาถามไฉเว่ยซึ่งไฉเว่ยเองก็ไม่รู้บอกให้ทุกคนไปตามถามจากพระเอกเอาเองเพราะพระเอกคือคนที่หลอมโซเดียมได้สำเร็จจากนั้นไฉเว่ยก็ไปหาอาจารย์ของนางหรือว่าหัวหน้าสำนักโหรหลวงนั่นแหละถามว่าโซเดียมคืออะไรกันแน่อาจารย์หัวเราะบอกไม่รู้โลกนี้มีอีกตั้งเยอะที่อาจารย์เองก็ไม่รู้เช่นกันอย่างเช่นโจรเมื่อ19ปีก่อนหายไปไหนทำเอาไฉเว่ยถอนหายใจเพราะว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นปมในใจอาจารย์มานานแล้วแต่ก็ไม่เคยบอกนางเลยว่าของที่โดนปล้นไปหรือพวกโจรเป็นใครกันแน่ไฉเว่ยเปลี่ยนมาถามว่าในเมื่ออาจารย์มองเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตงั้นบอกหน่อยว่าทำไมพระเอกถึงหลอมโซเดียมได้แต่อาจารย์ได้แต่ยิ้มส่วนพระเอกก็กำลังคิดว่ามาโลกนี้ได้7วันแล้วพระเอกยอมรับได้แล้วว่าคงไม่ได้กลับโลกเดิมแต่ต้องมองหาเส้นทางอนาคตต่อไปพระเอกคิดไปคิดมาว่าคนบ้านนี้ที่จริงก็ดีกับตัวเองมากมีแค่อาสะใภ้ที่รับมือยากนิดหน่อยวันต่อมาพระเอกตัดสินใจประกาศทุกคนว่าแผนงานของตัวเองในอนาคตคือการหาเงินอยากจะขอยืมเงินใครก็ได้ในบ้านมาลงทุนก่อนแต่ไม่มีใครฟังจ้าอาสะใภ้วิ่งไล่ฟาดพระเอกบอกให้กลับไปทำงานราชการเหมือนเดิมซะดีๆพระเอกไม่ยอมแพ้วางแผนธุรกิจกะจะเป็นผู้สรรสร้างสิ่งใหม่ๆจากโลกปัจจุบันมาขายแต่กลายเป็นว่าสำนักโหราศาสตร์เขาผลิตมาหมดแล้วค่ะกระจกปูนปืนมีหมดแผน2พระเอกก็เลยกะจะทำธุรกิจแต่ไปสืบมาแล้วโอ้ยได้กำไรน้อยเวอร์แผนสุดท้ายพระเอกตั้งใจจะเอานิยายจากโลกปัจจุบันมาเขียนขายแต่ว่าจำเนื้อหาได้ไม่หมดแถมยังเขียนด้วยมือล้วนๆพระเอกก็สู้ไม่ไหวอีกสรุปว่าพระเอกก็ต้องกลับไปใส่ชุดมือปราบกลับไปทำงานที่ว่าการอำเภอฉางเลือดจริงๆโดยมีอีโต้ของอาสะใภ้กดดันโอยตลกพระเอกมาเจอหัวหน้ามือปราบแซ่หวังกำลังปวดกระบาลเพราะมีคดีที่จัดการไม่ได้อยู่พอดีพระเอกหัวเราะแนะนำให้ทุกคนแอบอู้หัวหน้าหวังก็เลยเห็นด้วยแล้วก็จัดการเข้าไปเลือกแพะในคุกอ้าวแอบอู้ของที่นี่แปลว่าปิดคดีไปส่งซะงั้นพระเอกก็เลยอาสาขออ่านแฟ้มคดีซึ่งคดีนี้ก็คือพ่อค้าแซ่จางโดนสังหารแต่จับฆาตกรไม่ได้จากประวัติพ่อค้าจางเมียตายก็เลยแต่งเมียใหม่อายุอ่อนกว่าตั้ง20 ปีเข้ามาแต่ว่าเมียใหม่เนี่ยนะแต่งมาเป็น10 ปีจู่ๆก็ท้องพระเอกอ่านแฟ้มคดีแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรจากนั้นในอำเภอก็เรียกลูกเลี้ยงที่ชื่อจางเซียนกับเมียพ่อค้ามาสอบคาดคั้นว่า2 คนนี้คบชู้กันนานแล้วจัดการสังหารพ่อค้าจางใช่หรือเปล่าจางเซียนผู้จามีเหตุผลส่วนในอำเภอทุกดอกจนพระเอกยังอดชมในใจไม่ได้จางเซียนขู่ว่าตัวเองเป็นถึงที่ปรึกษาฮ่องเต้นะจนทุกคนหงอชาวบ้านพากันโวยใส่ในอำเภอพระเอกก็เลยกระซิบบอกหัวหน้าหวังว่าพอแค่นี้ก่อนตัวเองมีวิธีจากนั้นพระเอกก็เรียกแม่เลี้ยงมาสอบปากคำบอกว่านางกับจางเซียนโดนจับได้ตอนลักลอบคบชู้ก็เลยพลั้งมือสังหารพ่อค้าจางจากนั้นก็ทำหลักฐานปลอมว่ามีโจรเข้ามาใช่ไหมแม่เลี้ยงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่พระเอกสายตาคมกริบบอกว่ามีหลักฐานคือรอยเท้าโจรมีแต่ขาออกไม่มีขาเข้าแถมอาวุธที่ลงมือก็หายไปแผลที่โดนก็คือพ่อค้าจางโดนฟาดจากข้างหลังไม่ใช่โจรปกติพระเอกเห็นแม่เลี้ยงเริ่มตัวสั่นพูดไม่ออกก็ปิดเกมด้วยการเอากระดาษมาบอกว่าจางเซียนยอมรับแล้วบอกแม่เลี้ยงเป็นคนลงมือทำทุกอย่างจนนางน้ำตา
ไหลพระเอกกระซิบว่าถ้ารับสารภาพจะลดโทษประหารละเว้นนางกับลูกในท้องจนในที่สุดแม่เลี้ยงก็ร้องไห้ยอมรับสารภาพแล้วในอำเภอโดนอาของจางเซียนมากดดันให้ปล่อยคนที่ปรึกษาแนะนำว่าเราทำอะไรไม่ได้ปล่อยคนไปก่อนแล้วปล่อยข่าวให้คนเคาะยามดีกว่ามีคนเที่ยงทำอยู่ตั้ง 2-3 คนต้องจัดการเรื่องนี้ได้ดีแน่จางเซียนก็เลยได้รับการปล่อยตัวจริงๆหัวหน้าหวังพาพระเอกมาเลี้ยงที่ปิดคดีได้พระเอกอดถามเรื่องที่จางเซียนได้รับการปล่อยตัวหัวหน้าหวังก็บอกว่าวางใจเหอะให้พวกเบื้องบนจัดการต่อได้เลยเพราะหัวหน้าหวังเห็นกับตาว่าคำให้การถูกส่งไปที่หอเฮาชี่แล้วตอนเดินกลับพระเอกถามหัวหน้าหวังว่าหอเฮาชี่จะจัดการจางเซียนได้แน่หรอหัวหน้าก็เลยเลคเชอร์ว่าคนเคาะยามไม่ใช่คนบอกเวลาแบบที่พระเอกเข้าใจจ้าแต่เป็นผู้ตรวจการร้อยขุนนางมีหน้าที่พิทักษ์เมืองหลวงเป็นหน่วยงานที่ใครๆก็ใฝ่ฝันวันต่อมาพวกพระเอกได้หยุดเพราะปิดคดีได้พระเอกไปร้านน้ำหวานแล้วเห็นบรรยากาศคนในร้านดูแปลกๆก็เลยควักป้ายมือปรับออกมาปรากฏว่าพระเอกโดนปิดประตูเตะต่อยจังหวะนี้พระเอกรู้แล้วว่าคนพวกนี้มาปล้นนักโทษพระเอกก็พยายามขวางแต่ว่าคนที่มามีมากกว่านักโทษหรือว่าปีศาจโดนปล้นตัวไปจนสำเร็จแก๊งปีศาจจะหนีแต่ก็เจอพระเอกตัวคนเดียวยืนขวางอยู่แม่ไม่อยากหล่อค่ะพระเอกไม่กลัวตายเลยนะคือกะว่าเผื่อตายไปแล้วจะกลับโลกเดิมได้งี้แล้วพระเอกก็เข้าไปสู้รัวๆพระเอกเจอยามสหบาทาเข้าไปแต่ว่าตอนใกล้จะแย่ก็มี2หนุ่มคนเคาะยามจูกวางเซี่ยวกับซ่งถิงเฟิงมาเซฟไว้พร้อมด้วยหัวหน้าชื่อหลี่วี่ชุนพระเอกนี่มองคนเคาะยามแล้วตาวิ้งเป็นประกายเลยแกคนเคาะยามทั้ง3พาลูกน้องมายกหน่วยแล้วก็เข้าต่อยตีสู้กันชุดใหญ่จนพวกปีศาจโดนคนเคาะยามจับทั้งหมดที่ชุดของคนเคาะยามทุกคนมีเกราะกลมๆตรงกลางที่เป็นอาวุธด้วยนะหลี่วี่ชุนยังบอกพระเอกว่าทำดีแต่คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกหลี่วี่ชุนกลับหน่วยคนเคาะยามมาเจอที่ปรึกษาในอำเภอคอยอยู่พร้อมคดีจางเซียนที่ปรึกษาน่าระรื่นกลับมาบอกในอำเภอว่าจางเซียนกับอาโดนคนเคาะยามจับแล้วทั้งหมดนี้เป็นเพราะพระเอกที่ไขคดีได้เลยนะเนี่ยส่วนพระเอกก็กลับบ้านมาร่อนจานแทนเกราะกลมของหน่วยเคาะยาม acting เป็นคนเคาะยามแล้ว1ทำจานแต่งไปเป็น10ใบโอ้ยรองนะดูแล้วก็บ่นว่าแหมคนเคาะยามใครๆก็อยากเป็นแต่มันไม่ง่ายหรอกจ้ะวันต่อมาพระเอกโดนโยนม้วนคดีใส่เป็นตั้งโดนทำงาน3 วัน 3 คืนสลดสเลกลับบ้านความพระเอกเก่งไงยังไม่ทันได้เดินถึงเตียงหัวหน้าวังก็ตามมาติดขนม้วนคดีมาให้บอกให้พระเอก work from home รองออกมาปกป้องแต่สุดท้ายก็พ่ายกับเงินที่หัวหน้าวังเสนอให้ตลกไม่ไหวดีลกันด้วยรหัสมอสบนมือรัวๆแกพอรองได้ยินว่าพระเอกคลี่คลายคดีได้จริงในอำเภอรับปากจะเลื่อนขั้นให้พระเอกก็ถึงขั้นลงมือตอกไม้กระดานปิดทางหนีของพระเอกด้วยตัวเองเลยหวังดีประสงค์ร้ายสุดๆรักหลานและดูออกพระเอกนั่งทำงานไปก็คิดไปว่าจะไม่ยอมเป็นมนุษย์เงินเดือนแบบโลกเก่าแล้วก็หาทางแหกคุกแต่รองมาคอยเฝ้าอยู่ตลอดพระเอกหนีไม่ได้แต่ต้องไขคดีไปเรื่อยๆแผน2พระเอกแกล้งเหนื่อยใกล้ตายจนหัวหน้าวังสงสารพาพระเอกไปเที่ยวแต่ดันพาไปปล่อยใจฟังเพลงที่หอนางลมพระเอกมองว่านี่มันก็ไม่ต่างกับการเอนเตอร์เทนกินเลี้ยงกับเพื่อนร่วมงานพระเอกปรับตัวได้และที่สำคัญก็คือพระเอกเก็บเงินที่ร่วงอยู่บนพื้นได้ตลอดเลยกลายเป็นว่าที่หอนางลมเป็นแหล่งหาเงินแหล่งใหม่หัวหน้าวังนี้ก็คอยพาพระเอกไปทุก 2-3 วันตลอดเวลาพระเอกก็เล่นละครเหมือนสนุกไปด้วยพอสิ้นเดือนอาสะพายเรียกหนุ่มๆทุกคนในบ้านมาเก็บเบี้ยเลี้ยงเก็บเงินเดือนค่ะซินเนียเนี่ยนะก็มีรายได้เหมือนกันมีรายได้จากการคัดลอกตำราไปขายส่วนพระเอกหาเงินได้มากสุดจนอึ้งกันไปทั้งบ้านแต่ว่าตอนกินข้าวพระเอกก็ยังไม่ได้น้องไก่อยู่ดีเพราะว่าซินเนียใกล้สอบซินเนียเหม่อไม่เลิกเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องแต่งกวีอำลาปราชญ์อาวุโสที่กำลังจะไปรองพยายามปลอบลูกว่าแต่งไม่เก่งเหมือนตาทำเอาเมียปรี๊ดทะเลาะไปมาก็ลามมาลงที่หัวพระเอกจนได้สะพ้ายหาว่าพระเอกก็ไม่ฉลาดเหมือนกันแหละเลยต้องมาเป็นชาวยุทธท้าว่าถ้าพระเอกเก่งมากนักก็แต่งกลอนสักบทเซ่พระเอกโดนสดมา2 ประโยคซึ่งก็คือจะมาจากอนาคตรองกับเมียฟังไม่ออกแต่ซินเนียนบอกลึกซึ้งกินใจมากพระเอกบอกว่าตัวเองก็ไม่เคยพูดนี่นาว่าแต่งกวีไม่เป็นรองกำลังห้ามว่าอย่าลอกของพระเอกไปส่งซินเนียนกลับบอกว่าขอยืมไปส่งหน่อยเดี๋ยวจะลงชื่อว่าพระเอกเป็นคนแต่งแน่นอนแล้วก็คีบน้องไก่ใส่จาพระเอกรัวๆสรุปพระเอกฉันเก่งมากทำเป็นทุกอย่างจ้าทำเป็นมาจากอนาคตวันต่อมากวีครึ่งบทของพระเอกทำให้พวกอาจารย์และผู้อาวุโสตะลึงจนน้ำตาไหลซินเนียนบอกอาจารย์ว่าคนแต่งคือพี่ชายที่อ่านตำราแต่ไม่เคยกราบไหว้อาจารย์มาก่อน2อาจารย์นะรีบแยกกันเอาใจซินเนียนเพราะอยากรับพระเอกเป็นศิษย์จนตีกันโอ้ยมีใครเต็มบ้างคะเรื่องเนี้ยขับจนปวดแก้วแล้วเนี่ยพ
ระเอกที่อยู่ที่บ้านซ้อมวรยุทธ์กับอารองแล้วก็พัฒนาขึ้นมากจนอารองแทบรับมือไม่ไหวอารองบอกว่าถ้าพระเอกจะอัพเลเวลไปขั้นต่อไปถึงขั้นหลอมปราณต้องฉลมด้วยน้ำยาล้างไขกระดูกหรือไม่ก็ต้องหายอดฝีมือมาเปิดประตูสวรรค์ถ้ามีเงินนะจะเป็นน้ำยาหรือยอดฝีมือก็หามาได้ทั้งนั้นแหละพระเอกเลยเซาซีจะเอาเงินที่อารองได้จากหัวหน้าหวังแต่น้องสาวหรือว่าหลิงเย่พูดขึ้นมาก่อนว่านางอยากออกไปซื้อของอารองสั่งให้พระเอกพาน้องไปไม่งั้นจะจับขังให้อ่านม้วนคดีอีกพระเอกพาสองสาวไปตลาดยืนยิ้มมองหลิงเย่อ่านหนังสือส่วนน้องเล็กหลิงอินกินน้ำหวานหลิงเย่บอกพระเอกว่าที่นางอ่านคือตำรากวีแล้วก็บอกว่าพระเอกเปลี่ยนไปมากจริงๆเมื่อก่อนพระเอกเก็บเนื้อเก็บตัวแต่ตอนนี้กล้าเถียงแม่นางตอนนี้เหมือนคนในครอบครัวมากที่สุดแล้วพระเอกสปอยเจ้าตัวเล็กไปซื้อถังหูลู่ให้สองน้องสาววิ่งไล่จับผีเสื้อจนหลงเข้ามาเจอโจลี่ลูกชายของรองเสนาบดีกรมคลังโจลี่เห็นหลิงเย่สวยก็เข้ามาแตะอังพระเอกกลับมาพุ่งเข้ามาปัดพวกลูกน้องพร้อมถีบโจลี่แล้วก็ให้น้องๆหนีไปก่อนเลยโจลี่จะตามหลิงเย่แต่พระเอกก็รั้งตัวไว้โจลี่สั่งให้ลูกน้องรุมพระเอกทันทีมันใช้มีดจนหน้าพระเอกมีแผลมันยิ้มเหี้ยมบอกว่าจะตัดเส้นเอ็นทั้งมือทั้งเท้าพระเอกเริ่มเอาจริงซัดพวกลูกน้องร่วงหมดแล้วก็ต่อยโจลี่จนกระอักเลือดหลิงเย่รีบไปตีกลองบอกหัวหน้าหวังว่าพระเอกเกิดเรื่องแล้วหัวหน้าหวังโผล่เข้ามาอย่างไวแล้วก็สั่งจับตัวโจลี่บอกให้ไปคุยกับนายอำเภอเอาเองโจลี่พยายามบอกว่าให้แหกตาดูก่อนว่าตัวเองเป็นใครหัวหน้าหวังบอกไม่รู้เหมือนกันความจำเสื่อมชั่วคราวแม่ปกป้องพระเอกมากแต่ก็ยั้งหันไปกระซิบนะว่าพระเอกหาเรื่องผิดคนแล้วฉันจะคำอะไรก่อนดีแกโจลี่เจอหน้าในอำเภอก็กะจะเอาเรื่องพระเอกให้ได้แต่ว่าที่ปรึกษาในอำเภอปาดหน้ามาเอาคำร้องมายื่นว่าโจลี่ลวนลามสตรีซะก่อนกระซิบว่ามีเรื่องตอนช่วงตรวจสอบขุนนางคงไม่ดีกับพ่อเองเหมือนกันมั้งแต่โจลี่เหมือนโดนเลี้ยงมาสปอยโคตรไม่สนใจลงมือทำไรที่ปรึกษาสล้มเลยทีนี้ในอำเภอก็ไม่ทนแล้วนะแต่โจลี่ก็ส่งคนให้ไปตามพ่อมาทันทีหัวหน้าหวังรีบมาบอกให้พระเอกหนีแต่พระเอกไม่ไปพระเอกคิดแป๊บเดียวแล้วก็ไถยืมเงินหัวหน้าหวัง1 ตำลึงเงินจากนั้นก็ให้หัวหน้าหวังไปบ้านตัวเองเอาตำราเคมีไปส่งสำนักโหราศาสตร์ให้ไปหาไฉเว่ยบอกให้นางมาช่วยตัวเองเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ทำพระเอกจะไม่คืนเงินนี้ให้โอ้โหแล้วโจลี่ก็เส้นใหญ่จัดค่ะเพราะมันสามารถเรียกขุนนางกรมอาญาที่ชื่อห่วงหลังจงมาจับพระเอกไปจนได้หลิงเย่พยายามจะเข้ามาอธิบายว่านางเป็นฝ่ายที่โดนลวนลามก่อนก็โดนห่วงหลังจงตบซะจนล้มเลยพระเอกซัดทหารที่จับตัวเองจนหลุดในอำเภอรีบเข้ามาห้ามบอกว่าถ้าพระเอกขัดขวางจะโดนโทษเพิ่มด้วยความเป็นห่วงพระเอกในที่สุดพระเอกก็ยอมฟังแล้วก็ให้กรมอาญาพาตัวเองไปจนได้หัวหน้าวังขาสั้นๆมาถึงสำนักโหราศาสตร์มาถึงก็เอาตำราหลอมธาตุยื่นให้คนที่นี่บอกตามหาไฉเว่ยพร้อมคำพูดว่าให้ไปช่วยพระเอกทีซึ่งที่นี่ก็กำลังปั่นป่วนซ่งชิงศิษย์พี่ที่เก่งที่สุดของที่นี่ยังหาทางหลอมโซเดียมไม่ได้เลยโอ้โหดูสภาพเขาโดนระเบิดซะจนหัวหูฟูไปหมดซ่งชิงเปิดตำราเคมีตำราหลอมธาตุออกดูแต่อ่านไปได้ยังไม่ทันครบกระบวนการมันก็กลายเป็นกระดาษว่างเปล่าตอนนี้เองที่ทุกคนถึงเพิ่งตึกได้ว่าพระเอกฝากมาบอกให้ไปช่วยทางด้านโจลี่ยังไปไม่ถึงไหนอารองก็ใส่ชุดทหารอย่างเท่มาจ้ามาขวางขบวนไว้มาอย่างหล่อมาถึงก็คำนับขอโทษแทนพระเอกแต่โจลี่ไม่ปล่อยตัวพระเอกไปแล้วยังดูถูกว่าตำแหน่งอารองมันเป็นแค่มดปลวกเท่านั้นอารองซัดพลังใส่ทหารเก๊กหล่อแต่แอบสะบัดมือด้วยความเจ็บฉันหยุดหัวเราะไม่ได้แล้วและสุดท้ายทั้งคู่ก็โดนจับกลับมาทั้ง2 คนค้าแบบว่าอารองโดนรุมช็อตฟิลเวอร์อารองนี่คือตาม่วงไปหมดแล้วแต่ก็บอกว่าให้ซินเนียนไปตามคนที่สำนักศึกษามาช่วยและยังมีคนในหน่วยองครักษ์ของอารองอีกอารองมันมากกว่าสียำปึกกันขนาดนี้ต้องแห่มาช่วยแน่นอนด้าน2 อาจารย์ของซินเนียนพอได้ยินว่าพระเอกเกิดเรื่องก็เสกยันวาร์ปเดียวแย่งกันจะไปช่วยพระเอกทันทีเลยซินเนียนหันไปบอกแม่ที่หน้าตาคาดหวังมากว่าตัวเองยังเรียนไม่สำเร็จพวกเราใช้ยันไม่ได้ขี่ม้าไปก่อนนะแม่นะขำหัวหน้าวังกลับมาบอกหลิงเย่ว่าถ้าสำนักโหราศาสตร์ไม่ช่วยพวกเราจะไปช่วยพระเอกเองหลิงเย่เลยขอร้องให้เล่าเรื่องพระเอกให้ฟังหน่อยหัวหน้าวังบอกว่าเอาจริงพวกเรามือปราบเนี่ยไม่ใช่คนดีเท่าไหร่หรอกแต่พระเอกเป็นคนเดียวที่ไม่เคยโกงเงินหรือว่าเอาเปรียบใครเลยเหมือนพระเอกจะเป็นคนซื่อนะแต่ที่จริงพระเอกเป็นคนฉลาดรับมือได้ทุกสถานการณ์ทุกคนที่นี่ต่างก็เป็นห่วงพระเอกกันหมดนั่นแหละโหพระเอกไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก
พระเอกกับอารองอยู่ในคุกมา1 ชั่วยามแล้วยังไม่เห็นหัวเพื่อนร่วมงานอารองสักคนสุดท้ายพระเอกโดนพาตัวไปให้โจลี่พระเอกฉีกคำสารภาพที่โจลี่เอามาทิ้งแล้วเป่าใส่หน้าโจลี่ด้วยสายตาเย็นชาโจลี่หัวเราะบอกสุดท้ายพวกมดปลวกก็ต้องโดนบี้ตายส่วน2ปราชญ์อาจารย์ซินเนียนมาถึงกรมอาญาแล้วมาถึงก็มาหาซุนจิ้งจงเจ้ากรมอาญาแน่นอนว่าตีกันมาตลอดทางแย่งพระเอกยังไม่ทันที่จะขอตัวคนสำเร็จซ่งชิงก็พาศิษย์น้องของสำนักโหราศาสตร์แห่มาขอตัวพระเอกอีกคนจนซุนจิ้งจงชักจะงงเพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้เรื่องห่วงหลังจงเห็นท่าไม่ดีจะย่องหนีซุนจิ้งจงก็เลยเรียกตัวให้มาอธิบายด่วนห่วงหลังจงบอกว่าพอดีโจลี่บอกว่าโดนคนทำร้ายตัวเองก็เลยไปจับพระเอกมาก่อนออกหมายจับแต่ว่าอาจารย์ของซินเนียนซัดยันถามใจใส่ทันทีซึ่งมาทำให้คนพูดความจริงทุกคนก็เลยได้ยินเรื่องจริงกันหมดที่ห่วงหลังจงทำไปก็เพื่อเอาใจโจลี่เท่านั้นแหมยันนี้โคตรเทพฉันอยากได้สักหลายๆใบเลยอะพระเอกโดนโจลี่ทรมานจนกระอักเลือดโจลี่นั่งกระดิกเท้ายิ้มบอกจะเล่นงานอารองพร้อมทั้งส่งหลิงเย่ไปกรมสังคีตด้วยตอนนี้เองที่ขุนนางกรมอาญาคนอื่นเข้ามาพาตัวทุกคนออกไปพระเอกออกมาเห็นทุกคนยืนอยู่ก็ยิ้มบอกโจลี่ว่าตัวเองคือศิษย์คนใหม่ของสำนักโหราศาสตร์จ้าซ่งชิงรีบถามว่าตำราเคมีนี้มันยังไงต่อพระเอกบอกว่าเดี๋ยวค่อยอธิบายนะแต่ก่อนที่ซ่งชิงกับ2อาจารย์จะพาพระเอกกลับพระเอกก็หันกลับไปต่อยโจลี่กับห่วงหลังจงคนละทีโจลี่รีบบอกว่าตัวเองเป็นถึงลูกชายของรองเจ้ากรมคลังก็เจอพระเอกซัดไปอีก2 ดอกแถมพระเอกยังคว้าไม้ฟาดไปอีกชุดใหญ่เอาคืนไม่เลี้ยงในขณะที่2อาจารย์กับซ่งชิงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นยังเอาเลิศเวอร์ทางบ้านมารับพระเอกกลับกันอย่างออกหน้าออกตาพระเอกเลี้ยงขนมเลี้ยงนมเปรี้ยวทุกคนรวมทั้งอาสะใภ้โถเขาจะญาติดีกันได้หรือยังเนี่ยที่จริงอาสะใภ้นะปากร้ายใจดีนั่นแหละพระเอกยื่นตำราบทกวีที่หลิงเย่อยากได้ให้น้องด้วยแล้วก็บ่นว่าทำไมอารองถึงยังไม่กลับมาอีกอารองโดนลืมไปแล้วค่ะยังอยู่ในคุกรอให้คนในหน่วยมาช่วยอยู่เลยตกค่ำอารองกลับบ้านมาแล้วเศร้าจัดรู้ว่าโดนทุกคนลืมแหละดีนะที่ทุกคนช่วยกันกลบเกลื่อนและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่บนโต๊ะอาหารอาสะใภ้คีบน้องไก่ให้พระเอกบ้านนี้น่ารักมากเลยแต่ว่ากินยังไม่ทันจะเสร็จไฉเว่ยก็มาเคาะประตูบ้านไฉเว่ยบอกพระเอกว่าวันนี้นางไม่อยู่ที่สำนักส่วนที่นางมาเพราะว่านางจะบอกข่าวว่าคนที่ปลอมเงินภาษีคือหัวหน้าหน่วยองครักษ์วี่เตาลู่ชางจือซึ่งร่วมมือกับผู้ดูแลกรมคลังเจิ้งซินโดยมีคนหนุนหลังใหญ่ก็คือรองเสนากรมคลังพ่อโจลี่ดังนั้นพระเอกล่วงเกินพ่อโจลี่ไปตั้งแต่แรกและเรื่องวันนี้คือกับดักที่กะจะเอาพระเอกถึงตายกะจะเอาคืนประเด็นก็คือเพื่อไม่ให้แหวกย่าให้งูตื่นการสืบสวนเลยยังไม่ไปถึงไหนและฮ่องเต้ก็สั่งให้ไฉเว่ยปิดคดีนี้ให้ได้นางก็เลยมาอ้อนให้พระเอกช่วยวิเคราะห์คดีหน่อยคือไฉเว่ยได้ยินมาแล้วว่าพระเอกสามารถไขคดีเก่าๆของที่ว่าการอำเภอได้ระหว่างที่พระเอกกับไฉเว่ยนั่งปรึกษากันอารองก็มโนไปแล้วว่า2คนนี้เหมาะสมกันที่สุดพระเอกเอาเรื่องที่ว่าพ่อโจลี่อยู่เบื้องหลังมาบอกกับอารองและซินเนียนและตอนนี้พระเอกโดนพ่อโจลี่เล็งแล้วอารองไม่อยากทำอะไรให้แค่เก็บเนื้อเก็บตัวแต่ซินเนียนเห็นด้วยกับพระเอกบอกว่าครั้งหน้าถ้าบ้านเราโดนใส่ร้ายอีกคงไม่รอดแบบครั้งนี้ซินเนียนฉลาดมากบอกพ่อโจลี่น่าจะไม่ธรรมดาและฮ่องเต้น่าจะกำลังรักษาสมดุลบางอย่างอยู่พระเอกยิ้มบอกว่าไฉเว่ยเพิ่งจะเล่าว่าที่ฮ่องเต้ยังไม่แตะต้องพ่อของโจลี่เพราะมันเกี่ยวข้องกับการต่อสู้แบ่งพรรคแบ่งพวกในราชสำนักเรามาโฟกัสที่คดีเงินปลอมกันดีกว่าซินเนียนปิงว่าที่พ่อโจลี่ทำเพราะเอาเงินปลอมไปอุดอะไรบางอย่างแน่โอ้โหฉลาดพระเอกกับซินเนียนเห็นตรงกันว่าที่ต้องทำก็คือเปิดแผลพ่อโจลี่ส่งไปให้ฝ่ายตรงข้ามเพราะว่าพวกเรารับมือกันเองไม่ไหวหรอกและทั้ง3ก็สรุปกันว่าจุดอ่อนของพ่อโจลี่ก็คืออีตัวลูกอีโจลี่นั่นแหละจ้าแบ่งงานกันเสร็จสับให้อารองไปคอยตามโจลี่ส่วนซินเนียนไปหาสำนักศึกษาปกป้องสาวๆส่วนพระเอกจะหาทางหนีทีไรให้กับที่บ้านวันถัดมาพระเอกไปหาซ่งชิงตามนัดที่สำนักโหราศาสตร์ซึ่งมันเป็นตึกสูงใหญ่แต่พระเอกไม่ตื่นเต้นเลยบอกว่าเคยเห็นที่เซี่ยงไฮ้ทำเอาซ่งชิงถึงกับงงพระเอกมาดูการหลอมโซเดียมเสร็จแล้วก็มาสอนเรื่องแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าโหนี่ถ้าพระเอกไม่ได้เรียนเก่งทำไงคะเนี่ยพระเอกบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยสอนเคมีให้เองแต่ว่าไม่ได้สอนให้ฟรีๆพอซ่งชิงถามว่าราคาเท่าไหร่พระเอกกลับไม่คิดเงินอมยิ้มเจ้าเล่ห์คิดในใจบอกว่าการไม่คิดเงินนี่แหละมันเป็นค่าตอบแทนที่มันแพงที่สุดแล้วเจ้าเล่ห์มากพระเอกแล้วซ่งชิงก็เลยพาพระเอกมาในห้องลับห้องนึงถามว่าพระเอกถนัดใช้ดาบหรือว่ากระบี่พอพระเอกตอบว่าดาบหัวหน้าสำนักโหรหลวงก็จัดการเสกให้ทันทีทั้งที่ตัวไม่ได้อยู่ตรงนั้นเท่ไม่ไหว CG ตรงนี้ก็คือปังปุริเย่มากทุกคน
พระเอกรับดาบมาแล้วก็ตะโกนขอบคุณเพราะซ่งชิงเพิ่งพูดว่าท่านอาจารย์อยู่ทุกที่ในตาเฟิงพอเดินออกมาพระเอกก็ควักดาบออกมาแกว่งก่อนจะว่าเมื่อกี้มันคือวิชาหลอมธาตุของที่นี่หรือเปล่าหรือว่าท่านอาจารย์เพิ่งจะขิงใส่ตัวเองกันแน่ดาบก็เลยวิ่งหลุดจากมือไปสั่นๆอยู่กลางอากาศด้วยความโมโหแล้วก็วิ่งกลับเข้าฝักดาบด้วยตัวเองเอาห้ามนินทานะคะดาบมีหูมีจิตวิญญาณค่ะพระเอกหันมาอีกทีก็เห็นเว่ยหยวนหัวหน้าคนเคาะยามและหนานกงเซียนโหร่เดินยิ้มผ่านไปเว่ยหยวนมีนัดกับอาจารย์หัวหน้าโหนหลวงพอเจอซ่งชิงเว่ยหยวนก็ถามถึงพระเอกว่าเป็นใครซ่งชิงอวยพระเอกชุดใหญ่แล้วบอกว่าที่ให้อาวุธพระเอกไปเพราะว่าตัวเองได้ตำราหลอมธาตุมานี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมองค์หญิงใหญ่ที่ชื่อหวยชิงไปที่สำนักศึกษาอุ่นลู่เพื่อพบกับเจ้าโซเจ้าสำนักพูดเรื่องที่ทางเหนือทางใต้ฮึ่มจะบุกจงหยวนให้เจ้าสำนักลงมือตอนนี้ดีที่สุดแต่เจ้าสำนักกลับตอบว่าเว่ยหยวนเหมาะสมกับตำแหน่งมากกว่าพระเอกเสร็จธุระจากสำนักโหราศาสตร์ก็ไปสำนักศึกษาอุ่นลู่ต่อทันทีซินเหนียนตื้อไปด้วยแล้วสองหนุ่มก็คือนั่งหันหลังชนกันบนม้าตัวเดียวกันฉันละขำน้ำแทบพุ่งสงสารน้องมามากรับบทเดอะแบกสองหนุ่มไปค่ะพอไปถึงปุ๊บพระเอกก็บอกสองอาจารย์สองปราชญ์ว่าต้องการความช่วยเหลือให้ปกป้องสาวๆในครอบครัวให้ทีสองอาจารย์เหลี่ยมทันทีบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของที่นี่จะให้ครอบครัวเข้าพักไม่ได้นะพระเอกก็เลยจะกลับแต่สองอาจารย์รีบห้ามแล้วเตรียมกันว่าถ้าพระเอกยอมแต่งกวีให้20บทสองอาจารย์ก็จะรับปากช่วยพระเอกทำท่าคิดหนักแม่น่ารักไม่ไหวอาจารย์บอกว่ากลับไปคิดบทกวีก่อนก็ได้แต่พระเอกขอห้องส่วนตัวแล้วก็พยายามระลึกชาติรัวๆโดยมีซินเนียนรับหน้าที่จดพระเอกคือแบบว่าขุดมาหมดค่าบทกวีในยุคปัจจุบันเพลงอะไรก็เอามาโอยหามากแล้วความผิดก็คือพระเอกจำได้แค่ครึ่งแรกพระเอกอ้างกับสองอาจารย์ว่าเวลามีน้อยเอาไว้หมดเรื่องยุ่งๆเมื่อไหร่จะมาแต่งต่อให้พอพระเอกไปสองอาจารย์ก็ตีกันแย่งบทกวี20บทที่มีแค่ครึ่งบทต่อไม่เลิกจนลงไม้ลงมือจนในที่สุดก็ต้องตามเจ้าสำนักมาดูเจ้าสำนักดุสองอาจารย์ไป1กลุ่มแล้วก็ยึดบทกวีของพระเอกไว้องค์หญิงใหญ่ยิ้มอ่านบทกวีแล้วแอบคิดว่าอยากได้ตัวพระเอกมาเป็นที่ปรึกษาในจวนมีคนอยากได้ตัวพระเอกเพิ่มมาอีก1ส่วนซินเนียนระหว่างทางกลับก็ปากขอบคุณพระเอกจากใจจริงพระเอกฟังแล้วแอบยิ้มแหมความสัมพันธ์บ้านนี้คือมันดีมากแล้วฉากตรงนี้มันก็สวยงามมากด้วยหัวหน้าโหนหลวงมาพบเว่ยหยวนแล้ว2คนนี้มีความหลังกันนี่นาเดิมเว่ยหยวนมีความสามารถและทุกอย่างพร้อมที่จะปกป้องชายแดนตาเฟิงแต่กลับปฏิเสธข้อเสนอของหัวหน้าโหนหลวงทำให้หัวหน้าโหนหลวงต้องเฝ้าคอยผู้มีความสามารถคนใหม่มาตลอดหลายปีนี้เว่ยหยวนเนี่ยเหมือนจะเสียตะบะไปมากเพราะเหตุการณ์บางอย่างและวันนี้เว่ยหยวนก็บอกว่าชักจะเข้าใจความรู้สึกหัวหน้าโหนหลวงแล้วเพราะตัวเองก็กำลังรอคอยใครสักคนที่สามารถสร้างลมพายุให้กับตาเฟิงได้เช่นกันพระเอกกับซินเหนียนกลับเข้าเมืองมาแล้วพระเอกจับได้ว่าคนของโจลี่แอบสะกดรอยตามมาตอนกินข้าวพระเอกยื่นปิ่นเงินให้กับหลิงเย่จนอาสะใภ้งอนเสร็จแล้วพระเอกก็ค่อยๆยื่นปิ่นทองให้อาสะใภ้พอสาวๆแฮปปี้พระเอกก็ส่งซิกให้ซินเนียนบอกว่าซินเนียนได้ขอสิทธิ์เรียนจากสำนักศึกษาให้2สาวมาได้แต่ว่าให้2สาวไปกันเองก็เป็นห่วงเลยอยากให้อาสะใภ้เป็นคนตามไปดูแลตอนล้างจานอาสะใภ้อยู่ล้างจานกับพระเอก2คนอาสะใภ้ถามด้วยความรู้ทันว่าที่ต้องไปอยู่สำนักศึกษาทั้ง3คนเพราะเรื่องของโจลี่ใช่ไหมพระเอกรับว่าใช่อาสะใภ้เงียบไปพักใหญ่แล้วบอกว่าตอนที่นางกับ2สาวไม่อยู่ให้พระเอกย้ายมาอยู่เรือนใหญ่กับอารองและซินเหนียนนางจะทิ้งกับข้าวแล้วก็เงินไว้ให้ฝากให้พระเอกดูแลอารองกับซินเหนียนด้วยตกค่ำ3หนุ่มมาปรึกษากันอารองเล่าว่าโจลี่ทำตัวดีแต่ว่าอารองก็เจอว่าโจลี่แอบเข้าออกบ้านหลังนึงบ่อยๆคาดว่าเป็นสาวที่โจลี่เลี้ยงไว้แถมตอนนี้ยังไปติดฝู่เซียงที่กรมสังคีตอีกพระเอกไม่รู้จักฝู่เซียงอารองบรรยายว่าฝู่เซียงก็คือยอดฝีมือกรมสังคีตแม่รู้ลึกรู้จริงว่าแม่นางฝู่เซียงชอบบัณฑิตด้วยพระเอกกะจะไปหาเบาะแสโจลี่จากฝู่เซียงแต่ว่าทั้ง3ต่างก็เกี่ยงกันบอกไม่สะดวกไปกันสักคนไม่ทันขาดคำพระเอกที่บอกว่าไม่สะดวกก็แต่งตัวเป็นบัณฑิตอย่างหล่อไปที่กรมสังคีตในวันต่อไปจ้าเมื่อวานเพิ่งจะบอกว่าให้พักแผ่นนี้ไว้ก่อนแล้วชุดนี้คือชุดบัณฑิตเอาชุดน้องมาใช่ไหมแกแต่ว่าพระเอกไม่ได้เข้าไปง่ายๆเพราะว่าพระเอกบอจีไม่มีตังจ้าการจะเข้ากรมสังคีตเข้าหอสังคีตไปฟังดนตรีต้องมี10ตำลึงถึงจะได้นั่งเพิ่งจะเป็นโต๊ะรวมด้วยนะพระเอกเดินบนออกมาไม่นานก็เจอเงินร่วงที่พื้นอีกแล้วแหมเวลาจะใช้เงินเนี่ยมีเงินโผล่มาหาพระเอกทุกทีพระเอกเดินมาแป๊บเดียวก็เจอร้านปาลูกดอกที่ต้องใช้เงินเท่ากับที่เก็บได้แล้วพระเอกก็ปาลูกดอกเข้าใจกันได้ทั้งหมดเลยทั้งที่ปิดตาหันหลังพระเอกชักจะว่านี่มันอาจจะเป็นความสามารถตัวเองในโลกนี้ก็เป็นได้แต่ว่า
ของรางวัลที่ได้มาไม่ใช่เงินกับทองแต่เป็นคันช่องหินหยกพระเอกเงือบเพราะที่จริงอยากได้เงินเอาไปเข้ากรมสังคีตอะพระเอกตีกับตาเฒ่าเจ้าของร้านไม่อยากจะได้ของที่ทรงเหมือนมือถือตอนนั้นเองมีคนกรูเข้ามาบอกว่าเจ้านายตัวเองอยากได้มุกใบโพขอจ้างพระเอก600ตำลึงให้ชิงของมาให้หน่อยพระเอกถึงกระซูดเพราะเงินมันเยอะมากตามกฎของเจ้าของร้านคือต้องโยนปลาลูกดอกให้ได้5ดอกติดกันแล้วพระเอกก็ทำได้จริงด้วยในที่สุดมุกก็มาอยู่ในมือสตรีคนหนึ่งพระเอกรับตัวเงินมาปุ๊บหันมาอีกทีตาเฒ่าเจ้าของร้านกับทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไปแล้วโอ้โหนี่มันคือฟีลเหมือนเล่นเกมมันเหมือนกำหนดมาแล้วว่าพระเอกต้องได้คันช่องหินหยกไปให้ได้เพราะว่าตาเฒ่าหายไปทิ้งไว้แต่คันช่องหินหยก iPhone 18เอาไว้ให้พระเอกเดินกร่างเข้าไปที่กรมสังคีตแต่ว่าตัวเงินที่ได้มาตะกี้หายไปหมดแล้วพระเอกเพิ่งเห็นว่า iPhone กินเข้าไปก็เลยเขย่ามันแรงๆซะจนตัวเงินร่วงออกมาเอานี่มันของวิเศษดีว่าฉันขับแทบตายแล้วส่วนพระเอกอึ้งกิมกีหรือว่า iPhone อันนี้มันคือโมบายแบงกิ้งส่วนตัวทุกคนพอพระเอกได้เข้าไปแล้วก็ตีเนียนถามเรื่องฝูเซียงแป๊บเดียวซินเนียนก็โผล่มาพระเอกนี่ฟาดน้องเลยจ้าถามว่าไหนว่าวันนี้ไปส่งสาวๆเข้าสำนักศึกษาไงไม่นานอารองก็โผล่มาอีกคนใช้ชื่อปลอมว่าแซลี่แถมอารองยังเป็นที่รู้จักกับคนในนี้เป็นอย่างดีโอ้ยฮาดูหน้าพระเอกกับซินเดียนสกอร์ทุกคน3 หนุ่มสกุลฉุยได้นั่งโต๊ะเดียวกันชุดเชิ้ตก็เหมือนกันหมดเอาชุดซินเนียนมาใส่ทุกคนโอ้ยฉละขำแม่นางฝูเซียงโรยตัวเต้นรำลงมาแล้วสวยปิ๊งสวยจึ้งสวยจัดเต็มซินเนียนตะลึงอ้าปากค้างส่วนอารองก็ตาโตซะจนพระเอกดุเอาว่าพอได้แล้วพอถึงเวลาฝูเซียงก็ส่งกลอนคู่ออกมาบ้านพระเอกเอาแต่เกี่ยงกันเพราะต่อกลอนไม่ออกจนคนที่ได้เข้าไปพบคือคุณชายเจ้าคุณชายเจ้ามีการข่มด้วยท่าทางว่าสำนักหวินลู่ก็งั้นแหละไม่มีปัญญาส่งกลอนจีบสาวพระเอกคิดไปคิดมาก็ให้ซินเนียนเขียนผู้กันกลอนใหม่ออกมามีความหมายคล้องจองกับชื่อฝูเซียงจนฝูเซียงอ่านแล้วเปลี่ยนคนให้เชิญพระเอกไปพบแทนพระเอกก็คือยืดมากจ้าตอนเดินสวนกันกับคุณชายเจ้าก็มีการยักไหล่ขิงเขากลับไปด้วยข่มมาข่มกลับไม่โกงเนาะพอได้เจอหน้าพระเอกก็ถามเลยว่าทำไมไม่มีใครไถ่ตัวนางอย่างโจลี่อย่างเงี้ยได้ข่าวว่ามาติดพันนางไม่ใช่หรอฝูเซียงบอกโอ้ยคนนี้นางไม่ชอบเพราะว่าแต่งกลอนอะไรก็ไม่เป็นพระเอกหลอกถามจนได้ความว่าปีที่แล้วในงานเทศกาลโคมไฟโจลี่ตีกับจางอุ่นอิงลูกชายของเว่ยอู่โหแย่งสตรีคนเดียวกันพระเอกรีบร้อนออกมาจะกลับแต่อารองก็ห้ามไว้ก่อนแล้วจัดการซื้อส้มจากหน้าหอนางรม3 ลูกเอามาปอกแล้วก็ดับกลิ่นที่เสื้อผ้าเผื่อว่าอาสะพ้ายเกิดกลับบ้านมากระทันหันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาโอ้ซินเนียนถึงก็บอกว่ามิน่าล่ะได้กลิ่นส้มจากตัวพ่ออยู่บ่อยๆแฝด3นี่คือขายขำไม่หยุดช่วยด้วยพอถึงบ้านพระเอกก็แชร์ข้อมูลว่าจางอุ่นอิงคนนี้เกลียดโจลี่มากๆเราไปแอบตามแล้วลักพาตัวกันเหอะพระเอกยิ้มเจ้าเล่ห์ว่าวิธีการลักพาตัวเนี่ยตัวเองทำได้จากนั้นพระเอกก็พาซินเนียนไปดูอารองที่นอนหลับกรนอยู่กลางลานบ้านคือก่อนนี้พระเอกเอา iPhone 18ไปดูดอารองเก็บไว้แล้วเอามาปล่อยตรงนี้เทสก่อนว่าสั้นพระเอกบอกซินเนียนว่าไม่ต้องห่วงเวิร์กแน่นอนวันต่อมาจางอุ่นอิงให้ลูกน้องไปจับสาวที่ตัวเองเล็งไว้โอ้โหคนเลวนี่หว่าแต่ว่าแก๊ง3 หนุ่มสกุลสุยก็เข้ามาก่อกวนส่งอารองไปช่วยสาวเป็นตัวล่อพวกลูกน้องแล้วพระเอกก็แอบมุดเข้ารถม้าจางอุ่นอิงดูดพ่อหนุ่มผู้โชคร้ายเข้า iPhone 18แล้วเดินออกมาแบบหล่อๆเนียนๆจากนั้นพระเอกก็ทำเป็นแกล้งพูดกับซินเนียนให้จางอุ่นอิงที่โดนขังไว้เข้าใจไปว่าโจลี่เป็นคนอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวนี้แล้วก็แกล้งปล่อยให้จางอุ่นอิงหนีไปซินเนียนมาดู iPhone 18ว่าไอเนี่ยหรอสามารถยัดคนเข้าไปได้พระเอกบอกใช่เซแล้วในนี้นะยังมีสตรีที่โจลี่แอบเลี้ยงไว้กับคนดูแลทั้งหมดอีก4 สาวซินเนียนรีบยื่นคืนกลัวโดนดูดเข้าไปอีกคนจังหวะนี้2 หนุ่มที่ดูต้นทางอยู่ก็เห็นจางอุ่นอิงกระเสือกกระสนหนีออกมาสำเร็จแล้วพระเอกคือฉลาดมากขังไว้แบบสมจริงโคตรสอนน้องว่าถ้าเราปล่อยให้หนีง่ายไปมันจะไม่สมจริงจ้ะจางอุ่นอิงกลับมาบอกพ่อแม่ว่าโจลี่ตั้งใจจะเอาชีวิตตัวเองตกเย็นอารองก็กลับมาเล่าสถานการณ์ว่าโจลี่โดนจับตัวไปแล้วโดนพาตัวไปทั้งกรมอาญาไปศาลต้าหลี่แล้ววนกลับมาที่สำนักตรวจการหลวงพระเอกฟังแล้วขมวดคิ้วส่วนซินเนียนถอนหายใจว่าสงสัยจัดการบ้านสกุลโจไม่ได้ง่ายๆองค์หญิงใหญ่เองก็ได้ข่าวนี้เช่นกันเพราะเว่ยอู่โหพ่อของจางหวินอิงเล่นใหญ่ใส่ชุดเกราะร้องห่มร้องไห้ไปฟ้องฮ่องเต้ว่าโจลี่ได้พ่อให้ท้ายจนก่อเรื่องกับลูกชายตัวเองขนาดนี้ไม่เห็นกฎหมายอยู่ในสายตาฮ่องเต้โกรธมากสั่งให้3 หน่วยงานร่วมกันจัดการเรื่องนี้ให้ได้ใน2 วัน
โจลี่โดนจับเข้าคุกแต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบ VVIP มากมันบอกว่ามันไม่ได้ทำเรื่องนี้แต่เพื่อปิดคดีต้องหาแพะมันก็สั่งลูกน้องให้ไปเอาพระเอกมาเป็นแพะซะเลยด้านพระเอกก็ไปหาซ่งชิงสิทธิ์พี่ที่สำนักโหราศาสตร์ซ่งชิงตอนนี้กำลังพยายามหาทางตัดต่อพันธุกรรมเอาทหารกับม้าศึกมาต่อกันให้กลายเป็นเซนทอร์เพราะพระเอกเคยบอกว่าพืชกับสัตว์ต่อกันไม่ได้ซ่งชิงก็เลยโดนไปทางเอาสัตว์กับสัตว์มาต่อกันแทนพระเอกเห็นแล้วถึงกระซุดโอ้ยส่วนใจคือแบบขำไม่ไหวแล้วจ้าพระเอกมองบนกุมขมับเรื่องนี้ไม่มีใครเต็มจริงด้วยเนาะแล้วพระเอกก็เล่าเรื่องที่ตัวเองล่วงเกินพ่อโจลี่รองเสนากรมคลังซ่งชิงบอกได้ยินแล้วแต่ปฏิเสธว่าช่วยพระเอกไม่ได้หรอกพระเอกก็เลยเปลี่ยนมาพูดเรื่องการตัดต่อพันธุกรรมว่าทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้แล้วจัดการเลคเชอร์วิชาชีวะให้เขาพูดย้ำว่านี่คือการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมสรุปว่าซ่งชิงก็ต้องเข้าคุกไปหาโจลี่ด้วยสีหน้าสุดเอื่อมแล้วคดีนี้พ่อลูกสกุลโจก็โดนตัดสินว่าผิดจริงแล้วก็นิรเทศซินเหนียนตาโตถามว่าพระเอกซื้อตัวซ่งชิงเหรอพระเอกบอกใช่ที่ไหนคือการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมต่างหากหัวเราะไม่หยุดเรื่องนี้มันก็คือว่าซ่งชิงเนี่ยเข้าไปในคุกใช้วิชามองปราณว่าโจลี่โกหกหรือเปล่าแล้วซ่งชิงก็บอกว่าโจลี่โกหกทั้งเพลงทั้งที่โจลี่มันพูดความจริงซินเหนียนคิดว่าเหมือนที่เราทำจะไม่ถูกแต่พระเอกก็สอนว่าคนอ่อนแอโดนรังแกเสมอระหว่างเรากับโจลี่เราคือฝ่ายโดนกระทำส่วนระหว่างโจลี่กับสำนักโหราศาสตร์โจลี่คือคนที่อ่อนแอกว่ามันก็แค่นั้นเนี่ยมันหลักการของโลกใบนี้ส่วนที่ว่าทำไมพวกขุนนางมองแผ่นตื้นๆนี้ไม่ออกเนี่ยไม่ใช่แต่เป็นเพราะว่านี่คือโอกาสกำจัดศัตรูพระเอกบอกว่าคราวนี้ถือว่าเราโชคดีคราวน่าจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอีกไม่กี่ปีซินเหนียนก็เติบโตในหน้าที่การงานคงไม่มีใครกล้ารังแกสกุลสุยแล้วพระเอกก็กลับบ้านเก็บข้าวของจะออกเดินทางบอกน้องว่าต้องไปแล้วไม่กี่เดือนเนี้ยโดนขังไปแล้ว2 รอบสงสัยจะอยู่เมืองหลวงต่อไม่ไหวกะว่าจะไปทางใต้แล้วยังฝากจดหมายให้อารองกับอาสะใภ้ด้วยสัญญาว่าถ้าไปถึงที่ใหม่แล้วจะเขียนจดหมายกลับมาหาแน่นอนที่จริงพระเอกคือไม่อยากให้ทุกคนในบ้านต้องมาเดือดร้อนไปกับตัวเองอีกแล้วพระเอกไปที่สำนักโหราศาสตร์ขอบคุณซ่งชิงที่ช่วยแล้วก็มาลาเจอซ่งชิงกำลังวุ่นกับการเตรียมต้อนรับองค์หญิงใหญ่ที่มาศึกษาการหลอมธาตุประจำทุกเดือนหลังจากคำนับกันแล้วพระเอกก็มอบหลักการหลอมธาตุเคมีม.ปลายฉบับเขียนเพิ่มเติมให้แต่ว่าคิดเงินสิทธิ์พี่ซ่งชิงถึงกระร้องฮะเท่านั้นไม่พอพระเอกยังแลบสดขายตำราเล่มเดียวกันให้คนอื่นๆในสำนักโหราศาสตร์อีกด้วยมีไฉเว่ยนั่งขายเป็นลูกคู่โดยมีค่าจ้างคือขนมและตั๋วเงิน2 แผ่นแบบนี้ก็ได้หรอทุกคนหลังจากกวาดเงินมาเป็นค่าเดินทางเรียบร้อยก็เดินยิ้มร้องเพลงจะกลับตอนนี้เองที่นางเอกองค์หญิงรองที่ชื่อหลินอันรับบทโดยเถียนซีเวยเข้ามาที่สำนักโหราศาสตร์พอดีพระเอกก็เลยเข้าใจผิดคิดว่านี่คือองค์หญิงใหญ่นางเอกนะมาแบบน่ารักสุดๆซ่งชิงพยายามเก็บห้องแลบไม่ให้นางเอกทำการทดลองแต่นางเอกหาได้แค่ไม่พกอุปกรณ์มาเองค่ะนางเอกคือแบบว่าองค์หญิงใหญ่ยังมาเรียนได้ทำไมนางจะมาบ้างไม่ได้ล่ะเสร็จแล้วนางเอกก็จัดการระเบิดห้องแลบรัวๆส่วนพระเอกไม่ทันจะออกจากเมืองก็เจอคนเคาะยามมาดักรอยิ้มๆแล้วพาตัวไปเลยนางเอกขมเหลาเต็มตัวกลับวังมาเจอท่านแม่เฉินกุ้ยเฟยที่รออยู่แล้วก็โดนแม่เอ็ดว่าให้ทำตัวให้สมกับเป็นน้องสาวแท้ๆของไทจือหน่อยอย่าทำให้ตำหนักตงกงต้องขายหน้าดูอย่างองค์หญิงใหญ่สิเก่งไปหมดทุกอย่างจนทำให้องค์ชายรองที่พื้นฟลอๆพี่ชายของนางมีเครดิตมากขึ้นในสายตาฮ่องเต้โหสงสารนางเอกนะน้ำตาคลอเลยอะนางเอกโดนเอาไปเปรียบเทียบกับองค์หญิงใหญ่ตลอดแล้วองค์หญิงใหญ่ก็คือทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมากพระเอกพยายามติดสินบนคนเคาะยามว่าพาตัวเองมาทำไมแต่ก็ไม่สำเร็จในที่สุดพระเอกก็โดนพามาถึงหอเฮาชีที่ว่าการของคนเคาะยามแล้วดูฉากนี้แล้วคือแบบแอบเสียดายมากทุกคนฉากถ่ายทำฉากนี้มันสวยสุดๆแล้วก็ถ่ายหลายเรื่องมากเสียดายที่เขารื้อทิ้งไปแล้วค่ะมันคือที่เดียวกับสำนักตระกูลกงอะนะพระเอกเข้ามาข้างในคนเดียวเจอกับหยางเยี่ยนและหนานกงเซียนโหรตอนแรกหนานกงเซียนโหรยิงคำถามว่าพระเอกอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวโบยให้โจลี่เพราะว่าคดีเงินภาษีใช่ไหมแต่พระเอกจ้องตากลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยที่ตาไม่กระพริบอย่างเย็นยิ้มบอกว่าพระเอกเก่งมากแต่โทษทีนะพวกเขาได้หลักฐานมาหมดแล้วที่จริงพระเอกโดนคนเคาะยามจับตาดูและก็รู้การเคลื่อนไหวทุกอย่างบอกว่าความผิดทั้งหมดของพระเอกเพียงพอให้ประหารทั้งสกุลพระเอกอึ้งว่ามาตามดูตัวเองทำไมนะแต่หัวไวจัดก็เลยยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำจริงแล้วก็ยิ้มแต่บอกว่าจะปิดปากให้สนิทไม่บอกใครแน่เลยโอ้โหเปลี่ยนสีหน้าไวมากบอกว่าการที่คนเคาะยามไม่ห้ามตัวเองแสดงว่าคงจะอยู่คนละฝั่งกับพ่อโจลี่ใช่ปะ
อย่างเย็นยิ้มเลยบอกหนานกงเชียนโหรว่าเห็นไหมบอกแล้วว่าพระเอกหัวไวมากเสร็จแล้วก็พูดว่าทั้ง2 อย่างนี้คือของที่เตรียมไว้สำหรับเทสพระเอกจริงๆถ้าพระเอกเฟลจะได้รับโทษแต่ในเมื่อพระเอกผ่านทั้งหมดงั้นก็จะขอเชิญพระเอกเข้าร่วมทีมอเวนเจอร์สทีมคนเคาะยามพระเอกเนี่ยดีใจจนเนื้อเต้นอย่างเย็นบอกว่าองค์หญิงใหญ่เป็นคนแนะนำพระเอกมาซึ่งพระเอกก็เข้าใจไปว่าองค์หญิงใหญ่คือนางเอกอย่างเย็นบอกว่านั่นก็คือส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนก็คือพระเอกเก่งจริงที่พระเอกยังขาดอยู่ก็คือคุณสมบัติเลเวลจอมยุทธอย่างน้อยต้องระดับหลอมปราณดังนั้นก็เลยต้องเจอการทดสอบนี้พระเอกเก็ตว่าคนเคาะยามถูกใจที่ตัวเองฉลาดหรอหนานกงเชียนโหรบอกว่าเปล่าเพราะว่าปากแกแข็งแล้วก็เหลี่ยมจัดตั้งหากเอาอย่างเย็นบอกว่าตามที่ตกลงกันพระเอกต้องได้อยู่ทีมเขาแต่หนานกงเชียนโหรดึงพระเอกมาอย่างใกล้บอกให้พระเอกเลือกได้ระหว่างนางกับอย่างเยี่ยนทั้งคู่อยู่ระดับคล้องทองเหมือนกันบอกว่านางดูแลพระเอกด้วยตัวเองดีกว่าอย่างเยี่ยนเยอะแหมเชื้อเฉินได้เยาหยวนเวอร์มากพระเอกนะตะลีตะเหลือกปีนหนีจากเก้าอี้แล้วก็รีบเลือกอย่างเยี่ยนบอกเคยได้รับบุญคุณจากอย่างเยี่ยนมาก่อนแล้วส่งซิกให้อย่างเยี่ยนช่วยด้วยอย่างเย็นเลยลุกมาเอาก้นปัดหนานกงเชียนโหรกระเด็นจน2 คนนี้ลงไม้ลงมือกันพระเอกเนี่ยหลบอย่างไวจ้าพอหนานกงเชียนโหรไปแล้วอย่างเย็นก็บอกว่าต่อไปจะเป็นหัวหน้าพระเอกจะเรียกอะไรก็แล้วแต่พระเอกก็กระล่อนสุดอยู่เป็นมากเรียกเยี่ยนเก๋อทันทีเยี่ยนเก๋อบอกว่าหน้าที่หลักของเราคือตรวจสอบขุนนางพิทักษ์เมืองหลวงเดี๋ยวเยี่ยนเก๋อไปจัดการสมโนครัวให้แล้วก็ให้ซ่งถิงเก๋อกับจูกว่างเซี่ยวดูแลพระเอกพี่ซ่งพี่จูแนะนำตัวปุ๊บก็หิ้วปีกพาพระเอกไปแนะนำว่าระดับล่างสุดของคนเคาะยามคือเบจากนั้นคืออารักษ์ถัดมาคือค้องทองแดงค้องเงินและค้องทองซึ่งระดับค้องทั้งหลายมีหน้าที่บุกล้วนๆระหว่างอธิบายมีปีศาจหลุดออกมาแต่ไม่มีคนเคาะยามคนไหนสนใจเลยเพราะรู้ว่าหนีไม่รอดไม่นานก็มีคนเคาะยามระดับค้องเงินมาจับไปอย่างไวพลังยุทธไม่ธรรมดาถัดมานะเป็นค้องทองซึ่งมีทั้งหมด12 คนทุกคนจะรับคำสั่งโดยตรงจากท่านเว่ยหรือเว่ยยวนหัวหน้าคนเคาะยามแล้วพระเอกก็โดนพาตัวมาทดสอบคุณสมบัติที่หอถามใจจริงๆต้องทดสอบ3 อย่างมีพละกำลังกับสติปัญญาแล้วก็ถามใจแต่เวลพระเอกยังไม่ถึงเลยข้ามพละกำลังไปทดสอบสติปัญญาได้เลยคือ2 รุ่นพี่จะถือกล่องคนละใบหนึ่งว่างเปล่าอีกใบมีของที่พระเอกต้องเลือกให้ถูกโดยสามารถถามใครก็ได้คำถามเดียวเท่านั้นจะมีคนนึงพูดจริงอีกคนพูดโกหกให้เวลาพระเอกคิดแค่1 ก้านทูบแถมยังบอกว่ามีคนตอบถูกน้อยมากเกมนี้มีแค่ระดับของทองที่ผ่านได้ใน20 ลมหายใจพระเอกใช้เวลานิดเดียวถามพี่จูทันทีว่าถ้าพี่จูเป็นพี่ซ่งจะตอบว่าอะไรพี่จูสบตาพี่ซ่งแล้วบอกว่าไม่มีของพระเอกจัดการเลือกทันทีว่ากล่องของพี่ซ่งคือกล่องที่มีของอยู่ตอบถูกเว้ยใช้เวลาแค่3 ลมหายใจเท่านั้นเดี๋ยวนะฉันงงพระเอกเดาถูกได้ยังไงเนี่ยถัดมาด่านถามใจพี่ซ่งบอกอย่าไปคิดเยอะห้ามสตอด้วยอุ๊ยแต่ละชั้นเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของต้าเฟิงมีขวานสวรรค์รูปปั้นแล้วก็มีกระจกคันช่องถามใจคอยเดินตามพระเอกซึ่งกระจกเนี้ยมันจะส่องแต่ความจริงเท่านั้นพระเอกก็คือไม่อินไม่คำนับอะไรเห็นกระจกก็ส่องความหล่อแทนซะงั้นคือเหมือนพระเอกไม่ใช่คนที่นี่ไงก็เลยไม่อินถูกปะที่ชั้นนักปราชญ์ผู้ก่อตั้งสำนักวินลู่มีมีดแกะสลักปลอมเลียนแบบว่ากันว่าสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้โดนปิดผนึกไว้มีพลังสูงมากพระเอกเอาอันของปลอมมาแคะเล็บแล้วยังมีหน้าขอไปให้เด็กที่บ้านเล่นอีกพี่ซ่งบอกเอาไปเหอะแล้วควักของปลอมอีกอันจากในอกเสื้อตัวเองเอาอันใหม่ไปวางไว้แทนโอ๊ยตลกไม่ไหวผ่านมา3 ด่านแล้วพระเอกก็ยังไม่คุกเข่าให้อะไรเลยพระเอกบอกพอดีว่าตัวเองเนี่ยนอกจากพ่อแม่แล้วต่อให้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ก็ไม่คุกเข่าให้พี่ซ่งตบบ่าชมว่ามีศักดิ์ศรีดีมากนะแต่ท่านเว่ยพูดไว้ว่าถ้าใครถึงด่าน4ยังไม่คุกเข่าถือว่าเป็นคนชั่วช้าสามัญให้ขับออกจากคนเคาะยามและประหารด้วยการเลาะกระดูกพระเอกตาโตเลยค่ะพอถึงด่าน4ปุ๊บพระเอกก็ก้มลงคำนับอย่างจริงใจที่สุดใน3 โลกแต่2 พี่ๆบอกพอเหอะแกเลิกเล่นละครดูในกระจกก่อนกระจกเนี่ยมันสะท้อนความจริงเท่านั้นในกระจกพระเอกยืนหัวโดเลยค่ะพี่ซ่งเดินมาดูบอกดูพี่ซ่งยืนอยู่แท้ๆแต่ในกระจกนี่คือคำนับหัวติดพื้นเลยแกฉันดูอะไรอยู่ตลกจะตายอยู่แล้วเนี่ยเยียนเก๋อกับหนานกงเชียนโหรไปหาท่านเว่ยแย่งตัวพระเอกกันไม่จบ2 คนนี้เป็นลูกบุญธรรมท่านเว่ยทั้งคู่เล่นเอาท่านเว่ยปวดกระบาลแต่เคมีเคใจ2 คนนี้ดีอยู่นะฉันแอบจินอารักษ์เอารายงานการทดสอบพระเอกมาส่งให้พอทั้งหมดเห็นว่าพระเอกใช้เวลาที่ด่านสติปัญญาแค่3 ลม
หายใจก็อึ้งหนานกงเชียนโหรยิ่งอยากได้พระเอกไปใหญ่แต่พอเห็นว่าพระเอกไม่เคารพด่านถามใจสักชั้นก็หัวเราะบอกยกคนชั่วช้าสามัญให้เยี่ยนเกินนะแต่ท่านเว่ยสายตาเข้มแล้วพี่ทรงพี่จูพาพระเอกไปชั้น6บอกนี่คือโอกาสสุดท้ายที่ท่านเว่ยเตรียมไว้ให้เผื่อมีคนแบบพระเอกซึ่งพระเอกก็เป็นคนแรกจริงๆที่มาถึงนี่ที่ชั้น6มีคันช่องถามใจเต็มไปหมดและมีเวลาแค่1การทุบเท่านั้นให้พระเอกเอาตัวรอดแต่งกลอนออกมาให้ได้พระเอกแงเลยฟีลแบบเกิดแต่กับผมพระเอกงึมงำว่าแค่อยากจะมีชีวิตดีๆเองนะจากนั้นก็วิเคราะห์บทกลอนท่านเว่ยที่เขียนไว้ว่าน่าจะต้องการให้มีความรู้สึกร่วมมั้งแล้วพระเอกก็เดินเข้าไปเขียนบทกลอนจริงๆกลอนพระเอกถูกส่งไปถึงมือท่านเว่ยเป็นคำง่ายๆแต่มีความหมายว่าทำงานรับใช้ประชาชนไม่ใช่ราชวงศ์ท่านเว่ยบอกว่าในใจพระเอกไม่มีความกลัวไม่มีคนนับถือวันหน้าคนแบบนี้สามารถพลิกฟ้าดินได้หัวแข็งไม่ยอมใครสมกับเป็นนักยุทธวันไหนที่พระเอกได้เป็นของทองสองคนนี้จะเข้าใจเองแล้วก็จะรดผู้กันหมึกแดงให้เกรดพระเอกได้ A บวกพระเอกรอแบบง่วงๆยังไม่ทันรู้ผลพี่จูก็เอาคำสั่งเยี่ยนเกอมาพาพระเอกไปล้างไข่กระดูกบอกว่าทุกคนที่เข้าร่วมคนเคาะยามจะได้รับโอกาสอัพเวล1ครั้งพระเอกเห็นสระล้างไข่กระดูกก็ตาโตเพราะลึกจนไม่เห็นก้นพี่จูเอาเหรียญทองหยอดแล้วกลไกก็เปิดออกแล้วมีพลุกระดาษบินออกมานี่จ้ามาแล้วน้ำยาชะล้างไข่กระดูกซึ่งน้ำยานี้เนี่ยนะราคาโคตรแพง150ตำลึงพี่จูก็คือเทลงไปในบ่ออย่างไวพระเอกจะเห็นแล้วค่ะบอกว่าไม่มีตังค์จ่ายคือพี่ส่งพูดตะกี้ว่าตัวเองก็ทำงานล้างนี่น้ำยานี้อยู่จนพี่ส่งบอกว่าอันนี้มันฟรีแกตะกี้เราเล่นรับน้องพระเอกถอดเสื้อผ้ารออย่างไวโอ้ยทางด้านเยี่ยนเกิดก็ประสบปัญหาคือเยี่ยนเกิดงานยุ่งไม่มีเวลาสอนพระเอกต้องให้ระดับของเงินเป็นคนสอนให้อีกทีแต่ตอนนี้คนที่ว่างมีคนเดียวคือหลี่วี่ชุนซึ่งหลี่วี่ชุนคนนี้เป็นคนตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัดลุงหลี่ไม่ยอมรับพระเอกค่ะบอกว่าพระเอกลักพาตัวคนใส่ความแล้วยังสมรู้ร่วมคิดกับสำนักโหราศาสตร์อีกลุงรับไม่ได้เก่งแค่ไหนก็ไม่เอางอแงเป็นเด็กๆสุดท้ายเยี่ยนเกิดกับลุงหลี่ปิดประตูดีลกันค่ะเพราะว่าที่จริงสองคนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันเมียลุงหลี่คือพี่สาวแท้ๆของเยี่ยนเกิดเอาฐานะน้องเมียมาขู่อ้างจะฟ้องพี่สาว คนปกติเนี่ยนะต้องโคจรพลัง10รอบหลังชำระน้ำยาล้างไข่กระดูกแต่พระเอกแค่รอบเดียวก็วับขึ้นมาแล้วกลายเป็นนักยุทธระดับ8ขั้นหลอมปราณเลเวลพระเอกอัพแล้วค่ะหล่อมากเก่งด้วยพระเอกสะบัดน้ำจากมือไปข้างหลังอย่างเท่เพื่อเทสพลังเยี่ยนเกินหลบทันน้ำก็เลยพุ่งเข้าหน้าลุงหลี่เต็มๆเขายิงไม่ชอบหน้ากันโยพระเอกรีบวิ่งมาขอโทษขอโพยเยี่ยนเกิดก็แนะนำว่านี่คือหัวหน้าพระเอกจำได้ว่าลุงหลี่คือคนที่เคยช่วยตัวเองมาก่อนรีบอวยใหญ่เลยแต่ว่ายิ่งพูดยิ่งแย่พี่ส่งซิกแทบตายว่าหยุดพระเอกดันไม่เห็นลุงหลี่ขู่เลยว่าถ้าวันไหนพระเอกทำพลาดขึ้นมาต้องโดนลงโทษแล้วคืนนั้นพระเอกก็ดีใจจนมาเต้นอยู่คนเดียวที่หน้าหอเฮาชี่ว่าได้เป็นคนเคาะยามกับเขาแล้วองค์หญิงใหญ่เห็นผลของพระเอกที่ได้ A บวกจู่ๆนางเอกก็บุกเข้ามาขิงว่าคนที่นางแนะนำไปที่คนเคาะยามได้เกรด B บวกนะขององค์หญิงใหญ่สู้นางได้เปล่าองค์หญิงใหญ่จะไม่สนไม่ให้ดูแต่พอดีไทจื่อมานางเอกรีบฟ้องพี่ไทจื่อเลยขอดูผลงานคนที่องค์หญิงใหญ่แนะนำหน่อยองค์หญิงใหญ่ยื่นให้แล้วก็ยิ้มเดินไปเลยพอนางเอกเห็นว่าคนที่องค์หญิงใหญ่แนะนำไปชื่อสุยชี่อันได้ A บวกก็เป็นลมพระเอกกลับมาบ้านอย่างไวจนซินเนียนงงพระเอกควักมีดของปราดออกมาจะให้ซินเนียนปักคอสั่นเข่าสุดว่าพระเอกกล้าจิกของสำคัญมาได้ยังไงเนี่ยพระเอกรีบบอกว่าเป็นของปลอมต่างหากเราแล้วพระเอกก็เข้าบ้านมาเจออารองกับอาสะใภ้กำลังขายเรือนข้างที่พระเอกอยู่โถนี่ไม่ได้เสียใจที่พระเอกไปเลยจ้าพระเอกงอนแล้วจัดจุดใหญ่ให้อารองกับอาสะใภ้มีซินเหนียงกินแตงดูละครอย่างรื่นรมรักความสัมพันธ์บ้านนี้นะมันน่ารักไปหมดพระเอกเราให้อารองกับซินเหนียนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งสองคนนี้รีบดมตามตัวพระเอกใหญ่เลยว่ากลิ่นน้ำยาล้างไข่กระดูกมันเป็นยังไงบ้างพระเอกเราว่าคนที่แนะนำตัวเองไปคือองค์หญิงใหญ่สงสัยว่าจะถูกใจตอนเดินสวนกันเพราะหล่อแหมมันน่าไม่ไหวคือพระเอกยังเข้าใจผิดอยู่เลยซินเหนียนบอกว่าองค์หญิงใหญ่เคยอ่านกลอนพระเอกสงสัยจะถูกใจตั้งแต่ตอนนั้นมากกว่าแล้วซินเหนียนก็เตือนว่าองค์หญิงใหญ่ล้ำลึกมากให้พระเอกระวังตัวให้ดีแถมยังสนิทกับท่านเว่ยด้วยนะต้องหวังให้พระเอกเป็นหมากในกำมือแน่นอนพระเอกเพิ่งจะรู้สึกว่าน้องชายรู้เรื่องราวเยอะแยะไปหมดรีบถามเรื่องท่านเว่ยเพราะอยากเอาอกเอาใจนี่ใส่เซลล์มาอีกแล้วจนซินเหนียนบ่นให้อารองตักเตือนพระเอกดิอารองบอกว่าพระเอกทำถูกแล้วแต่มันจะดีกว่าถ้าแนะนำอาเข้าไปเป็นคนเคาะยามอีกคนจะได้ช่วยกันสอดส่องพระเอกกับซินเหนียนก็เหม็นเลยพระเอกบอกว่าการจะเข้าคนเคาะยามได้ต้องทดสอบสติปัญญานะอารองก็บอกตัวเองฉลาดออกซินเหนียนขำแห้งแล้วหนึ่ง
พระเอกก็เลยเอาบททดสอบ2 กล่องมาถามแต่อารองไม่เข้าใจแม้แต่โจทย์พระเอกกับซินเนียนคือกอดคอกันเพ่นหนีแล้วนางเอกหงุดหงิดองค์หญิงใหญ่มากฉีกกระดาษรายงานผลพระเอกลงบ่อน้ำแต่ไทจือบอกว่านางเอกเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนนะองค์หญิงใหญ่มีทางลงให้นางเอกอยู่ตลอดแล้วเตือนว่าใกล้ถึงวันเกิดธัญญาแล้วพี่ชายไม่อยากให้นางเอกส่งบทกวีไปร่วมแข่งกับเขาบอกปกติท่านแม่ก็คอยเปรียบเทียบนางเอกกับองค์หญิงใหญ่ไม่หยุดแต่คนนอกจะยิ่งกว่านี้อีกทำเอานางเอกหน้าม้อยแล้วไทจือก็เดินออกมาบอกที่ปรึกษาว่านางเอกไม่รู้เรื่องราวโลกภายนอกเลยไม่รู้ว่างานวันเกิดธัญญาจะก่อเรื่องอะไรอีกไหมด้านนางเอกตัดสินใจจะย้ายไปอยู่นอกวังชั่วคราวเพื่อจะหาบัณฑิตมาแต่งกวีให้คือตีความไปว่าไทจือจริงๆอยากให้นางเก่งเป็นผู้ช่วยพี่ชายได้ไม่ใช่กันนางออกไปนอกวงเข้าใจผิดเป็นคนละโยชน์เลยลูกสาวเอ้ยอดทนไว้ก่อนนะทุกคนนางเอกยังเด็กอยู่ตอนที่นางเอกเดินออกไปแล้วกระดาษรายงานผลชื่อพระเอกที่นางเอกฉีกทิ้งก็จมลงไปที่ก้นบ่อและไปโดนหัวมังกรวิเศษจนน้องลืมตาตื่นมาดูอุ๊ยน้องมังกรน่ารักเช้าวันต่อมาพระเอกใส่ชุดคนเคาะยามทำท่าหล่ออยู่หน้ากระจกคนเดียวเห่อเวอร์เห่อมากแล้วพอไปถึงที่ทำงานสิ่งที่คิดของพระเอกคือจะไปริบทรัพย์จับกุมลงโทษไต่สวนสืบข่าวที่ว่ามาไม่ได้ทำทั้งหมดพระเอกโดนจับใส่ห้องอ่านม้วนคดีเก่าๆตามคำสั่งของลุงลี่พระเอกรีบต่อรองกับพี่ซ่งพี่จูว่าหัวหน้าเข้าใจผิดไหมพี่ซ่งบอกอ๋อไม่ผิดหรอกหัวหน้าเล็งเป้าแกจบปิ้งพระเอกน่าเศร้าเลยความเดจาวูทุกอย่างสภาพเดิมวนมาอีกแล้วค่ะ3 วันต่อมาพระเอกได้กลับบ้านพร้อมม้วนคดีอารองรู้ทันอ๋อบทเหมือน2 ตอนก่อนเป๊ะเลยฉันดูอะไรอยู่คะดูหน้าพระเอกก่อนเพลียจัดได้แต่ถอนหายใจพูดว่าตาเฟืองไม่คู่ควรเนี่ยพูดรอบที่ลาแล้วนางเอกยังคงตามหานักกวีไม่ได้สาวใช้คนสนิทเอาบทกวีที่พระเอกแต่งให้กับฝูเซียงมาให้ดูบอกว่าตอนเนี้ยองค์ชายแทบทุกคนส่งคนไปดักรอคนแต่งกวีคนนี้นางเอกก็เลยเอาบ้างบอกให้สาวใช้ไปตามหาคนนี้มาให้นางหน่อยซึ่งตอนนั้นที่พระเอกแต่งบทกวีพระเอกใช้ชื่อปลอมเป็นชื่อตัวเองในยุคปัจจุบันก็เลยไม่มีใครรู้ว่าคนแต่งกลอนคนนี้เป็นใครพระเอกลงมืออ่านม้วนคดีหมดแล้วก็ติดกระดาษคันหน้าจุดที่น่าสงสัยเอาไว้จนหมดพี่ทรงพี่จูชมว่าเก่งมากแต่ก็ยังคงไม่พาพระเอกออกไปทำภารกิจแต่หอบเอาม้วนคดีอีกกองพะเนินมาให้ทำต่อพระเอกใช้มุกกอดขาพี่ใหญ่ให้ช่วยพูดแทนตัวเองหน่อยกรีดว่าตัวเองใกล้จะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วพอดีลุงหลี่เรียกทั้ง3 คนไปหาส่งให้ไปจับปีศาจที่เขาหินปูนซะมีการตรวจยูนิฟอร์มพระเอกอย่างเข้มพอพระเอกออกไปก็พึมพำกับตัวเองว่าพระเอกมีดีอะไรกันแน่ตอนนี้สำนักจริงเจ้าก็เรียกตัวพระเอกให้ไปทำงานอีกคนพระเอกดีดาว่าสงสัยตัวเองคงอ่านม้วนคดีเยอะจนลุงหลี่เห็นความสามารถแต่2พี่ทรงพี่จูมันว่าลุงหลี่ตั้งใจส่งพระเอกไปตายแง่แก่พอถึงหน้าหอเฮาชีก็เจอรถม้าของสำนักโหราศาสตร์จะเดินทางไปตรวจสอบเรื่องปีศาจด้วยกันกับสำนักจริงเจ้าและคนเคาะยามพี่ทรงคือตื่นเต้นสุดๆกลายเป็นว่าคนที่มาคือไฉเวยเรียกให้พระเอกขึ้นไปนั่งรถม้าเมากันพระเอกก็ไปเลยทิ้งให้2 รุ่นพี่เวอร์ไปแล้วแบกดีมากพระเอกฉันบนรถไฉเวยชวนพระเอกกินช่ำแล้วก็บอกว่าเยี่ยงเกอสั่งไว้ว่าถ้าต้องทำคดีกับคนเคาะยามเมื่อไหร่ให้เรียกพระเอกไปด้วยกันได้ส่วนเรื่องวันนี้นางได้ความดีความชอบเรื่องคดีภาษีจนกลายเป็นว่าฮองเต้ให้นางสืบคดีภาษีทั้งหมดเลยพระเอกกับไฉเวยเนี่ยสนิทกันจนพี่ทรงรีบมาเอาใจพระเอกตอนแวะพักสรุปว่าเรื่องนี้มันไม่มีคนปกติสักคนจู่ๆ iPhone 18 ของพระเอกก็มีข้อความเข้าว่าให้พระเอกตอบกลับด้วยโอ้ยไผ่อีกแต่คนของสำนักจริงเจ้าเล่าเรื่องเหมืองปูนที่มีปีศาจโผล่มาให้ฟังก่อนทั้งหมดค่อยๆเดินเข้ามาดูไฉเวยบอกว่าแปลกมากที่นางสัมผัสไอปีศาจไม่ได้เลยพอเข้าไปในเหมืองปูนปุ๊บเมืองนี้คือขุดลึกเวอร์ระหว่างเดินสำรวจ iPhone 18 ก็ส่งเสียงมาให้พระเอกได้ยินคนเดียวอีกแล้วพระเอกตกใจซะจนทุกคนตกใจไปด้วยพระเอกค้นพบว่าที่นี่มีดินประสิวเต็มเลยแปลว่าต้องมีคนขุดเพื่อทำระเบิดแน่จังหวะนี้ทั้งคณะก็เจอการโจมตีพระเอกที่นำหน้าโดนถีบสลบกระเด็นไปหลายจั่งคนที่เหลือรีบพากันออกมาพี่ทรงให้พวกมือปราบที่เวลต่ำนี้ไปก่อนเลยในที่สุดอสูรขุยก็โผล่ออกมาจนได้โอ้โหตัวสูงใหญ่มากเอ็นกับเนื้อก็เป็นเหล็กด้วยนะตัวเนี้ยไฉเวยมองไม่เห็นไอปีศาจพี่จูพี่ทรงพุ่งไปเลยโดยมีไฉเวยนักเวทเป็นสายซับคอยช่วยสนับสนุนและบอกจุดอ่อนของอสูรขุยให้ซี
PG ก็คือทำดีเวอร์พระเอกฟื้นแล้วโอ้ยสงสารท่าทางจะเจ็บพระเอกถมเลือดออกมาแล้วลากดาบมาช่วยพี่ๆสู้พระเอกเนี่ยมาทันช่วยเซฟไฉเว่ยไว้ได้พอดีไฉเว่ยดีใจมากที่พระเอกยังไม่ตายพระเอกสังเกตเห็นว่าอสูรขุยแพ้เสียงตอนดาบตีกับค้องทองแดงเกิดเสียงก้องก็เลยใช้จุดนี้กำจัดมันได้ด้วยการฟอร์มทีมตีค้องกับพี่ๆอย่างเท่เลยทุกคนอยากจะลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับฉากนี้อสูรขุยดันไม่ตายวิ่งหนีพระเอกเซ็งจัดแล้วก็รีบตามแต่อสูรขุยหนีไปบนเนินก่อนตะโกนเสียงดังแล้วก็ขิดร่างอสูรร่วงลงมาใส่3หนุ่มที่นอนแผ่อยู่ซึ่งเกือบจะโดนทับแบนแต่แล้วแต่ว่าไฉเว่ยมาใช้พลังเวทช่วยไว้ทัน3หนุ่มถึงก็ยกนิ้วให้นางไฉเว่ยเอายาลูกกลอนฟื้นปราณและแผลมาให้พระเอกกินบอกนางเอาติดมาเม็ดเดียวเม็ดเกือบเท่ากำปั้นพระเอกแบ่งกินไปแล้วแทบอ้วกรสชาติคือแบบกลืนไม่ลงพี่ส้มตาโตเห็นมาขอบ้างพระเอกทำเป็นใจดีแบ่งให้แต่พอกินปุ๊บสบตากันปะพระเอกก็คือกลั้นขำหนักมากพี่จูมาเป็นเหยื่อรายต่อไปรีบบอกว่าตัวเองก็บาดเจ็บเช่นกันพระเอกแอบหัวเราะบอกเราเป็นพี่น้องกันต้องร่วมแบ่งปันเสร็จแล้วก็ยื่นให้โตสรุปกินทุกคนพี่จูนะหันมาถามว่าพระเอกได้ดาบมาจากไหนแต่พระเอกบอกแค่ว่าอารองหาคนมาตีให้พอดีผู้ใหญ่บ้านที่นี่ได้รับการตามตัวมาถึงก็เลยบอกว่าภูเขาพวกเนี้ยมีมานานแล้วทางใต้เองก็มีภูเขาแบบนี้เช่นกันพระเอกเอา iPhone 18 ให้ไฉเว่ยดูบอกมันมีเสียงได้ด้วยไฉเว่ยบอกนางก็ไม่รู้ให้พระเอกไปถามซ่งชิงเอาเองพระเอกต่อรองวิชาเคมีอีกแล้วให้ไฉเว่ยเอาไปถามให้หน่อยจนไฉเว่ยนะไปอย่างไวไปโดยไม่รอเก็บงานที่นี่เลยจ้ะพี่จูพี่ซ่งไม่ยอมรับไข่ไก่ขอบคุณจากชาวบ้านพระเอกก็เลยรับมาซะเองเอามากระท้อกับค้องทองแดงที่หน้าอกตอกไข่กินพี่ซ่งเลยเอากินบ้างแต่ว่าฟองที่พี่ซ่งได้มากลายเป็นไข่ดิบเปื้อนจุดไปหมดแล้วโอ๊ยขำได้ทุกตอนไม่ไหวแล้วเนี่ยพวกพระเอกเอาอสูรขุยกลับไปพี่ซ่งไม่ถนัดทำคดีโบยให้พระเอกพูดพระเอกก็เลยวิเคราะห์ให้ลุงหลี่ฟังว่าเผาขุยมาเพราะดินประสิวที่เป็นวัตถุดิบทำระเบิดแน่ในเมืองกำลังจะมีงานเลี้ยงอะไรหรือเปล่านะลุงหลี่คิดถึงงานเลี้ยงวันเกิดไทเฮาก็จะรีบไปรายงานท่านเว่ยแต่พระเอกทักไว้บอกยังขาดอีกเรื่องที่ต้องพูดลุงหลี่มารายงานท่านเว่ยว่าถ้าทางจะมีอสูรขุยเยอะแน่เลยท่านเว่ยแบ่งงานทันทีให้หนานกงเซียนโหรไปสืบการเคลื่อนไหวของเผ่าขุยส่วนเย่นเกิดไปดูที่เขาหินปูนอีกทีว่ามีอสูรขุยอีกไหมพอ2 คนไปแล้วลุงหลี่ก็รายงานว่าพระเอกบอกว่าถ้าปิดถ้ำเพราะเรื่องนี้ชาวบ้านต้องลำบากแน่และที่นั่นน่ะนายอำเภอเก็บภาษีหนักหน่วงทางการท้องถิ่นปกปิดไม่รายงานขอให้ท่านเว่ยให้ความยุติธรรมกับชาวบ้านด้วยลุงหลี่รายงานว่าตัวเองก็เห็นด้วยกับพระเอกนะแม้ว่าการเก็บภาษีจะเป็นดุลยพินิจของฮ่องเต้ก็ตามแต่ลุงหลี่เชื่อว่าพระเอกเป็นคนกะล่อนที่พูดมาแค่อยากจะเอาชนะใจตัวเองไปอย่างนั้นแหละท่านเว่ยเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาบทกลอนของพระเอกมายื่นให้ลุงหลี่ดูสอนว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปคนเพราะอคติเด็ดขาดพระเอกกับพี่ซ่งขัดส้วมกันอยู่พี่จูก็เอาเงินรางวัลมาให้บอกว่าพระเอกความดีความชอบมากสุดเอาไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเรามาแบ่งกันแต่พระเอกไม่เอาบอกให้หาร3พี่ซ่งบ่นไม่เลิกเรื่องพระเอกพูดแทนชาวบ้านเรื่องในอำเภอแต่พระเอกบอกว่ารับไข่ไก่เข้ามาแล้วก็ต้องแลกเปลี่ยนเท่าเทียมพระเอกคือดีมากจริงนะทุกคนแล้วคืนนั้น3 คนก็ไปฉลองกันเพราะได้หยุดยาว3 วันที่หอคณิกาตามที่พี่ส้มเป็นคนแนะนำแล้วทั้ง3 คนก็ใส่ชุดสำนักศึกษาหวินลู่เข้ามาทุกคนตลกพี่ส้มบอกว่าชุดนี้มันสั่งตัดได้อีกแล้วพวกแกเฮ้ยตลกไม่ไหว2 เกินแนะนำพระเอกโน่นนี่นั่นเหมือนว่าพระเอกมาครั้งแรกมีคนเข้ามาตามหาหยางหลิงซึ่งพระเอกจำได้ทันทีว่านี่คือคนสนิทของนางเอกนี่นาพี่จูก็กำลังeducateพี่ซ่งใหญ่ว่าหยางหลิงคือศิษย์ของสำนักหวินลู่ที่แต่งกวีไว้ที่นี่และกลายเป็นที่โด่งดังในขณะที่2 เกิดกำลังแป้วว่าวันนี้คงไม่ได้เจอแม่นางฝูเซียงแน่ฝูเซียงก็ลงมาหาเพราะมีคนไปรายงานว่าพระเอกมาจ้า2 เกินนี่คือกลัวจนจะตกเก้าอี้อยู่แล้วแต่ฝูเซียงมาหาพระเอกไม่ธรรมดาไม่ล่ะทั้ง4ชนแก้วกันดื่มชา2 เกินนี่คือรีบเก็บถ้วยชาเข้าอกเสื้ออย่างไวพระเอกบอกว่าแค่ผ่านมาเพื่อหาแรงบันดาลใจเฉยๆฝูเซียงเรียกชื่อพระเอกว่าคุณชายหยางแล้วก็จากไปทันทีทีนี้คนในที่นี้ที่รอหยางหลิงหรือพระเอกอยู่ก็เลยได้รู้แล้วว่าพระเอกนี่แหละจ้าคือหยางหลิงพระเอกโดนคนรุมจน2 เกินเงิบจู่ๆก็ฮอตประหลอดแตกพระเอกเลยจำใจขึ้นเวทีไปด้นสดกลอนให้ทุกคนบทหนึ่งบ่าวนางเอกเอาผลงานกวีใหม่ของพระเอกมาให้นางเอกอ่านที่จริงนางเอกนะฟังไม่ออกด้วยซ้ำว่ากวีแบบไหนดีหรือไม่ดีโถพวกบ่าวบอกว่าดีนางเอกถึงบอกว่าดีแต่นางเอกปรี๊ดมากที่ได้ยินว่ากลอนบทนี้พระเอกถวายองค์หญิงใหญ่คือที่จริงพระเอกแอบได้ยินบ่าวน
างเอกพูดว่ามาตามหาตัวพระเอกอยู่เพื่อไปแต่งกลอนให้ถึงได้ลงท้ายเอาไว้แบบนั้นแบบยังไม่รู้ไงเข้าใจผิดอยู่ซินเหนียนบ่นใหญ่ว่าพระเอกวางแผนเก่งเพราะในบทกลอนของพระเอกแฝงความในแสดงความภักดีกับองค์หญิงใหญ่แต่ถึงตอนนี้พระเอกก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมบ่าวนางเอกถึงไม่มาติดต่อให้ตัวเองไปเป็นที่ปรึกษาแถมตอนที่บอกว่ากลอนนี้แต่งให้องค์หญิงใหญ่นะยังโดนบ่าวนางเอกถมถุยใส่ขอโทษทีพ่อผิดคนค่ะตอนนี้เองบ่าวนางเอกก็มาเชิญพระเอกถึงบ้านพระเอกเนี่ยยิ้มเจ้าเล่ห์เลยในที่สุดพระเอกก็ได้เจอนางเอกผ่านฉากกั้นพอได้ยินเสียงนางเอกก็มั่นใจว่านี่คือองค์หญิงใหญ่แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์หญิงใหญ่เท่านั้นคือกะว่าเดี๋ยวนางเอกหรือองค์หญิงใหญ่ต้องเปิดตัวเดินออกมาหาแน่นอนแต่นางเอกพอได้ยินก็คือเดือดแล้วก็เอาทองแท่งมาฟาดบอกนี่เป็นแค่ของขวัญพบหน้าพระเอกก็นึกว่านี่เป็นการทดสอบการลองใจก็ไม่เอาเว้ยแกล้งหัวเราะบอกมีศักดิ์ศรีพอนางเอกให้บ่าวยื่นจดหมายแนะนำที่ช่วยให้พระเอกเข้าสำนักศึกษาหลวงได้พระเอกก็จัดการเผาทิ้งจะรู้ตอนไหนว่านี่ไม่ใช่องค์หญิงใหญ่คะเนี่ยนางเอกโมโหพระเอกจนเดินออกมาพระเอกยังไม่ทันจะได้เห็นหน้าค่าตาก็เจอบ่าวนางเอกฟาดสลบไปก่อนนางเอกสั่งสอนพระเอกซะเลยในเมื่ออยากจะเป็นสุนัขรับใช้องค์หญิงใหญ่ดีนักตกลงว่าพระเอกก็ยังไม่รู้ความจริงแถมยังเจ็บตัวไปอีกนี่ระดับหลอมปราณแน่หรอโดนฟาดแค่นี้ก็สลบแล้ววันต่อมาพระเอกก็ยังไม่ยอมจำนนยืนยันจะติดตามองค์หญิงใหญ่อยู่นั่นแหละที่จริงเพราะว่านางเอกสั่งให้ลงมือกับพระเอกเนี่ยนะมันเป็นแค่สกิดสเกาพระเอกได้เท่านั้นพระเอกเลเวลเทพพอบ่าวนางเอกมาพระเอกก็ทำเป็นโดนขังไว้แต่พระเอกได้รับการปล่อยตัวไปแบบง่ายๆแบบพระเอกอย่างเหมือนว่านี่มันอีหยังแต่ว่าพระเอกก็งอแงไม่ยอมไปง่ายๆตื้อว่าต้องการให้นางเอกให้คำอธิบายให้ได้ถึงขั้นหอบเสื่อมานอนรออยู่ที่ข้างหน้านางเอกยอมออกมาแต่ว่านางมาในเกี้ยวบอกว่านางไม่อยากหักหันน้ำใจพระเอกหรอกนะพระเอกเลยท้าให้เปิดม่านมาคุยกันนางเอกถึงได้ยอมเปิดม่านมาคุยด้วยพระเอกตะลึงตาโตแล้วหนึ่งจังหวะตกหลุมรักต้องมานางเอกก็คือยอมขอโทษพระเอกดีๆน่ารักจนพระเอกแพ้ทางไปไม่ถูกแต่พระเอกก็ได้สติรีบคำนับเรียกนางเอกเป็นองค์หญิงใหญ่บอกว่าที่จริงตัวเองชื่อว่าสวีชีอันนางเอกกับบ่าวคือเงือบกันไปหมดแล้วพระเอกก็กลับบ้านมาบอกอารองกับซินเหนียนว่าตัวเองทำสำเร็จแล้วนางเอกให้เป็นที่ปรึกษาแต่งกลอนให้แล้วก็นัดให้ไปพบในวันต่อไปแต่ที่จริงนางเอกเนียนตามน้ำรับสมอ้างว่าคือองค์หญิงใหญ่อ้าวซินเหนียนยังมีถามว่าทำไมมันไม่เหมือนกับที่เขาลือกันว่าองค์หญิงใหญ่ฉลาดล้ำลึกแต่พระเอกบอกว่ามันก็แล้วแต่ว่าเขาให้เราเห็นเขาด้านไหนยังไงเล่าพระเอกโดนหลอกเต็มเป่ายังไม่รู้ตัวส่วนนางเอกก็รู้ว่าไม่นานต้องความแตกแน่เลยกะว่าจะหลอกเอาบทกวีมาจากพระเอกก่อนแล้วค่อยว่ากันวันต่อมาพระเอกนอนดึกเข้างานสายหัวหน้าหลี่เดินมาถามเสียงเรียบว่าอ่านม้วนคดีไปถึงไหนแล้วล่ะได้ข่าวว่าไม่ค่อยพอใจคิดว่าตัวเองแกล้งพระเอกงั้นหรอพระเอกรีบบอกว่าไม่ครับผมชอบอ่านมาครับผมลุงหลี่เลยบอกดีงั้นไปเดินแห่เลยพระเอกรีบร้องไม่เอาเสียงสูงนึกว่าโดนลงโทษแต่ที่จริงลุงหลี่ให้ไปลาดระเวนแล้วพี่ทรงพี่จูกระดันพาพระเอกไปเล่นไพ่นกกระจอกบอกลาดระเวนแค่งานง่ายๆทั้งสนุกทั้งสบายทั้ง3หนุ่มเนี่ยชนะกินเงินเขาไปทั่วจนพ่อค้าแถวนี้ไม่ยอมเล่นด้วยแล้วพี่จูกับพี่ทรงแปลกใจว่าทำไมลุงหลี่ถึงเปลี่ยนท่าทีไวจังหรือว่าพระเอกไปเส้นสายให้ใครช่วยพระเอกไปถามนางเอกซึ่งนางเอกก็รับสมอ้างไปอีกเนียนกริบไร้รอยต่อทอเต็มผืนนางเอกรีบทวงบทกวีเป็นการตอบแทนแต่พระเอกเหลี่ยมให้ไปแค่ครึ่งบทบอกว่าครึ่งหลังยังคิดไม่ออกขาดแรงบันดาลใจบางทีนะการได้ติดตามนางเอกคงเสกแรงบันดาลใจได้อยู่สบตาปิ๊งนางเอกหลีตามองแต่ก็ยอมให้บ่าวเอาป้ายเข้าออกจวนมาให้แล้วบอกให้พระเอกมาหาทุก3วันพระเอกที่โดดงานไปจีบหญิงกลับมาเจอลุงหลี่สั่งให้พี่จูกับพี่ทรงจับไปลงโทษปรับวินัยซะแต่พระเอกเปรี้ยวมากมั่นใจว่ามีองค์หญิงใหญ่ค้ำกะลาหัวถึงขั้นชี้หน้าลุงหลี่บอกบังอาจอ้อยฉันขำรอแล้วนะจากนั้นพระเอกก็เดินตรงมาหาลุงหลี่เหมือนพร้อมจะบวกจนลุงหลี่ชักซีดหน่อยๆว่าพระเอกจะมาไหมไหนพระเอกมาเถียงใส่ลุงหลี่เป็นชุดๆบอกลุงหลี่ใช้แต่กฎเดิมๆมาข่มซึ่งกฎเนี่ยบางอย่างมันตลกเกินไปแล้วอย่างเช่นเดินลาดตระเวนแล้วจะเคาะค้องไปทำไมบอกโจรหรือไงถ่ายหนังหรอใส่เป็นชุดจนทุกคนงงค่ะแล้วพระเอกก็จัดการไล่ปัญหาที่ตัวเองเจอใน1เดือนของคนเคาะยามสั่งให้พี่จูวิ่งไปเอาตำราปกข่าวที่ตัวเองจดวิธีการปรับปรุงคนเคาะยามมาให้ลุงหลี่อ่านซะซึ่งทั้งหมดนี้ท่านเว่ยกับเยียนเก๋อก็ยืนดูอยู่ด้วย
ที่จริงพระเอกสังเกตเห็นช่องโหว่มากมายกะจะเอาไปให้ท่านเว่ยแต่วันนี้เอามาข่มบารมีลุงหลี่ไปก่อนลุงหลี่ก็ดีมากนะเนี่ยไม่ใช่น้ำเต็มแก้วอ่านแล้วบอกว่าจะเอาไปปรึกษาของเงินด้วยกันอันไหนดีจะเอามาใช้แน่นอนส่วนเรื่องที่หนีหน่วยไปจีบสาวของพระเอกก็เลยร่วงหายไปกลางทางซะอย่างนั้นเย็นเกิดเอาตำราปกข่าวไปให้ท่านเว่ยบอกว่าอันแรกพระเอกแนะนำว่าไอ้กฎที่ว่าตีของก่อนจับโจรเนี่ยโจรมันต้องโง่มากเลยนะถึงจะโดนจับได้ไม่รู้ว่าใครคิดท่านเว่ยตอนแรกยิ้มชมพระเอกอยู่ดีๆหุบยิ้มทันทีบอกฉันเองแหละที่คิดกฎนี้ขึ้นมา เย็นเกินพลาดอีกแล้วส่วนพระเอกก็ขี่ม้ากลับบ้านด้วยใจพองฟูว่าได้เกาะขาใหญ่ขององค์หญิงแล้วมันดีแล้วก็ลงมือเขียนไดอารี่ซึ่งนางเอกเองก็เขียนไดอารี่เล่าเรื่องตัวเองเหมือนกันแหมคู่สร้างคู่สมในเวลาต่อมาพระเอกพยายามพัฒนาตัวเองเพราะองค์หญิงใหญ่ฉลาดไงส่วนนางเอกก็พยายามจะฝึกฝนตัวเองไม่ให้พระเอกจับได้ว่านางไม่แตกฉันในบทกวีเช่นกันแต่ทั้งสองคนคือเหมือนกันเวอร์ท่าดีทีเหลวตลอดเอาตัวรอดผักชีโรยหน้าไปวันๆทุกครั้งที่นัดกันส่งบทกวีอ้อยฉันรู้แล้วสองคนนี้คู่กันเพราะสินเสมอกันใช่ไหมคะเน้นใช้ชีวิตไม่เน้นมีชีวิตรอดพระเอกตอนแรกลางานแค่3วันแต่ผ่านไป10วันแล้วยังไม่กลับมาทำงานทำลุงหลี่ปรีแตกให้พี่ทรงไปจับพระเอกกลับมาลุงหลี่ยังโดนหัวหน้าของเงินคนอื่นมาขิงว่าไขคดีตามที่พระเอกเขียนไว้ในตำราปกข่าวจนปิดคดีได้ไวได้ป้ายชมเชยมาครอบครองถ้าลุงหลี่ไม่ปลื้มพระเอกส่งต่อมาให้เขาเดี๋ยวเขาเอาไปสั่งสอนเองก็ได้แน่นอนว่าลุงหลี่ปฏิเสธแม้สักสีมันคำคอแต่ว่าที่พระเอกไม่ได้มาที่ว่าการเพราะให้ work from home แถจนสีข้างตลอดปอกเปิดไปหมดแล้วลุงหลี่ถึงจะไม่ชอบพระเอกแต่ไม่ยอมปล่อยคนนะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เสร็จแล้วก็บอกพี่ทรงว่าไม่ต้องไปตามพระเอกกลับมาแล้วพระเอกที่ไม่ไปทำงานทำการเพราะมัวแต่แต่งกลอนอยู่พระเอกแต่งกลอนไม่ออกเอาประโยคที่แต่งแล้วแปะไว้เต็มหน้าตัวเองหน้าอารองกับซินเหนียนอารองออกไอเดียจะให้พระเอกแนะนำตัวเองให้องค์หญิงใหญ่อเกนพระเอกกับซินเหนียนมองบนทำเป็นไม่ได้ยินตลกไปไหนคะชัยเว่ยมาหาพระเอกบอกว่าสิทธิพี่ซ่งชิงได้เบาะแสเรื่อง iPhone 18 แล้วพระเอกเลยดีดาทิ้งทุกอย่างไปดูทันทีนางเอกเอากลอนครึ่งแรกที่พระเอกแต่งไปให้แม่ดูกุยเฟยชมว่าเยี่ยมมากปังปุริเย่บอกอย่าให้แพ้องค์หญิงใหญ่เด็ดขาดแล้วก็เอาขนมมาให้ลูกสาวกินทั้งที่นางเอกเลิกกินขนมหวานมาตั้งนานแล้วนางเอกแอบน่าสงสารทำทุกอย่างให้แม่สนใจอยากให้แม่รักนางเอกกลับมาถึงจวนก็ได้ข่าวร้ายว่าพระเอกไปสำนักโหราศาสตร์และวันนี้เป็นวันที่องค์หญิงใหญ่ต้องไปเรียนที่นั่นพอดีว้ายความจะแตกตอนนี้ไม่ละทุกคนที่สำนักโหราศาสตร์สิทธิพี่ซ่งชิงเตรียมตัวอลังการมากบอกพระเอกว่าวันนี้องค์หญิงใหญ่จะมาพระเอกก็ชิลบอกดีเลยสนิทกันประมาณหนึ่งซ่งชิงเปลี่ยนมาบอกว่า iPhone 18มีค่ายกลอยู่หยกที่ใช้ทำมีอักษรของนิกายปัฐภีอันยิ่งใหญ่ที่หายไปจากยุทธภพ10 กว่าปีแล้วนางเอกขี่ม้ามาทันรถม้าองค์หญิงใหญ่ที่หน้าสำนักโหราศาสตร์พอดีนางพยายามทำทุกวิถีทางไม่ให้องค์หญิงใหญ่ไปถึงขั้นแกล้งตายก็เอาแต่องค์หญิงใหญ่รู้ทันยิ้มเย็นชาให้คนยกนางเอกเข้าไปเลยพระเอกนั่งจ้อง iPhone 18 ว่านี่มันรับเฉพาะคนที่ให้เป็นนายถึงจะเข้าใจความลี้ลับนี้ได้แล้วพระเอกก็เลยตัดสินใจกัดนิ้วหยดเลือดใส่จากนั้นพระเอกก็โดนดูดเข้าไปจริงๆเอาพ่อแล้วจะออกอีท่าไหนข้างในนั้นพระเอกเจอลูกแก้วดราก้อนบอล8 ลูกแต่ละลูกมีอักษรกำกับไว้ต่างสีแล้วก็ลอยอยู่นิ่งๆโลกในนี้เหมือนสร้างจากผลึกใสคล้ายน้ำแข็งที่พื้นก็มีน้ำเจิ่งนองพระเอกค่อยๆเดินสำรวจโดยที่ไม่แตะต้องอะไรแล้วพระเอกก็สังเกตเห็นว่าบอลลูกที่3หายไปแสดงว่าตัวเองน่าจะคือหมายเลข3หรือเปล่าจู่ๆบอลลูกที่9ก็มีเสียงขึ้นมาถามหาสิทธิพี่ว่าอยู่ไหนพระเอกเป็นใครไม่ใช่สิทธิพี่จินเหลียนนี่นาแล้วพระเอกได้คันช่องมายังไงก่อนหรือพระเอกจะเป็นคนของสมาคมสัตว์จากสวรรค์พระเอกรีบบอกว่าเป็นแค่คนธรรมดาบอลลูกที่9ที่มีคนจริงๆยืนอีกฝั่งยืนพูดอยู่บอกว่าตัวเองชื่อจื่อเหลียนไม่กี่วันก่อนได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากสิทธิพี่จินเหลียนเจ้าของคันช่องนี้ที่หลบการไล่ฆ่าสมาคมสัตว์จากสวรรค์มาถึงต้าเฟิงแต่จู่ๆก็ขาดการติดต่อไปสงสัยจะทิ้งiPhoneเนี่ยให้พระเอกรับเคราะห์แทนแล้วจือเหลียนก็บอกให้พระเอกขึ้นคันช่องให้นัดให้มาเจอกันตัวพระเอกบอกได้เลยครับผมแค่เอาเงิน500 ตำลึงทองที่ตัวเองแลกมาก็พอโอ้โหมิดมากมิจฉาชีพพระเอกมิจฉาชีพตัวจริงมาเลยค่ะซึ่งจือเหลียนก็ตกลงอย่างไวง่ายได้ซะจนพระเอกคิดว่าแย่แล้วรู้งี้เรียกแพงกว่านี้ดีกว่าพอจือเหลียนวางสายตัดการสื่อสารก็มีเสียงคนอื่นพูดว่าอย่าไปเชื่อพระเอกรีบกลับมารอเยี่ยนเกอบอกมีเรื่องจะรายงานไว้วันนี้เยี่ยนเกอมาในร่างคนเคาะยามคล้องทองหล่อโคตรแต่หีมา
ไม่ค่อยปลื้มชุดนี้เท่าไหร่พระเอกเอา iPhone 18 ยื่นให้ดูบอกนี่คือสมบัติของนิกายปัตตภีเย็นเกิดหน้าเครียดยื่นคืนบอกนี่เรื่องใหญ่มากแล้วพาพระเอกไปพบท่านเว่ยที่ห้องชั้นบนของท่านเว่ยนานกงเชียนโหรเป็นคนมาเปิดประตูพระเอกรีบยื่นคันช่องออกมาท่านเว่ยเห็นก็รู้ทันทีว่านี่มันคือข้าวของนิกายปัตตภีตกเย็นนางเอกสะเงาะสะแงะออกมาจากสำนักโหราศาสตร์บ่นกับบ่าวคนสนิทว่านางโดนพวกหมอรุมสกรัมอยู่เป็นนาน2 นานแต่ก็ยังดีที่ไม่ได้เจอพระเอกที่นี่ความยังไม่แตกส่วนองค์หญิงใหญ่เห็นนางเอกแปลกไปก็สั่งให้คนไปจับตาดูนางเอกสิท่านเว่ยฟังพระเอกเล่าทุกอย่างแล้วยิ้มนิดเดียวบอกดีมากที่พระเอกไม่เปิดเผยตัวตนแล้วถามว่าทำไมพระเอกไม่เอาไปแลกเงินน่ะพระเอกทำเป็นจริงจังบอกว่านี่มันอาจเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของต้าเฟิงก็เลยรีบมารายงานก่อนไม่มีใครเชื่อเลยสักคนเย็นเกิดกระซิบบอกพระเอกอยากตายเหรอรีบพูดความจริงมาเดี๋ยวนี้พระเอกก็เลยจ่องนั่งลงคุกเข่าบอกว่าคือผมกลัวตาย พระเอกเล่าต่อว่าเสียงที่2ที่มาทีหลังคือเบอร์6บอกพระเอกว่าเบอร์9เมื่อกี้เป็นคนนิกายปัตตภีเป็นคนโหดเหี้ยมถ้าไปแลกของพระเอกต้องตายแน่ส่วนคนที่พูดอยู่เบอร์6เนี่ยเป็นคนของสมาคมสัตว์จัดสวรรค์คันช่องนี้โดนพวกนิกายปัตตภีปิดผนึกมานานถ้าพระเอกยอมคืนให้สมาคมสัตว์จัดสวรรค์ก็จะปกป้องพระเอกเองบอกว่าเบอร์9เนี่ยมันสามารถติดตามโลเคชั่นของพระเอกได้จาก GPS ใน iPhone 18หนานกงเชียนโหรเดินมาใกล้อีกแล้วบอกแหมพระเอกฉลาดนี่นามาให้ท่านเว่ยช่วยเพราะรู้ว่าตัวเองดิวไม่ไหวต่อให้พระเอกทิ้ง iPhone 18 ไปนิกายปัตตภีก็แทร็กพระเอกได้อยู่ดีใช่ปะเพราะว่า iPhone 18 มันรับพระเอกเป็นนายแล้วท่านเว่ยแค่หัวเราะนิดเดียวแล้วก็สั่งให้เยี่ยนเกอเป็นคนไปดูเยี่ยนเกอไปถึงก็เจอกับจื่อเหรียญประมุขพรรคที่มีความสามารถเป็นถึงจันทรเทพขั้น4จื่อเหรียญบอกว่าเยี่ยนเกออย่ามายุ่งดีกว่าแต่เยี่ยนเกอยิ้มบอกจะยุ่งมีอะไรป่ะจื่อเหรียญก็จัดการเสกเวทใส่เยี่ยนเกอทันทีส่วนพระเอกอยู่ปรนนิบัติท่านเว่ยพอเห็นท่านเว่ยดูหนาวก็เติมไฟในเตาให้เขาให้ห้องอุ่นแหมดูแลอย่างดีหนานกงเชียนโหรไล่ก็ไม่ยอมไปด้วยท่านเว่ยแอบอมยิ้มเบาๆแล้วหนึ่งแหมมีคนเอ็นดูพระเอกเพิ่มแล้วค่ะในเวลาเดียวกันฝั่งเยี่ยนเกอก็เจอการโจมตีรัวๆจนได้เลือดที่หน้าโดนสัตว์กระเด็นต้นไม้ขาดกระจุยแต่พอชุดของทองร่วงแล้วเยียนเก๋อก็ยิ้มสบายใจบอกที่ตัวเองยังไม่เริ่มสู้รอหอกอยู่ค่ะพี่หอกเทพของเยียนเก๋อพุ่งมาตอนนี้เองเยียนเก๋อก็ใช้อัดจือเหรียญเลยอะโอ้โหยังรอทางนั้นเขาสู้กันแทบตายพระเอกกลับเรียกพี่ทรงพี่จูให้ยกโต๊ะชามาได้ทีเสนอหน้ากับท่านเว่ยหน่อยนึงจากนั้นพระเอกก็วิญญาณเซลล์เข้าสิงขายโต๊ะชาของดีของตัวเองไม่หยุดโต๊ะนี้เนี่ยนะมีปุ่มต้มน้ำรินน้ำเดือดใส่กาได้ด้วยตัวเองใบชาของว่างเตรียมไว้พร้อมสามารถให้ท่านเว่ยอ่านตำราบนโต๊ะนี้ได้โดยไม่ต้องขยับนิ้วสมควรมากละที่พระเอกไปเป็นเซลล์ไม่ใช่ตำรวจเย็นเกินลงแรงไปเยอะแต่จือเหรียญก็หนีไปได้ดีที่มันทิ้ง iPhone 18 เอาไว้พระเอกขายโต๊ะสำเร็จยกโต๊ะให้ท่านเว่ยแลกกับใบชาล้ำค่ากลับมามีหนานกงเชียนโหรมองพระเอกอย่างหมั่นไส้เย็นเกินกลับมาถึงคุกเข่าบอกตัวเองบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าจับตัวจือเหรียญมาไม่ได้แล้วหันไปบอกพระเอกว่าคนคนนั้นมันคิดจะสังหารพระเอกจริงๆพระเอกน่าจะปลอดภัยชั่วคราวพระเอกน่าเครียดรีบขอบคุณเย็นเกินท่านเว่ยให้พระเอกเอา iPhone 18 กลับไปดูแลก่อนและให้คนเคาะยามคอยตรวจตรารอบบ้านพระเอกด้วยเย็นเก๋อขอระดมกำลังไปจับจือเหรียญที่บาดเจ็บแต่ท่านเว่ยบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวก็มีคนจัดการมันเองแหละไม่นานเราก็ได้เห็นแมวส้มหูแหลมเปี้ยวโอ้ยน่ารักน้อนค่อยๆกลายร่างเป็นคนหรือก็คือตะลุงที่ร้านเกมที่ยก iPhone 18 ให้พระเอกไปถึงก็ถามหาจือเหรียญที่เป็นศิษย์น้องทันทีว่าสบายดีหรือเปล่าข่าวคราวไม่เคยจะรู้พระเอกเดินลันลากลับลงมาพี่ทรงพี่จูรีบเอาใจใหญ่เพิ่งเคยพบท่านเว่ยก็เพราะได้พระเอกนี่แหละจ้าลุงหลี่มาเห็นพระเอกก็มือไม้สั่นถามว่ากลับมาทำงานเมื่อใดทำไมไม่มีใครบอกแล้วนี่ออกมาจากห้องท่านเว่ยเหรอพระเอกแถว่าไปเข้าส้วม แต่หนานกงเชียนโหรเดินมาปั่นว่าลุงน้องลุงลี่ยังเก่งตอนนี้กลายเป็นสหายต่างวัยท่านเว่ยไปแล้วไม่ต้องเห็นหัวพวกเราหรอกพระเอกฟังแล้วบึนปากใส่อย่างแรงแล้วก็รีบบอกลุงหลี่ว่าเจ้เขาปั่นแล้วพระเอกก็เป็นงานมากค่ะเอาชาที่เพิ่งได้มาจากท่านเว่ยถวายให้ลุงหลี่ทันที3 หนุ่ม3 ชาเจอลุงหลี่สั่งทำโทษให้จัดการม้วนคดีไปเบาๆแบบไม่เสร็จห้ามกลับบ้านตกค่ำนางเอกยังคึกอยู่เลยเพราะวันนี้นางได้หมอหลวงถ่ายทอดพลังปราณมาให้แบบเต็มพิกัดพลังงานล้นเหลือนางเอกยังคิดว่าองค์หญิงใหญ่ที่จริงก็ไม่แย่แต่ว่าเรื่องกวีนางจะแพ้ไม่ได้แน่วแน่ว่าจะดึงพระเอกมาเป็นพวกอย่างเต็มที่พวกสาวใช้นางกำนันนี่คือไม่ไหวแล้วแกล้งสลบเหมือดกันไปหมดพระเอกกลับไปถึงบ้าน
ตาลุงร้านเกมหรือว่าจินเหลียนก็โผล่มาถึงก็ชมว่านับจากตอนที่เจอกันพระเอกเลเวลอัพไวมากเนี่ยเขาแวะมาบอกข่าวว่าจือเหลียนไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ซีแง่แก่ไปแล้วพระเอกไม่ต้องห่วง iPhone 18 ในมือพระเอกถือซะว่าเป็นของขวัญเชิญเข้าสมาคมสัจจะสวรรค์ก็แล้วกันเพราะตัวเองไปยึดคันช่องเบอร์ 9มาจากจือเหลียนเรียบร้อยแล้วจินเหลียนเล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแยกหินหยกเนี่ยออกมาเป็น9ส่วนแล้วก็กลายมาเป็น iPhone ทั้ง9อันทำให้มันเชื่อมกันเป็นวอลกี้ทอลกี้แล้วมอบให้คนอื่นที่แตกต่างกันไปพอรวมพระเอกเข้าปุ๊บจะกลายเป็น9คนเป็นสมาคมสัจจะสวรรค์พระเอกบอกว่าเขาว่าเป็นแค่คลองทองแดงเองนะเป็นแค่คนเคาะยามเท่านั้นแต่จินเหลียนบอกว่าพระเอกต้องเป็นคนที่เทพคุ้มครองแน่เลยเพราะดูออกว่าพระเอกโชคดี8ล้านตลบแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเช่นกันส่วนคนที่พระเอกมอบไข่มุกให้ไปวันโน้นเนี่ยนะน่าจะเป็นคนที่มีชะตาผูกกับพระเอกเป็นแน่แหมลุงดูดวงได้ด้วยค่ะจินเหลียนบอกว่าเข้าสมาคมมาแล้วจะไม่จำกัดการกระทำของพระเอกหรอกอยากทำอะไรก็ได้ที่เหลือนั้นมีแต่คนใหญ่คนโตล้วนๆสักวันจะได้พบกันแน่นอนพระเอกคิดไปคิดมาก็ตัดสินใจเอาด้วยเพื่อจะได้เกาะแข้งเกาะขาหาเส้นใหญ่เพิ่มเติมปะโต้พระเอกจินเหลียนดีใจมากรีบบอกว่าสามารถใช้ iPhone 18 ติดต่อถามหาความช่วยเหลือได้เสมอมีอะไรพวกเราช่วยเหลือกันนะและบอกว่าเป้าหมายตี้เราก็คือการช่วยเหลือกันละกันแต่ละคนจะใช้รหัสเพื่อติดต่อกันและรหัสของพระเอกก็คือเบอร์3พระเอกก็วับเข้าไปใน iPhone ถามหาคนอื่นแหมมีคอนเฟอเรนซ์คอลด้วยแต่ละคนตลกน่ารักกันทั้งนั้นเบอร์2เป็นสตรียอดยุทธที่ตีกับเบอร์4ตลอดเวลาที่จริงปกติเขาไม่เปิดเผยตัวตนกันค่ะพอพระเอกโดนถามชื่อพระเอกก็ไม่ยอมบอกง่ายๆตั้งชื่อใหม่ว่าเฉินจินหนานโอ้ยฉันว่าแต่ละคนเนี่ยนะใช้ชื่อปลอมแง่ไม่นานพระเอกก็จัดการเรียบเรียงสมาชิกเบอร์ 1-9 นิสัยถิ่นที่อยู่มารายงานท่านเว่ยแน่นอนว่าไม่ยอมพลาดโอกาสอวยตัวเองไปอีก1กลุ่มสาเหตุที่จินเหลียนก่อตั้งสมาคมนี้ก็เพราะว่านิกายปัตตภีไปเข้าทางมารจินเหลียนเลยแอบก่อตั้งสมาคมสัจจะสวรรค์เพื่อช่วยเหลือกันเผื่อสักวันหนึ่งที่จะชำระบ้านเมืองท่านเว่ยบอกว่าคนเคาะยามไม่เคยได้ข่าวเกี่ยวกับนิกายปัตตภีเลยทำไมจินเหลียนถึงรับพระเอกที่เป็นคนเคาะยามง่ายๆพระเอกเก็ตเลยว่าจินเหลียนอยากติดต่อกับท่านเว่ยผ่านทางตัวเองหรอท่านเว่ยก็เลยให้พระเอกเป็นสายลับให้กับคนเคาะยามทันทีและให้ฝึกยอดวิชาได้แล้วเดี๋ยวให้ลุงหลี่ไปช่วยเลือกคัมภีร์ถ้าถนัดวิชาดาบก็ให้เลือกอันที่เรียบง่ายที่สุดเข้าไว้อย่าไปเน้นแนวอภินิหารเน้นพลังยิ่งเรียบง่ายก็ยิ่งดีบอกไว้พระเอกก้าวไประดับสูงแล้วพระเอกจะเข้าใจเองลุงหลี่พาพระเอกไปหอเก็บคัมภีร์มีการแซะเบาๆว่าเก่งนะเองมาที่หอเฮาชีได้อีกแล้วว่าแล้วก็พาพระเอกไปดูคัมภีร์ดาบพระเอกตาปิ๊งเป็นประกายอยากรู้ว่าวิชาไหนแข็งแกร่งที่สุดลุงหลี่แนะนำ72กระบวนท่าพิสดารที่ตัวเองฝึกอยู่แต่พระเอกคิดถึงที่ท่านเว่ยบอกให้เรียบง่ายก็เลยไม่เอาพระเอกเลือกไปเลือกมาเลือกซ้ายเลือกขวาพอดี2วันก่อนสำนักโหราศาสตร์ส่งคัมภีร์อันใหม่มาที่นี่ที่มันเหมาะกับอาวุธเวทลุงหลี่หัวเราะเย้ยๆว่าของแบบนั้นต้องเป็นค้องทองเท่านั้นเถอะแล้วพระเอกมีอาวุธเวทยังแต่พระเอกกลับขอดูแล้วชื่อคัมภีร์ก็คือดีชื่อดาบเดียวตัดฟ้าดินปกสีดำเปิดมาหน้าแรกสอนว่าถ้าสู้ไม่ได้ให้หนีแต่ว่าดาบเดียวสามารถตัดได้ทุกอย่างแม้แต่ฟ้าดินโหเรียบง่ายกว่านี้มีอีกไหมแน่นอนว่าพระเอกซื้อเล่มนี้แหละลุงหลี่ขู่ว่าแน่ใจนะเลือกได้แค่รอบเดียวพระเอกก็ตัดสินใจแล้วกอดซะแน่นเลยผู้ดูแลหอคัมภีร์มารายงานกับท่านเว่ยว่าพระเอกเอาเล่มนี้แล้วยังติดเงินอีกท่านเว่ยมองบนบอกว่าให้หักจากเงินเดือนพระเอกไปที่จริงคนที่ส่งคัมภีร์ไปก็คือองค์หญิงใหญ่กับหัวหน้าโหรหลวงแต่พระเอกเข้าใจผิดไปถามนางเอกก็เนียนตอบรับอีกแล้วค่ะแหมมีการบอกว่าอย่าบอกใครจะได้ไม่มีใครหาว่าเป็นเด็กเส้นสมกันจริงๆ2คนนี้แล้วนางเอกก็เอาล่อมาเลี้ยงพระเอกแกล้งถามว่าถ้ามีเจ้านายที่ดีกว่านางพระเอกจะไปติดตามคนอื่นไหมถ้าไปจะไปด้วยเงื่อนไขอะไรแต่พระเอกเข้าใจไปว่านางเอกมีที่ปรึกษาคนใหม่อยากไล่ตัวเองไปซะงั้นนางเอกรีบไล่ตามมาเตะจนพระเอกหน้าขมำแล้วบอกนางแค่ล้อเล่นเฉยๆสาบานว่านางไม่ได้รังเกียจพระเอกรีบสาบานว่าถ้าทรยศองค์หญิงใหญ่ขอให้ไม่ตายดีจนนางเอกรีบตัดบทเลยพระเอกคิดว่านางเอกไม่ไว้ใจพยายามทดสอบตัวเองอยู่นั่นเอาเรื่องไปถามพี่จูว่าต้องทำยังไงให้คนไว้ใจละเนี่ยกินข้าวเย็นเสร็จบนฟ้าก็มีพลุแดงจุดขึ้นมาพี่ทรงบอกว่านี่คือสัญลักษณ์บอกพวกเราให้ระวังตัวมีคนเคาะยามบนหลังคาใกล้ๆพอเห็น3หนุ่มก็ตะโกนบอกว่าผิงหยวนป่อโดนสังหารคือขุนนางคนนึงเนาะคนเคาะยามเขตนั้นโดนโจมตีบาดเจ็บส่วนโจรหลบหนีไปแล้ว3หนุ่มเตรียมจะวิ่งแต่พระเอกเกิดสายเข้าพี่เบอร์6ติดต่อมาว่าต้องการความ
ช่วยเหลือทำเอาพระเอกถึงกระเซ็งเพราะพี่เบอร์6คือโจรที่ตัวเองต้องจับค่ะพี่เบอร์6คือไต้ซือเหิงหยวนบอกว่าถ้าไม่รอดจะทิ้งคันช่องเอาไว้ให้พี่เบอร์9หรือว่าจินเหลียนตะลุงร้านเกมมาตามเก็บไปและยอมรับว่าตัวเองสังหารผิงหยวนป๋อเบอร์1ที่อยู่เมืองหลวงปฏิเสธจะช่วยทันทีพระเอกก็เลยถามว่าไหนลองบอกเหตุผลมาก่อนสิว่าลงมือฆ่าทำไมกะว่าถ้าเป็นคนดีก็จะช่วยถ้าเป็นคนเลวเดี๋ยวหลอกให้ตายใจแล้วส่งคนเคาะยามไปจับแหมมีแต่ได้กับได้นะแกดิดลูกคิดเก่งไต้ซืออึ้งไปนานแล้วเล่าว่า1 ปีก่อนศิษย์น้องโดนพวกค้ามนุษย์พาตัวไปผิงยวนป๋อเป็นคนอยู่เบื้องหลังพอตามไปถามผิงยวนป๋อกลับไม่บอกเบาะแสอะไรของศิษย์น้องตัวเองก็เลยสังหารซะเลยพระเอกฟังแล้วถึงกับคิดว่าแล้วทำไมไม่รายงานความผิดเราไม่ฉลาดเลยเนี่ยเบอร์1เองก็พูดขึ้นมาเหมือนที่พระเอกคิดเป๊ะเบอร์2หลี่เมี่ยวเจินเลือดร้อนบอกพวกขุนนางก็ช่วยกันทั้งนั้นแหละไต้ซือบอกว่าตัวเองช่วยเด็กกำพร้าไว้เยอะจนสืบพบว่าเด็กๆโดนบีบให้ขอทานโดนทำร้ายร่างกายจนพิการก็มีทั้งหมดนี้ผิงหยวนป๋ออยู่เบื้องหลังสตรีจะโดนส่งไปขายเด็กโดนเลี้ยงให้กลายเป็นโจรต่อให้ไม่มีเรื่องสิทธิน้องไต้ซือก็กะจะฆ่าอยู่แล้วเพื่อทลายแก๊งค้ามนุษย์นี้ซะเบอร์2กับเบอร์4ฟังแล้วสรรเสริญไต้ซือบอกว่าถ้าพระเอกสามารถช่วยไต้ซือได้ถือว่าทั้งคู่ติดหนี้พระเอกแต่เบอร์1ก็พูดขึ้นมาว่าจะหลบหนีจากคนเคาะยามมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะเพื่อนพระเอกจัดการแอบเอาเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ปกปิดไอสังหารได้ของสำนักวินลู่ไปส่งให้ไต้ซือที่คูน้ำแต่พระเอกไม่โผล่ตัวไปนะแอบไปดูเงียบๆจนเห็นว่าไต้ซือมีกระบองวัชระเป็นคนแดนสวรรค์ส่วนไต้ซือเข้าใจไปว่าพระเอกเป็นบัณฑิตวินลู่คนเคาะยามส่งของทองเจียงมาตามจับคนของสำนักโหราศาสตร์ก็มาถึงแล้วเช่นกันพอพี่จูพี่ทรงบอกว่าไม่ได้ตรวจดูคูน้ำที่ไต้ซือซ่อนอยู่ก็โดนของทองเจียงด่าว่าห่อชุนเฟิงของพวกพระเอกทำงานชุยๆข้างในคูน้ำมีคนเจอ iPhone 18 ของเบอร์6ทิ้งไว้พระเอกรีบโผล่มาขวางไว้ก่อนพอโผล่มาปุ๊บคนของสำนักโหราศาสตร์ก็ไปล้อมพระเอกอยากให้พระเอกไปสอนหลอมธาตุอีกไอดอลแหละพระเอกรีบรับสมอ้างว่า iPhone 18 อันนี้ของผมและทันเว่ยเป็นคนมอบให้อ้างว่าตัวเองท้องเสียทำหล่นไว้ในคูน้ำหน้าตาอะไรก็ไม่เอาแล้วเนาะพระเอกจานแล้วพระเอกก็พา iPhone 18 และพวกพี่ทรงพี่จูจากไปพอพวกพระเอกไปแล้วพี่ของทองเจียงได้ยินจากคนของสำนักโหราศาสตร์ว่าพระเอกคืออัจฉริยะหลอมธาตุก็ให้ลูกน้องของเงินไปเอาตัวพระเอกมาวันพรุ่งนี้ทันทีอยากจะแย่งตัวมาส่วนพระเอกก็คือทำให้หอชุนเฟิงได้หน้ามากจ้ะแม่แล้วพระเอกก็เอา iPhone เบอร์6ไปโยนทิ้งไว้ในสุ่มไก่ตอนเช้าพระเอกพี่ทรงพี่จูที่หาคนมาทั้งคืนแต่ไม่เจอจะกลับแล้วก็เห็นเบอร์6เดินผ่านหน้าไปพี่ทรงวิเคราะห์อย่างจริงจังแม่ฉันก็นึกว่าพี่เขาจะจับได้เปล่าค่ะพี่ทรงมันว่านี่ต้องเป็นคนคนหนึ่งที่ปลอมตัวไปหอสังคีจัวโตมีหน้าพี่ทรงถึงเป็นคองทองแดงไม่ได้อัพเวลเนี่ยพวกพระเอกมาเข้างานกะบ่ายแต่ไร้การเคลื่อนไหวพี่ทรงพี่จูบอกไม่แปลกหรอกผิงยวนป๋อว่าเป็นคนเลวท่านเว่ยเองก็น่าจะอยากให้มันตายไปพ้นด้วยซ้ำทำเอาพระเอกขมวดคิ้วของทองเจียงมารายงานรับผิดกับท่านเว่ยว่าหาฆาตกรไม่เจอท่านเว่ยไม่ว่าอะไรบอกให้ไปพักของทองเจียงก็เลยรายงานเรื่องพระเอกกับอุปกรณ์เวทเมื่อวานที่พบเย็นเกอมารายงานท่านเว่ยว่ากรมอาญาก็หาตัวฆาตกรอยู่น่าจะอยากปาดหน้าเค้กแล้วค่อยหาว่าพวกเราทำงานไม่ดีแน่พระเอกมาขอพบท่านเว่ยอีกคนแต่ขอรายงานส่วนตัวไม่ให้เย็นเกอกับหนานกงเชียนโหรฟังท่านเว่ยอนุญาตทำเอา2 คนนั้นอึ้งกิมกี่แล้วพออยู่กัน2 คนพระเอกก็รายงานเรื่องที่ปล่อยตัวผิงยวนป๋อไปท่านเว่ยฟังจบก็เดือดจัดปาจอกชาทิ้งทันทีด่าว่าพระเอกปล่อยคนร้ายไปโดยพละการต้องรับโทษเท่ากันพระเอกบ้าไปแล้วหรอพระเอกก้มลงคุกเข่าบอกว่ายินดีจะรับโทษแต่ท่านเว่ยหลับตาบอกให้พระเอกพูดความจริงมาพระเอกก็เลยรายงานเรื่องที่ผิงยวนป๋ออยู่เบื้องหลังองค์กรค้ามนุษย์บอกตัวเองขนาดได้ยินยังอยากไปคิวผิงยวนป๋อด้วยตัวเองท่านเว่ยเรียกให้พระเอกลุกขึ้นยืนถามว่าพระเอกรู้จักเบอร์6กับสมาคมสัตว์จัดสวรรค์ดีแค่ไหนก่อนผิงยวนป๋ออาจจะเร็วจริงแต่เบอร์6ก็อาจจะมีสาเหตุอื่นก็ได้เคยคิดบ้างไหมคือตั้งใจสอนจริงๆจนพระเอกสัมผัสได้ท่านเว่ยบอกให้พระเอกอยู่ห่างๆเรื่องนี้แค่แฝงตัวอยู่ในสมาคมและคอยสืบสถานะคนอื่นมาให้หมดและให้พระเอกดูแลตัวเองให้ดีฟีลคุณพ่อแดดดี้ดูแลลูกหนานกงเชียนโหรปั่นจะให้เยี่ยนเกอโกรธพระเอกแต่เยี่ยนเกอไม่ซื้อบอกว่าท่านเว่ยอยากส่งเสริมพระเอกพวกเราก็รู้ดีที่สำคัญพระเอกเป็นลูกน้องเขาและตัวเองหนานกงเชียนโหรปั่นไม่สำเร็จได้แต่คือฮัดจากไป
ไต้ซือกลับไปที่เรือนที่ตัวเองเก็บเด็กกำพร้ามาช่วยพบว่าที่นี่เงินหมดแล้วพอดีสายเข้าพี่เบอร์ 4โทรมาถามว่าปลอดภัยไหมพระเอกตามมาเป็นคนสุดท้ายบอกว่าคนเคาะยามยังตามหาไต้ซืออยู่นะให้ระวังตัวด้วยแล้วก็เล่าเรื่องเป็นตุเป็นตะว่าช่วยเขายังไงเล่นใหญ่เวอร์จนไต้ซือยังงงไปไก่ตาแตกพระเอกเอาหน้าสุดฤทธิ์บอกต้องปกป้องเบอร์ 6ต่อให้ตายก็ไม่เสียใจโอ๊ยพอก่อนวันต่อมาทุกคนที่หอชุนเฟิงรู้เรื่องที่พระเอกไปพบท่านเว่ยและให้เยี่ยนเกิดกับหนานกงเชียนโหรออกไปเพราะหนานกงเชียนโหรไปด่าพระเอกกับลุงหลี่อยู่2ชั่วยามแบบนอนสต็อปแก๊ง3หนุ่มเห็นขอทานนักโทษและเหมาะตาบอดดราม่าโดนองค์หญิงใหญ่ทำร้ายไม่หยุดโอ้อย่าบอกนะว่านี่คือนางเอกสร้างสถานการณ์โคตรไม่เนียนซึ่งนางเอกก็กำลังมั่นว่าเกิดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าพระเอกต้องเชื่อมั่นว่าองค์หญิงใหญ่เป็นคนไม่ดีถึงตอนนั้นนางค่อยเปิดเผยความจริงแล้วให้พระเอกย้ายข้างมาสวามิภักดิ์กับนางที่ไหนได้พระเอกจับ3คนนี้กลับมาหานางเอกบอก3คนเนี่ยมันปลอมตัวใส่รายชื่อเสียงนางเอกนะพระเอกสอบสวนเรียบร้อยคนเบื้องหลังก็คือองค์หญิงรองหลินอันน้องสาวแต๊ะและทำไปเพื่อดึงตัวพระเอกไปเข้าข้างโอ้ยนางเอกวางแผนแทบตายเข้าตัวหมดค่ะพอพระเอกไปแล้วทั้ง3ก็แงว่าไม่ได้ปริปากเลยแต่พระเอกดันไปให้ปราชญ์ของสำนักศึกษาอุ่นลู่ใช้วิชาถามใจพวกเราเลยโดนคำสั่งคายความลับแถมยังโดนตืบด้วยนางเอกถึงกระสุดพระเอกกลับมาเล่าให้อารองฟังอย่างภูมิใจว่าตอนนี้องค์หญิงใหญ่ต้องเชื่อใจตัวเองแล้วแหละท่านเว่ยเองก็เอ็นดูตัวเองอารองดีใจว่าสบายแล้วพระเอกเกาะขาใหญ่ได้ตั้ง2คน2อาหลันผลัดกันโนอีกฝ่ายใหญ่จนลงไปนอนกับลานบ้านแล้วเนี่ยขอเงินเถ่าจะมาเอาตัวพระเอกไปตามคำสั่งของทองเจียงแต่ลุงหลี่ไม่ยอมบอกอะไรมาพูดคำเดียวจะเอาตัวลูกน้องไปเนี่ยนะด่ากลับชุดใหญ่ของเงินเถ่าเลยต้องกลับไปมือเปล่าของทองเจียงเพิ่งจะอ่านประวัติพระเอกจบก็ยิ้มเลยว่าอยากให้พระเอกที่ไขคดีเงินภาษีได้มาช่วยเรื่องการตายของผิงหยวนป๋อแถมพระเอกยังมีเส้นสายในสำนักโหราศาสตร์ไปอีกแต่พอได้ข่าวว่าลุงหลี่ไม่ยอมปล่อยคนก็ถึงกับร้องฮะที่ออฟฟิศทันเว่ยหนานกงเชียนโหรกำลังแย่งตัวพระเอกจากเยี่ยนเกอบอกนางไม่เอาตำแหน่งผู้บัญชาการก็ได้ไม่เอาอาวุธเวทใหม่ๆจะเอาพระเอกคนเดียวเยี่ยนเกอบอกเดียวก่อนตำแหน่งผู้บัญชาการมันของเขาอยู่แล้วเยี่ยนเกอเองก็ไม่เอาอะไรเลยเช่นกันจะเอาพระเอกคนเดียวทันเว่ยก็บอกไปตบตีกันเองทันเว่ยไม่เกี่ยวลุงหลี่วิ่งมาอีกคนบอกว่าของทองเจียงก็ส่งคนมาจะเอาตัวพระเอกไปเยี่ยนเกอก็เลยต้องไปดับไฟที่บ้านตัวเองก่อนของทองเจียงมาถึงหอชุนเฟิงแล้วจ้าเยี่ยนเกอก็ไม่ยอมเช่นกันบอกให้ทำตามกฎนั่นคือดวลกันเว้ยคนขอยามทั้งหน่วยฮือฮากันใหญ่ว่า2ค้องทองจะดวลกันเพื่อค้องทองแดงคนเดียวเนียนนะแล้วก็แห่กันไปดูการดวลจู่ๆก็มีค้องทองอีก2คนพุ่งมาดวลด้วยรวมเป็น4เพราะหนานกงเชียนโหรไปปั่นบอกทุกคนว่าพระเอกที่ทุกคนแย่งตัวกันอยู่เนี่ยได้ระดับ A บวกซึ่งไม่เคยมีใครได้มาก่อนทีนี้เยียนเกอรับบทหนักเลยค่ะพี่ทรงพี่จูถึงกระสุดแล้วพอได้ยินว่าพระเอกได้เกรดนี้ทำเอาความมั่นใจของ2เกอพังทลายทั้งหน่วยเนี่ยมีพระเอกกินแตงโมไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวอ้อยกว่าจะตามมาก็เป็นคนสุดท้ายไปถึงยังเมากับคนอื่นว่าคนที่เขาแย่งตัวกันชื่อไรอ่ะเก่งแบบนี้ต้องก้าวหน้าแน่อยากรู้จักอ้อยก่อนที่คนอื่นจะบอกว่าชื่อสี่ชีอันแล้วก็มีท่านอารักษ์มาตามให้พระเอกไปพบท่านเว่ยตลกไม่ไหวท่านเว่ยจัดการแนะนำจุดเด่นของเยี่ยนเกอกับของทองเจียงแล้วถามว่าพระเอกอยากติดตามใครพระเอกหน้าแย่บอกไม่กล้าท่านเว่ยยังร้องเฮ้อมีเรื่องที่พระเอกไม่กล้าด้วยหรอแล้วรินชาให้พระเอกด้วยตัวเองบอกว่าอยากจะฟังว่าพระเอกคิดยังไงกับอนาคตของตัวเองพอคุยจบพระเอกก็วิ่งลงมาหา2เกอร่วมเชียร์มวยกันอย่างเมามันซึ่งลุงหลีออกอาการหนักสุดแล้วเยี่ยนเกอก็คือสู้ได้แบบจะเทพไปไหนไม่ไหวแล้วหลงรักแล้ว4ค้องทองก็ตีกันไปมาจนค้องทองใครไม่รู้กระเด็นจังหวะก็คือดีเวอร์กระเด็นมาหน้าพระเอกพอดีพระเอกพี่ทรงพี่จูติงตองไม่ไหวขอกัดค้องทองคนละคำยัดใส่เกราะที่อกคนละครั้งลุงหลี่ยังมองบนว่าไอ้พวกนี้มันเต็มปะเนี่ยทันเวยเรียกหนานกงเชียนโหรมาถามว่าทำไมไม่ไปลุยแย่งคนกับเขาไหนว่าอยากได้พระเอกไงหนานกงเชียนโหรบอกนางทำไปเพราะช่วงนี้เยี่ยนเกอโอหังไม่สนใจนางเลยทันเวยก็เลยบอกให้นางไปสั่งเลิกงานที่เขาตีกันได้แล้วไปด้านพระเอกก็บรรยายให้พี่น้องฟังว่าถ้าเลือกเยี่ยนเกอก็เท่ากับล่วงเกินค้องทองที่เหลือถ้าเลือกคนอื่นเท่ากับว่าพระเอกได้ไม่ลืมเก่าดังนั้นพระเอกก็เลยให้คนอื่นเลือกแทนพระเอกไม่เลือกหรอก4ค้องทองบาดเจ็บคนละนิดหน่อยแต่ทุกคนปากดีมาบอกทันเวยว่าตัวเองชนะทันเวยตัดบทยื่นกวีที่พระเอกตอบคำถามด่านสุดท้ายให้ทุกคนดูบอกนี่คือความปรารถนาของพระเอกซึ่งก็คือสิ่งที่ทำให้ทันเวยให้คะแนน A บวกกับพระเอกด้วยพี่ทรงเสียง2ถามพระเอกว่าแกให้ทันเวยเรียกให้หรอใช้บทกวี
ตัวเองเนี่ยนะพระเอกบอกแน่นอนเพราะมันจะทำให้ตัวเองดูไม่เหมือนเป็นคนใจเสาะเลือกไม่ได้จะได้สร้างความประทับใจให้กับท่านเว่ยด้วยจนทุกคนในหน่วยปรบมือว่าแกมันเยี่ยมอย่างตึงเหลี่ยมเต็มตัวไปหมดเลยไอ้น้องพระเอกยังสอนทุกคนว่าเราต้องเรียนรู้ความชอบของหัวหน้าไงจำไว้เด้อพี่จูถึงก็บอกว่าย้ายไปไหนเอาพวกพี่ไปด้วยพอพระเอกโดนเรียกตัวไปหาลุงหลี่เรื่องโยกย้ายบรรยากาศก็อึมครึมเชียวลุงหลี่ถามว่าพระเอกเลือกหน่วยที่จะไปเองหรอพระเอกน่าเครียดแล้วบอกว่าเปล่าเลยท่านเว่ยเป็นคนเลือกให้ผมพระเอกปาดน้ำตาทิพย์บอกว่าตัวเองไม่ได้เลือกของทองแต่ว่าเลือกอยากจะอยู่กับของเงินอย่างลุงหลี่ที่สุดสตอแบบยกไร่ยกสวนน้ำตาร่วงมา1 เม็ดดราม่าว่าพูดไปท่านเว่ยก็ไม่ฟังแต่หัวใจพระเอกจะอยู่กับลุงหลี่และหอชุนเฟิงตลอดไปลุงหลี่ก็คือซึ้งจัดแล้วไปหยิบเอาคำสั่งโยกย้ายมาให้ปรากฏว่าพระเอกได้อยู่ที่เดิมกับลุงหลี่อีก3 ปีว่าแล้วไงฉันขำจะตกเก้าอี้แล้วตะกี้ดนตรีคืออย่างบิ้วลุงหลี่เองก็หัวเราะบอกท่านเว่ยยอมฟังคำของพระเอกถึงกระเซลงนั่งบอกตื่นเต้นดีใจจนเข่าอ่อนลุงหลี่บอกว่าเนี่ยคำสั่งยกย้ายเนี่ยท่านเว่ยเขียนเองกับมือเลยนะใน3 ปีนี้พระเอกจะได้ติดตามลุงหลี่แบบไม่มีใครมาแย่งตัวเย่พี่จูปรึกษากันสุมหัวเตรียมจะย้ายสังกัดแล้วนะที่ไหนได้ลุงหลี่เปิดประตูออกมาบอกต่อไปตัวเองกับพระเอกเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วน่าจะไปเลี้ยงด้วยลุงหลี่เดินหัวเราะฮาจากไปส่วนพระเอกหน้าเศร้าไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอก2 เกอว่าอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวด้านของทองเจียงก็หาว่าท่านเว่ยลำเอียงจนท่านเว่ยบันดาลโทสะแต่ก็ยังยอมบอกว่าพระเอกไร้กฎเกณฑ์ทำอะไรตามใจต้องมีคนเข้มงวดมาเป็นหัวหน้าลุงหลี่เป็นคนตรงไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นถ้าให้คนอื่นไปดูแลรับรองว่าต้องตีกับพระเอกแน่นอนยิ้มว่าคนอย่างพระเอกกับลุงหลี่เป็นคนประเภทเดียวกันเย็นเกิดฟังแล้วอมยิ้มนิดเดียวลุงหลี่จัดชุดใหญ่สอนพระเอกว่าห้ามรับสินบนห้ามหมิ่นเบื้องสูงห้ามข่มเหงชาวบ้านก่อนจะดื่มเหล้าที่กรมสังคีตในชุดสิทธิ์วินลู่อเกนตัดภาพมาที่เบอร์ 6ไต่สื่อที่ซ่อนตัวอยู่จู่ๆก็เห็นการเคลื่อนไหวพระเอกที่นอนอยู่สะดุ้งตื่นเพราะสายเข้ารัวๆอีกแล้วเสียงโทรศัพท์ที่ดังคือไต้ซือเรียกหาทุกคนพอจินเหลียนกับเบอร์ 2เข้ามาก็รีบบอกว่าโรงเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือเรือนอันจี้โดนเปิดเผยแล้วตอนแรกก็นึกว่ามาจับตัวเองที่ไหนได้ทางการส่งคนมาซ่อมแล้วยังเอาเงินมาให้ด้วยที่นี่เดิมเป็นศาลบรรพบุรุษเก่าที่โดนทิ้งร้างเบอร์ 1บอกตัวเองไม่ได้ทำพระเอกงัวเงียบอกตัวเองก็ไม่ได้ทำเช่นกันแต่พระเอกคิดได้ว่านี่คือการจัดการของท่านเว่ยแน่ๆซึ่งหนานกงเชียนโหรก็เพิ่งจะรายงานท่านเว่ยว่าจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วด้วยความงงงวยท่านเว่ยตัดบทบอกนางว่าแค่ช่วยเด็กกำพร้าก็เท่านั้นท่านเว่ยให้เยียนเกอส่งลุงหลี่ไปจัดการเรื่องนึงถามเน้นว่าเข้าใจแล้วแน่นะเยียนเกอยิ้มตอบว่าขอรับซึ่งก็คือให้ลุงหลี่กับพระเอกและคนของหอชุนเฟิงเอาข้าวสารอาหารแห้งและเงินสดไปให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านภูเขาหินปูนแต่ชาวบ้านไม่ยอมเอาบอกแน่จริงก็เอาในอำเภอคืนมาเด้จนเกือบจะหึ่มใส่กันพระเอกกับลุงหลี่ต้องเบรกแล้วคนเคาะยามก็ต้องเป็นฝ่ายล่าถอยลุงหลี่เล่าว่าตัวเองไปขอร้องกับท่านเว่ยแล้วว่าในอำเภอไม่น่าจะเกี่ยวเรื่องภาษีแต่ท่านเว่ยบอกว่ามีคนสมคบเรียกให้เผ่าขุยมาเรื่องดินประสิวและในอำเภอก็ไม่ยอมแจ้งคนเคาะยามตอนนี้ในอำเภอกำลังโดนสอบสวนอยู่ไฉเว่ยเองก็ฟันธงแล้วว่าในอำเภอสมคบกับเผ่าขุยจริงๆพระเอกถอนหายใจบอกแหมมันน่าสนใจมากท่านเว่ยเกลียดความไม่แฟร์แต่ว่าเมตตาใช้ชีวิตชิลๆแต่ว่ารอบคอบไม่มีวรยุทธ์แต่เป็นหัวหน้าคนเคาะยามได้พระเอกและไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนเลยลุงหลี่ยิ้มบอกว่าในสายตาตัวเองนะช่างแตกต่างกับพระเอกลิบลับแล้วเล่าเรื่องสงครามสมัยก่อนตอนนั้นท่านเว่ยทั้งวางแผนทั้งการรบความสามารถสูงลิบชนิดที่ไม่มีใครอย่างระดับความเทพของท่านเว่ยได้เลยคือเรื่องเนี้ยเลเวลยิ่งต่ำก็ยิ่งเก่งไม่กี่เดือนท่านเทพเว่ยเอาพวกเผ่าขุยสะเฮียนได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งกองทัพต้าเฟิงหลังสงครามนั้นนักยุทธเวลตันทั้งหลายก็มาติดตามท่านเว่ยได้รับการแนะนำในการทะลวงด่านกลายมาเป็นคนเก่งรับผิดชอบภารกิจมากมายลุงหลี่บรรยายอย่างนั้นหันกลับมาเจอแก๊ง3 ชาฟังอย่างเคลิ้มแล้วก็ลุกขึ้นยืนปรบมือรัวๆลุงเล่าต่อว่าหลังก่อตั้งคนเคาะยามไม่นานท่านเว่ยก็ทำลายวรยุทธ์ตัวเองไม่มีใครรู้ว่าทำไมและท่านเว่ยก็ไม่ยอมพูดถึงไฉเว่ยส่งคนไปตามพระเอกให้มาช่วย
วยนางใช้วิชามองปราณตามหาผู้ต้องสงสัยเป็นร้อยเนื่องจากนางใช้เคล็ดแอบอุ้มไม่ไปทำงานตามที่พระเอกสอนอ้างว่าป่วยเลยโดนส่งงานกลับมาให้ทำที่บ้านไฉเว่ยนะมองปราณจนหมดแรงแล้วเลยเรียกพระเอกมาไขคดีให้คดีนี้คือการตายของหลิวฮั่นเจ้าหน้าที่เฝ้าประตูเมืองพระเอกอ่านแล้ววิเคราะห์ทันทีว่าฆาตกรอาจเป็นคนที่คนตายหวาดกลัวหรือเคารพไฉเว่ยจัดการเรียกหัวหน้าหลิวฮั่นมาทันทีพระเอกเป็นคนสอบสวนถามโน่นนี่ในขณะที่ไฉเว่ยแอบใช้วิชามองปราณที่หลังต้นไม้แต่คนนี้ก็ไม่ได้โกหกสรุปพระเอกช่วยอะไรไฉเว่ยไม่ได้เตรียมจะเทไฉเว่ยรีบยกมือปลกบอกว่าตานางจะบอดอยู่แล้วพระเอกก็เลยสอนวิชานวดกระบอกตาให้ไฉเว่ยบอกให้ทำทุกวันละ2 ครั้งแพทย์แผนจีนก็มาสิคะพระเอกทำเป็นทุกอย่างเลยทั้งหมดนี้มีตุ๊กตากระดาษตัวสีแดงแอบดูอยู่แป๊บหนึ่งน้องตุ๊กตาก็ลอยละล่องตามลมไปหาชาย2 คนที่เขาหินปูนใครไม่รู้ทรงจะร้ายไม่นานก็ถึงพิธีไหว้บรรพบุรุษของราชวงศ์ซึ่งจัดที่ทะเลสาบซางปัวเป็นสถานที่ที่ปฐมกษัตริย์บำเพ็ญได้ดาบวิเศษสำเร็จวิชารวมแผ่นดินเกาะตังตาเฟิงเรื่องนี้เป็นความภูมิใจของประชาชนตาเฟิงยกเว้นพระเอกที่ฟังจนจะหลับอยู่แล้วแต่ว่าที่ใต้ทะเลสาบเหมือนมีมืออะไรโดนผนึกไว้อยู่ข้างหนึ่งที่พวกคนเคาะยามมาที่นี่วันนี้ก็เพื่ออารักขาความปลอดภัยให้เต้และราชนิกูลพระเอกจะล้มไม่ล้มแลบอกพี่ๆว่าท่านเว่ยให้ตัวเองพยายามฝึกเพื่อข้ามไปสู่ระดับหล่อมปราณตอนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพี่ทรงพี่จูพยายามพยุงและช่วยพระเอกสุดๆเลยแต่เหมือนพระเอกดูจะมีอะไรเชื่อมโยงกับแขนข้างเดียวที่โดนขังไว้ใต้น้ำยังไงก็ไม่รู้ในงานพิธีพระเอกได้เห็นฮ่องเต้ฮองเฮาไทจือและเหล่าองค์หญิงซึ่งคนสนิทของนางเอกก็แอบเห็นพระเอกแล้วกระซิบบอกนางเอกเลยสั่งไม่ให้แก๊งสามชาเข้าใกล้ไปมากกว่านี้แม้แต่ก้าวเดียวพระเอกก็นึกว่าโดนองค์หญิงรองกลั่นแกล้งอีกแล้วเข้าตัวอีกแล้วนางเอกระหว่างพิธีท่านเว่ยกับฮองเฮามีสบตากัน2 คนนี้มีความหลังกันนี่นาท่านเว่ยกำมือซ้ายแบมือขวาเหมือนกำอะไรไว้ในมือก็ไม่รู้สะใภ้นางเอกหรือพระชายาวี่อ่องมองนางเอกแล้วก้าวมาคุยว่านางเอกไม่ได้แวะมาเยี่ยมนานแล้วถามข่าวผิงหยางนางเอกบอกผิงหยางสบายดีไม่ต้องห่วงแต่สายตานางเอกคือเศร้ามากองค์หญิงใหญ่ได้ยินก็เงียบไม่พูดอะไรเลยพระเอกสายเข้าอีกแล้วเบอร์ 4โทรมาถามเรื่องไหว้บรรพบุรุษเห็นเบอร์ 1กับเบอร์ 3ไม่ตอบก็อย่างเชิงตัวตนทันทีพระเอกกำลังคิดตามว่าเบอร์ 1ก็อยู่ในพิธีด้วยแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนพูดว่าช่วยด้วยซึ่งที่จริงน่าจะเป็นเสียงของไอ้แขนข้างเดียวที่โดนผนึกไว้และมีพระเอกได้ยินเสียงนี้คนเดียวอีกต่างหากพระเอกลุกลี้ลุกลนจนเยี่ยนเกิดสังเกตเห็นแต่จังหวะนี้ดาบเทพของราชวงศ์ก็หลุดออกจากแท่นบูชาพุ่งขึ้นไปบนฟ้ามีดาบเล็กๆมากมายเป็น100 สีทองพุ่งล้อมรอบแล้วก็ตกลงมาข้างล่างนานกงเซียนโหรรีบไปยืนปกป้องฮองเต้ท่านเว่ยให้เยี่ยนเกิดมาปกป้องฮองเฮาส่วนองค์หญิงใหญ่ดีมากคว้าตัวนางเอกมากอดไว้เหล่าคนเคาะยามรีบเหาะมาปัดป้องกระบี่เทพสีทองทั้งหลายนางเอกจะพุ่งไปช่วยบ่าวกลับล้มจะตกลงไปในน้ำแต่พระเอกมาคว้าตัวนางเอกแล้วเอากระบี่ปัดดาบทองออกพอพระเอกมาปุ๊บดาบทองทั้งหลายก็หายไปหมดเลยนางเอกนี่เผลอกอดพระเอกอย่างนานค่ะพระเอกเรียกนางเอกว่าองค์หญิงใหญ่จนตัวจริงเขาได้ยินเข้าแล้วจังหวะนี้ฮองเต้เข้าไปในห้องพิธีคนเดียวไปดูว่าดาบทองพยายามจะหลุดออกจากรูปปั้นของปฐมกษัตริย์ก็เลยส่งพลังไปสะกดดาบเต้หน้าตาดูร้ายชอบกลฮองเต้แต่ละเรื่องไว้ใจไม่ได้เลยฉันกลัวไว้ก่อนฮองเต้พูดอยู่คนเดียวว่าเป็นเลเวล 1แล้วยังไงก็แค่อายุยืนกว่าใครนิดหน่อยเท่านั้นตัวเองเป็นถึงฮองเต้ก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้การเวลาพูดกับใครเนี่ยก่อนจะกลับฮองเต้ก็คำนับให้รูปปั้นปฐมกษัตริย์แล้วยิ้มร้ายๆ1 ทีส่วนพระเอกก็โดนนางเอกเอามาทิ้งไว้กลางป่าบอกว่าไม่อยากให้องค์หญิงรองมาเจอเข้าแล้วนางเอกก็ไปเลยโถพระเอกจะกลับยังไงท่านเว่ยยืนคิดถึงความหลังที่แท้ตัวเองกับฮองเฮาเคยรักกันมาก่อนแต่ว่าโดนพ่อฮองเฮาขัดขวางสิ่งเดียวที่ท่านเว่ยเก็บไว้ก็คือเศษโถเครื่องหอมที่ฮองเฮาให้แม้มันตกแตกกลายเป็นชิ้นๆท่านเว่ยก็เอามาเข้ากรอบเก็บไว้อย่างดีนี่สินะที่อยู่ในกำมือท่านเว่ยในตอนพิธีส่วนพระเอกเข้าซูมไปฟังเบอร์ 1เล่าว่าในงานพิธีดาบเทพฟื้นคืนแต่สงบแล้วหลังฮองเต้เข้าไปในห้องพิธีไม่กี่นาทีจินเหลียนก็บอกรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างซึ่งไต้ซือเบอร์ 6ก็สัมผัสได้เช่นกันที่เหลือคาดการว่าอาจมีปีศาจหรือคนพักมารเข้ามาใกล้เมืองหลวงหรือเปล่าดาบเลยฟื้นแต่พระเอกพูดว่าอาจจะไม่มีใครแต่ใต้ทะเลสาบเหมือนมีอะไรอยู่นะมีเพื่อนพระเอกได้ยินเสียงแปลกๆเบอร์ 1บอกว่าถ้ามีจริงตัวเองต้องรู้แล้วดิงั้นจะไปตรวจสอบดูตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วว่าเบอร์ 1น่าเป็นคนในราชวงศ์แน่เรื่องนี้น่าจะมีแค่เต้แล้วที่รู้ตื้นลึกหนาบางท่านเว่ยกลับมาถึงหอเฮาชีก็ให้2 ลูกบุญธรรมเยี่ยนเกิดกับนานกงเซียนโหรเอาตำราเกี่ยวกับทะเลสาบซางปัว
วมาให้ไม่นานก็บอก2คนว่าได้เบาะแสแล้วแต่ให้ทั้งคู่ลืมเรื่องในวันนี้และห้ามสืบต่อห้ามพูดถึงองค์หญิงใหญ่ก็ได้ข่าวแล้วว่านางเอกปลอมเป็นนางเพื่อแย่งตัวพระเอกไปแต่นางก็ไม่สนใจบอกปล่อยนางเอกไปเหอะบ่าวรายงานต่อว่าท่านเว่ยส่งเย็นเกอไปหาหัวหน้าโหนหลวงเต้เองก็ส่งคนไปแต่ไม่มีใครได้พบหัวหน้าโหนหลวงอ้างว่าป่วยองค์หญิงใหญ่เลยให้จับตาดูที่ทะเลสาบซังปัวต่อไปหรือองค์หญิงใหญ่จะคือเบอร์หนึ่งผ่านไปครึ่งค่อนวันนางเอกยังหาวิธีแก้ไขเรื่องพระเอกไม่ได้นางเอกรู้ว่าองค์หญิงใหญ่ต้องจับได้แล้วแน่บ่าวคนสนิทนางเอกเสนอว่างั้นให้พระเอกมาเป็นนายบำเรอดีไหมแบบนี้พระเอกก็จะไม่เปลี่ยนใจเปลี่ยนนายแล้วแค่เสียชื่อเสียงนางเอกนิดหน่อยแต่นางเอกกลับไม่เข้าใจว่านายบำเรอคืออะไรโถนางเอกเป็นคนซื่อน้องไม่รู้เรื่องพระเอกกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ทั้งครอบครัวกินจากนั้นก็ของานบ้านทำต่อดีดจัดจนอารองถามว่าพระเอกจะทะลวงขั้นอีกแล้วหรอเนี่ยพี่ทรงพี่จูมาหาพระเอกถึงบ้านบอกไปเร็วมีเรื่องดีไปยึดทรัพย์ในอำเภอหลิวกันพระเอกตอนแรกไม่สนแต่สองเกยยิ้มเพลว่าเราจะได้แสวงหาผลประโยชน์ในขอบเขตที่เหมาะสมตามที่พระเอกเคยสอนไงเพราะปกติมันจะมีข้าวของเก่าๆที่อารักษ์เขาไม่เอาพอไปถึงหน่วยกลับโดนคนเคาะยามของทองแดงตบหน้าพี่ทรงหาว่ามาสายตบที่2พระเอกขึ้นแล้วนะจะเข้าไปยุดมือแต่พี่ทรงก็โดนของเงินจูพุ่งมาถีบสะกระเด็นคนนี้เป็นนักยุทธขั้น7พระเอกจะชักดาบแล้วแต่พี่จูยังได้ไว้ก่อนของเงินจูเดินมาผลักพระเอก3 ก้าวแล้วเอาฝักดาบฟาดพระเอกไม่ยั้งทำไปก็หัวเราะเยาะพระเอกไปไอ้นี่มันตั้งใจหาเรื่องนี่หว่าทำเสร็จก็บอกพระเอกให้ใส่หัวไปยืนดีๆพระเอกรับคำแล้วมายืนเข้าแถวออกมาแล้วพี่จูก็เล่าว่าคนเนี่ยเป็นของเงินที่อายุน้อยที่สุดในหน่วยพ่อก็เป็นของทองด้วยนะก่อนพระเอกจะมาของเงินจูคนนี้เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดแต่ตอนนี้คือคอมเมนต์พระเอกกับลุงหลี่มากเมาส์กันจนของเงินจูหันมาเลจากข้างหน้าพระเอกคิดในใจว่าแน่จริงแกก็มาหาเรื่องข้าเด้และทั้งหน่วยนี้เขาขี่ม้ามาแต่พวกพระเอกวิ่งตามกินฝุ่นไปอย่างเยอะพอถึงบ้านในอำเภอของเงินจูก็ฟาดป้ายเขาพังแสดงอำนาจก่อนเลยท่าทางร้ายมากลูกน้องของเงินจูแบ่งสมบัติที่ได้มาอย่างกระเริกเอาเงินเอาทองไปเป็นกอบเป็นกำพอแก๊งสามชาติจับแค่สร้อยไข่มุกของเงินจูก็ด่าจากชั้นบนว่าพวกแกมีหน้าที่แค่เก็บกวาดขยะเท่านั้นสามชาติโดนกระทำเหมือนเป็นของเล่นหน่วยนี้พี่จูเห็นพระเอกรูปแขนหลายครั้งพระเอกเลยถอดปลอกแขนให้ดูว่ามีแผลเพราะของเงินจูใช้พลังปราณด้วยตอนลงมือกับพระเอกที่เข้าแถวพี่ทรงบอกให้ฟ้องลุงหลี่แต่พระเอกบอกไม่จะไปฟ้องท่านเว้ยเป็นไงสุดเจ๋งจังหวะนี้ของเงินจูกับลูกน้องลากสตรีในจวนในอำเภอจะทำมิดีมิร้ายทั้งที่เขาให้แค่ยึดทรัพย์เท่านั้นพอถึงจุดนี้พระเอกก็ไม่ทนแล้วค่ะเดินเข้าไปช่วยเอาชื่อท่านเว้ยมาขู่ด่ารัวๆว่าพวกแกมันเดรัจฉานแล้วจัดการบอกแก๊งสามชาว่าไปคนละห้องช่วยคนพระเอกเปิดห้องของเงินจูเลยบอกว่าจะฟ้องท่านเว้ยแต่ของเงินจูมันก็ลงมือกับพระเอกแบบเอาจริงพระเอกจะชักดาบแล้วแต่พี่ทรงพี่จูรีบห้ามของเงินจูกลับจิกหัวสตรีมาบอกทำไมพระเอกจะทำอะไรตัวเองได้แล้วลงมือทุบตีสตรีต่อหน้าพระเอกคือพูดจายั่วยุพระเอกทุกประโยคจนพระเอกเตรียมเอาจริงพี่ทรงพี่จูเองก็ค่อยๆถอยของเงินจูเป็นฝ่ายชักดาบก่อนพุ่งใส่พระเอกท่องคัมภีร์ดาบเดียวตัดฟ้าดินในใจแล้วส่วนกลับอย่างแรงจนของเงินจูกระอักเลือดของเงินที่ชุดของเงินจูโดนพระเอกฟาดขาดเป็น2 ท่อนแล้วมันก็ล้มลงสลบส่วนพระเอกหน้าซีดปากสั่นจะล้มเช่นกันพระเอกไม่ยอมหนีด้วยนะจนพี่ทรงตะโกนถามพระเอกว่าเพื่อสตรีที่ไม่รู้จักมันคุ้มกันไหมพระเอกบอกว่ามันก็ต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าชีวิตบ้างสิคนเราลูกน้องของเงินจูล้อมสามชาเอาไว้พระเอกค่อยๆลุกขึ้นพี่ทรงเป็นคนขี่ม้ากลับมารายงานลุงหลี่ให้พี่จูเป็นฝ่ายดูแลพระเอกไว้ก่อนพี่ทรงบอกลุงหลี่ว่าตอนนี้พระเอกอยู่ระหว่างทางพาตัวกลับเข้าที่ว่าการมาและล่ำละลักว่าถ้าช้าไอ้ของทองจูคนพ่อมันต้องมาเก็บพระเอกแน่หมอมาดูอาการบอกว่าอุปกรณ์ของเงินปกป้องชีวิตของเงินจูไว้ได้ชั่วคราวแต่ปราณดาบของพระเอกเข้าอวัยวะภายในถ้าไม่ได้นักเวทมาช่วยไม่น่ารอดโอ้โหอาการโคม่าแต่ของเงินจูมันก็กระท่อนกระแท่นฟ้องพ่อว่าพระเอกเป็นคนทำได้พระเอกโดนจับมัดตัวมาถึงที่ว่าการคนพ่อมันก็วาร์ปมาพอดีแบบบ้าดีเดือดพี่จูออกหน้ามาขอพาตัวพระเอกกลับหอชุนเฟิงกระโดนคนพ่อซัดกลิ้งคนพ่อถามพระเอกว่ามีอะไรจะสั่งเสียไหมพระเอกแค่ยิ้มบอกว่าเสียดายที่ฟันมันไม่ถึงตายโอ้โหเปรี้ยวจัดของทองจูเรียกดับคนเคาะยามจะมาพุ่งใส่พระเอกแต่เยี่ยนเกิดซัดหอกมาขวางกลางวงเลยถามว่ากล้าแตะต้องคนของข้าหรออย่างเท่โอ๊ยฉันรักคนนี้ลุงลีกับพี่ทรงรีบวิ่งมายืนข้างพระเอกของทองจูกับเยี่ยนเกิดจะตีกันแล้วแต่นันกงเชียนโหรมาบอกว่าท่านเว่ยจะเป็นคนตัดสินเรื่องนี้เองที่ออฟฟิศท่านเว่ยของทองจูฟ้องเลยว่าลูกตัวเองเกือบโดนพระเอกฆ่าเพราะแค้นส่วนตัว
เย็นเกอบอกพระเอกลงมือเพราะลูกแกลงมือกับสตรีต่างหากพูดไม่ตรงกันทันเว่ยก็เลยเรียกพยานในเหตุการณ์มาสอบปากคำลูกน้องของทองจูหาว่าพวกพระเอกมาสายโดนของเงินจูลงโทษก็เลยแค้นจะหาเรื่องแต่พี่จูบอกว่าไม่ได้มาสายนะโดนหาเรื่องก่อนอีตอนยึดทรัพย์สามชาติโดนกันไว้ข้างนอกจนได้ยินเสียงสตรีร้องพวกเราไปห้ามมันก็ไม่ฟังยังลากสตรีจะมาย่ำยีกลางลานบ้านต่อหน้าทุกคนจนพระเอกถึงกระทนไม่ไหวของทองแดงคนอื่นใต้สังกัดของเงินจูยังพูดเรื่องจริงเหมือนกันเพราะทนไม่ไหวแล้วย้ำว่าของเงินจูเป็นฝ่ายผู้จายั่วยุพระเอกทุกประโยคอีคนพ่อก็บอกถึงยังไงพระเอกก็ไม่มีสิทธิ์ลงมือการขัดคำสั่งหัวหน้าต้องรับโทษตัดเอวทันเว่ยลุกมาบอกว่าปลดของเงินจูก่อนเลยเพราะทำผิดส่วนพระเอกที่โจมตีก็ผิดเช่นกันให้จับเข้าคุกรอสับเอวประหารในอีก7 วันทุกคนคุกเข่าขอร้องให้พระเอกกันหมดแต่ทันเว่ยยืนยันคำเดิมเฮ้ยพระเอกได้แต่กำหมัดแน่นน้ำตาคลอน้อยใจหนักมากพระเอกเดินก้าวหน้าไป3 ก้าวเรียกทันเว่ยถามว่ากลอนของทันเว่ยบนชั้น6ยินดีทำเพื่อโลกไม่สนตัวเองนี่คือคำพูดจากใจไหมทันเว่ยหลับตาบอกว่าใช่พระเอกก็พยักหน้าหันกลับไปมองลุงหลี่และแก๊งสามชาติกับทุกคนน้ำตาไหลพูดว่ากลอนคำตอบของตัวเองก็มาจากใจเช่นกันทันเว่ยสายตาเจ็บปวดส่วนพระเอกโดนพาตัวไปเข้าคุกจริงๆโอ๊ยไม่นะพี่ส่งมาส่งข่าวที่บ้านรองกับทุกคนคือช็อกไปหมดแล้วส่วนที่หน่วยเคาะยามพวกของเงินแห่กันไปขอร้องท่านเว่ยแต่ท่านเว่ยก็ไม่เปลี่ยนใจลุงหลี่ให้ส่องเกลือเอาเหล้าที่ซ่อนไว้มาดื่มดับทุกข์รู้ว่าท่านเว่ยเองก็ลำบากใจพระเอกก็ดันลงมือกับของเงินจูสนักไม่คิดเลยว่าจะมีคนที่โง่กว่าตัวเองซะอีกเนี่ยมีแต่คนรักพระเอกวันต่อมาสะใภ้ไปขวางรถม้าหวังฮูหยินเมียเอกร้องเสนากรมพิธีการเอาขนมราคาแพงมาให้อยากให้ท่านเสนาช่วยพูดให้พระเอกซะหน่อยแต่หวังฮูหยินปฏิเสธสะใภ้ถึงขั้นคุกเข่าแล้วแล้วยื่นมือออกไปคือในข้อมือนางมีกำไลหยกล้ำค่าเป็นสินเดิมของสะใภ้กลับบ้านมารองเห็นแล้วว่าสะใภ้กลับมาข้อมือว่างเปล่าแล้วก็เล่าว่าตัวเองก็ไปหาซ่งชิงแต่สำนักโหราศาสตร์ไม่สามารถยื่นมือไปยุ่งได้ดาวกันไปหมดทั้งบ้านสะใภ้รองคือรักพระเอกมากอยู่นะวันต่อมาของทองที่เหลือทั้งหมดยกเว้นอีขนพ่อก็มาหาท่านเว่ยให้เมตตาพระเอกด้วยบอกขอให้เมตตามาก่อนกฎเกณฑ์เยี่ยนเกอเองก็คุกเข่าด้วยคนนานกงเชียนโหรกคุกเข่าเป็นคนสุดท้ายบอกว่าท่านเว่ยตัดสินพระเอกไม่ผิดแต่พระเอกไม่ผิดยิ่งกว่าลุงหลี่คะถอดเครื่องแบบเดินมาตะโกนเรียกท่านเว่ยด้วยชื่อจ้ะเอาแล้วเปรี้ยวมาอีกคน2เกิดกับลูกน้องในหอชุนเฟิงห้ามก็ห้ามไม่ไหวแล้วลุงหลี่บอกว่าตัวเองรับใช้คนเคาะยามมา17 ปีไม่เคยรังแกคนดีไม่เคยรับสินบนหวังว่าจะมีสักวันที่ท้องฟ้าสดใสที่ผ่านมาทนดูคนเคาะยามลักลอบเอาเงินตอนยึดทรัพย์กับทำร้ายสตรีมานักต่อนักถ้าแค่นี้ทนได้มันจะยังมีอะไรที่ทนไม่ได้อีกลุงหลี่ประกาศลาออกบอกว่าจะไม่ทนแล้วหลังจากนี้อยากประหารตัวเองก็เชิญเลยจากนั้นก็วางเครื่องแบบแล้วหันหลังเดินออกไปซินเหนียนได้เข้าคุกมาเยี่ยมพระเอกอีกแล้วคนคุมบอกว่าพระเอกนอนหลับมาตั้งหลายวันยังไม่ตื่นเลยเนี่ยโถสภาพนอนหลับเพื่ออัพเวลไงซินเหนียนตะโกนบอกเวลาไหนแล้วคุณพี่พระเอกไม่ตื่นสักทีก็เลยปารองเท้าใส่ซึ่งพระเอกนะโคจรพลังระหว่างนอนหลับจบพอดีอัพเวลเป็นขั้นหลอมวิญญาณนักยุทธขั้น7กระโดดมางับรองเท้าน้องก่อนจะขายทิ้งนี่ยังจะขายขำไม่เลิกอีกซินเหนียนเล่าว่าหลินเย่เป็นคนส่งข่าวทุกคนวิ่งเต้นหาทางช่วยพระเอกเต็มที่น้องสาวทั้งสองร้องไห้ไม่พูดไม่จาสำนักวินลู่เองก็ช่วยไม่ได้เพราะความสัมพันธ์กับคนเคาะยามไม่ค่อยดีตอนนี้คงมีแค่องค์หญิงใหญ่ที่แนะนำพระเอกเข้าคนเคาะยามที่พอจะช่วยได้แล้วพระเอกถามว่าซินเหนียนโทษตัวเองไหมแต่ซินเหนียนบอกโทษที่พระเอกไม่ฟันไอ้บ้านนั่นจนตายแล้วก็พูดอย่างหนักแน่นว่าจะช่วยพระเอกออกมาให้ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากค่ะพระเอกยิ้มบอกน้องว่าไม่ต้องห่วงพระเอกดวงแข็งแต่ว่าให้ซินเหนียนเอาเงินไปติดสินบนขอ iPhone 18 คืนมาแล้วให้ซินเหนียนเอาไปให้ไต้ซือพร้อมฝากข้อความไปบอกเบอร์1ว่าพระเอกติดอยู่ในคุกคนเคาะยามให้มาช่วยหน่อยที่จริงพระเอกบอกซินเหนียนว่าไม่ต้องไปหาองค์หญิงใหญ่แต่ซินเหนียนก็ไปอยู่ดีซินเหนียนได้เข้าพบองค์หญิงใหญ่ด้วยความช่วยเหลือของสองเกอและซินเหนียนก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระเอกให้องค์หญิงใหญ่ฟังแล้วก็พอดีทำ iPhone 18 ตกองค์หญิงใหญ่ก็เลยเห็นเข้าแล้วซินเหนียนควักจดหมายจากอาจารย์สองปราชญ์มาให้องค์หญิงใหญ่ช่วยองค์หญิงใหญ่ก็ตอบว่าจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วกันนะแต่ว่าคนเคาะยามยังไงก็ขึ้นกับฮ่องเต้ตอนเดินออกมาซินเหนียนได้แต่สะท้อนใจว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยแล้วฮึบว่าการสอบขุนนางครั้งหน้าต้องสอบให้ติดให้ได้
ตกค่ำองค์หญิงใหญ่ตรวจสอบเรียบร้อยว่าซินเนียนพูดจริงทุกคำและของเงินจูแอบอิจฉาพระเอกอยู่แต่แรกแถมยังรังแกสตรีแบบนี้มาหลายรอบนี่ก็จงใจยั่วยุพระเอกแต่บังเอิญคราวนี้มันดันเจอของแข็งตกดึกตุ๊กตากระดาษสีแดงก็ปลิวเข้ามาที่รูปปั้นบรรพบุรุษที่ทะเลสาบสร้างปัวฮองเต้ที่กำลังบำเพ็ญอยู่จู่ๆก็สะดุ้งนี่ก็ขยันนั่งบำเพ็ญถึงตี 3ไม่หลับไม่นอนพอเต้เห็นผมขาวตัวเองก็ใช้อะไรไม่รู้ยอมดำปิดงอกทันทีจากนั้นก็เงยหน้ามองภาพว่าสตรีใส่ผ้าปิดครึ่งหน้าแล้วถามทันทีว่าห่อสมบัติส่งข่าวอะไรมาบ้างไหมแต่ก็ยังคงไม่ได้ข่าวราชครูยังคงปิดด่านกักตัวอยู่ฮ่องเต้รอราชครูคนนี้อยู่นี่นาจู่ๆห้องทำพิธีที่ทะเลสาบซังปัวก็ระเบิดจนดาบปฐมกษัตริย์ร่วงลงมาบนพื้นแขนใต้น้ำเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาดาบพุ่งลงไปปักใต้น้ำรัวๆแขนสะบัดโซ่เหล็กที่ผนึกไว้จนหลุดแล้วก็ลองแตะดาบดูพอไร้ปฏิกิริยาแขนข้างเดียวก็ขึ้นจากน้ำมาทำร้ายทหารทันทีอย่างโหดทหารวิ่งมารายงานเต้อย่างไวเต้ตามมาดูที่เกิดเหตุท่านเว่ยรายงานว่าดาบเจิ้นกัวตกอยู่ใต้น้ำเต้ก็ใช้พลังดึงดาบขึ้นมาเองเลยแล้วหันไปถามหัวหน้าโหรหลวงแต่ว่าได้รับคำตอบว่าหัวหน้าโหรหลวงป่วยมาไม่ได้ศพทหารทั้งหมดตายด้วยอาการเดียวกันคือโดนดูดเลือดจนกลายเป็นเหลือแค่โครงกระดูกไว้แล้วเราก็ได้เห็นพระคนหนึ่งที่สภาพเหมือนซอมบี้มีแขนค่อยๆงอกออกมานี่สินะเจ้าของแขนที่โดนผนึกไว้พอได้แขนคืนพระก็หัวเราะแบบชั่วร้ายมากวันต่อมาไทจือองค์หญิงใหญ่องค์ชายรองแห่กันมาถึงหอบรรพบุรุษท่านเว่ยบอกว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นฝีมือโจรร้ายเต้ให้ท่านเว่ยหาตัวมาใน15 วันแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ง่ายพวกองค์หญิงองค์ชายไปเข้าเฝ้าเต้ต่อเป็นห่วงว่าพ่อเป็นโรคหัวใจองค์หญิงใหญ่แอบใส่หัวตอนที่เต้บอกเป็นโรคหัวใจจริงๆและหันไปพูดกับคนของนิกายสวรรค์ว่าให้ราชครูออกจากด่านเร็วหน่อยเถอะเต้ยินดีแก้ไขราชองค์การแต่งตั้งนางเป็นเซียนเฟยแล้วพี่นิกายสวรรค์คนนี้คือพี่เบอร์4ชูหยวนเจินนะจำหน้าได้พี่เบอร์4บอกว่าจะไปรายงานแล้วก็วับไปทันทีองค์หญิงใหญ่ออกปากว่าท่านเว่ยพูดว่าคดีนี้ไม่ง่ายแต่นางรู้ว่ามีคนเก่งคนหนึ่งกำลังจะพูดถึงพระเอกชงให้พระเอกออกจากคุกแต่นางเอกเข้ามาขัดพอดีบอกอะไรองค์หญิงใหญ่จะดันคนตัวเองอีกแล้วหรอแล้วก็แต่แงวอ้อนพ่อสงสารนางเอกมากบทไม่ส่งนางเลยทั้งที่บทตัวละครอื่นทั้งเรื่องคือดีมากนะนางเอกส่งซิกให้ไทจือพี่ชายไทจือลำบากใจหน่อยแต่ก็อาสาทำคดีเององค์หญิงใหญ่ก็ยอมถอยเต้เลยยกให้เป็นหน้าที่ไทจือไปองค์หญิงใหญ่กลับมาบอกบ่าวว่าแสดงว่านางเอกยังไม่รู้ว่าพระเอกอยู่ในคุกยิ้มว่าตอนนี้แหละได้เวลาส่งคนไปบอกนางเอกแล้วนี่มีการแกล้งเอาคืนไปเบาๆไทจือกำลังบอกนางเอกอยู่ว่าทำไมองค์หญิงใหญ่ถึงถอยง่ายจังบ่าวนางเอกก็วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกนางเอกเรื่องพระเอกทำเอานางเอกตะลึงแล้ววิ่งออกไปทันทีองค์หญิงใหญ่รอฟังข่าวมันว่าเต้ไม่ยอมปล่อยพระเอกหรอกแต่บ่าวมารายงานว่านางเอกไปร้องไห้บอกเต้ว่าพระเอกเป็นนายบำเรอของตัวเองคราวนี้เต้เดือดจนเรียกทั้งไทจือกับเฉินกุ้ยเฟยไปพบองค์หญิงใหญ่หัวเราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่นางเอกจะพูดออกมาได้แต่นางก็รู้ว่านางเอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายบำเรอคืออะไรโถเมื่อไหร่นางเอกจะโตนางเอกยังคงร้องไห้ไม่เลิกบอกว่าพวกบ่าวสอนให้นางพูดแบบนี้นางคิดว่านายบำเรอคือหัวหน้าที่ปรึกษาซะอีกไทจือกับเฉินกุ้ยเฟยก็พยายามช่วยพูดเต้ถามนางเอกว่าทำไมต้องช่วยคนเคาะยามของทองแดงคนนึงขนาดนี้นางเอกก็เลยบอกว่าพระเอกเก่งมากไขคดีได้จนเต้ชักสนใจไทจือบอกว่าพระเอกไขคดีได้9 ใน 10และขอให้พระเอกมาช่วยคดีซางปัวเต้ก็เลยยอมรับว่าก็ได้แต่ให้เวลาครึ่งเดือนถ้าพระเอกไขคดีไม่สำเร็จก็ให้ประหารซะอารองนัดเพื่อนร่วมงานจะมาปล้นคุกช่วยพระเอกแต่โดนเพื่อนเทหมดตอนยืนเท่ๆจะไปช่วยพระเอกเท่าแก่ก็เอาบะหมี่มาวางซะก่อนเกือบดีแล้วท่านหันกลับมากินอย่างไวพึมพำว่าให้พระเอกรอแป๊บเต้ส่งราชองค์การไปที่ว่าการคนเคาะยามให้พระเอกทำดีล้างผิดไขคดีสร้างปัวในครึ่งเดือนและให้คนเคาะยามช่วยอย่างเต็มที่ท่านเว่ยออกมารับแทนเยี่ยนเกอบอกว่าพระเอกโชคดีแต่นันกงเซียนโหรบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือองค์หญิงใหญ่หลังจากท่านเว่ยพูดไปในหยะท่านเว่ยให้เยี่ยนเกอไปเอาพระเอกออกจากคุกและไปตามลุงหลีกลับมาด้วยย้ำว่าให้ทำอย่างยิ่งใหญ่อารองเริ่มตับเดิมหลังกินบะหมี่เสร็จว่าจะไปช่วยพระเอกพอดีพวกกงกลับออกมาจากหน่วยคนเคาะยามหลังส่งราชองค์การอารองก็เลยหันหลังกลับอย่างไวบอกจะไปเข้าห้องน้ำไหวบะเนี่ย2 เกอเปิดคุกพุ่งเข้ามานอนทับพระเอกด้วยความดีใจว่าน้องชายรอดแล้วส่วนพระเอกกรี๊ดว่าจะตายเพราะโดนทับกับตอนนี้ส่วนอารองยังคงอยู่ที่เดิมยันค่ำแบบว่าตะกี้ท้องเสียมาค่ะเริ่มรอบ3ดนตรีบิ้วมาอารองมาถึงแค่หน้าประตูก็เจอพี่ค้องทอง3 คนถามว่าพกอาวุธมาทำอะไรที่นี่อารองเจียม
เจียมบอกผ่านทั้งมาเฉยๆแล้วย่องจะไปแต่สรุปคือโดนอัดพระเอกจะออกจากคุกสวนกับค้องทองเจียงที่หอบอารองเข้ามาพอดีพระเอกขอบคุณที่ใต้เท้าเจียงช่วยพูดเรื่องตัวเองค้องทองเจียงหัวเราะบอกพระเอกไม่ผิดนี่นาไว้ว่างๆจะไปดวลกับเยี่ยนเกอแย่งตัวพระเอกใหม่พระเอกไม่ได้เห็นหน้าอารองบอกโหคนที่กล้าบุกที่ว่าการคนเคาะยามคงไม่ธรรมดาให้ส่งตัวไปคุกใหญ่ทำโทษซะเลยวาสนาอารองฉันขำจนปวดท้องแล้วค่ะที่บ้านกำลังเศร้าอาสะพ้ายบอกถ้าไม่มีพ่อพระเอกช่วยชีวิตอารองไว้ครอบครัวเราก็คงไม่มีวันนี้หรอกอาสะพ้ายทำเป็นปากแข็งบอกไม่อยากจะรับพระเอกมาตลอดแต่เป็นห่วงพระเอกที่สุดในที่สุดพระเอกก็กลับมาแล้วทุกคนดีใจมากอาสะพ้ายนี่ร้องไห้เลยทุกคนลืมอารองไปหมดอีกแล้วตกดึกพระเอกหิ้วปีกซินเนียนไปส่งที่ห้องเพราะน้องเมาก็เลยเห็นแผนช่วยเหลือที่ซินเนียนเขียนไว้เป็นลำดับที่จริงซินเนียนไปหาใต้ซื้อแล้วแต่ไม่เจอก็เลยไปหาองค์หญิงใหญ่ต่อนี้เองที่จริงตอนอยู่บนหลังคาดื่มเหล้ากันทุกคนก็สงสัยอยู่ว่าอารองหายไปไหนก่อนไปอารองนะซื้อไก่ย่างของโปรดให้ซินเนียนเอาเงินค่าบ้านมาคืนหลินเย่ถ่ายกำไรหยกมาให้เมียอาสะพ้ายบอกอารองชอบโทษว่าตัวเองไร้ความสามารถแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าอารองไปไหน อยู่ในคุกคนเคาะยามแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องอารองอยู่ในคุกคนเคาะยามแต่ยังไม่ทันได้โดนทรมานก็ใจเสาะจนเป็นลมไปหลายรอบหาโคตรลุงหลี่ได้รับการต้อนรับกลับที่ว่าการคนเคาะยามแบบอลังการเวอร์มีผ้าแดงผูกตัวมีการตีค้องร้องเป่าจุดประทัดไม่หยุดเอาซะลุงหลี่ทั้งอายทั้งแฮปปี้ค้องทองจูมาโวยกับท่านเว้ยเรื่องพระเอกแต่พอดีมันมีราชโองการของฮ่องเต้ค้ำคอไงตอนเดินกลับมาออกจากออฟฟิศท่านเว้ยก็สวนกันกับพระเอกค้องทองจูมองพระเอกแบบสุดแค้นมีเกียมลงมืออีกแล้วแต่ท่านเว่ยส่งเสียงเรียกพระเอกซะก่อนท่านเว่ยสั่งเรื่องงานว่าพระเอกจะเป็นคนรับผิดชอบคดีให้พระเอกสั่งการคนได้ถึง3 หอพระเอกอ่านคดีปราดเดียวก็ถามเลยว่าใต้ทะเลสาบมีอะไรกันแน่ในเมื่อดาบเจิ้นกัวยังอยู่ดีแปลว่าคนร้ายคาดหวังของสิ่งอื่นและเป็นของที่ดาบเจิ้นกัวผนึกเอาไว้ฉลาดไม่ไหวท่านเว่ยบอกแค่ให้พระเอกหามือวางระเบิดก็พอแล้วเรื่องอื่นไม่ต้องถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกเยี่ยนเกอให้เยี่ยนเกอคอยออกหน้าให้เยี่ยนเกอยังเอาตราทองมายื่นให้พระเอกบอกว่าป้ายนี้สามารถเข้าออกในวังได้ยกเว้นตำหนักในและเขตพิเศษพระเอกออกมาสั่งงาน3 หอทันทีให้พี่ส่งพาคนไปสอบบันทึกการใช้ดินปืนให้พี่จูจับอารักษ์ในกรมพิธีการมาสอบสวนส่วนที่เหลือตามพระเอกไปจุดเกิดเหตุพระเอกโคตรเท่เลยทุกคนไปถึงที่เกิดเหตุก็ไม่มีเบาะแสอะไรพระเอกก็เลยดำลงไปดูใต้น้ำเองและพระเอกได้เจอจุดที่เคยผนึกอะไรบางอย่างไว้จริงๆด้วยพระเอกจัดการอ่านคำจารึกแล้วกลับขึ้นมาข้างบนแบบหล่อๆลุงหลี่รีบบอกว่าพลังพระเอกไม่เหมือนระดับหล่อมปราณใหม่ๆเลยนะแต่พระเอกชิวบอกสงสัยจะนั่งสมาธิทุกวันแล้วก็บอกว่าข้างล่างไม่มีอะไรเสียหายแสดงว่าต้นตอของระเบิดมันอยู่ในวิหารพระเอกขีดเขียนอักษรที่เห็นให้ดูลุงหลี่บอกว่านี่มันคืออักษรของแดนสวรรค์พระเอกก็บอกการจัดวางเสาหินใต้น้ำมันเหมือนค่ายกลบางอย่างลุงหลี่รีบบอกว่านี่ต้องเป็นสำนักโหราศาสตร์แน่ๆพระเอกมาดูศพ300 กว่าคนว่าทุกคนตายเพราะโดนดูดเลือดเหมือนกันหมดเลยพี่จูประสบปัญหาเข้ากรมอาญาเอาตัวอารักษ์กรมพิธีการมาไม่ได้พระเอกก็เลยพาทุกคนบุกมากรมอาญาแล้วใช้การแบบว่าฟาดวิชาดาบเดียวตัดฟ้าดินเปิดประตูกรมอาญาแบบใหม่แบบสับโถลูกเอ้ยควักไปฮองเตมาก็พอแล้วไหมดาบของพระเอกเนี่ยนะมันใช้พลังเยอะมากฟาดทีไรเลือดเกือบหมดหลอดทุกทีแต่พระเอกก็บอกพี่จูว่าทุกนาทีคือชีวิตไม่มีเวลาจะมาคิดนั่นโน่นนี่แล้วนี่คือเราต้องสร้างความเกรงขามเอาไว้ก่อนแล้วพระเอกก็ถีบประตูเข้ากรมอาญาไปเผชิญหน้ากับเสนาบดีชัยเว่ยก็อยู่ที่นี่ยังโบกมือให้พระเอกหย่อยๆพระเอกถามว่าที่ไม่มอบตัวคนมาให้มันหมายความว่ายังไงเสนากรมอาญาก็ไม่หมู่เรียกคนจะมาล้อมแต่พระเอกตะโกนว่าเสนากรมอาญาสงสัยจะสมคบกับคนร้ายเชิญไปที่ว่าการสอบสวนหน่อยจ้าพระเอกบอกว่าคดีที่กรมอาญาไม่กล้าไขตัวเองจะทำแทนคนที่กรมอาญาไม่กล้าจับเดี๋ยวจับเองแล้วซัดไปท้องฮ่องเต้ซะฝั่งจมดินมาขิงโชว์อย่างกงที่มาจิกความคืบหน้าของคดีถึงกับหัวเราะและแนะนำให้เสนากรมอาญารู้จักกับพระเอกจนเสนาเงิบทั้งหมดยอมนั่งลงคุยกันจนได้พระเอกอ่านการวิเคราะห์คดีของกรมอาญาแล้วซักถามรัวๆเสนากรมอาญามันน่าจะเป็นฝีมือของกรมโยธาที่วางระเบิดที่ขนดินปืนมาแน่
แต่พระเอกก็จี้ว่ามันจะง่ายไปไหมโง่ไปเปล่าพระเอกบอกว่ากรมอาญาเป็นแค่ตัวหลอกที่จริงฆาตกรขนวัตถุดิบเข้าเมืองมาต่างหากพูดจบก็สะบัดก้นพาคนกับไฉเว่ยกลับที่ว่าการทันทีตอนนี้เดอะแก๊งที่เหลือกับไฉเว่ยเพิ่งจะปิ๊งเพราะหนึ่งในวัตถุดิบก็คือดินประสิวนี่มันเชื่อมกับคดีภูเขาคดีอสูรขุยพระเอกบอกเลยว่าพวกเผ่าขุยนี่แหละเป็นคนระเบิดวิหารเพื่อปลดปล่อยบางอย่างที่อยู่ใต้ทะเลสาบคนที่ช่วยเผ่าขุยขนของต้องเป็นคนที่เข้านอกออกในได้ง่ายๆหรือก็คือหน่วยองครักษ์จินอูไฉเว่ยบอกว่าเฮ้ยหน่วยนั้นน่ะเพิ่งจะมีหลิวฮั่นเจ้าหน้าที่ประตูเมืองที่ตายไปไงเล่าพระเอกคิดต่อทันทีว่าไอ้คนหัวหน้าที่พระเอกกับไฉเว่ยเคยสอบสวนน่าจะให้หลิวฮั่นขนของให้แล้วจัดการฆ่าปิดปากส่วนตอนนั้นที่วิชามองปราณของไฉเว่ยไม่ได้ผลเพราะมีการใช้อะไรบางอย่างปกปิดแน่พระเอกยื่นป้ายทองให้ลุงหลี่ไปจับตัวไอ้หัวหน้าคนนี้ทันทีก่อนที่กรมอาญาจะรู้ตัวฝั่งกรมอาญาใต้เท้าเฉินแอบเข้าข้างพวกพระเอกตอนที่เสนาอยากรู้คดีเขาหินปูนนะก็แกล้งให้คนไปเอาม้วนคดีแต่ว่าให้ลูกน้องถ่วงเวลาให้พระเอกไปที่บ้านหัวหน้าโจของหลิวฮั่นแต่ที่นี่ไม่มีใครแล้วของมีค่าก็โดนย้ายไปหมดพ่อบ้านปักคอสันบอกหัวหน้าโจพาลูกเมียออกไปตั้งแต่งานบูชาบรรพบุรุษพระเอกให้ไฉเว่ยใช้วิชามองปราณตามหาให้แต่นางก็ไม่เห็นอะไรเลยลุงหลี่ก็กลับมาบอกว่าหัวหน้าโจลาหยุดวันนี้พระเอกอย่างเซ็งบอกเบาะแสขาดตอนไปซะได้ตอนนี้เองคนของกรมอาญาก็ตามมาถึงช้ากว่าพระเอกไป2 ก้าวตกข้ามพระเอกกลับไปบ้านอารองก็ยังไม่กลับมาเลยเหลือซินเหนียนนางเมากับพระเอกที่ดูเซ็งอยู่2 คนบนหลังคาซินเหนียนห่วงว่าคดีนี้อาจไม่ใช่เรื่องที่พระเอกจะแทรกแซงได้แต่พระเอกตบบ่าน้องบอกต้องลองดูดีกว่าตายพระเอกบอกว่าที่จริงรู้ตัวคนร้ายแต่มันหนีไปแล้วเนี่ยซินเหนียนเลยห่วงมากบอกให้พระเอกหนีไปเหอะหนีไปหวินโจซะเลยเพราะที่นั่นห่างไกลจากราชสำนักมีโจรก็เยอะราชสำนักทำอะไรที่นั่นไม่ได้คนที่หนีโทษนะไปที่นั่นกันเพียบอารองรอดกลับบ้านมาพอดีสภาพโดนซ้อมเล่าว่าไปที่คุกคนเคาะยามจะไปช่วยพระเอกพอเห็นหน้าพระเอกก็งงมากโถอารองดีเลยกว่าคนอื่นไปตอนนึงเนาะอารองลุกมาจับหน้าพระเอกบอกไม่เป็นไรก็ดีแล้วฉากนี้มันมีซึ้งวันต่อมาราชเลขาโทษคนเคาะยามหรือท่านเว่ยในท้องพระโรงเรื่องคดีระเบิดจะให้รับผิดชอบให้ได้แต่ว่าฮ่องเต้ปฏิเสธเสนากรมอาญาก็เลยเอาบ้างบอกว่าพระเอกยามเกียรติกรมอาญาแต่ท่านเว่ยส่วนว่ากรมอาญาขัดขวางพระเอกไม่ให้สืบคดีสงสัยสมคบกับโจรป่ะให้ปลดเสนากรมอาญาซะคดีนี้คนเคาะยามจะจัดให้ขุนนางคนอื่นก้าวมาเห็นด้วยกับท่านเว่ยอย่างเพียบจนแทบจะตีกันในท้องพระโรงอยู่แล้วอย่างกงคนของฮ่องเต้ตะโกนบอกให้หยุดเต้ถึงได้พูดว่าพระเอกทำไปเพราะต้องการทำดีล้างโทษกัดกันอยู่นั่นแทนที่จะร่วมมือกันสืบคดีบอกรอบหน้าเต้จะลงโทษทั้งคู่แล้วสั่งห้ามขุนนางขั้น 6ขึ้นไปออกจากเมืองหลวงก่อนจะเลิกประชุมอย่างกงเอาเอกสารเกี่ยวกับคดีที่แอบขัดลอกมาให้ท่านเว่ยเงียบๆตอนเดินกลับท่านเว่ยอมยิ้มจนเยี่ยนเกินกับหนานกงเชียนโหรดูออกท่านเว่ยบอกว่าวันนี้ในท้องพระโรงราบรื่นมากและยื่นเอกสารให้อ่านหนานกงเชียนโหรอ่านอย่างไวแล้วอดชมไม่ได้ว่าพระเอกสืบคดีเก่งเยี่ยนเกินได้เปรียบจริงเลยพระเอกที่มาคุกกับไฉเว่ยกับอาจารย์จางเซินปราชญ์สำนักอุ่นลู่จะมาช่วยกันสอบปากคำในอำเภอคือในอำเภอโกหกเรื่องที่บอกไม่ได้ร่วมมือกับเผ่าขุยแต่ว่าคือไฉเว่ยยังบีบเอาความจริงไม่ได้เลยกะจะให้อาจารย์มาช่วยแต่ว่าที่ในคุกทุกคนเจอว่าในอำเภอคิดไปแล้วเบาะแสขาดตอนอเกนเวรกรรมแท้เนาะใต้เท้าเฉินที่รู้ข่าวก็ยังเซ็งไปอีกคนพระเอกบอกว่ายังไม่รู้ว่านายอำเภอตายเพราะอะไรแต่ใต้เท้าเฉินไม่ผิดหรอกถึงตายในคุกใต้ดินใต้เท้าเฉินก็เหอะ2 คนนี้ผลัดกันขอบคุณเพราะพระเอกก็รู้แล้วว่าเมื่อวานนี้ใต้เท้าเฉินช่วยถ่วงเวลาให้พระเอกออกมาส่งอาจารย์จางแห่งวินลู่อาจารย์จางงองแงทวงรวมบทกวีพระเอกรีบบอกเดี๋ยวแต่งให้แล้วบอกว่าเวลาใช้ยันถามใจเหมือนเผาหนังสืออะไรบางอย่างตลอดเลยทำไมเนี่ยอาจารย์จางก็เลยเอาตำราวิชาเวทมาให้ดูวันนี้มันเป็นของวิเศษเผาหน้าในหนังสือนี้ก็เท่ากับใช้ความสามารถวิชาเวทแต่ละหน้าได้พระเอกเหล่มองแรงบอกว่าเนี่ยต้องไขคดีให้เสร็จก่อนถึงจะแต่งกวีได้อาจารย์จางก็เลยรีบบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำมาให้พระเอกเล่ม1ทันทีนี่พระเอกหลอกไถ่ของคนเขาอีกแล้วค่ะพระเอกกลับไปเอาผลชันสูตรในอำเภอให้ลุงหลี่ดูว่าไม่มีอะไรผิดปกติเหมือนไหลตายไปเฉยๆลุงหลี่บอกเคยได้ยินว่าความสามารถแบบเนี้ยจันทราเทพแห่ง3นิกายทำได้หรือไม่ก็เป็นพ่อมดเอาเด้เรื่องนี้มาครบทุกเผ่าเลยจ้า
ลุงหลี่ปิดประตูบอกพระเอกว่าทางเหนือของจงหยวนเนี่ยนับถือลัทธิเทพพ่อมด15 ปีก่อนแม่ทัพเจิ้นซีแห่งหวินโจวปะทะกับพ่อมดคืนเดียวทหารเดทไป 2,000 คนหลังเข้านอนแม่ทัพเองก็ไม่ตื่นหวินโจวเลยไร้คนปกครองกลายเป็นแดนเถื่อนที่นั่นอาจกลายเป็นที่มั่นของลัทธิพ่อมดไปแล้วด้วยคดีนี้มันยิ่งมายิ่งซับซ้อนนะเนี่ยพระเอกรีบห้ามบอกเดี๋ยวหยุดก่อนลุงขอแค่ทำคดีตรงหน้าก่อนนะแล้วก็ปิ๊งออกจะไปจับหัวหน้าโจที่หวินโจวทันทีซึ่งที่หวินโจวเจเบอร์ 2เดินเข้ามาบอกผู้บัญชาการหวินโจวที่ชื่อหยางชวนหนานว่าหยางกงเข้าเมืองมาแล้วได้เวลาต้องส่งอำนาจให้คนเข้าไปนะแต่หยางชวนหนานชิวๆเจเบอร์ 2ไม่ชอบหยางกงคนที่มาใหม่สุดๆซึ่งหยางกงคนนี้ก็คือคนที่ออกจากสำนักหวินลู่ที่ซินเหนียนเอากลอนพระเอกแต่งไปส่งเขาออกมาจำกันได้ปะทุกคนเจเบอร์ 2เสนอจะไปเก็บให้เอาไหมใจร้อนซะจนหยางชวนหนานบอกอยู่นี่ปราบโจรเพื่อความสงบดีแล้วเธอเรายังต้องทำตามกฎอยู่ดีนะเจเบอร์ 2นี่มีตำแหน่งเป็นถึงแม่ทัพเลยนะจ๊ะพอเดินออกมาก็มีทหารมารายงานว่าพวกโจรมีหัวหน้าคนใหม่โผล่มาเจบอกว่าให้สืบไปก่อนแล้วค่อยไปปราบทีหลังซูคนงามของนิกายสวรรค์ใส่ผ้าปิดครึ่งหน้าเดินมาหาเจแล้วก็ไอแคกเจเบอร์ 2ห่มเสื้อกับยืนยาให้บ่นว่าเบื่ออย่างชวนหนานจิ้งแต่ว่ายังไงก็มีแค่อย่างชวนหนานเท่านั้นที่สนับสนุนให้นางปราบโจรอย่างจริงจังแล้วนางก็ด่าฮ่องเต้รัวท่าทางเจเบอร์ 2เนี่ยจะเกลียดราชสำนักที่สุดจู่ๆ iPhone 18 ของเจก็ดังขึ้นมางานนี้พระเอกเป็นคนเรียกประชุมค่ะพระเอกบอกว่าเมืองหลวงเกิดเรื่องใหญ่จินเหลียนเบอร์ 9หันไปถามเบอร์ 1ก่อนเลยทั้งที่ก็รู้ว่าพระเอกคือคนเคาะยามเบอร์ 1เล่าสถานการณ์ให้ฟังแล้วถามว่าพระเอกมีเบาะแสไหมพระเอกบอกนี่อาจเป็นฝีมือเผาขุยพี่เบอร์ 4บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้แต่พระเอกอธิบายเรื่องดินประสิวพร้อมหัวหน้าโจที่หายไปแล้วเบอร์ 1ก็เลยรีบให้เบอร์ 2ที่อยู่หวินโจตามหาคนให้แต่เจ้ไม่ปลื้มราชสำนักเลยปฏิเสธเสียงแข็งเพราะทุกคนตอนนี้รู้แล้วว่าเบอร์ 1เป็นคนในราชสำนักพระเอกก็เลยทวงที่เจเบอร์ 2ติดค้างตัวเองบอกให้ใช้หนี้ด้วยการตามหาหัวหน้าโจให้หน่อยแล้วให้เบอร์ 1มาติดหนี้ตัวเองแทนทั้ง2คนก็ตกลงโอ้โหพระเอกไม่เสียหายอะไรเลยค่ะฉลาดเวอร์วันต่อมาท่านเว่ยเรียกพระเอกมาพบบอกได้ข่าวความคืบหน้าการสืบคดีของพระเอกแล้วตอนนี้ราชสำนักออกหมายจับหัวหน้าโจแต่คงยากที่จะจับคนได้ตามกำหนดเวลาถามว่าพระเอกจะเอายังไงพระเอกคือยังเว้นระยะห่างกับท่านเว่ยอยู่บอกว่าตัวเองฝากให้เบอร์ 2หาให้ท่านเว่ยยิ้มนิดบอกยังไงก็อาจจะไม่ทันไม่ลองใช้อุปกรณ์เวทดูล่ะในเมื่อปราณของหัวหน้าโจโดนซ่อนจนสำนักโหราศาสตร์หาไม่เจอแปลว่าคนใช้เวทต้องเวลสูงหรือไม่ก็ต้องมีอุปกรณ์เวทที่ปกปิดลมปราณได้แน่ๆท่านเว่ยไอ้แคกแล้วยื่นสัมมโนครัวหัวหน้าโจให้พระเอกดูว่าบ้านเนี้ยเลเวลสูงสุดแค่8เองเท่านั้นเพราะงั้นต้องใช้อุปกรณ์เวทแน่นอนพระเอกอึ้งไปเลยคิดในใจว่าท่านเว่ยแอบช่วยตัวเองมาตลอดแล้วก็น้ำตาร่วงทันทีพระเอกอยากจะอธิบายความห่างเหินของตัวเองแต่ท่านเว่ยก็เข้าใจบอกว่าถ้าเป็นท่านเว่ยก็คงจะกลัวคนที่ออกคำสั่งประหารตัวเองเช่นกันโอ้เขาปรับความเข้าใจกันได้แล้วหนอซึ้งแล้วท่านเว่ยก็นั่งรถม้าเข้าวังแล้วชวนพระเอกไปด้วยนี่พระเอกได้นั่งในรถม้ากับท่านเว่ยเลยค่ะลูกบุญธรรมทั้งสองยังต้องนั่งหน้ารถพระเอกเป็นลูกรักคนใหม่ไปแล้วค่ะท่านเว่ยบอกพระเอกว่าถ้าแก้คดีนี้ไม่ได้ให้พระเอกหลบหนีไปยุทธภพที่ท่านเว่ยเตรียมให้ไว้ตั้งแต่ล่วงหน้านี้ไปเป็นสายลับไปเถอะโหแกท่านเว่ยเขาดีมากแต่ท่านเว่ยก็บอกว่าเส้นทางการเป็นสายลับมันยากลำบากติดต่อญาติก็ไม่ได้ต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในความมืดพระเอกบอกยอมรับได้แต่ยังไงก็อยากสืบคดีนี้ให้ถึงที่สุดท่านเว่ยยิ้มบอกว่าพระเอกนิสัยแบบนี้ท่านเว่ยชื่นชมนะแต่ก็ไม่ชอบเอาซะเลยท่านเว่ยรู้ว่าคนเรามันมี2ด้านคนแบบลุงหลี่จะมีสักกี่คนกันที่ตรงเป็นไม้บรรทัดถ้าคนเคาะยามเป็นแบบลุงหลี่หมดก็คงปราบขุนนางชั่วไม่ได้พระเอกบอกว่าเหตุผลตัวเองเข้าใจแต่บางเรื่องพระเอกเองก็ทนไม่ไหวท่านเว่ยสอนว่าคนเราต้องรู้จักอดทนเพื่อการใหญ่ต้องค่อยๆวางแผนเพื่อเอาชนะไปทีละคนท่านเว่ยสอนพระเอกดีมากพอเข้าวังท่านเว่ยก็ให้พระเอกไปหาองค์หญิงใหญ่บอกองค์หญิงใหญ่สามารถพาพระเอกไปดูม้วนคัมภีร์เกี่ยวกับอุปกรณ์เวทได้แต่วันนี้ในวังมีการซ้อมใหญ่สำหรับงานชุมนุมกวีพอดีค่ะพวกองค์ชายที่มาร่วมงานกำลังแปลกใจอยู่ว่ามังกรวิเศษในทะเลสาบที่มาเล่นด้วยประจำไปไหนแต่มีคนหนึ่งพูดว่าเหมือนมังกรจะโดนรบกวนตั้งแต่วันพิธีไหว้บรรพบุรุษจู่ๆก็ดำน้ำลึกไม่ยอมมาคุยกับเชื้อพระวงศ์เลย
วันนี้นางเอกแต่งตัวมางานซ้อมใหญ่แบบจัดเต็มสุดๆค่ะแล้วก็ท่องกลอนของพระเอกมาแล้วส่วนพระเอกเข้ามาพร้อมกับกงขององค์หญิงใหญ่ตอนนี้พระเอกก็ยังคงไม่รู้ความจริงอยู่ดีคนอื่นเขาแอบเมาส์กันว่าพระเอกเป็นนายบำเรอขององค์หญิงรองกันไม่หยุดพระเอกมาเจอกับกังจือคนสนิทของนางเอกเข้าพระเอกพยายามจะอธิบายว่าเรื่องที่ตัวเองเป็นนายบำเรอขององค์หญิงรองมันไม่ใช่เรื่องจริงนะส่วนกังจือก็พยายามหลบไม่ให้พระเอกรู้ความจริงสุดฤทธิ์น่านกงเชียนโหรกำลังกัดกับเยี่ยนเกอเรื่องที่พระเอกได้รับความโปรดปรานไว้มากจังหวะนี้พระเอกโดนขันที4คนยกมาส่งคืนด้วยคำสั่งของนางเอกและกังจือพระเอกยังไม่ทันได้ดูคัมภีร์เลยค่ะน่านกงเชียนโหรหลอกด่าพระเอกไป1กลุ่มบอกว่าใช่ว่าทุกคนจะรักแกแต่กงขององค์หญิงใหญ่ก็มาตามพระเอกไปพบองค์หญิงใหญ่อีกรอบพระเอกกับเยี่ยนเกอพร้อมใจกัน acting ขิงกลับน่านกงเชียนโหรชุดใหญ่โอ้ยหาอีกแล้วทุกคนหาไม่เลิกนางเอกกำลังลำบากเพราะว่าได้โจทย์ข้อที่พระเอกไม่ได้แต่งไว้มาให้แต่พระเอกมาถึงก็ก้าวมาไล่กลอนตอบให้แทนความหมายดีจนทั้งกรรมการกับองค์หญิงใหญ่ชมตอนนี้เองพระเอกก็หันไปบอกว่าพักดีแต่กับนางเอกแต่เรียกเป็นองค์หญิงใหญ่แล้วก็เรียกองค์หญิงใหญ่เป็นองค์หญิงรองบอกจะไม่ขอติดตามนางเอกคือมุดหน้าลงไปใต้โต๊ะแล้วพระเอกไล่อยู่นานจนทุกคนต้องพยายามบอกว่าแกเข้าใจผิดแล้วจนในที่สุดพระเอกรู้ความจริงแล้วก็ทำตาโตใส่นางเอกเลยค่ะนางเอกจะทำอะไรได้นอกจากแกล้งเป็นลมพระเอกหันไปสบตาองค์หญิงใหญ่แล้วก็แกล้งเป็นลมตามไปอีกคนด้วยความหน้าแตกศีลเสมอกันเกินฉันจะสงสารใครก่อนดีเนี่ยเสร็จแล้วพระเอกก็ยกน้ำชาขอโทษองค์หญิงใหญ่รัวๆบอกว่าตัวเองไม่รู้จริงๆส่วนนางเอกไปแอบดูอยู่ห่างๆองค์หญิงใหญ่ก็เอ่ยปากชวนให้พระเอกไปเดินเล่นกันทันเว่ยกำลังเดินมากับไทจือโดยมีเต้เป็นโนมินีฝั่งไทจือกำกับการเดินทุบตาไทจือคือเหงื่อแตกไปหมดแล้วเพราะว่าเต้พูดจาเป็นนายแดกดันทันเว่ยไม่หยุดเลยมีการบอกว่าของบางอย่างทำให้กำจัดจะเป็นภัยในภายหลังด้วยโอ้ยแต่ทันเว่ยคือแบบนิ่งมากเต้ถามเรื่องคดีขึ้นมาว่าไปถึงไหนแล้วทันเว่ยก็ตอบว่าพระเอกพอจะมีฝีมือคดีคืบหน้าไปเยอะการตายของนายอำเภอถ้าไม่ใช่จันทรเทพก็เป็นพ่อมดคราวนี้เต้กับไทจือมองหน้าทันเว่ยพร้อมกันด้านองค์หญิงใหญ่ก็ถามเรื่องคดีพระเอกรายงานตามตรงแต่องค์หญิงใหญ่ถามเรื่องเสาหินใต้ทะเลสาบพระเอกบอกว่าเรื่องนี้ทันเว่ยไม่ให้สืบต่อและยังมีช่องโหว่อีกว่าทำไมเผ่าขุยต้องระเบิดวิหารให้ได้องค์หญิงใหญ่ตอบกลับว่าที่นั่นมันผนึกของบางอย่างจริงแต่มีแต่ฮ่องเต้เท่านั้นที่รู้ที่ท่านเว่ยไม่ให้สืบต่อก็เพราะอยากปกป้องนางเอกพระเอกอึ้งว่าเรื่องนี้องค์หญิงใหญ่ก็รู้แล้วก็พูดเรื่องอุปกรณ์เวทที่หัวหน้าโจใช้บอกคาดว่าเบื้องหลังพวกนี้น่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่จังหวะนี้น้องมังกรวิเศษก็โผล่ขึ้นจากน้ำมาโอ้โหน่ารักมากตาโตสีฟ้ากลมดิ๊กองค์หญิงใหญ่คิดไปคิดมาก็ตบโต๊ะถามว่าพระเอกกล้าสงสัยเจิ้นเปยอ๋องหรอซึ่งทันเว่ยก็กำลังพูดถึงเจิ้นเปยอ๋องกับฮ่องเต้เช่นกันบอกว่าเจิ้นเปยอ๋องไม่ได้เข้าเมืองหลวงหลายปีแล้วทันเว่ยถามว่าเต้คิดจะเรียกคนนี้กลับมาบ้างไหมถึงตอนนี้เต้ก็เล่นหมากรุกแพ้ทันเว่ยเหมือนที่ผ่านมาคือไม่เคยเล่นชนะเลยเต้เรียกให้ไทจือมาเล่นแทนไปเพื่อฝึกจิตใจพระเอกคำนับองค์หญิงใหญ่ว่าเปล่าเลยตัวเองไม่รู้เรื่องเส้นสายกลในของราชสำนักองค์หญิงใหญ่ยิ้มบอกว่าพระเอกเก่งมากอย่างที่ท่านเว่ยเคยพูดแล้วถามว่ายินดีทำงานให้นางไหมพระเอกอึกอักว่าตอนนี้ทำงานให้นางเอกแล้วถึงจะโดนหลอกก็เหอะถ้าเป็นบ่าวสองนายเกรงว่าจะไม่ดีกับชื่อเสียงองค์หญิงใหญ่แต่ชีไม่กลัวพระเอกก็เลยจำยอมรับป้ายคำสั่งจากองค์หญิงใหญ่มารับปากว่าจะรับใช้จนกว่าชีวิตจะหาไม่องค์หญิงใหญ่ยิ้มแล้วพาพระเอกไปดูคัมภีร์อุปกรณ์เวทเจ้ามังกรน้อยแอบจับตามองอยู่ตลอดองค์หญิงใหญ่เรียกพระเอกมาดูว่ามีอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สามารถปิดบังปราณได้นั่นคือมุกใบโพอ้าวนี่มันอันที่พระเอกเคยเล่นเกมให้ใครบางคนไปตอนที่พระเอกได้ iPhone 18 มาอะแล้วพระเอกยังได้ค่าตอบแทนมาตั้ง600ตำลึงพระเอกจำได้ว่าจินเหลียนบอกคนที่เอาไปเป็นสตรีองค์หญิงใหญ่พูดต่อว่าแต่มันอาจเป็นของสิ่งอื่นที่ไม่มีบันทึกไว้ที่นี่ก็เป็นได้เล่าว่าปีก่อนท่านหญิงผิงหยางลูกสาววี่อ๋องหนีออกจากบ้านไปสำนักโหราศาสตร์ใช้วิชามองปราณก็หาไม่เจอไม่รู้ว่านางใช้อุปกรณ์เวทอะไรให้พระเอกไปถามจากนางเอกที่สนิทกับผิงหยางดูพระเอกทำหน้าเหนื่อยใจทันที
นางเอกกำลังสะเทือนใจหนักเรื่องเสียที่ปรึกษาอย่างพระเอกไปพวกนางกำนันปลอบใจใหญ่ว่านางเอกน่ารักนิสัยดีแต่ไม่มีใครพูดเรื่อง IQ สักคนทำเอานางเอกแงหนักมากแล้วก็ฮึบว่านางเป็นถึงองค์หญิงอันดับหนึ่งที่เต้โปรดปรานถึงนางไม่ฉลาดนางหาคนเก่งมาเป็นที่ปรึกษาก็ได้คนแบบพระเอกยกให้องค์หญิงใหญ่ไปละกันเสียใจแป๊บเดียวก็กลับมาเข้มแข็งเก่งมากนะนางเอกประกาศว่าจะไม่ขอเจอพระเอกร่วมโลกกันอีกแต่พระเอกก็มาขอเข้าเฝ้าจ้าบอกจะยอมเป็นฝ่ายลงให้นางเอกก่อนไหนใครทำนางเอกโกรธจะไปจัดการให้นางเอกจะยอมแล้วเพราะถือว่านางก็หลอกพระเอกเช่นกันแต่กังจือสาวใช้บอกไม่ได้นะเดี๋ยวพระเอกจะเหลิงพระเอกเลยเจอให้ยืนรออยู่อย่างนานกลางแดดพระเอกคิดไปคิดมาก็แกล้งเป็นลมแดดซะเลยให้ขันทีมาบอกว่านี่คือการแสดงความจริงใจแต่พอดีอาการที่วันก่อนตีกับของเงินจูกำเริบแหมกะล่อนนางเอกซื้อแต่กังจือขัดอีกแล้วจนตกลงใครเป็นองค์หญิงกันแน่สุดท้ายนางเอกใช้อำนาจองค์หญิงเชิญพระเอกเข้ามาสักทีจริงๆนางเอกใจดีน่ารักแต่โดนทั้งแม่กดดันโดนนางกำนันเป่าหูผิดๆหลายครั้งแล้วเนี่ยเต้หันไปอ่านบทกวีของนางเอกที่กงเอามาส่งทันเวยเลยส่งสิ่งให้ไทจือวางหมักตำแหน่งอื่นตอนเต้ไม่เห็นบทกวีนางเอกโดดเด่นจนเต้หัวเราะอารมณ์ดีขันทีมารายงานว่ามังกรน้อยที่ไม่โผล่มาหลายวันยอมโผล่มาแล้วแต่เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีองค์ชายไปเล่นขี่หลังก็โดนสะบัดร่วงหมดทั้งที่ปกติเชื่องมากเต้กับไทจือเลยตามไปดูส่วนทันเวยหันไปถามขันทีว่าพระเอกอยู่แถวทะเลสาบไหมขันทีก็บอกว่าพระเอกอยู่จริงๆด้วยเต้มาถามมังกรน้อยว่าเป็นอีหยังละวันเนี่ยรูปหัวถามว่าหรือจะเหงาขันทีอวยเลยว่าสงสัยมังกรน้อยจะคิดถึงห้องเต้ละมั้งเพราะเต้ไม่ได้มาเล่นด้วยนานแล้วนี่นาพระเอกแกล้งทำเป็นฟื้นหลังได้รับการปฐมพยาบาลแล้วรีบบอกว่าที่ไปหาองค์หญิงใหญ่เพราะเรื่องคดีนี่ก็กลับมารับผิดกับนางเอกแล้วไงง้อนางเอกสุดๆบอกว่าตัวเองปฏิเสธองค์หญิงใหญ่ไปแล้วแต่ดันทำป้ายคำสั่งองค์หญิงใหญ่ตกนางเอกปรี๊ดพระเอกรีบแล่นมาบอกว่าเขาโดนบังคับดราม่าว่าเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดาไร้อำนาจล่วงเกินใครไม่ได้ทั้งนั้น18ตอนก็เข้าคุกไปแล้ว3รอบทำตาปริบๆขอคะแนนสงสารบอกต่อให้เป็นขันทีตัวเองก็ไม่มีปัญญาปฏิเสธหรอกนางเอกจริงๆใจอ่อนอยู่แล้วยอมให้อภัยพระเอกบอกไม่ต้องมาพูดหลอกนางเอกยอมขอโทษว่านางก็หลอกพระเอกก่อนเองแล้วบอกทุกเรื่องที่นางโกหกเนี่ยเป็นคนจริงใจมากส่วนเรื่องที่พระเอกต้องไปรับใช้องค์หญิงใหญ่นางก็จะพยายามไม่ให้พระเอกต้องลำบากใจเกือบจะซึ้งแต่พระเอกเต้นท่าหัวใจยื่นมินิฮาร์ทให้บอกขอซื้อพื้นที่เพื่อแสดงความภักดีขอรับอ้อยตลกพระเอกมากนางเอกด่าว่าบ้าแล้วก็ไล่กลับแต่พระเอกทำเป็นยืดยาดจนนางเอกรู้ทันบอกมีอะไรก็พูดมาพระเอกก็เลยหันมาถามเรื่องผิงหยางทันทีพระเอกบอกว่าผิงหยางอาจเกี่ยวกับคดีซางปั๋วให้นางเอกบอกเรื่องที่รู้นางเอกสายตาเศร้าห้ามพระเอกเล่าคนอื่นแล้วก็บอกว่าผิงหยางเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของนางที่โตมาด้วยกันเข้าใจกันมากที่สุดเล่นซนปีนต้นไม้โดนดุมาด้วยกันนิสัยคล้ายกันก็เลยสนิทกันมากแต่ผิงหยางกล้าหาญกว่านางเยอะและหนีกันแต่งงานเพราะได้เจอคนรักคนนี้เป็นนักบวชพเนจรชื่อเหิงหุยนางเอกกับผิงหยางไปช่วยเด็กกำพร้าบ่อยๆเลยได้เจอกันนี่มันพี่คนที่ได้แขนใต้น้ำไปนี่นาเหิงหุยสอนเรื่องโลกภายนอกต่างๆมามากมายให้ผิงหยางนางเอกเองก็อิจฉามากที่เหิงหุยได้ไปเห็นโลกกว้างทั้ง3ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆและผิงหยางกับเหิงหุยก็ค่อยๆรักกันตอนนี้แต่พอเต้พระราชทานงานแต่งให้ผิงหยางก็หนีไปกับเหิงหุยโดยมาลานางเอกแค่คนเดียวบอกว่านางจะท่องไปทั่วล่าให้นางเอกเก็บความลับแล้วนางจะส่งจดหมายกลับมาและสักวันก็จะกลับมาหานางเอกแน่นอนเหิงหุยเป็นพระเหมือนไต้ซือเบอร์6แถมยังชื่อขึ้นต้นเหิงเหมือนกันอีกนี่อาจจะเป็นสิทธิ์น้องที่หายไปของไต้ซือนะเนี่ยนางเอกเล่าว่าจากนั้นก็เกิดผลกระทบมากมายจนวี่อ๋องต้องถอนตัวไปจากราชสำนักวี่อ๋องโกรธลูกสาวผิงหยางมากก็จริงแต่ที่ตายเพราะโดนศัตรูทางการเมืองโจมตีจนโมโหตายตอนนี้จนวี่อ๋องก็เหลือแค่แม่ผิงหยางที่ป่วยอยู่คนเดียวพระเอกปลอบว่าไม่ใช่ความผิดนางเอกหรอกนางเอกฮึบบอกเรื่องสำคัญคือหาร่องรอยผิงหยางแต่ว่าหลังจากไปผิงหยางไม่เคยกลับมาเลยขนาดพ่อตายก็ตามนางเอกห่วงว่าหรือเหิงหุยไม่ใช่คนดีหรือทั้งคู่จะมีอันตรายที่จริงนางเอกรู้เส้นทางการเดินทางของผิงหยางแต่พอส่งคนแอบตามไปก็เหมือนผิงหยางหายตัวไปเฉยๆนางเอกส่งคนไปตามหาสิทธิพี่เหิงหุยก็ไม่เจอพระเอกใส่ตาเข้มเลยถามว่าสิทธิพี่ใช่เหิงหยวนไหมนางเอกก็บอกใช่แหมซื้อหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้พ
ระเอกจับมือนางเอกบอกว่าข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์และช่วยได้มากใส่ตาสุดจริงใจนางเอกอึ้งไปนิดพระเอกถึงเพิ่งรู้ตัวว่าจับมือสาวอยู่เต้ขี่เจ้ามังกรน้อยได้แต่จู่ๆมันก็เกรี้ยวกราดสะบัดเต้ตกลงมาแต่เต้มีวรยุทธ์ไงลงมาได้แบบหล่อๆองครักษ์เลยพุ่งไปประกบมังกรแต่เต้สั่งห้ามทำร้ายน้องสัตว์เหล่าองครักษ์ร่วงแล้วพุ่งไปเกาะบนหลังคาเต้บอกไทจือที่วิ่งมากับทันเว่ยว่ามังกรน้อยคิดหนีมังกรน้อยบินออกไปแล้วเต้ก็เลยให้ตามทันทีน้องก็คือบินมาถึงพระเอกกับนางเอกจังหวะนี้พวกองครักษ์ปาแก๊สน้ำตาเข้าใส่พระเอกก็เลยควักiPhone 18ออกมากางอาคมกันจากนั้นก็ฟาดวิชาดาบเดียวตัดฟ้าดินใส่น้องมังกรที่พุ่งเข้าหาบอกนางเอกว่าไม่ต้องห่วงมีพระเอกอยู่แหมหล่อพระเอกสังเกตเห็นว่าน้องกำลังกลัวในสายตาน้องพระเอกมีออร่าปิ๊งปิ๊งสีฟ้าเต้ตามมาทันตะโกนว่าอย่าให้น้องโกรธตอนนี้เองน้องเดินมาดมพระเอกใกล้ๆแบบอยากให้เพชรอยากให้ลูบหัวจ้าพระเอกค่อยๆยื่นนิ้วไปแตะจังหวะที่แตะก็มีไอสีม่วงพุ่งมาแวบหนึ่งน้องเหมือนยอมรับพระเอกหน้าตาสุดเคลิ้มพวกองครักษ์ปาอาวุธใส่จนน้องโกรธสะบัดปีกที่หลังพระเอกแต่พระเอกก็รีบหันไปปลอบน้องว่าไม่ต้องกลัวนะจนน้องค่อยๆสงบลงแล้วก็หลับเฉยทันเว่ยหลับตาด้วยสีหน้าอ่อนอกอ่อนใจมากนางเอกรีบวิ่งไปกอดเต้ปลอบลูกสาวว่าไม่เป็นไรพระเอกยังจะมีอารมณ์ไปถามพวกองครักษ์ว่าน้องกินเก่งไหมแล้วค่อยหันมาคำนับเต้ถามชื่อแซ่พระเอกตอบปุ๊บเต้ก็ใส่ตาเปลี่ยนเลยว่าอ๋อคนเคาะยามนี่เองทันเว่ยมาย้ำว่านี่คือคนที่ไขคดีภาษีนางเอกรีบขอรางวัลให้พระเอกเลยซึ่งเต้ก็มอบเป็นทองคำกับผ้าไหมทันเว่ยส่งซิกใส่หัวให้พระเอกนิ่งไว้นางเอกรีบขอเปลี่ยนเป็นยกโทษตายให้พระเอกแต่ฮ่องเต้ก็บอกว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำเต้เดินมามองที่น้องมังกรแล้วพูดนิ่งๆว่าเดรัจฉานอ้อยด่าน้องหรือว่าด่าใครคะเต้ยังคงเดินด่าน้องมังกรไม่เลิกบ่นว่าไม่รู้ทำไมเกิดคลั่งแล้วเกิดสงบได้เองท่านเว่ยบอกว่าปกติคลั่งต้องมีสาเหตุนะแต่ที่สงบได้อาจจะเพราะได้ระบายอารมณ์หรือไม่ก็กลัวทำร้ายนางเอกนั่นแหละเต้จับผิดว่าท่านเว่ยให้ความสำคัญพระเอกมากสิท่านเว่ยกลับบอกว่าพระเอกมีความสามารถทำงานรับใช้ราชสำนักได้เต้นิ่งไปแล้วสั่งให้เพิ่มกำลังในเมืองหลวงห้ามเข้าออกในยามวิกาลจากนั้นก็บอกท่านเว่ยว่าให้เจิ้นเปยอ่องกลับมาเมืองหลวงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าพระเอกกลับมาที่ออฟฟิศทันเว่ยบอกติดต่อไต้ซือไม่ได้เลยเบอร์4กับจินเหลียนก็ติดต่อไต้ซือไม่ได้เช่นกันไต้ซือหายตัวไปหลังคดีซางปัวระเบิดสงสัยจะมีเอี่ยวจากนั้นก็วิเคราะห์ว่าเหิงหุยสิทธิ์น้องไต้ซือเบอร์6น่าจะใช้อุปกรณ์เวทจากหอชิงหลงเลยอยากไปสืบที่นั่นดูทันเว่ยบอกว่ามันไกลจ้าแล้วก็เป็นสถานที่ของนิกายสวรรค์เขาแล้วทันเว่ยก็ให้หนานกงเชียนโหรเป็นคนไปพระเอกจิบชาส่งสายตากวนตีนแบบขิงๆให้หนานกงเชียนโหรว่ารบกวนด้วยนะพระเอกก็คือไม่เคยแผ่วแล้วพระเอกก็หันมาบอกทันเว่ยว่าตัวเองนัดพบกับจินเหลียนแล้วพระเอกกลับมาบ้านเล่าให้อารองกับซินเหนียนฟังว่าวันนี้ตัวเองโดนสดไปตามสถานการณ์เกือบจะไม่รอดพอโดนถามว่าจะเลือกนายคนไหนพระเอกก็บอกว่านางเอกจิตใจดีมีคุณธรรมและใส่ซื่อถึงจะไม่ค่อยฉลาดก็เหอะแต่กับพระเอกก็ดีมากจนอารองแซวว่าปิ๊งนางเอกหรอซินเหนียนถามถึงองค์หญิงใหญ่พระเอกก็บอกฉลาดล้ำลึกเดาทางไม่ออกถ้าติดตามองค์หญิงใหญ่พวกเราคงจะได้ดีแน่อารองเอาอีกแล้วค่ะปากจะให้พระเอกแนะนำตัวเองให้องค์หญิงใหญ่จะได้ไม่ต้องมี2นายจนพระเอกกับซินเหนียนมองบนตกค่ำจินเหลียนมาหาพระเอกตามนัดพร้อมพี่เบอร์4พระเอกยังจะโกหกว่าตัวเองเป็นพี่ชายของเบอร์3เจ้าเบอร์3ก็คือซินเหนียนโอ้ยจินเหลียนมิดตึบพระเอกเห็นพี่เบอร์4กด iPhone 18เหมือนมือถือก็เหวอว่าเอ้าไม่ต้องมุดเข้าข้างในไปเรียกคนหรอจนพี่เบอร์4จับได้ว่าแกนี่แหละเบอร์3จินเหลียนรีบบอกว่าอ๋อมันใช้แบบนี้ได้แต่แรกแต่ก่อนนี้บาดเจ็บเลยปิดฟีเจอร์นี้ไปชั่วคราวพี่เบอร์4โชว์ว่ามันส่งข้อความได้ด้วยนะแล้วก็ส่งไปกวนเจ๊เบอร์2ให้ดูต่อหน้าพระเอกถึงกับอุบอิบแหมแต่ละฟีเจอร์ที่มันมือถือชัดๆนะทุกคนจินเหลียนบอกว่าหาไต้ซือมาหลายวันแล้วก็หาไม่เจอ GPS ไต้ซือก็โดนปิดกั้นสงสัยโดนเทิร์นออฟแชร์โลเคชั่นแล้วพระเอกเล่าเรื่องที่สิทธิ์น้องไต้ซือหนีไปกับผิงหยางพร้อมอุปกรณ์เวทและสังหรณ์ว่าอุปกรณ์เวทอันนี้น่าจะไปอยู่กับหัวหน้าโจวไต้ซือจะเกี่ยวข้องกับคดีซางปัวไหมก็ยังตอบไม่ได้ต้องหาตัวไต้ซือให้เจอก่อนพระเอกบอกว่าพอจะมีสถานที่ที่คาดเดาได้เราไปลองเสี่ยงโชคดูกันว่าแล้วทั้งหมดก็ไปที่จวนของผิงหยวนเปาะด้วยกันไปย่องดูบนหลังคาเขาเลยได้เห็นว่าลูกชายผิงหยวนเปาะทำเรื่องค้ามนุษย์ต่อแทนพ่อตอนนี้กำลังกบดานไม่ให้คนเคาะยามจับได้แต่ว่าใช้ชีวิตหรูหราบ่าเห่า3คนนี้เมากันอยู่บนหลังคา
พระเอกโดนกล่องกระบี่เบอร์ 4กระแทกหัวหลายรอบเลยบอกเดี๋ยวเก็บให้เจอปฏิเสธค่ะจินเหลียนบอกแหมพี่เขาแบกมา10 ปีแล้วเบอร์ 4บอกว่า10 ปีนี้กระบี่ไม่เคยออกจากฝักไม่เคยออกจากกล่องนี่รอจะรับกระบี่มาไฟกับเบอร์ 2นะเนี่ยพระเอกพูดจาส่ง2ประโยคเป็นกวีจนพี่เบอร์ 4ชอบมากถามว่ากวีครึ่งหลังนี้คืออะไรแต่ว่าพระเอกจำได้แค่ครึ่งแรกอีกแล้วแกระหว่างตีกันจินเหลียนรีบห้ามเพราะมีคนมาซึ่งคนที่มาก็คือเหิงหุยสิทธิ์น้องไต้ซือมาสภาพผีดิบยื่นมือออกมาทำร้ายยามหน้าประตูจากนั้นก็เข้ามาซัดยามข้างในลูกชายผิงยวนปอออกมาปุ๊บก็อึ้งมากว่าเฮ้ยมันฆ่าเหิงหุยตายไปแล้วนี่เหิงหุยหัวเราะว่าปีนจากนรกมาเก็บแกแล้วก็ลงมือทันทีเหิงหุยดูดพลังจากลูกผิงยวนปอแล้วสังหารจนศพแห้งกลายเป็นขี้เถ้าปลิดปลิวพระเอกเห็นแล้วก็รู้เลยว่ามือเหิงหุยคือสิ่งที่โดนสะกดอยู่ใต้ทะเลสาบสร้างปัวเหิงหุยหันมาเห็นทั้ง3หนุ่มจินเหลียนเลยเข้าไปสู้คนแรกแต่ว่าสู้ฝ่ามือมันไม่ได้พี่ชูเบอร์ 4ควักดาบออกมาสู้ก็ยังโดนตบร่วงพระเอกใช้วิชาดาบเดียวตัดฟ้าดินก็โดนดีดกลับมาเอาแล้วมีของที่ดาบเดียวตัดไม่ได้พระเอกเลยบอกตะโกนให้ทุกคนหนีพระเอกหนีไปได้เพราะมีคนซัดอาวุธลับขวางวิชาเหิงหุยพระเอกวิ่งสับใช้ไอฟงถามว่าเฮียหนีรอดได้ไหมในขณะที่พี่ชูใช้วิชาเหาะแบบหล่อๆส่วนจินเหลียนดำดินพระเอกโดนจี้เลยว่าอ่ะแกมีไอฟงได้ยังไงระหว่างวิ่งพระเอกเจอคนเคาะยามพระเอกรีบแสดงตัวแล้วบอกว่าโจรผิงหยวนป่อโดนฆ่าล้างบางแต่ว่าโจรอันตรายมากให้ระวังตัวด้วยคนเคาะยามไปดูที่เกิดเหตุนำโดยของทองเจียงทุกคนได้เห็นว่าศพแห้งตายโดนดูดเลือดหมดเลยส่วนลูกชายผิงยวนปอกกลายเป็นขี้เถ้าของทองเจียงดูออกว่ามีคนอื่นที่มาที่นี่พอรู้ว่าพระเอกเป็นคนแจ้งเบาะแสก็ตาโตท่านเว่ยดูรูปวาดเหิงหุยอยู่ตอนที่พระเอกกำลังรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆบอกว่าฆาตกรเก่งมากอย่างต่ำต้องเลเวล 4พระเอกรับมือไม่ไหวและสงสัยว่าบนตัวมีของที่โดนผนึกไว้ที่ใต้ทะเลสาบสร้างปัวท่านเว่ยยืนรูปให้ดูพระเอกก็คอนเฟิร์มทันทีว่าไม่ผิดตัวเหิงหุยจริงๆหนานกงเซียนโหรรายงานว่าจากที่ไปหอชิงหลงมีอุปกรณ์เวทปกปิดปราณหายไปจริงๆเมื่อปีก่อนเวลานั้นเหิงหุยก็อยู่ที่นั่นจริงพระเอกก็งงว่าอ้าวแล้วของไปอยู่กับหัวหน้าโจได้ยังไงแล้วเหิงหุยกลับมาเมืองหลวงทำไมอีกพระเอกปิ๊งคิดถึงที่เหิงหุยพูดวันนี้บอกจะกลับมาตามฆ่าพวกแกทีละคนแล้วก็เลยรีบบอกท่านเว่ยว่าเหิงหุยกลับมาเพื่อแก้แค้นสงสัยเรื่องผิงหยางจะไม่ใช่การหนีตามกันธรรมดานี่อาจเกี่ยวข้องกับการแย่งชิงในราชสำนักถามว่าการตายของวี่อ๋องใครได้ประโยชน์มากสุดท่านเว่ยอึ้งบอกว่าจริงเรื่องนี้เกิดการย้ายตำแหน่งคุณนางมากมายของทองเจียงเข้ามาหาท่านเว่ยรายงานเรื่องผิงยวนป่อพอดีท่านเว่ยถามถึงองค์กรค้ามนุษย์ที่ให้ไปสืบของทองเจียงก็บอกว่าพวกมันกบดานเงียบท่านเว่ยรู้ทันบอกไอ้คนลูกเอางานพ่อไปทำต่อแล้วสั่งของทองเจียงให้ร่วมแห่ซะพอท่านเว่ยไปแล้วของทองเจียงบ่นเลยว่าพระเอกแย่งงานนี่นาพระเอกอ้อนทันทีว่าคดีผิงยวนป่อที่ของทองเจียงทำอยู่มันเกี่ยวพันกับคดีสร้างปัวเขาเรามาร่วมใจกันดีกว่าถ้าไขคดีได้ก็เป็นความชอบของทองเจียงนี่นาของทองเจียงเรียกพระเอกเป็นพี่น้องบอกมีอะไรให้ช่วยก็รีบบอกเด้อได้ผลประโยชน์ตลอดไม่เคยพลาดสักดอกพระเอกอะวันต่อมานางเอกออกจากวังมาจวนวี่ออกมาหาอาสะใภ้ที่นี่นางเอกได้เห็นต้นทับทิมที่เคยมาเก็บกับผิงหยางนางเอกสายตาเศร้าสุดๆอาสะใภ้คิดถึงลูกสาวมากขอร้องให้นางเอกบอกผิงหยางให้กลับบ้านบ้างนางเอกจะร้องไห้แล้วโกหกอาสะใภ้ว่านางได้จดหมายมาว่าผิงหยางสบายดีแต่ว่ากลัวโดนลงโทษก็เลยไม่กลับมาโหคนดีมากอย่างน้อยแม่ก็ยังดีใจที่ลูกปลอดภัยดีฉันถึงกับน้ำตาร่วงเลยทุกคนฮองเต้โมโหท่านเว่ยมากเรื่องคดีผิงหยวนป๋อปาดีกาใส่เท้าท่านเว่ยบอกให้เวลาแค่3 วันเท่านั้นท่านเว่ยรีบบอกว่าการฝึกเหมือนขาเต้ต้องสงบจิตใจนะส่วนเสนากรมอาญาก็ซ้ำเติมท่านเว่ยอย่างไวบอกปล่อยคนร้ายหนีไป2 คดีติดแล้วเต้หันไปถามใต้เท้าเฉินแห่งจิงเจ้าใต้เท้าเฉินก็เข้าข้างคนเคาะยามอีกตามเคยบอกให้ลองฟังท่านเว่ยดูก่อนเต้เงียบท่านเว่ยก็เลยตอบว่า2 คดีนี้ที่จริงเป็นเรื่องเดียวกันและก็รู้แล้วว่าใครสังหารผิงหยวนป๋อเสนาจางกรมกลาโหมมองหน้าทันทีท่านเว่ยพูดต่อว่าเรื่องนี้ยังเกี่ยวกับการหายตัวไปของท่านหญิงผิงหยางและอาจเป็นการบงการของพวกขุนนางเพื่อโจมตีวี่อ๋องเอาละเว้ยพอเต้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นท่านเว่ยเลยขอให้ขุนนางที่เหลือออกไปก่อนไหนดูสิมีคนร้อนตัวปะเนี่ยแป๊บเดียวพอท่านเว่ยออกมาเสนาจางก็รีบมาถามเลยว่าฝีมือปีศาจตัวไหนก่อนท่านเว่ยตบมือเบาๆบอกว่าไว้ไขคดีได้จะต้องเปิดเผยอย่างแน่นอนตอนเดินออกมาท่านเว่ยอมยิ้มแล้วหนึ่ง
เสนาจางกลับบ้านมาก็รีบสั่งให้ลูกเมียเก็บข้าวของจะหนีทันทีนี่ไงมันมีคนร้อนตัวจริงด้วยแต่พอถึงหน้าประตูเมืองกลับออกไปไม่ได้เพราะคนเคาะยามไม่ให้ผ่านพระเอกได้มานั่งชิลๆที่ออฟฟิศท่านเว่ยอีกแล้วท่านเว่ยรินชาให้เองเลยค่ะแล้วตอนนี้ก็มีของเงินเข้ามาบอกว่าเสนาจางคิดหนีจริงด้วยพระเอกรีบลุกขึ้นอวยว่าปลาติดเบ็ดแผนท่านเว่ยคือเจ๋งสุดท่านเว่ยบอกว่าเป็นเพราะพระเอกที่คิดว่าเป็นฝีมือพวกขุนนางหรอกนะพระเอกยังสงสัยว่าตัวการเบื้องหลังคดีซางปั๋วทำไปเพื่อช่วยเหิงหุ้ยแก้แค้นหรือไงท่านเว่ยบอกไม่หรอกพระเอกบอกนั่นสิแล้วก็บอกตัวเองวิแคะว่าตัวการน่าจะอยากก่อกบฏตอนแรกพระเอกคิดว่าจะเป็นหัวหน้าหวนหลวงในราชวงศ์ก่อนแต่ว่าพอเหิงหุ้ยโผล่มาก็เลยรู้แล้วว่าเดาผิดตอนนี้พระเอกงงไปหมดแล้วว่าเป้าหมายการปล่อยของใต้ทะเลสาบคืออะไรท่านเว่ยบอกว่าก็ไม่ต้องคิดรอจับเหิงหุ้ยแล้วไต่สวนแล้วค่อยดูว่าได้อะไรบ้างเหิงหุ้ยไปลงมืออีกแล้วที่จวนเสนาจางแต่จู่ๆก็ถูกวาร์ปไปสถานที่อื่นที่มีกลีบดอกไม้โปรยปลายเพราะนักเวทหยางอย่างเชียนห้วนแห่งสำนักโหราศาสตร์วังค่ายกลไว้คนนี้เป็นปรมาจารย์ค่ายกลขั้น4แต่บุคลิกเอาหาอีกแล้วทุกคนใส่ชุดขาวถือพัดลายดอกเหิงหุ้ยลงมือทันทีบอกแค่ขั้น4ก็จะกล้าขวางเหรอนักเวทหยางปรี๊ดหันไปชี้พัดว่าพวกแกก็ยืนดูเฉยๆหรือไงจุดที่นักเวทหยางชี้พัดไปเย็นเกอหนันกงเซียนโหรของทองเจียง3คนก็ปรากฏตัวขึ้นมาเย็นเกอคือแบบเรียกหอกมาไว้ในมือแบบยังหล่อ3ของทองกับ1นักเวทอย่างรวมกันสู้กับเหิงหุ้ยแต่เหิงหุ้ยไม่ธรรมดามีฝ่ามือมารเลยซัดทุกคนซะจนบาดเจ็บกันหมดคือแบบโดนหอกเยี่ยนเกิดแทงแล้วยังไม่เป็นไรเลยค่ะเรียกอุกกาบาตมาถล่มได้บ้าบอแท้นักเวทอย่างซัดไป3ครั้งจุกๆจนเหิงหุ้ยหนีไปนักเวทอย่างดูออกว่าแขนข้างนั้นไม่ใช่ของเหิงหุ้ยแต่พี่เขาหันหลังคุยกับทุกคนตลอดไม่เคยหันหน้ามาเลยอีอย่างก่อนนักเวทอย่างบอกว่าเรียนแบบหัวหน้าโหนหลวงกับท่านเว่ยที่ยืนหันหลังมองพวกเราตลอดไงทั้ง3มองบนแล้วปรึกษากันเองว่าฝ่ามือมารคือของใต้ทะเลสาบซางปัวแน่ขอแค่จับมันได้จะรู้ว่าท่านหญิงผิงหยางอยู่ที่ไหนนักเวทอย่างว่าปกติคนเคาะยามไม่ได้ไขคดีเก่งแบบนี้เย็นเกอบอกว่าหัวหน้าคนทำคดีนี้คือของทองแดงคนหนึ่งชื่อสุยชีอันซึ่งนักเวทอย่างต้องเคยได้ยินชื่อแน่นอนนักเวทอย่างได้ยินว่าเป็นนักหลอมธาตุไงก็กำพัดแน่นว่าช่างเป็นคู่ปรับที่รับมือยากจน3ของทองปวดกระบาลนักเวทอย่างออกทะเลไม่หยุดก่อนจะเหาะไปก็ยังเสกกลีบดอกไม้โปรยปลายใส่เพื่อนด้วยหนานกงเชียนโหรถึงก็บอกอาการหนักเชิญรับยาช่อง2ดีปะแต่ของทองเจียงบอกว่าไอ้นี่มันเกินเยียวยาแล้วปล่อยไปเหิงหุ้ยลักสังขารบาดเจ็บกลับที่กบดานเป็นถ้ำใต้ดินที่ซ่อนอยู่มีทางเข้าเป็นบ่อน้ำข้างในเหิงหุ้ยเข้ามาบอกไต้ซือว่าโดนแขนมารแหวงกัดไต้ซือปากซีดนั่งสมาธิเตือนให้สิทธิ์น้องกลับตัวแต่เหิงหุ้ยหัวเราะก่อนจะสุดลงนั่งร้องไห้คุยกับไต้ซือว่ากลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเหิงหุ้ยบอกว่าตั้งแต่6ขวบก็ได้ไต้ซือดูแลการกินอยู่และสอนทุกอย่างให้เป็นทั้งพ่อทั้งพี่ชายแต่แล้วก็ลงมือจะสังหารดูดวิญญาณไต้ซือทันทีพระเอกมาออฟฟิศท่านเว่ยเจอ3ผู้ยิ่งใหญ่อาการไม่สู้ดีบาดเจ็บกันคนละไม่น้อยของทองเจียงดามขาหน่านกงเชียนโหรพันหัวส่วนเยี่ยนเกอดามแขนโถพระเอกแอบขำก็เจอทั้ง3ถามว่าหัวเราะอะไรก่อนเมื่อคืนแกหายไปไหนตอนพวกเรารบอยู่กลัวตายก็ว่ามาท่านเว่ยตัดบทบอกว่าเหิงหุ้ยโผล่มาเมื่อคืนและทั้ง3โดนเหิงหุ้ยทำร้ายนี่ยอดฝีมือขั้น4ตั้ง4คนรุมแล้วนะของทองเจียงบอกว่ามันมีแขนมารอยู่ท่านเว่ยบอกว่าไอ้แขนเนี่ยเลเวล1พระเอกถามทันทีว่าแขนนี้เกี่ยวกับแดนสวรรค์ไหมท่านเว่ยชะงักแล้วบอกเรื่องนี้เป็นความลับมากท่านเว่ยเองก็ไม่รู้แต่ฮองเต้สั่งให้ตามล่าเหิงหุ้ยแล้วส่วนพระเอกมีหน้าที่สืบคดีต่อไปเสนาจางตอนนี้ถูกขังอยู่ในจวนแต่ว่าพระเอกใช้วิชามองปราณไปสืบสวนไม่ได้เพราะเป็นขุนนางขั้นต่ำพระเอกแอบเซ็งแต่ท่านเว่ยก็พูดต่อว่าให้พระเอกพานักเวทไปได้แล้วขยิบตาให้ด้วยพระเอกยิ้มกระล่อนขยิบตากลับบอกจะตามไฉเว่ยให้ไปด้วยกันแต่เยี่ยนเกอบอกว่ามีนักเวทเก่งกว่านั้นรอพระเอกมาคืนนึงแล้วพระเอกเดินลงมาเจอนักเวทอย่างเปิดตัวแบบมีดอกไม้โปรยพร้อมไฟสีชมพูพระเอกถ่อมตัวเลยในขณะที่นักเวทอย่างบอกตัวเองคือนักเวทที่โดดเด่นที่สุดในยุคนี้พระเอกจำได้ว่าซ่งชิงเคยบอกว่านักเวทอย่างคือศิษย์พี่ที่
ก่งเรื่องค่ายกลก็รีบแล้วพอจะเดินไปดูหน้านักเวทอย่างก็ซอยเท้าดีตลอดบอกหันหลังให้สรรพสิ่งคือผู้ยิ่งใหญ่จ้ะพระเอกคิดในใจว่าเบียวโคตรแล้ววิ่งวนจะดูหน้าให้ได้แต่สุดท้ายพระเอกก็เหนื่อยยอมแพ้เองแล้วถามว่าตกลงมีปัญหาอะไรกับเขานักเวทอย่างก็เสกหนังสือยาวเฟื้อยเรื่องเหตุการณ์เมื่อวานให้อ่านพร้อมอวยตัวเองชุดใหญ่บอกให้พระเอกเอาความดีความชอบตัวเองไปบอกใต้ล่าพระเอกเซ็งทำหน้านิ่งจนนักเวทอย่างเดินซอยถอยหลังมาเคาะหัวพระเอกบอกไปหาท่านเว่ยมาแล้วแต่ท่านเว่ยบอกพระเอกเป็นผู้นำของคดีนี้การแพร่ความดีความชอบของตัวเองต้องให้พระเอกเห็นชอบพระเอกมองบนบอกเคไว้ปิดคดีแล้วจัดการให้นะแต่ก่อนไปพระเอกก็ร่ายกวีครึ่งบทอวยนักเวทอย่างเป็นของขวัญพบหน้าทัชใจจนนักเวทอย่างตื่นเต้นพระเอกอาศัยจังหวะนี้จะดูหน้าคนแต่เฟลอีกพวกแกไม่ต้องไปสืบคดีหรออ้อยพระเอกมองบนบอกสนใจเพิ่มผลงานด้วยการไปโจรเสนาจังด้วยกันป้าพี่นักเวทอย่างตกลงแล้วใช้อาคมว้าพาพระเอกไปที่นั่นทันทีสะดวกสบายอะไรอย่างนี้กลีบดอกไม้ก็ไม่เคยขาดพอวัดไปถึงปุ๊บก็เจอองครักษ์จวนเสนาจารมาถามเล่นโผล่ไปกลางจวนเขาแต่นักเวทอย่างเล่นส่งทุกคนไปที่อื่นซะเลยคุยกันดีๆมันง่ายกว่าไหมคะเสนาจารโผล่มาถามอีกคนนักเวทอย่างเตรียมจะส่งไปอีกดีนะที่พระเอกห้ามไว้พระเอกเข้ามานั่งคุยกันดีๆนักเวทอย่างบอกพระเอกเข้าเรื่องโลดพระเอกก็จัดเลยพอเดินออกมานักเวทอย่างบอกว่าที่เสนาจารพูดคือโกหกล้วนๆนักเวทอย่างนะเกิดสะดุดธรณีง่ายเงือบก็ยังอุตส่าห์เอาพัดปิดหน้าไว้อีกมีข้อความเข้ามาที่iPhone 18ว่าเจอไต้ซือแล้วพระเอกรีบพาคนมาที่เกิดเหตุก็เจอเหิงหุยสภาพแขนเดียวไต้ซือนั่งอยู่ตรงข้ามไต้ซือบอกว่าพวกพระเอกมาช้าไปก้าวหนึ่งเหิงหุยเพิ่งตายเมื่อกี้เล่าว่าตอนที่เหิงหุยลงมือสังหารตัวเองเหิงหุยเกิดไบโพล่ายั้งมือไว้ทันที่แท้เหิงหุยเหมือนโดนอีกคนเข้าสิงอีกคนที่สิงอยู่ยุใหญ่ว่าถ้าฆ่าไต้ซือได้ก็แก้แค้นได้นะลืมผิงอย่างไปแล้วหรอเหิงหุยสู้กับอีกคนในตัวสุดๆไม่ยอมให้ลงมือกับไต้ซือแล้วก็จัดการฟันแขนมันออกด้วยตัวเองเหิงหุยหงายหลังล้มลงบอกเรื่อง1 ปีก่อนฝากฝั่งสิทธิพี่ให้แก้แค้นต่อให้ส่วนไต้ซือน้ำตาร่วงตัดกลับมาไต้ซือบอกพวกพระเอกว่าที่รออยู่ก็เพื่อบอกเรื่อง1 ปีก่อนว่าเหิงหุยเนี่ยหนีไปกับผิงอย่างจริงๆและใช้อุปกรณ์เวทปกปิดตัวตนและก็ทำสมโนครัวขึ้นใหม่ซึ่งผิงหยางให้ลูกชายของผิงหยวนป๋อช่วยจัดการให้พอผิงหยวนป๋อคนพ่อรู้เรื่องก็เลยสมคบกับเสนาจางส่งผิงหยางออกไปเพื่อโจมตีวี่อ่องทางการเมืองผิงหยางกับเหิงหุยใส่ซื่อตามพวกนี้ไม่ทันแล้วระหว่างทางลูกชายผิงหยวนป๋อก็ทำร้ายเหิงหุยเพราะจะทำไม่ดีไม่ร้ายผิงหยางทั้งคู่สู้จนตัวตายเหิงหุยโดนฆ่าผิงหยางใช้ปิ่นฆ่าตัวตายโอ้โหพระเอกถามเลยว่าลูกชายผิงหยวนป๋อร่วมมือกับใครกันแน่ไต้ซือบอกว่าคนนั้นก็คือจางอี้ลูกชายของเสนาจางอี้เป็นคนเอาหินฟาดเหิงหุยจนขิดผิงหยางเอาปิ่นแทงตัวเองต่อหน้าต่อตาเหิงหุยแล้วพระเอกก็เลยถามตรงประเด็นว่าเหิงหุยตายไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วคนนี้ใครไต้ซือบอกว่ามีคนใช้วิชาลับผนึกจิตเดิมเหิงหุยไว้ในกายหยาบทำให้เหิงหุยกลายเป็นซอมบี้ผีดิบเดินได้ไร้สติซึ่งสิ่งที่ทำให้เหิงหุยยังมีชีวิตอยู่ได้คือการแก้แค้นเท่านั้นแต่ไต้ซือก็ตอบไม่ได้เช่นกันว่าคนที่ลงมือคือใครทำไปทำไมก็ไม่รู้แค่คนนั้นใช้ร่างเหิงหุยต่อกับแขนมารเย็นเกิดพูดทันทีว่านี่คือศพหุ่นเชิดวิชาของพ่อมดนานกงเชียนโหรถามหาหลักฐานไต้ซือบอกว่าให้เอาศพไปชันสูตรแล้วก็ชี้จุดให้ขุดซึ่งในนั้นมีโครงกระดูกของผิงหยางอยู่จริงๆโอ้โหอย่างเศร้าพระเอกเอารายงานมาส่งท่านเว่ยพอนางเอกมาท่านเว่ยก็ให้พระเอกพานางไปที่ห้องชันสูตรศพนางเอกน้ำตาร่วงแต่ก็จำปิ่นของผิงหยางได้ทันทีนางเอกร้องไห้โฮพระเอกพยายามปลอบว่าอาจจะไม่ใช่แต่นางเอกก็หยิบปิ่นบนหัวนางออกมาให้ดูว่านางก็มีเหมือนกันอยู่กันเป็นคู่นางเอกร้องไห้แบบจะเป็นจะตายแล้วพระเอกได้แต่กอดปลอบเราคือร้องตามนางเอกแล้วหนึ่งองค์หญิงใหญ่เองพอได้ยินข่าวก็เครียดเหมือนกันเสียใจอีกคนไม่ต่างกับนางเอกเท่าไหร่ที่ในคุกแม่ผิงหยางมาดูศพแล้วก็แทบเสียสติตะโกนให้ผิงหยางลุกขึ้นมาก่อนจะร้องไห้โฮนางเอกค่อยๆมากอดอาสะใภ้แล้วเดินมาถามพระเอกนิ่งๆว่าใครเป็นคนทำพระเอกขมวดคิ้วบอกคือจางอีและลูกชายผิงหยวนป๋อที่เดทไปแล้วแต่ผิงหยางไม่ได้โดนหมิ่นเกียรติเพราะนางใช้ปิ่นทองจบชีวิตตัวเองก่อนนางเอกเข้าวังมาในชุดขาวไร้เครื่องประดับในมือถือจดหมายเลือดไปหาเต้ในท้องพระโรงซึ่งวันนี้ท่านเว่ยไม่มาเข้าเฝ้าตอนแรกเต้จะไม่ให้นางเอกเข้ามาแต่นางเอกก็ตะโกนว่านางมาเพื่อร้องขอความเป็นธรรมนางเอกเดินแบบนิ่งสงบเข้ามาน้ำตาคลอคุกเข่ายื่นจดหมายเลือดให้กับฮ่องเต้ทันที
ท่านเว่ยมาบอกพระเอกว่าตอนนี้เรื่องชักไปกันใหญ่เต้ให้สำนักโหราศาสตร์มาร่วมไขคดีนี้ด้วยซึ่งก็คือซ่งชิงกับไฉเว่ยพวกขุนนางต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองเต้นะไม่ค่อยอยากแตะหรอกเพราะผิงหยางหนีตามกับผู้ชายไปแต่เพราะจดหมายเลือดของนางเอกทำให้ฮ่องเต้ไม่มีทางเลือกพระเอกถามเลยว่านางเอกโอเคไหมท่านเว่ยบอกว่านางเอกคุกเข่ารอเต้อยู่เป็นนานนางเอกมีน้ำใจและรักความยุติธรรมมากแต่ท่านแม่นางเอกกลับมาพูดกับไทจือว่านางเอกทำตัวเลอะเลือนเดิมเต้โปรดปรานนางเพราะนางเอกไร้เดียงสาแต่นางเอกกลับร้องเรียนเสนาจางแบบนี้นางเอกจบเหแล้ววันหน้าไทจือต้องยิ่งระวังตัวกับเต้กว่าเดิมไทจือเป็นพี่ชายที่ดีมากบอกว่านางเอกสนิทกับผิงหยางถึงได้ทำแบบนี้อีกอย่างเต้จะเชื่อใจตัวเองแค่ไหนเป็นหน้าที่ของไทจือนางเอกไม่เกี่ยวซะหน่อยแม่ก็ยังบ่นว่าไม่คุ้มแต่นางเอกมองผีเสื้อแล้วลุกมาถามว่าผิงหยางต้องการแค่อิสระผิดตรงไหนก่อนที่นางทำไปคุ้มแล้วไทจือเตือนแม่ว่าถ้ามีคนได้ยินที่แม่พูดแล้วเอาไปพูดต่อเรื่องที่นางเอกมีน้ำใจเพื่อผิงหยางมันจะกลายเป็นคนละเรื่องแล้วนะ3 วันต่อมาไต้ซือได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกพี่ชูเบอร์ 4เป็นคนมารับถามวันหน้าไต้ซือจะเอาไงต่อดีแล้วบอกว่าอีก3 วัน2 พ่อลูกสกุลจางจะโดนประหารกลางตลาดไต้ซือได้แต่เงียบแล้วก็เงยหน้ามองจันทร์องค์หญิงใหญ่เรียกพระเอกมาหาบอกว่าคดีปิดแล้วพวกขุนนางคงตบตีแย่งตำแหน่งเสนากรมกลาโหมของเสนาจางกระดุเดือดแน่มารอฟังข่าวกันดีกว่าไม่นานคนสนิทก็มารายงานไลฟ์สดว่าทุกคนเสนอคนของตัวเองแทนเสนาจางยกเว้นท่านเว่ยที่ไม่มีซึ่งเต้ก็กำลังถามท่านเว่ยว่าไม่มีจริงหรอแล้วให้ขุนนางเฉาเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ก่อนปิดประชุมท่านเว่ยขอให้เต้ละเว้นโทษตายของพระเอกในฐานะที่ไขคดีผิงหยางได้แต่โดนเสนาซุนของกรมอาญาขวางบอกว่าแต่คดีซางปัวยังไม่จบเลยเต้เอียงหน้าลุกมาจี้ชุดของขุนนางคนหนึ่งว่าสกปรกชี้ว่าพาให้พื้นที่นี่เปื้อนไปหมดแล้วเคยสอนแล้วนะว่าจะเข้ามาที่นี่ต้องมือเท้าสะอาดแหมมีการเหน็บคนไปเบาๆเสนาซุนกับท่านเว่ยถึงกับอึ้งองค์หญิงใหญ่ก็บอกพระเอกว่าการที่ท่านเว่ยไม่เสนอใครเพราะต้องการจะเซฟพระเอกนี้เองแต่เสนาซุนคงไม่ยอมง่ายๆแน่พระเอกก็บอกตัวเองก็ไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือแบบจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดนี่นาอีกอย่างเสนาซุนอะเหม็นขี้หน้าพระเอกมานานแล้วคนสนิทองค์หญิงใหญ่รายงานต่อว่าไทจือไม่เข้าประชุมวันนี้องค์หญิงใหญ่ก็รู้ดีว่ายังไงเรื่องที่นางเอกทำไทจือก็หนีรอดยากองค์หญิงมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราชการแบบนี้เต้ไม่ปลื้มที่จริงนางเอกไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าคงแค้นเต็มอกได้ยินว่านางเอกยังไม่ก้าวออกจากตำหนักเลยบอกต่อให้พระเอกไปหาก็คงไม่ได้เจอหน้าฉันงงนะองค์หญิงใหญ่ก็ยุ่งเรื่องการเมืองเหมือนกันทำไมเต้ถึงได้ไม่ปลื้มแค่นางเอกอะพระเอกไปหานางเอกจริงๆเอาขนมกับภาพวาดไปด้วยถึงจะไม่ได้เข้าพบก็ฝากให้กังจือเอาไปให้พร้อมคำพูดว่าให้นางเอกกินอะไรบ้างเพราะนางเอกไม่กินอะไรมา 2-3 วันแล้วที่จริงขนมกับภาพวาดทั้งหมดเป็นของที่องค์หญิงใหญ่ฝากพระเอกมานะทุกคนกังจือพยายามตะล่อมให้นางเอกลุกมากินแต่นางเอกนอนนิ่งพอกังจือไปนางเอกก็หยิบภาพวาดมาเปิดดูซึ่งคือภาพวาดผิงหยางเป็นรูปนางเอกกับผิงหยางที่เคยนั่งเรือเล่นกันอย่างมีความสุขด้วยกันผิงหยางลงอักษรไว้ด้วยตัวเองว่าอยากให้เป็นแบบนี้ทุกค่ำคืนนางเอกคิดถึงอดีตแล้วก็น้ำตาร่วงร้องไห้โฮไทจือมาดูน้องก็ร้องตามไปอีกคนก่อนนี้องค์หญิงใหญ่บอกพระเอกว่าภาพนี้คือภาพของผิงหยางที่ถูกเปลี่ยนมือไปเรื่อยแต่ที่ปรึกษาองค์หญิงใหญ่ไปเจอเข้าองค์หญิงใหญ่ก็เลยเก็บรักษาภาพไว้พระเอกรู้เลยว่าที่จริงองค์หญิงใหญ่กับนางเอกไม่ชอบขี้หน้ากันตามข่าวนี่นาองค์หญิงใหญ่ยังเตือนว่าให้พระเอกระวังตัวด้วยเพราะคดีซางปัวยังไม่จบพระเอกกลับมาบ้านตอนกินข้าวเย็นบนโต๊ะมีแต่ผักไม่มีเนื้อพระเอกงอแงว่าเพิ่งจ่ายเงินรายเดือนไปนะแต่อาสะใภ้บอกว่าใกล้ปีใหม่แล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะทั้งพระเอกกับอารองไม่ยอมควักบอกกินแต่ผักก็ได้มีประโยชน์จู่ๆอย่างกงคนสนิทเต้ก็มาเคาะประตูบ้านเอารางวัลจากเต้มาให้เป็นทองคำพันตำลึงและผ้าแพร100 พับทางบ้านตาโตกันใหญ่พออย่างกงพาคนไปทุกคนตื่นเต้นแต่พระเอกคิดในใจว่านี่ยังไม่ได้เว้นโทษตายนี่นาอารองรีบเอาชามาเสิร์ฟส่วนอาสะใภ้เอาเสื้อชุดใหม่มาให้แย่งกันเอาใจหลานชายสุดฤทธิ์สุดเดชพระเอกเด้งมาบอกว่าจะยกเงินให้อาสะใภ้ดูแลอาสะใภ้เสนอซื้อบ้านใหม่ทันทีส่วนที่สำนักอื่นลู่ซินเนียนแร้นแค้นมากกินข้าวได้คือแบบซาลาเปา2 ก้อนหันไปอีกทีก็เห็นพี่ฉู่กับไต้ซือโบกมือให้อยู่ซินเนียนคิดว่าตัวเองตาฝาดซึ่งที่จริง2 คนนี้จะมาขอบคุณเบอร์ 3ที่ช่วยไต้ซือไว้นึกว่าเบอร์ 3คือซินเนียนจริงๆค่ะแต่ว่า2 คนนี้เข้าสำนักอื่นลู่ได้แค่นี้เพราะโดนปราณขวางไว้ก็เลยคุยกันว่ารอให้ซินเนียนลงจากสำนักค่อยไปขอบคุณเนาะ
พระเอกเอาทองแท่งมาแบ่งกับ2เกอบอกพวกเรามีทุกร่วมเสพมีสุขร่วมต้านผิดกลับกันมีสุขร่วมเสพมีทุกร่วมต้านส่วนลุงหลี่ได้สร้อยไข่มุกเพียบพระเอกบอกว่าเอาให้เมียลุงไปใส่ถ้าเยอะไปก็เอาไปบดทาหน้าโลดพระเอกคือป่ามากแล้วพระเอกก็ไปขอบคุณที่ท่านเว่ยช่วยพูดให้แต่ท่านเว่ยบอกว่าคดีซางป่วยยังไม่จบเต้เลยยังไม่เว้นโทษตายให้พระเอกนี่ไม่ใช่เพราะเสนาซุนหรอกนะแต่ว่าเต้ไม่ชอบขี้หน้าพระเอกจนพระเอกงงร้องถามว่าทำไมท่านเว่ยเฉลยว่าเพราะมังกรน้อยยอมสนิทกับพระเอกทั้งที่เดิมมันยอมลงให้แค่พวกราชวงศ์เท่านั้นพระเอกก็งงเหมือนกันว่าทำไมแต่ท่านเว่ยบอกว่าเรื่องด่วนตอนนี้คือเอาชีวิตรอดก่อนเหอะตอนนี้ไม่มีวิธีอะไรนอกจากรอเบาะแสมันก็โดนตัดขาดไปหมดแล้วนี่ถ้าเต้ยังคิดจะเก็บพระเอกอีกเดี๋ยวท่านเว่ยจะหานักโทษประหารมาสลับตัวให้พูดแบบชิลแต่พระเอกยิ้มแห้งแบบหนึ่งพระเอกก็ปิ๊งขึ้นมาว่าไปจับหัวหน้าโจมาดีไหมท่านเว่ยตาเป็นประกายทันทีบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะปิดเกมได้เลยที่หวินโจเจ้เบอร์2ยังคงตามจับหัวหน้าโจอยู่พระเอกโทรมาถามเจบอกทำอยู่รอก่อนไม่นานที่กบดานของหัวหน้าโจเจเบอร์2จัดการส่งน้องซูซูมาร่ายรำแล้วใช้วิชาลับทำให้ทุกคนเคลิ้มส่วนเจ้ขี่นกนางแอ่นไฟเข้ามาจับแบบเท่ๆอ๋อฉายาจอมยุทธนางแอ่นของนางมาจากจุดนี้ใช่ปะ5 วันต่อมาพระเอกอยู่ที่สำนักโหราศาสตร์ใช้กระถางทูบซ่งชิงทำกับข้าวเฉยคนทั้งสำนักแห่มาดูซึ่งในที่สุดพระเอกก็ทำผงปรุงรสออกมาได้นี่มันคือต้นกำเนิดผงชูรสปะทุกคนใช่เว้ยตาโตเลยพอพระเอกเอาไปโรยบะหมี่ซ่งชิงชิมปุ๊บกับน้ำตาร่วงบรรลุว่าทุกสรรพสิ่งล้วนสามารถล้อมธาตุได้นอกจากอาวุธกับเครื่องมือยังหลอมอาหารได้อีกด้วยโอ้ยตลกซ่งชิงให้พระเอกสอนพระเอกก็รับปากว่าได้เลยซ่งชิงรีบบอกว่าต้องมีการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมแน่นอนนี่ตอนที่ซ่งชิงกำลังปลื้มปริ่มไฉเว่ยก็กินชามนางหมดแล้วชิงบะหมี่ของซ่งชิงไปกินต่อแม่นางกินเก่งเวอร์จู่ๆดอกไม้ก็โปรยอเกนนักเวทอย่างมาแจมอีกคนพระเอกยังทักว่าไม่เจอกันไม่กี่วันก็ยังหันหลังให้คนเหมือนเดิมเนาะนักเวทอย่างรู้ทันว่าพระเอกมานี่มีเรื่องแต่พระเอกบอกว่าตัวเองมีซ่งชิงกับไฉเว่ยแล้วนักเวทอย่างเลยใช้วิชาค่ายกลเสกซ่งชิงกับไฉเว่ยหายวับไปเลยแหมสงสัยอยากจะลองผงชูรสอีกคนใช่ไหมพี่เจเบอร์2ให้นางแอนส่งหัวหน้าโจมาให้ถึงที่นี่พร้อมฝากข้อความมาทาง iPhone 18 ว่าวันหน้าพระเอกต้องช่วยนางกลับนักเวทอย่างโผล่มาบอกว่าหรือต้องมีสัตว์วิเศษกับเขาบ้างเนี่ยพระเอกก็บอกไม่ดีหรอกแบบพี่ต้องขี่มังกรให้ลองถามจากเต้ดูก็ได้วางงานเนาะนักเวทอย่างจัดการว่าพระเอกจะไปวังหลวงทันทีพระเอกทวงว่าลืมของนักเวทอย่างถึงพาพระเอกกลับมาดูดหัวหน้าโจเข้าไปใน iPhone 18ที่นาวังท่านอาจารย์สำนักวินลู่มารอพระเอกตามนัดพระเอกเจอหน้าก็ขอตำราเวททันทีเลยจ้าแต่ว่าท่านอาจารย์เล่นตัวจนพระเอกรีบบอกว่าที่บ้านมีกวีใหม่เพียบเดี๋ยวครั้งหน้าจะอ่านให้อาจารย์ฟังแน่อาจารย์ก็รีบยกให้แล้วสอนว่าเลเวลพระเอกใช้ได้แค่บางหน้าเท่านั้นและพระเอกไม่ใช่ศิษย์ของวินลู่อย่าใช้บ่อยไม่งั้นปราณพระเอกจะสับสนเอาได้แล้ว2 คนนี้กอดคอกันโยกกันเหมือนกำลังอยู่บนคอนเสิร์ตเลยแกจู่ๆซ่งชิงกับไฉเว่ยก็โดนนักเวทอย่างวับส่งตัวมาให้เพราะนักเวทอย่างคิดแล้วว่าเข้าวังหันหลังให้เต้คงไม่ดีก็ยังคิดได้เนาะไฉเว่ยบ่นว่านักเวทอย่างทำตัวน่ารำคาญท่องกลอนอะไรก็ไม่รู้จน2 คนนี้โมโหจะตายอยู่แล้วพระเอกทำตาปริบๆแถมว่าเขาเปล่าแล้วรีบเข้าไปในท้องพระโรงซึ่งวันนี้ก็คือครบกำหนดเส้นตายคดีซางปัวเป๊ะเสนาซุนกำลังเล่นงานท่านเว่ยใหญ่แต่ท่านเว่ยบอกว่าพระเอกจับหัวหน้าโจมาได้แล้วก็ให้พระเอกพาหัวหน้าโจเข้ามาในท้องพระโรงทันทีฮ่องเต้สอบปักคำทันทีว่าใครให้แกไปสมคบกับเผ่าขุยขนดินปืนพระเอกพยักหน้าให้อาจารย์สำนักวินลู่ซัดยันถามใจใส่ส่วนซ่งชิงกับไฉเว่ยก็ใช้วิชามองปราณแล้วพระเอกก็สอบปากคำทันทีหัวหน้าโจพยายามขืนแต่ก็พูดว่าเสนาลีแห่งกรมพิธีการเป็นคนจ้างเหล่าขุนนางตกตะลึงเสนาลีรีบคลานมาบอกว่าถูกใส่ร้ายทันเว่ยเอ่ยปากจะขอสอบสวนต่อเพื่อหาคนที่ร่วมมือแต่เสนาซุนกรมอาญาแย่งคดีไปทำเต้เดินกลับไปนั่งบัลลังก์ทองถอนหายใจแล้วให้กรมอาญาเอาไปทำจ้าเสนาซุนมองหน้าทันเว่ยฟีลแบบข้าชนะสุดฤทธิ์พอเลิกท้องพระโรงเสนาซุนก็ตามมาเย้ยท่านเว่ยต่อบอกว่าอย่าคิดเลยว่าจะโยนความผิดให้คนอื่นได้ท่านเว่ยนิ่งแต่ไอเด็กมันเปรี้ยวพระเอกก้าวไปเตือนว่าระวังทำหินทับเท้าตัวเองนะสูขอมอบกลอนให้สักบทก็แล้วกันแล้วร่ายกลอนเน็บแนมเสนาซุนกับลูกชายว่าฉลาดจนเข้าตัวจนเสนาซุนกรี๊ดจะให้ทหารมาจับพระเอกข้อหาหมิ่นประมาทท่านเว่ยก้าวมาทำเป็นดุพระเอกแล้วกลับพูดว่าถ้าเรื่องที่พระเอกพูดจริงเขาไม่เรียกว่าผิดจ้ะจากนั้นก็พา
พระเอกไปแบบกวนโอยต่อหน้าเหล่าขุนนางกลับมาที่ออฟฟิศพระเอกเอาเสื้อคลุมมาห่มให้พ่อทันเว้ยรู้ว่าพระเอกสงสัยละสิว่าทำไมกรมอาญาได้คดีนี้ไปแล้วอธิบายว่าเสนาลีอยู่พรรคราชานิยมถ้าเราสืบแล้วดึงพรรคนี้ลงมาจะทำลายสมดุลในราชสำนักพระเอกฉลาดมากตามได้อย่างไวเยียนเกิดมากระซิบรายงานแต่ทันเว่ยไม่ยอมบอกพระเอกพูดแค่คดีสร้างปวดจบแล้วถือว่าพระเอกรอดแล้วให้พระเอกออกไปได้เยียนเกิดรีบบอกทันเว่ยว่าจูหยางมาพบเต้ต้องมีเจตนาไม่ดีแน่นอนแต่ทันเว่ยก็บอกว่าไม่ต้องป้องกันหรอกพระเอกไปดูนางเอกว่าดีขึ้นยังก็เจอนางเอกนั่งเหม่อที่ศาลาริมน้ำคนเดียวนางเอกยิ้มว่าผิงหยางอยากไปแดนใต้มาตลอดหลายวันนี้นางคิดไม่ตกว่าที่ผิงหยางทำไปมันคุ้มไหมพระเอกนั่งลงบอกว่าบางทีการหนีอาจเป็นทางเลือกเดียวก็ได้ฟังจากที่นางเอกเล่าผิงหยางรักอิสระการแต่งงานอาจจะน่ากลัวกว่าความตายด้วยซ้ำนางเอกถึงกับอึ้งเพราะผิงหยางเคยพูดไว้จริงๆแล้วนางเอกก็บอกว่านางเองก็คงหนีไม่พ้นแม่เคยบอกว่าหน้าที่องค์หญิงคือการแบ่งเบาภาระเต้ด้วยการแต่งงานถ่วงอำนาจในราชสำนักนางเอกยิ้มแบบปล่อยวางชวนพระเอกดื่มเหล้าดูพลุด้วยกันในคืนนี้พลุที่นางเอกจุดสวยงามอลังการมากนางเอกน้ำตาคลอว่าผิงหยางอาจจะยังไม่ตายแต่ไปอีกโลกหนึ่งก็ได้พระเอกยิ้มบอกว่าโลกนั้นไม่มีการคลุมถุงชนไม่มีเจ้านายหรือบ่าวคนสองคนสามารถรักกันและอยู่กันไปตลอดชีวิตได้นางเอกยิ้มออกแล้วว่าพระเอกพูดต่อว่าที่จริงผู้หญิงจะอยู่คนเดียวก็ได้ด้วยสามารถออกไปทำงานได้อย่างเท่าเทียมเหมือนผู้ชายพระเอกหันมาอีกทีก็โดนสายตานางเอกสะกดไว้โอ๊ยจะจูบกันปะแต่นางเอกพูดขึ้นมาก่อนว่านางอยากไปดูโลกนั้นจริงๆแต่ว่านางไม่สวยไม่ฉลาดไม่กล้าหาญไร้ความสามารถพระเอกตามลงนั่งบอกว่านางเอกใช้ชีวิตอิสระจริงใจแล้วก็มีน้ำใจจะตายไปนางเอกบอกว่าที่จริงนางก็ไม่ได้อยากไปจริงหรอกเพราะนางไม่อยากจากแม่พี่ชายกับพ่อแล้วยังมีพระเอกอีกคนคือนางชื่นชมนิสัยพระเอกมากบอกว่าพระเอกไขคดีเก่งแล้วยังรู้ด้วยว่านางชอบกินขนมอะไรพระเอกอึ้งไปนิดบอกที่จริงมีคนที่คอยแอบใส่ใจนางเอกบอกมาแล้วห้ามไม่ให้นางเอกดื่มต่อนางเอกงึมงำว่านางไม่มีเพื่อนอีกแล้วพระเอกก็เลยบอกว่าต่อไปจะเป็นเพื่อนให้นางเอกเองกำลังซึ้งนางเอกเป็นฝ่ายยื่นหน้าไปจูบพระเอกจ้าบอกว่าไม่อยากเป็นเพื่อนโอ๊ยฉันชอบนางเอกสายรุกแล้วพระเอกกับนางเอกก็จูบกันนานมากก่อนที่นางเอกจะเมาหลับไปเลยโอ๊ยค้างคนดูเนี่ยค้างมากฉากก็โคตรสวยพระเอกคือแบบยิ้มรูปหัวนางเอกเบาๆใส่ตาเอ็นดูนางเอกตื่นเช้ามาอีกทีคนที่นางซบอยู่คือกังจือบอกว่าพระเอกเฝ้านางทั้งคืนแถมยังจับมือนางเอกด้วยนะแต่ว่าพระเอกไปแล้วนางเอกกรี๊ดหาว่าพระเอกฉวยโอกาสจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้หรอใครฉวยโอกาสใครก่อนคะแต่กังจือรีบบอกว่าพระเอกทำโจ๊กไว้ให้นางเอกกินด้วยนะแถมยังใส่ผงชูรสให้นี่ของผลิตชิ้นใหม่ค่ะในนั้นยังมีจดหมายน้อยที่พระเอกเขียนว่าคิดแล้วต้องลงมือทำด้านนักเวทหยางก็ได้รับความดีความชอบจริงๆฝีมือพระเอกจัดให้ฮีสุดลำบากใจจ้าบอกกลัวออกไปนอกเมืองแล้วเจอแฟนคลับแต่สิทธิ์น้องบอกว่าไม่หรอกทุกคนเขากำลังฮือฮากับกลอนเสียดสีอันดับหนึ่งในไตรลาที่พระเอกแต่งกันอยู่นักเวทหยางอ่านแล้วหมดแรงกำหมัดแล้วหนึ่งบอกพระเอกทำแต่เรื่องเจ๋งๆได้ยังไงเยอะแยะขนาดนี้ว่าแล้วนักเวทหยางก็กะจะเป็นคนดังเหมือนกันด้วยการไปเปิดหน้าที่หน้าวังซะเลยแต่ไม่ทันได้เกิดเจอโหนหลวงคุมกำเนิดซะก่อนวาร์ปตัวมาค่ะแล้วถอนหายใจหนักมากบอกว่าเป็นคนต้องรู้จักถ่อมตัวแล้วนี่ก็ไปคิดว่าหัวหน้าโหนหลวงหรือว่าอาจารย์กลัวตัวเองจะดังกว่าหัวหน้าโหนหลวงก็เลยเสกแห่ครอบมันไว้เลยจบๆไปเลิกพูดด้วยอ้อยตลก หัวหน้าโหนหลวงวับกลับมาเดินหมากกับองค์หญิงใหญ่ต่อแล้วคุยกันว่าพระเอกเก่งจริงตามที่หัวหน้าโหนหลวงคาดการไว้แต่บางเรื่องมันจะเร็วไปไหมหัวหน้าโหนหลวงบอกมันก็ใช่อยู่แต่มีแค่วิธีนี้พระเอกถึงจะสู้กับมันได้อย่างว่าพระเอกต้องรับภารกิจอะไรอีกองค์หญิงใหญ่ยิ้มแล้วขอร้องว่าอย่าลากนางเอกมาเกี่ยวข้องหัวหน้าโหนหลวงก็ตกลงคือพี่สาวรักน้องสาวมากจริงนะเนี่ยอารองกับอาสะพ้ายย้ายบ้านจัดการขึ้นบ้านใหม่มีคนมาแสดงความยินดีมากมายฮูหยินรองเสนากรมพิธีการที่อาสะพ้ายเคยไปขอร้องให้ช่วยพระเอกก็มาแบบอารมณ์ไม่ดีเพราะสามีนางก็โดนหางเลขเรื่องเสนาลีกรมพิธีการไปด้วยนางมาเยาะว่าอย่างพระเอกแค่ตำแหน่งเล็กจิตเดียวคงช่วยพูดอะไรให้กับสามีนางไม่ได้หรอกพูดจบปุ๊บพี่น้องพระเอกจากหน่วยคนเคาะยามก็มาเป็นตัวแทนงานขึ้นบ้านใหม่เยียนเก๋อหนานกงเชียนโหรมาเองพร้อมลุงหลี่และ
ส่องเกอแสงจากค้องทองมันทิ่มตาทุกคนไปหมดบั่นไส้เวอร์แล้วพอทุกคนส่งของขวัญเสร็จก็จากไปคราวนี้ฮูหยินร้องเสนากรมพิธีการนะเปลี่ยนสีหน้าแทบไม่ทันแต่อาสะพายไม่สนจ้ะพระเอกไปหานางเอกแต่กังจือบอกว่านางเอกหนีไปหลายวันแล้วแอบหนีไปตอนกลางคืนทิ้งจดหมายไว้แค่ฉบับเดียวแม่นางเอกถึงก็บอกว่าใครยุแยงนางเอกจะไม่ปล่อยไว้พระเอกรีบปักคอใส่บอกเขาไม่เกี่ยวแต่นางเอกก็ทิ้งคำพูดบอกว่าเพราะคำพูดของพระเอกทำให้นางตัดสินใจได้ทำเอาพระเอกหัวเราะแห้งจดหมายที่นางเอกทิ้งไว้เขียนบอกว่านางจะไปทางใต้ตามที่ผิงหยางฝันไว้ทั้งเพื่อผิงหยางและตัวนางเอกและนางเอกก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะไปกับแม่ผิงหยางพระชายาของวี่อ๋องสตรีเผ่าขุยคนหนึ่งที่มีหางเป็นจิ้งจอกนั่งเขียนจดหมายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกนายหญิงของนางว่าคดีซางปัวทำให้ราชสำนักสั่นสะเทือนตามที่พวกเราต้องการตอนนี้ท่านเว่ยเก็บตัวไม่ไปราชสำนักเลยแต่ส่งลูกน้องไปถลายที่มั่นเราที่ภูเขาไปตั้งเยอะดังนั้นการต่อกรกับตาเฟิงต้องกำจัดท่านเว่ยซะก่อนหัวหน้าโหนหลวงยังปลีกวิเวกไม่เลิกเดาว่าน่าจะมองแผนเราออกแต่กลับนิ่งเฉยเหมือนรออะไรอยู่ไม่ยอมปูดเรื่องแขนมันทั้งที่รู้ส่วนคนควบคุมแขนมารพันธมิตรชั่วคราวของเราตอนนี้เอาแขนมารไปที่หวินโจวแล้วพร้อมเงินภาษีนี่ก็เหมือนรออะไรอยู่อีกคนส่วนพระเอกได้เป็นของเงินและโดนส่งไปตามเงินภาษีที่หวินโจวแล้วรู้จักพระเอกด้วยนางยังลงท้ายจดหมายว่าพระเอกน่าจะเป็นตามที่นายหญิงบอกพระเอกคือกุญแจสำคัญในการต่อกรกับคนผู้นั้นโอ้ยแล้วก็ไม่บอกเราคนผู้ไหนวะบอกว่านางจะสืบเรื่องพระเอกต่อไปขอเวลาอีก3 เดือนดูจากครึ่งหน้าที่เห็นแล้วเหมือนฝูเซียงมากเลยแก3 เดือนต่อมาพระเอกพาลูกน้องเข้าโจมตีคณะที่แอบขนเงินภาษีนอกจากพระเอกจะได้เป็นของเงินแล้วนะยังมีที่รัดข้างแบบหล่อด้วยหล่อมากแกหล่อมากทุกคนมาแบบใช้วิชาดาบเดียวตัดฟ้าดินมาเลยคือพระเอกลงมืออยู่คนเดียวที่เหลือยืนแค่หูตัดเล็บก็พอแล้วไม่ต้องออกแรงจ้า2 เกอรายงานการจับกุมคนกับเงินให้พระเอกเรียกพระเอกเป็นหัวหน้าพระเอกให้เอาเงินเข้าคลังส่วนคนเข้าคุกพอลูกน้องไปหมดแก๊ง3 ชาก็กลับมาเป็นตัวเองคือบ่นว่าอยากดื่มเหล้ากันจะแย่แล้วพระเอกกอดคอเหล่าเกอบอกว่าวันนี้พระเอกจะเลี้ยงเองแล้วพอหันไปเห็นมีคนทำลับๆล่อๆพระเอกก็รีบตามมาดูคนที่มาอย่างกระมานพระเอกโดนล่อเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งที่มีแต่หมอกพระเอกก็เลยใช้ยันของสำนักวิลลู่เปิดทางในถ้ำยังมีน้ำขังรอการระบายด้วยจู่ๆก็มีคนใส่ชุดคลุมลงมือจากข้างหลังพอพระเอกรับมือมันก็วาร์ปหนีไปแล้วฉากก็เปลี่ยนเหมือนพระเอกโดนคาถาบังตาไม่ก็โดนวาร์ปพาไปที่อื่นโจลี่เดินมาแบบหน้าผีๆถามว่าพระเอกยอมรับผิดไหมทุกคนจำได้ไหมโจลี่ก็คือลูกชายของรองเสนากรมคลังที่เคยหาเรื่องบ้านพระเอกที่ตอนนั้นพวกบ้านพระเอกรวมหัวกันใส่ร้ายจนโดนเนรเทศไปทั้งพ่อทั้งลูกร่างนั้นเปลี่ยนจากโจลี่ไปเป็นของเงินจูจากนั้นก็พุ่งเข้ามาทำร้ายพระเอกเอาตัวอีหยังรวมดาวโจทย์เก่าพระเอกงี้หรอของทองจูคนพ่อโผล่มาแทงพระเอกจนพระเอกกระอักเลือดเริ่มบาดเจ็บจู่ๆพระเอกก็เจอดาบเงินเหมือนดาบเจิ้นกัวพุ่งใส่เป็นชุดจนพระเอกสุดลงพื้น2 เกอกลับมาตามหาพระเอกจนตามเข้ามาในถ้ำเจอพระเอกนอนสลบแล้วก็มีไอ้ดำอยู่ที่อกเต็มไปหมดพระเอกหมดลมหายใจไปแล้วพี่จูคือแบบร้องไห้เลยตัดภาพมาที่ท้องพระโรงกงกำลังอ่านรายงานของท่านเว่ยให้เต้กับคุณนางฟังว่าผู้ว่าการหวินโจวสมคบกับลัทธิพ่อมดยักยอกเงินภาษีไปเลี้ยงทหารกบฏและพระเอกตามเงินกลับมาได้ครบไขคดีได้แล้วแต่ว่าโดนโจมตีจนถึงแก่ชีวิตก็เลยขอให้เต้มอบบรรดาศักดิ์ให้พระเอกย้อนหลังตอบแทนความดีที่พระเอกทำแหมเต้คือแบบทำหน้าไม่สลดไม่เสียใจสักนิดบอกว่าเสียดายแค่คำเดียวแล้วถามขุนนางว่ายอมไหมซึ่งก็โดนขวางรัวบอกว่าให้แค่เงินทองก็พอแล้วออกไปสู้จนตัวตายก็สมถาของเงินตัวเล็กๆนี่นาพระเอกชายกำเนิดธรรมดามันจะเป็นการให้แสงมดแมลงมากไปไหมโอ้โหปากเหรอเนี่ยสายตาท่านเว่ยคือเจ็บปวดแล้วก็เดินนิ่งๆมาตบหน้าคนที่ขวางทีละคนแบบโคตรนิ่งแหมสะใจเตก็เวอร์ไปเลยแล้วก็หัวเราะแบบจิตท่านเว่ยออกมานอกท้องพระโรงหนานกงเชียนโหรรายงานว่าส่งศพพระเอกกลับไปบ้านแล้วท่านเว่ยบอกว่าให้เวลา3 วันให้ไปเอาแผนผังการป้องกันเขตแดนของพ่อมดมาซะหลังฤดูเก็บเกี่ยวจะโจมตีไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตามหูยท่านเว่ยจะล้างแค้นให้พระเอกบ้านใหม่อารองผูกผ้าขาวดำอย่างเงียบเชียบอารองใส่ชุดเรียบๆถือป้ายวิญญาณพระเอกแล้วลงนั่งร้องไห้ที่หน้าบันไดบ้านคนเดียวโอ้ยเป็นเศร้าพระเอกใจทิพย์หรือยังไงทุกคน
อาสะพ้ายกับหลินเย่กำลังเผากระดาษไปให้พระเอกทุกคนเศร้ากันไปหมดอารองบอกว่าพระเอกเหนื่อยมามากได้เวลาพักแล้วอาสะพ้ายลุกไปจ้องหน้าพระเอกว่าหลอกกันเล่นอีกแล้วใช่ไหมอย่ามาแกล้งตายแบบนี้วันต่อมาเจ้านายเก่าและเพื่อนร่วมงานหน่วยจิงเจ้ามาเคารพศพพระเอกทุกคนเสียดายเสียใจกันหมดหนานกงเชียนโหรพาคนกับเอาเงินมามอบให้บอกเป็นน้ำใจเล็กน้อยและท่านเว่ยฝากมาบอกว่าถ้าสกุลสวีลำบากอะไรให้ไปที่หน่วยคนเคาะยามได้เสมอไฉเว่ยเองก็มาแตะตัวพระเอกว่าพระเอกจากไปแล้วจริงหรอเพราะนางยังได้จดหมายจากพระเอกตอนอยู่วินโจวอยู่เลยว่าพระเอกกำลังจะปิดคดีได้ไฉเว่ยไม่ต้องไปทำงานที่หน่วยจิงเจ้าแล้วเงินตามกลับมาได้ทำไมคนถึงไม่กลับมาโหถึงตรงนี้ฉันร้องแล้วนะแกอารองบอกทุกคนว่าจะฝั่งพระเอกอาสะพ้ายอยากให้รอซินเหนียนแต่อารองบอกอย่าเลยพระเอกจะได้ไปสู่สุคติสักทีจากนั้นก็เรียกคนมาปิดโลงแป๊บเดียวน้องแมวส้มก็มานี่มันจินเหลียนพี่เบอร์9มาถึงก็กระซิบบอกพระเอกว่าตื่นเร็วเข้าแล้วควรลงศพชุดใหญ่พระเอกได้ยินเสียงหนวกหูมากมายพอลืมตามาพระเอกก็อยู่ในชุดคลุมดำและเห็นสงครามที่มีท่านเว่ยบัญชาการรบกับลงมือแบบฟาดๆด้วยตัวเองพระเอกงงอยู่ว่าอีหยังเดสกาที่ไหนวะก็มีคนชุดดำอีกคนหัวล้นอย่างหล่อหน้าผากมีสัญลักษณ์แปลกๆโผล่มาบอกนี่ก็คือสมรภูมิด่านหลินยวนพี่คนหล่อคนนี้ชื่อเซินซูแต่เขาก็จำตัวเองไม่ได้เช่นกันเซินซูพูดเองก็งงเองว่าแล้วที่นี่ที่ไหนข้าเป็นใครเรื่องนี้ไม่มีคนเต็มจริงๆจ้าพระเอกมองบนบอกเองเป็นคนโง่ละมั้งเซินซูแวบเดียวก็จำทุกอย่างได้แต่ไม่ทันพูดอะไรพระเอกกับเซินซูก็เห็นไอดำและขาวมากมายโดนดูดจากร่างทหารแต่ละคนขึ้นไปบนฟ้าเซินซูบอกว่านี่คือโลกความทรงจำของพวกเขาแล้วชี้ว่าพระเอกก็คือเขานั่นแหละอะไรอีกจู่ๆพระเอกก็บังคับร่างไม่ได้ร่างพระเอกค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้าซึ่งขณะนั้นอารองกับทุกคนก็ไล่จินเหลียนในร่างน้องแมวกันใหญ่แต่ไม่มีใครจับได้จู่ๆจินเหลียนก็หายวับไปกลางอากาศแล้วโลงพระเอกก็เปิดเองทุกคนผวากันหมดเพราะแมวส้มทำให้ศพลุกเดินได้ตอนที่ทุกคนยืนหน้าไปดูจินเหลียนก็แปลงเป็นคนแล้วเดินออกไปแบบกระเพลกตะกี้โดนตีเหรอส่วนพระเอกปีนขึ้นมาจากลงเสียงแหงว่าขอน้ำหน่อยหนานกงเชียนโหรบอกพระเอกยังไม่ตายส่วนไฉเว่ยก็ใช้วิชามองปราณว่าพระเอกรอดจริงอารองคือน้ำตาไหลทิ้งไม้กวาดมากอดพระเอกเลยน้องๆกับอาสะพ้ายก็พุ่งมาด้วยโถฟื้นแล้วคะเอาน้ำตาฉันคืนมาได้ไหมท่านเว่ยยืนจ้องแผนผังลัทธิพ่อมดด้วยสายตาดุดันหนานกงเชียนโหรเดินมาบอกว่าพระเอกยังไม่ตายท่านเว่ยถึงกับหันขวับสายตาเปลี่ยนเนี่ยเขาก็รักของเขามากนะพระเอกอาบน้ำไปก็คิดถึงภาพที่เห็นไปด้วยคิดไม่ตกว่าทำไมฝันแปลกเบอร์นี้พี่ชูเบอร์4โทรมาพระเอกก็แกะหินตรงกลางของ iPhone 18มาเสียบหูจ้ะมาพร้อม AirPods กับกูดเอากับเขาเฮ้อพี่ชูทวงกลอนแล้วถามว่าหายไปไหนมาพระเอกก็บอกไปตายมาแล้วก็วางสายแต่พระเอกก็ไม่ได้อาบน้ำสบายๆเพราะพี่ชูโทรมาไม่เลิกจินเหลียนแปลงร่างเป็นแมวเข้ามาหาพระเอกถึงนี่บอกได้ยินว่าพระเอกพลีชีพเพื่อภารกิจก็เลยมาดูซะหน่อยร่างกายพระเอกไม่มีพลังชีวิตแล้วแต่มีพลังจิตเดิมอยู่เสี้ยวนึงก็เลยช่วยดึงพระเอกกลับมาให้พระเอกรีบขอบคุณใหญ่เลยแต่จินเหลียนบอกว่าแลกเปลี่ยนเท่าเทียมถือว่าพระเอกติดค้างตัวเองอยู่ครั้งหนึ่งพระเอกคือปล่อยมือแทบไม่ทันสมาคมนี้มันเหลี่ยมทั้งแก๊งจินเหลียนถามว่าพระเอกได้เจอเบอร์2ไหมตอนไปหวินโจวแต่พระเอกก็บอกไม่เจอเพราะนางอยู่ระหว่างทางกลับมาเมืองหลวงแล้วจินเหลียนพูดเป็นไหนว่าถ้างั้นพระเอกคงมีชะตาต้องเจอแบบนี้นั่นแหละก่อนจะไปยังแอลว่าพระเอกเขาใส่หุ่นดีด้วย พูดแต่ใจคนดูมากเลยค่ะพระเอกมาที่ว่าการคนเคาะยามตอนที่หนานกงเจียนโหรกำลังส่งคนไปตามพระเอกมาหาท่านเว่ยพอดีเจก็เน็บว่าแหมอยู่เป็นเหลือเกินนะแกหรือว่าจะเป็นลูกบุญธรรมคนใหม่พระเอกก็แซวกลับว่าให้นางรีบเปิดทางเลยโดนเจ้ต่อยเขาให้แต่พระเอกหลบอย่างไวแล้วแจ้นเข้าไปเลยหนานกงเจียนโหรอย่างอึ้งว่าทำไมต่อยไม่โดนอย่าบอกนะว่าพระเอกจะเลเวลอัพอีกแล้วทุกคนท่านเว่ยรีบจับบ่าพระเอกแล้วก็ลากมือพระเอกมาดื่มชาถามว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นพระเอกบอกว่าคนที่ลงมือไม่ใช่พวกทหารกบฏแล้วก็บอกว่าเจอโจลี่ของเงินจูกับพ่อหนานกงเชียนโหรบอกว่าไม่ใช่แล้วเพราะของทองจูเนี่ยนะย้ายไปอยู่กระทรวงกลาโหมแล้วเอาเรื่องคนในของคนเคาะยามที่ทุจริตบางคนไปบอกเต้จนคนเคาะยามโดนตรวจสอบเรื่องนี้เกี่ยวพันไปถึงของทอง2คนและของเงินอีก10กว่าคนทั้งหมดโดนจับขังไว้ในกรมอาญานี่มันคือเรื่องช่วง3เดือนที่พระเอกไปหวินโจวพระเอกพูดเลยว่าของทองจูแก้แค้นตัวเองนี่นาแล้วท่านเว่ยจะ
โดนไปด้วยไหมทันเว่ยบอกว่าเปล่าหรอกหนานกงเซียนโหรเล่าต่อว่าทันเว่ยก็ผลักเรือตามน้ำขจัดพวกนั้นออกจากคนเคาะยามได้พอดีเลยทันเว่ยบอกว่าที่พระเอกเจอคือวิชาภาพลวงตาคือพ่อมดเลเวล3ปรมาจารย์วิญญาณเชี่ยวชาญการสร้างภาพลวงตาสังหารคนมันเป็นแดนมายาแล้วแต่พ่อมดจะบงการพระเอกขมวดคิ้วว่าทำไมคนเก่งแบบนั้นต้องลดตัวมาลงมือกับตัวเองด้วยท่านเว่ยบอกว่าถ้าเขาอยากจะฆ่าพระเอกจริงพระเอกไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้หรอกแล้วก็เตรียมตัวเข้าวังเพราะเต้เรียกหาท่านเว่ยบอกไม่ต้องคิดมากให้ทำหน้าที่ตัวเองต่อไปให้ดีต่อให้ฟ้าถล่มลงมาก็ยังมีพ่อมีท่านเว่ยอยู่แล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้ามีคนถามว่าพระเอกรอดได้ยังไงให้ตอบว่ากินลูกกลอนถอดกายของสำนักโหราศาสตร์จำไว้แล้วท่านเว่ยก็ไปรายงานเต้ตามนี้แต่โดนขุนนางคนอื่นเหน็บว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงลูกกลอนนี้หายากมากๆขนาดห้องเต้ขอยังไม่ได้เลยเต้ก็เลยสั่งให้ส่งคนไปถามสำนักโหราศาสตร์พร้อมกับยกเลิกบรรดาศักดิ์ที่ให้พระเอกก่อนนี้ด้วยพระเอกมาที่คนเคาะยามว่าไหนว่าเป็นพี่น้องกันวันนี้ไปส่งศพไม่เห็นจะมีหน่วยของตัวเองมาไปถึงได้ยินคนเคาะยามหน่วยอื่นบอกไม่ชอบขี้หน้าพระเอกนานแล้วพระเอกก็เลยแกล้งหลอกผีซะเลยพวกนี้คือวิ่งหนีสาวแตกหมดคิดว่าศพลุกมาเดินได้หาไม่ไหวเสร็จแล้วพระเอกก็เลิกเล่นหลอกผีบอกว่าตัวเองเป็นแฝดกับสุยชีอันหลอกเขายังไม่เลิกอีกนะแล้วก็ถามว่าคนหอชุนเฟิงไปไหนกันหมดพวกนี้บอกว่าเย็นเกอกับลุงหลี่พา2เกอไปอิ่นโจไปกวาดล้างทหารกบฏกับพวกพ่อมดเพื่อล้างแค้นให้มิน่าล่ะถึงไม่เห็นหน้าเย็นเกอเลยเนี่ยคือทั้ง4อยู่บนเรือระหว่างออกเดินทางหอกเย็นเกอยังผูกผ้าขาวไว้ด้วยแกทุกคนกลับมาก่อนพระเอกรอดแล้วตัดภาพไปที่เจเจเบอร์2หลี่เมี่ยวเจินจอมยุทธนางแอนบินกับซูซูที่อยู่ระหว่างเดินทางแต่เจอโจรกระจอกก็เลยสั่งสอนไป1กลุ่มซูซูนั่นก็ชื่นชมอยู่นะแต่บอกว่าแบบนี้เมื่อไหร่เราจะถึงตาเฟิงล่ะพระเอกโทรหาเจเบอร์2บอกช่วยจับตาดูเพื่อน4คนให้หน่อยทั้ง4จะไปโจมตีลัทธิพ่อมดถ้าเจอฝากบอกว่าสวีชีอันยังไม่ตายให้กลับมาตาเฟิงด่วนเจเบอร์2บอกนางอยู่ระหว่างเดินทางแต่เดี๋ยวส่งพิราบไปแจ้งอินโจให้แล้วบอกว่าพอถึงเมืองหลวงมีเรื่องให้ช่วยอย่าลืมนะว่าพระเอกติดค้างนางอยู่พระเอกเลยคิดแป๊บนึงแล้วก็บอกว่าตัวเองใกล้สอบแล้วให้ไปหาพี่ชายที่เป็นคนเคาะยามได้เพราะพี่ชายทั้งฉลาดและหล่อเหลาบลาบลาบลาอวยตัวเองไปชุดใหญ่ก่อนวางสายยังมีเสียงน้องสาวเรียกว่าไฉเว่ยมาหาพระเอกก็เลยตัดสายทิ้งทั้งหมดนี้ทำเอาซูซูบ่นกับเจ้เบอร์2ว่าพระเอกไม่เห็นจะเต็มใจช่วยเราเหมือนตอนที่เราช่วยจับตัวหัวหน้าโจให้เลยอะไฉเว่ยมาหาพระเอกบอกว่าวันนี้มาเพื่อบอกว่าห้ามพระเอกไปที่สำนักโหราศาสตร์ที่นั่นพอได้ยินว่าพระเอกฟื้นคืนชีพก็อยากแห่กันมาดูพระเอกจะแย่ว่าแต่ว่าพระเอกรอดไม่ได้ยังไงเนี่ยพระเอกบอกว่ากินลูกกลอนถอดกายไฉเว่ยหัวเราะบอกของสิ่งนี้60ปีหลอมในเม็ดเดียวและยังเป็นโอสถเทพที่ช่วยทะลวงเวลได้หลายขั้นมากพระเอกมีคุณสมบัติอะไรได้ยันนี้ไปก่อนพระเอกเกาหัวจะหาทางแท้แต่ไฉเว่ยก็พูดต่อว่านางเอามาให้แล้วเฮ้ยคือตอนนางเข้าสำนักโหราศาสตร์อาจารย์ให้นางมาเพื่อพกติดตัวมา10ปีและวันนี้อาจารย์หรือว่าหัวหน้าโหรหลวงก็สั่งให้นางเอามาให้พระเอกนางเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเอาเป็นว่าพระเอกติดหนี้นางวันไหนผลิตของดีแบบผงชูรสมาได้ต้องบอกนางนะซึ่งพระเอกก็ตกลงพระเอกนี่ก็ช่างเส้นใหญ่แบกดีเหลือเกินก่อนจากไปไฉเว่ยโยนยาอีกกระปุกให้บอกว่าหลังจากกินลูกกลอนถอดกายแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างยานี้มันช่วยชดเชยสิ่งที่พระเอกขาดได้พระเอกยังมึนว่าแขนหรือขาที่จะขาดเสร็จแล้วก็เคลื่องยาลูกกลอนถอดกายเข้าไปในปากอย่างไวองค์หญิงใหญ่ดื่มชากับหัวหน้าโหรหลวงคือนางฉลาดมากรู้ว่าท่านเว่ยทดสอบหัวหน้าโหรหลวงอยู่ด้วยการบอกว่าพระเอกกินลูกกลอนนี่แหละหัวหน้าโหรหลวงบอกไม่เป็นไรเล็กน้อยยังไงกันที่พระเอกฟื้นมาก็ต้องมีคำตอบอยู่แล้วองค์หญิงใหญ่พูดต่อว่าแขนมันไปที่วินโจตลอดมาหัวหน้าโหรหลวงเก็บตัวอ้างว่าป่วยท่านเว่ยน่าจะมองออกแล้วเช่นกันหัวหน้าโหรหลวงก็ยังชิลบอกไม่เป็นไรอีกท่านเว่ยเองก็รอใครบางคนอยู่เหมือนกันองค์หญิงใหญ่พูดอีกว่าเหมือนพระเอกจำอะไรไม่ได้เลยแต่หัวหน้าโหรหลวงหัวเราะบอกเดี๋ยวพระเอกก็จำได้คืนนั้นพระเอกนอนฝันเห็นภาพมายาซ้ำอีกรอบแต่ฝันเพิ่มว่าเห็นคนใส่ชุดดำที่น่าจะเป็นพ่อมดลงมือกับตัวเองเหมือนเสกอะไรไม่รู้เข้าตัวพระเอกไว้น่ากลัวพระเอกสะดุ้งตื่นแบบตกใจหนักมากแล้วก็ลงจากเตียงมาเทน้ำกินแต่แล้วก็เห็นมือตัวเองกลายเป็นแขนมันอยู่แวบหนึ่งขนาดเงาก็เป็นแขนมันพระเอกตกใจจนทำจอกชาร่วงแล้วก็สลบไปบนพื้นร่างนั้นมันเอาแขนมันให้พระเอกเราทุกคนพระเอกฟื้นมาเห็นตัวเองนอนอยู่บนทุ่งหญ้าต้นไม้รอบๆมีไอออร่าเต็มไปหมดแล้วก็ผสานกับมือกับเซินซูอยู่2 คนนี้ทำท่าเหมือนกันประหนึ่งส่องกระจกพระ
ระเอกจำได้ว่านี่คือเซินซูและสัมผัสได้ว่าเป็นเจ้าของแขนมารเซินซูพูดอย่างสงบว่าขอยืมร่างพระเอกช่วยใช้ร่างหล่อเลี้ยงแขนที่ขาดของตัวเองหน่อยพระเอกถามกลับว่าแล้วไปโดนผนึกอยู่ใต้ทะเลสาบซางปั่วได้ยังไงแต่เซินซูเกิดสับสนอีกแล้วว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนแล้วจะไปที่ใดเซินซูหันมาจับมือกับพระเอกบอกว่าจิตเดิมตัวเองไม่สมบูรณ์จำได้แค่ชื่อแล้วเกิดอะไรขึ้นก็จำไม่ได้คลอเคลียร์แขนพระเอก AKA แขนตัวเองไม่โยนพระเอกผลักสักกระเด็นว่ามาเข้าร่างเขาทำไมเซินซูบอกว่ามันมีคนยัดเข้ามาเพราะเราสองคนเป็นคนแบบเดียวกันอันนี้สัญชาตญาณมันบอกพระเอกก็เลยถามว่าคนคนนั้นเป็นไผ่เซินซูก็เสกภาพสงคราม10 กว่าปีก่อนอีกแล้วคือวันนั้นมีคนชุดดำฟิลพ่อมดอยู่หลังท่านเว่ยอีกคนจริงๆเซินซูบอกว่าคนทำก็คือคนชุดดำนั่นแหละที่ผนึกแขนตัวเองเข้าร่างพระเอกเซินซูเคยบวกกับคนชุดดำนั่นมาก่อนก็เลยเหลือความทรงจำระหว่าง2 คนแต่คนชุดดำเป็นใครก็จำไม่ได้แล้วพระเอกคิดหนักว่าคดีซางปั่วมีเบื้องหลังมากมายที่คลายผนึกแขนมาเนี่ยมันต้องมีเหตุอะไรแน่เซินซูพูดเลยว่าตัวเองไม่ใช่มารความที่เรา2 คนผนึกกันอยู่เซินซูก็เลยรู้ว่าพระเอกคิดอะไรอุ๊ยพระเอกไม่เชื่อคิดเลขในใจรัวๆหวย2 ตัวสุดท้ายก็มาทุกคนแล้วพระเอกนะมาทั้งฆ่าภัยใดๆเซินซูก็คือชิวๆพูดรัวซะจนแบบพระเอกก้มลงไปกราบเซินซูยิ้มบอกว่าไม่ทำร้ายพระเอกแน่ร่างกายพระเอกแข็งแกร่งกว่าเหิงหุ้ยเยอะสัญญาว่าจะไม่กินปราณโลหิตเพื่อฆ่าคนไม่แย่งร่างและไม่ควบคุมพระเอกด้วยจนพระเอกบอกก็แดะถือว่าเซินซูเป็นพยาธิในท้องเซินซูคำนับขอบคุณคราวนี้พระเอกรีบพุ่งไปถามปลกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาไปสิงร่างคนอื่นได้ไหมเซินซูบอกว่าอยู่ในร่างพระเอกสบายดีและพระเอกมีของที่มันช่วยหล่อเลี้ยงแขนตัวเองได้ไม่รู้เหมือนกันว่าของคืออะไรเดิมมันไม่อยู่ในตัวพระเอกแต่มีคนจงใจใส่เข้ามาในร่างพระเอกอีกทีอย่าบอกนะว่าคือลูกกลอนถอดกายเนี่ยพระเอกอ้าปากบอกพี่เอาของไปเลยโลดแต่เซินซูบอกว่าของนั่นน่ะเอาไปจากตัวพระเอกไม่ได้สรุปคือจะขอสิ่งร่างพระเอกไม่ยอมไปแถมยังฝากพระเอกตามหาอดีตตัวเองไปอีกพระเอกบ่นแล้ว1แต่เซินซูก็บอกจะช่วยพระเอกเป็นการแลกเปลี่ยนบอกตัวเองเก่งมากวันก่อนที่โดน3 ของทองบวกนักเวทอย่างรุมจริงๆตัวเองชนะทำหน้ากลุ้มกลิ่มว่ามีตัวเองอยู่ถือกับเป็นไพ่เด็ดในมือพระเอกได้คราวนี้พระเอกยิ้มกว้างว่าเลิศได้ปลั๊กอินเพิ่มแล้วรีบบีบนวดว่าตัวเองอยากจะรู้อย่างหนึ่งคือเซินซูมาจากนิกายสวรรค์ใช่ไหมดูจากมาดเซินซูคือหัวเราะดีใจห้อยรวมพลคนเพี้ยนสมละที่ต้องมาผนึกกันเพราะแก2 คนสินเสมอกันจ้ะภาพตัดมาที่แดนสวรรค์ที่ดูแห้งแล้งแร้นแค้นสุดๆเรียกว่าสวรรค์ได้ยังไงก่อนแต่คนที่นี่มีพลังเยอะจริงอะไรจริงคือแต่ละคนเนี่ยแปลงร่างปลอมตัวอยู่เราได้เห็นตู้กับตู้ขู่พระอริยะขั้น3จู่ๆร่างในชุดคลุมก็โผล่มาคารวะแจ้งว่าเซินซูปรากฏตัวแล้วพระเอกอยู่บ้านคิดไม่ตกว่าจะเล่าเรื่องเซินซูหรือว่าไม่เล่าดีเกิดท่านเว่ยเอาแขนข้างนี้ออกจากตัวของพระเอกไม่ได้พระเอกจะเป็นฝ่ายโดนผนึกกลับไปใต้ทะเลสาบอีกคนไหมตัดไปก่อนจะไปบอกหัวหน้าโหนหลวงเนี่ยหัวหน้าโหนหลวงก็น่าจะเอาแขนขาดออกมาได้แต่ว่าหัวหน้าโหนหลวงลึกลับไม่ไหวเดาทางไม่ออกตัดทิ้งไปอีกคนทีนี้พระเอกก็คิดถึงพ่อมดปรมาจารย์ญาณปัญญาที่ลำบากลำบนปล่อยแขนขาดที่โดนผนึกออกมาแต่จะเอามาใส่ร่างพระเอกไปทำไมทำไปเพื่ออะไรพระเอกยิ่งคิดก็ยิ่งมึนพระเอกเลยกะจะตามสืบเรื่องพ่อมดก่อนแต่จะเริ่มยังไงจะไปถามใครดีเซินซูส่งเสียงมาบอกว่าให้เหยียบไว้อย่าบอกใครทำเอาพระเอกสะดุ้งแล้วขอเบาะแสพ่อมดเพิ่มแต่พอไม่ได้คำตอบพระเอกก็ชวนคุยเรื่อนไปเรื่อยเปื่อยถามหัวเข่าถามข้อศอกวนๆไปสรุปไม่ได้อะไรต้องเกินวันต่อมาพระเอกไปหาท่านเว่ยบอกได้ข่าวว่าเต้เครื่องสำนักโหราศาสตร์เรื่องโอสถเทพที่ให้พระเอกมาท่านเว่ยบอกแม่จะไม่เคยยังไงไหวเต้เนี่ยขอเขามา3 ปีแล้วยังไม่ได้เลยจ้ะแล้วกำชับให้พระเอกเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยเสร็จก็ยื่นตำราฝึกฝนที่เป็นทางลัดให้เปิดแผ่นภาพมาพระเอกรู้จักบอกลองเคยให้ดูแต่มันเหมือนรูปวาดคนของดาวินชีมากเพื่อนพระเอกบอกว่าแผนภาพเนี่ยมันช่วยทะลวงขั้นได้นี่นาท่านเว่ยยังแถมให้บันทึกการเพ่งอีกเล่มนึงบอกให้พระเอกฝึกตามเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณนักยุทธท่านเว่ยอุตส่าห์ตั้งใจเลือกมาให้อย่างดีบอกนี่คือรางวัลจากคดีหวินโจวของพระเอกขอบคุณแล้วถามว่าให้คนอื่นดูด้วยกันได้เปล่าท่านเว่ยบอกก็แล้วแต่ขอแค่คืนมาใน3 เดือนก็พอถ้า2 อย่างนี้เสียหายจะหักเงินเดือนพระเอกไปครึ่งชีวิตทำเอาพระเอกจ่อยไปหน่อยนึงแล้วถามถึงสมรภูมิหลินหยวนขึ้นมาท่านเว่ยนี่คือมองหน้าพระเอกแล้วก็วางถ้วยชาอย่างแรง
อารองไปทำงานเพราะพระชายาเจิ้นเปยอ๋องหายตัวไปอาสะพ้ายบอกให้ไปหาซินเหนียนหน่อยรู้ว่าเราย้ายบ้านหรือยังก็ไม่รู้แต่อารองบอกโอ๊ยมันโตจะตายไม่ต้องไปสนมันหรอกนะพระเอกเอาตาเฒ่าคนหนึ่งมาอ้างกับท่านเว้ยบอกได้ยินตาเฒ่าคนเนี้ยเล่าเรื่องมีการบอกด้วยว่าตาเฒ่าอยู่บนกำแพงเมืองยืนหลังท่านเว้ยปฏิเสธว่าคนคนนี้ไม่มีแล้วทำเป็นหาวใส่ไล่พระเอกกลับพระเอกมองเขม็นแล้วพยายามเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่าตาเฒ่าน่าสงสารมากญาติก็ไม่มีอย่างน้อยให้เงินบำเหน็จเขาก็ได้นะท่านเว่ยบอกจะให้ก็ได้แต่ให้พระเอกไปตามตัวคนมาเพื่อจะถามต่อหน้าบอกว่าความสามารถอย่างพระเอกต้องหาตัวได้แน่สรุปพระเอกเฟลพระเอกยังคงไม่ได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับพ่อมดค่ะระหว่างเดินอยู่บนถนนก็เก็บถุงเงินคนอื่นได้อีกแล้วซึ่งเราได้เห็นสตรีชุดสีฟ้า2 คนกำลังเดินตามหาอยู่พระเอกก็คือเอากลับมาโยนใส่หีบคือทั้งหีบพระเอกมีแต่ถุงเงินที่เก็บได้พี่คะพี่มีหน้าที่เก็บเงินจากเกมหรอคะถึงได้มีเยอะขนาดนี้คะอารองไปเดินตลาดเพราะได้ข่าวว่าพระชายาเจิ้นเปยอ่องชอบเดินตลาดค้นหาของล้ำค่าแล้วอารองก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเพราะมาที่บ้านเก่าแต่อารองเห็นประตูเปิดอยู่เลยย่องไปดูคิดว่ามีโจรที่ไหนได้เป็นซินเหนียนที่ไม่รู้ว่าทุกคนย้ายบ้านไปแล้วซินเหนียนคือมอมแมมน้ำตาร่วงพอเห็นพ่ออารองเก็ตทันทีรีบบอกโอ้พระเอกไม่ได้เขียนจดหมายบอกหรอว่าเราย้ายบ้านนี่พ่อได้ข่าวเลยรีบมารับลูกเลยนะซินเหนียนคือน้อยใจมากจะโดดบ่อน้ำแล้วจ้าพระเอกนั่งคุยกับเซินซูผ่านแขนขวาข้างเดียวที่โดนสิงและเขียนลูกตากระปากไว้ที่มือตลกไม่ไหวพระเอกถามว่าแน่ใจหรอเพราะท่านเว่ยปฏิเสธเสียงแข็งมากว่าวันนั้นไม่มีพ่อมดใดๆทั้งนั้นแต่เซินซูไม่ตอบพระเอกก็เลยตบมือตัวเองรัวๆคิดว่าอ๋อในเมื่อเซินซูกักตนไปแล้วงั้นเดี๋ยวไปฟ้องท่านเว่ยดีกว่าคราวนี้เซินซูบังคับแขนเรียกดาบมาพัดคอพระเอกเลยพระเอกรีบปลอบรัวๆว่าเขาเหรอเล่นพอเซินซูวางอาวุธนะก็ตบหน้าพระเอกไป1 ทีสั่งสอนพระเอกก็คือตีกับตัวเองคนเดียวไม่หยุดฉันดูอะไรโย เซินซูหยุดทำร้ายพระเอกเพราะว่าซินเหนียนมาถึงบ้านวิ่งมาหาพระเอกถึงในห้องซินเหนียนพุ่งมากอดพระเอกด้วยความเป็นห่วงหนักมากดีใจที่พระเอกยังไม่ตายพระเอกปลอบว่าฟื้นมาหลายวันก่อนซินเหนียนก็เลยหันไปเล่นงานพ่อว่าไหนพระเอกเพิ่งฟื้นตะกี้ไงพ่อพูดอารองหลินเย่ร่วมมือกันยืนยันว่าอารองพูดจริงพระเอกเลยต้องแถตามน้ำว่าอ๋อเขาเพิ่งฟื้นค่ะซินเหนียนนะฟังผิดแหมร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีหลอกลวงเหลือเกินมิจฉาชีพทั้งครอบครัวทีนี้ซินเหนียนก็เปลี่ยนมาปลื้มปริ่มว่าบ้านใหม่หรูหราห้องพระเอกกว้างใหญ่ไฮโซมีสระน้ำกลางบ้านแล้วถามว่าห้องตัวเองเป็นยังไงบ้างแต่ทางบ้านเขาลืมถามห้องให้ซินเหนียนสงสารไม่ไหวคืนนั้นซินเหนียนก็มานอนเตียงเดียวกับพระเอกแต่เงียบหนักมากพระเอกใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็งปลอบน้องแต่ซินเหนียนน้ำตาไหลพูดแค่ว่าดีที่พระเอกยังไม่ตายโถน้องไม่ได้งอนเรื่องห้องแต่เป็นห่วงพระเอกคืนนั้นทุกคนในบ้านสกุลสวีกลับมาอบอุ่นใจอีกครั้งที่พระเอกได้กลับมาอย่างปลอดภัยอารองนั่งสมาธิบอกอาสะใภ้ว่าจะพยายามเลื่อนเวลตัวเองเพื่อจะช่วยเหลือพระเอกได้บ้างในภายภาคหน้าการรอดตายของพระเอกคราวนี้เหมือนทุกคนได้รับการเตือนจริงๆวันต่อมาพระเอกไปที่คลังเอกสารของคนเคาะยามถามหารายชื่อคนที่ออกศึกสมรภูมิหลิงยวนแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าที่นี่ไม่มีต้องไปที่กรมขุนนางพอดีว่าคนเคาะยามก่อตั้งหลังสงครามนั้น2 ปีเงิบพระเอกก็เลยมานั่งกินข้าวคิดว่ากรมขุนนางเป็นถิ่นของใต้เท้าหวังเจินหวนแต่คนนี้คือแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่ถูกกับคนเคาะยามตอนลุกจะกลับแม่นางซูคนสนิทเจ้เบอร์2ก็เดินสวนมาและชนพระเอกจนนางล้มลงพระเอกช่วยพยุงขึ้นมาแล้วเหมือนตกอยู่ในภวังค์ตามซูขึ้นมาบนห้องส่วนตัวในร้านอาหารแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ซูถามพระเอกเรื่องผู้ว่าหวินโจวที่เป็นคนของพ่อมดว่าใช่ไหมพระเอกตอบใช่นางก็เลยถามว่าแล้วผู้บัญชาการหวินโจวอย่างชวนหนานพระเอกก็ตอบตาลอยๆว่าคนคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพ่อมดซูถามเป็นคำสุดท้ายว่าน้องชายพระเอกเบอร์3น่ะเป็นคนยังไงพระเอกมองบนจับมือซูบอกนางไม่ใช่เจ้เบอร์2นี่นะแหมถามเรื่องหวินโจวรัวๆแต่มือไม้ไม่มีแรงไม่ใช่นักยุทธซูงงมากว่าพระเอกไม่โดนมนต์เสน่ห์ของนางหรอที่จริงพระเอกรู้สึกได้ตั้งแต่แรกก็เลยเสกยันสำนักวินลู่ออกมาจ้าแล้วพระเอกก็เอาดาบพาดคอซูเป็นฝ่ายถามกลับว่าเบอร์2อยู่ที่ใดซูพาพระเอกมาถึงห้องพักเจพอมาถึงพระเอกก็ลงมือทันทีซึ่งเจก็รับมือได้อย่างไวเจเห็นชุดพระเอกก็รู้เลยว่านี่คือสุยชีอันที่เบอร์3บอกให้ไปเจอสินะบ่นอุบอิบว่าเบอร์3โลกแคบจริงส่งนักยุทธธรรมดามาจะช่วยนางได้ยังไงก่อนจะเอะว่าทำไมพระเอกถึงรู้จักนางซูที่เป็นคนพาพระเอกมาก็เสียงอ่อยว่านางโดนพระเอกบังคับเลยบอกพระเอกไปนิดนึงแบบว่าบอกอายุตะบะประวัติรวมทั้งเรื่องที่นางแอบรักสิทธิพี่ไปหมดแล้ว
เจมองบนแล้วสั่งห้ามพระเอกเอาเรื่องไปบอกเบอร์3เจค่ะเบอร์3ยืนตัวตรงอยู่ตรงนี้เลยพระเอกก็เลยบอกว่าอ่ะมีอะไรให้ช่วยก็ว่ามาเจเบอร์2บอกอยากให้ไขคดีให้แล้วเสกให้พระเอกเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคนิกายสวรรค์เขาไม่ต้องพูดมากใช้วิชาไปเลยจบเจใช้วิชาร่วมความรู้สึกให้พระเอกเห็นความทรงจำว่าเกิดอะไรขึ้นและนี่มันเป็นวิชาลับที่ทำให้คน2คนประสานจิตกันได้ชั่วคราวพระเอกได้เห็นว่าระหว่างเดินทางมาเมืองหลวงเจเบอร์2กับซูเจอคนตายพระเอกบอกได้ทันทีว่านี่คือคนทางเหนือคนนี้จับมือเจพูดว่าเลือดล้าง 3,000 ลี้ให้ราชสำนักส่งทหารไปปราบก่อนจะขิดเจเบอร์2บอกนี่คือทั้งหมดที่นางเห็นพระเอกบอกว่าโหไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยขมวดคิ้วว่าเป็นเรื่องใหญ่จะไปรายงานท่านเว้ยเจเอาคนตายมาให้ด้วยเพราะว่าเซฟเก็บไว้ใน iPhone 18 ของเจพระเอกขี่ม้าเร็วพุ่งมาหาท่านเว้ยบุกไปถึงออฟฟิศแบบประตูก็ไม่เคาะแต่ท่านเว้ยก็ไม่ว่าอะไรบอกให้เวลาแค่1 ถ้วยชามีอะไรก็ว่ามาพระเอกก็เลยใช้ iPhone 18 เอาตัวคนตายออกมาทันทีซึ่งในเวลาเดียวกันน้องซูก็กำลังลากเจเบอร์2เดินไปทางเมืองเพราะเสียเซลฟ์ที่พระเอกไม่ตกหลุมเสน่ห์ทันเว่ยจ้องแผนที่ฉูโจวที่อยู่ทางเหนือบอกเลือดล้าง 3,000 ลี้ที่พระเอกว่าหรือพระเอกจะสงสัยว่าเจิ้นเปยอ๋องที่เป็นคนคุมทางเหนือรายงานเท็จแต่พระเอกคิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่าที่ว่าการคนเคาะยามไม่เห็นจะได้ข่าวเลยทันเว่ยบอกว่าสายลับเกือบทั้งหมดของเราส่งไปทางเหนือแทรกเข้าไปไม่ได้ถ้าเจิ้นเปยอ๋องคิดปิดข่าวจริงมันก็เป็นไปได้อยู่พระเอกแอบว่าทันเว่ยจะส่งสายลับไปทำไมเยอะแยะแล้วค่อยถามว่าจะเอายังไงต่อดีทันเว่ยก็ตอบว่าเดี๋ยวทันเว่ยจะเข้าวังไปหาฮ่องเต้ด้วยตัวเองเจเบอร์2บอกซูว่าพระเอกไม่น่าเป็นคนธรรมดาเพราะว่าด่าพระเอกเป็นของดีแถมยังทำให้นางมือชาตอนประมือกันได้แต่ที่นางยังไม่พูดเรื่องของซูไปเพราะยังไม่เชื่อใจพระเอก2 สาวเดินมาถึงบ้านพระเอกแล้วณจุดนี้ที่ในวังรองแม่ทัพฉู่ของเจิ้นเปยอ๋องกำลังขอเงินกับเสบียงจากเต้บอกจะไปรบกับเผ่าขุยขอเยอะจนเต้มองหน้าแต่ปัญหาก็คือปีนี้ราชสำนักเอาเงินไปแก้ปัญหาผู้ประสบภัยจนเงินคงคลังไม่พอแล้วจะให้แต่ละแคว้นส่งมอบมามันก็คงจะหายไปเป็นครึ่งกว่าจะถึงฉู่โจวจะไปเกณฑ์จากประชาชนมันก็เป็นช่วงฤดูทำนาเหล่าขุนนางคือตีกันยับเยินรองแม่ทัพฉู่คุกเข่าแล้วว่าประชาชนฉู่โจวไม่ใช่คนตาเฟิงหรือไงเจิ้นเปยอ่องอ่อนล้าเต็มทีแล้วนะนี่บีบเต้ไม่หยุดจนเต้โยนมาถามทันเว่ย2 สาวนะนั่งรอพระเอกอยู่ในบ้านซินเนียนเข้ามาถามหาสบู่กับหลินเย่ที่รับรอง2 สาวอยู่แล้วก็จากไปเจเบอร์2เห็นทั้งหมดนี้ก็เดือดคิดว่าเบอร์3รังเกียจนางเลยควักอาวุธทีประตูตามหาซินเนียนไปเลยสิคะแล้วก็ไปเจอซินเนียนกำลังอาบน้ำร้อนแบบชิลๆด่านฮันเว่ยก็ตอบคำถามฮองเต้ว่าประชาชนย่อมต้องช่วยเหลือราชสำนักตามสมควรแต่ขอรายงานก่อนนะว่าคล้องทองแดงของตัวเองเจอคนสู้กันตายที่ชานเมืองคนที่รุมหนีไปได้ส่วนคนที่ตายตะโกนว่าทางเหนือมีการเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะตายรองแม่ทัพฉู่พยายามแถแต่ท่านเว่ยพูดต่อวันเลือดล้าง 3,000 ลี้ทำเอารองแม่ทัพฉู่อึ้งส่วนพวกขุนนางก็ฮือฮาเต้ถามเลยว่าหมายความว่ายังไงกันแน่รองแม่ทัพฉู่รีบบอกว่าไม่มีแต่ท่านเว่ยบอกมีหลักฐานเป็นศพคนที่พูดถึงเต้เลยสั่งให้ชนสูตรทันทีให้ไปตามคนของสำนักโหราศาสตร์มาด้วยแล้วให้ทุกคนอยู่รอเอาคดีใหม่มาอีกแล้วพระเอกกลับบ้านมาเห็นอารองกับหลินเย่แทะไม่แตงแอบฟังซินเนียนอยู่ที่หน้าห้องเราว่าซินเนียนนะไปติดค้างสตรีแล้วเขามาทวงหนี้แหละคิดว่าจะเป็นหนี้รักพระเอกเข้ามาร่วมวง3 คนนี้คือมันมากกว่าพระเอกจะรู้ตัวว่าซูก็อยู่ที่นี่และคนในห้องคือเจเบอร์2โอ้ยแป๊บเดียวซินเนียนคือโดนเจซัดออกมานอกห้องน้ำในสภาพโป๊เปลือยแถมยังปาหอกใส่จนซินเนียนสลบฉันสงสารน้องมากทางนี้คือขายขำรัวๆแต่ในวังเป็นเครียดพอชนะสูตรเสร็จเตก็เรียกขุนนางกลับห้องทรงพระอักษรทรงชิงรายงานว่ารองแม่ทัพฉู่ไม่ได้ขี้ฮกเบเบ้รองแม่ทัพฉู่รีบกัดทันเว่ยเลยว่าใส่ร้ายเจิ้นเปยอ่องทำไมแต่ทันเว่ยบอกว่าท่านี่คือเรื่องจริงนะมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากให้ตรวจสอบให้กระจ่างฮ่องเต้ก็เลยตกลงจะส่งเสบียงให้ฉู่โจวแต่จะให้คณะทูตตามไปตรวจสอบแดนเหนือด้วยรองแม่ทัพฉู่มีหน้าซีดแล้ว1พระเอกแถเอาตัวรอดว่าการที่ซินเนียนไม่ยอมรับเจ้เพราะไม่อาจให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองคือสมาชิกของสมาคมสัจจสวรรค์ไม่งั้นเส้นทางการเมืองในอนาคตของน้องจบเหแหมลื่นเป็นปลาไหลบอกซินเนียนนะอุตส่าห์ร้องห่มร้องไห้มาขอร้องให้ตัวเองช่วยเจ้เลยนะที่ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเนี่ยน้องก็คือเสียอกเสียใจแล้วยังเอา iPhone 18 มาให้พระเอกยืมว่าเนี่ยหลักฐานซินเนียนให้มาพูดซะจนเจสำนึกผิดไม่ทันที่ไปลงมือกับซินเนียนส่วนที่พระเอกรู้ทุกเรื่องของสมาคมเพราะเป็นคนจัดการธุระให้ซินเนียนมาตลอดเจโดนหลอกซินเนียนกริบหันไปอีกทีซูกำลังนอนเล่นอยู่บนเตียงพระเอกเจอเจ้านายสั่งให้ชดใช้เงินทันทีน้องจะไปนอนบนเตียงผู้พระเอกได้เงินมาฟรีอีกแล้ว
แล้วตอนเดินออกมาซูงอแงเลยว่าเรื่องของนางยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเจบอกทำยังไงได้อัดคนเข้าไปแล้วเอางี้เดี๋ยวเจบุกไปที่กรมขุนนางให้เองตอนดึกแค่นี้ไม่น่ายากมั้งพระเอกที่หูไวนะตามมาถามเลยจ้าว่าจะไปทำอะไรกันที่นั่นนะเข้าทางพระเอกอีกแล้วซินเนียนฟื้นมาตอนค่ำที่โรงหมอสภาพเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้ใส่คือพ่อกับน้องก็ไม่ใส่เสื้อให้เขาก่อนจะพามานี่พอซินเนียนได้ยินว่าคนเห็นกันทั้งเมืองแล้วก็สลบไปอีกรอบวันต่อมาท่านเว่ยเรียกพระเอกมาบอกว่าเต้ให้ส่งกองกำลังกองหนึ่งไปตรวจสอบทางเหนือแต่ว่ากำลังเลือกตัวคนอยู่พระเอกกระซิบหน้าตาดีใจว่าใช่เขาเปล่าใช่เขาเปล่าแต่ท่านเว่ยมองแรงก็บอกว่าคุณสมบัติแกยังไม่ถึงแล้วถามว่าเบอร์2เป็นยังไงพระเอกบอกว่านางกำลังปรับตัวท่านเว่ยบอกว่าให้หาทางส่งนางออกไปจากเมืองหลวงให้ไวแต่พระเอกอึกอักว่าคงจะยากหน่อยเพราะนางมาเมืองหลวงเพื่อสืบบางเรื่องถ้าไม่กระจ่างนางคงไม่ไปแล้วก็เสียงอ่อยว่าตัวเองรับปากช่วยนางไปแล้วท่านเว่ยเรียกพระเอกนั่งเลยพระเอกก็เล่าว่าสองสาวตามสืบเรื่องพ่อของซูอยู่พ่อซูชื่อว่าซูหางเคยเป็นขุนนางตำแหน่งอาลักหลวงแต่หายตัวไป20ปีก่อนท่านเว่ยหลับตาแบบชินกับพระเอกมากบอกถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเรื่องที่พระเอกอยากรู้เรื่องทางเหนือก็แล้วกันพระเอกถามเลยว่าตัวเองจะเจาะเอารายชื่อของขุนนางมายังไงดีท่านเว่ยบอกว่าจริงๆมันก็ยากอยู่นะแต่ซินเนียนน่าจะทำได้พระเอกที่จิบชาอยู่ถึงกับน้ำชาพุ่งว่าฮะน้องตัวเองเนี่ยนะแหมตอนนี้เนี่ยซินเนียนรับจบทุกสิ่งเป็นทุกอย่างให้ทุกคนมากซินเนียนกำลังงอนจริงๆด้วยงานนี้งอนพ่อกับน้องที่ทำตัวเองขายหน้าแม่ได้ข่าวว่าซินเนียนไปหาหมอก็ตุนน้ำแกงมาให้แต่ซินเนียนไม่ยอมพูดด้วยแม่เลยพยายามเอนเตอร์เทนด้วยกันเล่าเรื่องโจ๊กว่าได้ยินว่ามีคนไม่ใส่เสื้อผ้าวิ่งไปรอบถนน ขยี้โกรธแม่หยุดดิฉากนี้คือแบบขำจนกรามค้างพระเอกกลับมาหาซินเนียนบอกมีเรื่องให้ช่วยจะเข้ากรมขุนนางท่านเว่ยบอกมาแค่นี้เท่านั้นซินเนียนนะบ่นไม่หยุดก่อนจะชะงักพระเอกรีบบีบนวดทันทีบอกว่าไงซินเนียนบอกว่าจริงก็มีสหายที่อาจช่วยได้แต่ไม่รู้ว่าจะยอมมาพบหรือเปล่านะคนสนิทมาบอกองค์หญิงใหญ่ว่านางเอกได้ข่าวว่าพระเอกตายก็เลยรีบเดินทางกลับมาเมืองหลวงคนเดียวแต่นางเอกไปทางลัดก็เลยหลงทางไปเจอโจรลำบากพวกเราต้องไปปราบโจรป่าให้ออกจากป่ามานางเอกก็ไปเจอทะเลทรายอีกขาดน้ำเกือบตายพวกเราก็เลยต้องปลอมเป็นพ่อค้าเอาน้ำไปให้นางสรุปที่ตัวเองพันแขนมานี่คือเจอนางเอกทำให้ลำบากว่าสั้นองค์หญิงใหญ่นางรักน้องไงส่งลูกน้องไปคอยแอบปกป้องดูแลนางเอกแต่ห้ามปรากฏตัวโคตรตลกนางเอกก็คือตัวป่วนก่อเรื่องมากๆพี่สาวคือรักน้องมากนะฉันอยากให้นางเอกรู้จังเลยอะซึ่งนางเอกเนี่ยกำลังอยู่บนเรือน้ำตาคลอคิดถึงพระเอกส่วนซินเนียนก็พาพระเอกลอยโคมมากมายเขียนคำพูดเป็นสัญญาณลับบอกว่าถ้านางตกลงวันต่อมานางจะมาเจอที่สะพานทะเลสาบเหมยซีแล้วอุบไม่ยอมบอกว่าสหายคือใครวันต่อมาซินเนียนก็พาพระเอกมารอตามนัดส่วนนางเอกขึ้นจากเรือมาแล้วเช่นกันพวกองครักษ์คือแบบร้องไห้แล้วจ้ะเพราะว่าต้องดำน้ำติดตามนางเอกมาตลอดทางในที่สุดก็ส่งนางเอกเข้าเมืองหลวงสำเร็จฉันละขำมากคือแบบเรื่องนี้นะตลกไม่มีแผ่วสักตอนเจเบอร์2ไปกินข้าวดื่มเหล้าแล้วก็เจอทหารไถ่เหล้าไม่จ่ายเงินเจรักความยุติธรรมออกหน้าทวงเงินให้ตีกันทำลายข้าวของในร้านฉันว่าแพงกว่าค่าเหล้าไปหลายแล้วเด้อทั้งที่เจ้าของร้านบอกไม่เอาตังค์ก็ได้พี่ชูเบอร์4โผล่มาช่วยนางอีกคนแบบหล่อๆพวกทหารเห็นแล้วจะจับแต่พี่ชูก็ควักไปห่อสมบัติสวรรค์ออกมาจนพวกทหารรีบเพ่นแต่ก่อนไปก็ยังจ่ายเงินค่าเหล้านะบรรยากาศระหว่าง2คนนี้คือละมุนพระเอกกับซินเนียนรอมาแล้วครึ่งวันซินเนียนคือรับสารภาพรักแทบตายจนทนไม่ไหวสุดท้ายความร้อนก็แทะแตงโมกับพระเอกแบบโมมาม2พี่น้องคือกินแตงโมไปหลายลูกเพราะรอคนทั้งวันซินเนียนบอกปกตินางไม่เคยไม่มาทำหน้าเศร้าก่อนจะนึกได้ว่าตัวเองย้ายบ้านไงเปลี่ยนตำแหน่งที่ลอยโคมสาวก็เลยไม่เห็นเพี้ยนไม่ไหวนางเอกวิ่งร้องไห้มาถึงหน้าบ้านพระเอกตอนค่ำกำลังเศร้าอยู่ก็ได้ยินเสียงพระเอกกำลังปล่อยโคมวุ่นวายกับซินเนียนนางเอกก็เลยเปิดประตูเข้ามาดูหน้าพระเอกทันทีเจเบอร์2กับพี่ชูนั่งดื่มด้วยกันอย่างเป็นมิตรมากเพราะว่ายังไม่มีใครรู้ตัวตนอีกฝ่ายจู่ๆอาวุธทั้งคู่ก็ออกอาการเจเบอร์2ทักว่าแหมเป็นกล่องอาวุธชั้นดีเลยนะพี่ชูบอกว่า10ปีนี้หล่อเลี้ยงกระบี่ด้วยปราณมาตลอดนัดหน้าที่จะได้ใช้เป็นนัดดวลกับคนผู้หนึ่งเจ๊อวยขอให้ชนะแล้วก็ผลัดกันเล่าว่าทวนของนางก็ทำจากเหล็กแดนสวรรค์ที่ทำลายได้ยากมากนางเองก็ฝึกวิชารอชี้ขัดกับศัตรูยังจะนัดดวลกัน
อีกหลังแต่ละคนไปตีกับศัตรูเสร็จก่อนด้วยนะแม่เขาจะรู้ความจริงกี่โมงคะตัดภาพมานางเอกพุ่งมากอดพระเอกเลยจนโคมหลุดมือพระเอกไปแล้วพระเอกค่อยๆปล่อยมือมาอบนางเอกไว้เบาๆอบอุ่นสิ้นเนียนยิ้มกรุ่มกริ่มแล้วก็ค่อยๆย่องออกไปนางเอกน้ำตาร่วงหลับตาเหมือนรอพระเอกจะจูบพระเอกคืออึ้งไปนิดนึงแล้วก้มหน้าลงมาแต่นางเอกหลับกลางอากาศอ้อยแบบนี้ก็ได้หรอน้องลืมอ่านบทว่าเป็นนางเอกใช่ไหมคะคุณหนูหวังหรือว่าหวังซือมู่ลูกสาวใต้เท้าหวังสหายของซินเนียนเห็นโคมก็ดีใจมากโถโคมวันนี้ซินเนียนคือเล่นใหญ่ไฟกระพริบจนคุณหนูหวังดีใจตาเป็นประกายว่าแต่ว่าท่านเว่ยรู้เรื่องไอ้2 คนนี้จีบกันได้ยังไงคะนางเอกฟื้นมาพบว่าตัวนางกลับมาแล้วที่ซบอยู่คือกังจือยิ้มกริ่มเล่าว่าพระเอกเป็นคนส่งนางเอกกลับมาที่พระเอกยังไม่ตายรอดมาได้เพราะกินลูกกลอนถอดกายนางเอกดีใจจนกระโดดกังจือรีบห้ามบอกเดี๋ยวจะเป็นลมไปอีกเพราะหมอบอกว่านางเอกโหมงานหนักไปความหาก็คือเมื่อคืนพระเอกอุ้มนางเอกมาส่งแต่พอวางลงเตียงแล้วนางเอกไม่ยอมปล่อยมือพระเอกเลยเปื่อนมือนางเอกมีเซ็นเซอร์เด้งมากอดพระเอกใหม่ได้กังจือเล่าว่าพระเอกอุ้มวางไม่หยุดแต่โชคดีที่พระเอกคิดได้สลับตัวกับนางพระเอกถึงปลีกตัวออกไปได้แล้วพระเอกก็วิ่งเข้ามาหน้าตาดีใจเพราะได้ยินเสียงนางเอกเขินมากปิดม่านแกล้งหลับต่อพระเอกก็เลยวางกล่องอาหารไว้ให้พอนางเอกได้ยินว่าพระเอกทำผงปรุงรสเวอร์ชั่นใหม่มากก็ท้องร้องจนพระเอกได้ยินพระเอกถามกังจือว่านางเอกกลับมาเมื่อไหร่ไหนว่าหนีออกจากบ้านแล้วเมื่อวานก็สภาพมอมแมมเชียวนางเอกคือหยิกก้นกังจือส่งซิกรัวๆกังจือก็แถไปเรื่อยว่านางเอกกลับมาหลายวันแล้วแต่พอดีเจอโจรไล่ตามในสภาพเป็นแบบที่เห็นแหมแต่งเรื่องซะเป็นตุเป็นตะพระเอกยิ้มอ่อนบอกนางเอกไม่เป็นไรก็ดีแล้วฟื้นแล้วส่งข่าวมานะก่อนจากไปพอพระเอกไปนางเอกก็งอแงว่าทำไมกังจือปล่อยพระเอกไปง่ายๆแบบนี้แต่พอเขากลับมาก็แกล้งหลับต่ออีกนางเอกพึมพำว่าโอกาสดีที่จะได้คุยกันมันหมดไปแล้วซิสซินเนียนมายืนกลางร่มคอยคุณหนูหวังส่วนพระเอกก็นั่งแห้งรออยู่ข้างๆคุณหนูหวังมาถึงแล้วแต่ขึ้นจากเรือคนละฝั่ง2 คนนี้พอเห็นหน้ากันก็พุ่งเข้าหากันอย่างกับแม่เหล็กเลยงดงามซะจนพระเอกยิ้มกว้างไปด้วยแต่ขอโทษไม่ได้ปะกันง่ายๆวิ่งไปมาคนละสะพานฉันดูหนังอินเดียอยู่หรอแกพระเอกเอามือเท้ากระบาลแล้วหนึ่งหน้าพระเอกก็คือบี้ไปหมดแล้วตลกจะตายอยู่แล้วแล้วก็คือฝั่ง2 คนนี้แต่งกลอนจีบกันจนพระเอกเข็ดฟันไปหมดคำโคตรกว่าทั้งคู่จะได้เจอกันจะหมดตอนก่อนไหมพอได้เจอกันจริงๆจากที่เรียกกันหวานๆก็ทำเป็นมีพิธีรีตองซินเนียนปากแข็งว่าไม่ได้มีเรื่องจะคุยคุณหนูหวังก็เลยเล่นตัวกลับบ้านแต่เดินช้าขนาดเต่ายังอายถึงขนาดนี้ซินเนียนก็ยังคงไม่รั้งไว้พระเอกก็เลยออกโรงทักคุณหนูหวังแทนชีก็เรียกพระเอกเป็นต้าเกือทันทีกะว่าจะจีบซินเนียนให้ติดผ่านพระเอกอวยพระเอกไป1 กลุ่มพระเอกนะถึงกับคิดในใจว่าไอ้น้องแกแพ้แน่เพราะแม่นางคนนี้เก่งกาจกว่าตั้งเยอะแล้วพระเอกก็บอกว่าตัวเองฝากให้ซินเนียนนัดนางมาเพราะมีเรื่องอยากให้ช่วยนางฟังว่าพระเอกอยากได้เอกสารที่กรมอาญาก็เนียนบอกว่าพอจะช่วยได้แต่ไม่รู้จะหาของเจอไหมนะพระเอกรับมุกทันทีว่าเดี๋ยวให้น้องช่วยหาอีกคนหนึ่งดีปะแหมคนฉลาด2 คนคุยกันมันเป็นจะอี้คุณหนูหวังบอกว่านางจะไปดูลาดเราก่อนแล้วจะนัดมาใหม่พรุ่งนี้คุยจบก็จากไปแบบสวยๆซินเนียนเพิ่งจะได้สติวิ่งตามรถมาผู้สาวตามไป3 ช่วงถนนจนหน้าขมำไปหมดพระเอกทนดูไม่ไหวตามมาห้ามน้องบอกเลิกตามได้แล้วสอนว่าชอบก็พูดไปเซ่เก็บไว้ให้ร้อนอกร้อนใจไปใหญ่ซินเนียนบอกว่าฐานะไม่เหมาะสมพระเอกก็บอกเดี๋ยวพี่ช่วยตัวเองเป็นที่ปรึกษา2 องค์หญิงและเป็นคนเคาะยามคล้องเงินเลยนะซินเนียนมองบนบอกว่าคุณหนูหวังคือลูกสาวของราชเลขาธิการคนปัจจุบันทีนี้พระเอกตาเหลือกลากซินเนียนตามรถม้านางเลยวันถัดมาในท้องพระโรงใต้เท้าหวังเจอเต้เหน็บเพราะวันนี้มีแต่ดีกาหาว่าใต้เท้าหวังทุจริตบินว่อนพอเลิกประชุมนานกงเชียนโหรถึงกับพูดว่างานนี้พรรคราชานิยมเสียรังวัดไปครึ่งนึงแน่แต่มันแปลกที่หลักฐานที่หาว่าใต้เท้าหวังทุจริตพวกเราไม่รู้ไม่เห็นสักนิด ท่านเว่ยบอกว่าที่ผ่านมาใต้เท้าหวังอำนาจเยอะไปล่วงเกินเต้เรื่องเสบียงเข้าที่ไปห้ามไม่ให้เต้ส่งเสบียงก็เลยโดนเต้จัดหนานกงเชียนโหรงงว่าแล้วทำไมท่านเว่ยไม่ซ้ำเติมล่มพรรคราชานิยมซะเลยท่านเว่ยกลับหยิบกล่องใบเล็กที่ซุกไว้ใต้โต๊ะออกมาบอกให้จำไว้ว่าคู่ปรับที่เรารู้จักย่อมดีกว่าคนที่เราไม่รู้หนานกงเชียนโหรเอาของในกล่องไปที่ห้องเก็บเอกสารลับและเอาหลักฐานการทุจริตของฝ่ายตรงข้ามที่โจมตีใต้เท้าหวังออกมาเว้ยนางเอกถือไม้ไปขอให้ท่านแม่ลง
งโทษที่นางหนีออกจากวังไทจือคุกเข่าให้แม่ให้อภัยน้องแต่โดนแม่ไล่ไปกุยเฟยเงื้อไม้แต่ก็ตีนางเอกไม่ลงแค่เคาะบ่าเบาๆน้ำตาคลอทักว่าผอมลงนะดีแล้วที่ลูกปลอดภัยใจหายใจความแทนนางเอกเนาะที่จริงแม่ก็ไม่ใช่ไม่รักกุยเฟยเอาขนมให้นางเอกกินพอนางเอกกัดไปก็อึ้งเพราะเป็นไส้เค็มไม่ใช่ไส้หวานแบบที่แม่เคยให้นางมาตลอดกุยเฟยบอกว่านางไม่เคยรู้เลยว่านางเอกชอบรสชาติไหนนางเป็นแม่แบบไหนก่อนที่จริงตอนแรกที่นางเอกไปนะแม่ก็โมโหมากที่นางเอกไม่คิดถึงภาพรวมแต่พอนั้นเข้าแม่กับกลัวสุดหัวใจว่าลูกจะไปไม่กลับเหมือนกับผิงหยางแม่รู้แล้วว่าที่ผ่านมาเรียกร้องจากนางเอกมากเกินไปนางเอกก็น้ำตาร่วงกอดแม่ทันทีบอกนางต่างหากที่ทำให้แม่กังวลมาตลอดรวมทั้งที่นางหนีไปครั้งนี้ที่จริงนางรู้ว่าแม่กับพี่ชายนั่งตำแหน่งสูงส่งลำบากแค่ไหนไทจื่อมาแอบมองแม่กับน้องก็ดีใจน้ำตาคลอไปด้วยคนสองแม่ลูกเขาเข้าใจกันแล้วนางเอกก็เล่าเรื่องราวระหว่างเดินทางให้แม่กับพี่ชายฟังมากมายปัญหาต่างๆนางก็ได้เจอกับคนดีๆมาคอยช่วยแม่ผิงหยางถึงก็บอกว่านางมีบุญแต่นางเอกคิดว่าผิงหยางช่วยคุ้มครองนางอยู่มากกว่าโถไม่ใช่ผิงหยางแต่เป็นพี่สาวคือองค์หญิงใหญ่ค่ะลูกแล้วพอกลับมานางเอกก็กลับมานั่งเขียนบันทึกว่าเปิดโลกคราวนี้นางยิ่งตระหนักว่าโลกกว้างใหญ่แค่ไหนแล้วก็อดคิดถึงพระเอกขึ้นมาอีกทีพวกขุนนางพักราชานิยมมารวมตัวกันที่กรมอาญาวางแผนกับใต้เท้าหวังต่างคนต่างเครียดส่วนคุณหนูหวังก็พาซินเนียนเข้ามาที่กรมอาญาเช่นกันซินเนียนเนี่ยพอสาวเข้าใกล้ก็เก๊กขรึมแต่มือไม้สั่นไปหมดไหวปะลูกคุณหนูหวังถามว่าหนาวหรอหรือว่าจะร้อนกันแน่เพราะว่าเหงื่อท่วมแล้วนางก็คือปังมากนะคุณหนูหวังเนี่ยลุกไม่หยุดรถอ้อยความไปเป็นตันแล้วนางอาสาป้อนขนมรินน้ำชาอย่างใกล้ชิดแต่ซินเนียนคือลุกหนีจนกลายเป็นช็อตล้มกอดกันใต้เท้าหวังได้ยินว่าลูกสาวมานี่ก็เข้ามาดูก็มาเจอซินเนียนเข้าคุณหนูหวังแถบอกนี่คือคนขับรถม้าคนใหม่แต่ใต้เท้าหวังรู้ดีว่าซินเนียนเป็นใครก็เลยถีบหน้ากระเด็นที่หน้าประตูกรมอาญาซินเนียนวิ่งกลับมาที่บ้านร้องห่มร้องไห้ปิดประตูหนีพระเอกคุณหนูหวังตามมาติดเล่าให้พระเอกฟังฝากพระเอกดูซินเนียนด้วยนะเพราะซินเนียนเป็นคนคิดมากพอพระเอกไปดูซินเนียนนางก็ไปเข้าทางใหญ่ตัวเล็กติดสินบนเป็นขนมให้พาไปเจอพ่อแม่ซินเนียนแกแย่แล้วได้เมียเก่งกว่าจริงด้วยพระเอกเข้าไปเจอซินเนียนด่าเลยว่าเป็นเพราะพระเอกให้ตัวเองไปที่นั่นจนโดนเตะออกมาพระเอกบอกเอาหน้าวันหน้าน้องจะเดินเข้ากรมอาญาแบบหล่อๆด้วยตัวเองจนใต้เท้าหวังต้องอ้าปากค้างตอนนี้จะมาเสียกำลังใจไม่ได้นะอารองกับอาสะใภ้ยังคงรอแกอยู่แป๊บเดียวทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของคนอื่นเพราะว่าคุณหนูหวังเอาพ่อแม่อยู่หมัดเรียบร้อยระหว่างนางกับพระเอกไม่รู้เลยว่าใครจะเหลี่ยมกว่าทุกคนคุณหนูหวังนะมองไปรอบบ้านเห็นข้าวของราคาแพงก็คิดว่าครอบครัวนี้ดูเรียบง่ายแต่คมในฝักดีนะที่นางเตรียมตัวมาดีของขวัญพบหน้าที่นางเอามาให้อาสะใภ้คือเครื่องประดับสูงค่าคือแบบเป็นทองล้วนส่วนของอารองเป็นดาบที่ยอดฝีมือผู้เรียนไกเข้าป่าตีให้ทุกอย่างเข้าทางคุณหนูหวังไปหมดแล้วอีรอบนี้ฉันว่าซินเนียนจะโดนพ่อกับแม่ขายให้คุณหนูหวังเมื่อไหร่มันก็เป็นแค่เรื่องของเวลานางเรียกอารองกับอาสะใภ้เป็นว่าที่พ่อแม่สามีในใจไปแล้วเรียบร้อยซินเนียนเห็นทุกคนไม่เสียใจกับเรื่องตัวเองก็ทีพระเอกกระเด็นแล้วก็ร้องไห้โหไม่หยุดส่วนคุณหนูหวังยังคงโจมตีไม่เลิกของที่ให้หลินเย่คือลาแมของแพงที่ต้องแย่งกันซื้อชมว่าหลินเย่สวยที่สุดใน3โลกแต่หลินเย่ไม่ซื้อง่ายๆคราวนี้นางก็เลยกระซิบยื่นตำรารวมกวีและ101หนุ่มคลีโอแห่งตาเฟิงให้ทีนี้ละแกหลินเย่ก็เสร็จนางไปอีกคนนึงส่วนซินเนียนก็กำลังดราม่าเศร้าใจในโชคชะตาที่มีเรื่องให้ต้องอายได้ทุกตอนพระเอกนอนกัดแอปเปิลฟังจนซินเนียนหันมาถามว่าห้ามกันหน่อยดิอีพี่พระเอกบอกแค่กินน้ำร้อนสักแก้วไหมซินเนียนก็เลยรำพันตับใหม่แล้วก็โยนเชือกไปมัดกับคานอีกแล้วแกพระเอกดันจะงีบหลับแต่พอได้ยินเสียงเก้าอี้ที่ซินเนียนเตะถึงได้ลุกมาช่วยน้องพ่อกับแม่พาคุณหนูหวังจะมาดูซินเนียนทั้งสองแง้มประตูก็เห็นภาพของการอยู่บนขื่อก็รีบแถว่าลูกทบทวนบทเรียนอยู่ให้อ่านไปก่อนเตอะแต่คุณหนูหวังเดินเข้าไปด้วยตัวเองบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วยสภาพที่นางเปิดไปเจอคือซินเนียนนั่งลงศึกษาตำรากับพระเอกจริงๆเก็บกวาดกันไว้ฉันหัวเราะจนน้ำตาไหลไปหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องคุณหนูหวังวางก้อนหินขอโทษแทนพ่อบอกนางเชื่อว่าซินเนียนต้องสอบติดสมดังหวังแน่นอนซินเนียนไม่ยอมมองหน้าสาวสักแวบทำเอาคุณหนูหวังแอบเศร้าแต่นางก็คิดว่าซินเนียนต้องชอบนางแน่หลังผ่านเรื่องครั้งนี้พระเอกถึงกับบ่นว่าน้องไม่ได้เรื่องแต่พอจะหยิบก้อนหินซินเนียนก็ชิงหยิบก่อนบอกพระเอกว่าหัวใจตัวเองไม่ใช่ก้อนหินที่ใครจะมาพลิกเล่นได้พระเอกมองบนหนีไปเลยซินเนียนถึงค่อยยิ้มเป็นบ้าอยู่คนเดียวเพี้ยนเกินคู่นี้นางเอกไปหาพ่อแต่ฮองเต้ไม่ยอมให้เข้าเฝ้านางเอกกลับมาแบบ
เศร้าๆแต่ก็หัวเราะได้เพราะกังจือเล่าเรื่องซินเหนียนโดนเตะออกจากกรมอาญาให้ฟังนางเอกแปลกใจว่าทำไมพี่น้องบ้านนี้ต่างกันเหลือเกินซินเหนียนก็ช่างคิดเนาะไปล่วงเกินเจ้ากรมขุนนางคนที่ตัดสินเส้นทางพวกบัณฑิตในอนาคตเนี่ยกังจือมาว่าเพราะซินเหนียนไปจีบคุณหนูหวังใต้เท้าหวังก็เลยไม่ปลื้มต่อให้ฉลาดเก่งกาจแต่ชาติกำเนิดธรรมดาแตกต่างกันเราฟ้ากับเหวต่อให้เป็นพระเอกก็ยังไม่คู่ควรทำเอานางเอกถึงกับอึ้งแล้วก็หงุดหงิดเดินหนีไปเลยแล้วนางเอกก็คิดอย่างไวเอาผงปรุงรสฝีมือพระเอกไปให้แม่ชิมชื่นชมพระเอกเป็นชุดแม่รู้ทันจ้าบอกว่าเอาไว้จะหาโอกาสช่วยพูดให้พ่อแต่งตั้งบรรณศักดิ์ให้พระเอกนะฮ่องเต้เองไม่ใช่ไม่รู้ฝีมือพระเอกแต่น่าจะมีแผนการอื่นมากกว่านางเอกก็ได้แต่ยิ้มขอบคุณท่านแม่หนานกงเชียนโหรเอาจดหมายลับเรื่องฝั่งตรงข้ามใต้เท้าหวังมาให้พระเอกบอกท่านเว่ยให้พระเอกส่งไปที่กรมขุนนางพระเอกอ่านแล้วทำปากจิจะว่าดูท่าจะเกิดการกวาดล้างพวกขุนนางขึ้นมาแต่หนานกงเชียนโหรบอกนี่มันลับมากไม่ใช่ว่าใครก็ดูได้นะพระเอกก็เลยตาโตว่าเอ๊ะหรือเราจะยื่นมือไปช่วยใต้เท้าหวังแล้วทำไมถึงเลือกพระเอกล่ะหนานกงเชียนโหรบอกว่าโอ๊ยก็ต้องให้พระเอกทำสิถึงจะมีเหตุผลพระเอกตามไม่ทันหนานกงเชียนโหรก็เลยบรรยายว่านี่ไงพล็อตเรื่องก็คือพระเอกอยากช่วยให้ซินเหนียนสมหวังกับผู้สาวก็เลยเข้าไปขโมยจดหมายลับเนี่ยให้ใต้เท้าหวังพระเอกถึงกับชมว่าท่านเว่ยน่าจะไปเป็นคนเขียนบทนะเก่งขนาดพระเอกกำลังจะไปหนานกงเชียนโหรก็เรียกไว้ก่อนบอกไปแบบนี้ไม่ได้มันไม่เนียนเพื่อความสมจริงนะก็ฟาดแซ่ใส่พระเอกทันทีเสร็จแล้วก็กลับมารายงานท่านเว่ยหน้าตาเซ็งๆว่าฟาดไม่โดนอะพระเอกมีแผนอื่นนั่นก็คือพระเอกให้ซินเหนียนเอาจดหมายไปส่งให้คุณหนูหวังเองให้บอกว่าจิกจดหมายมาจากพระเอกอีกทีแล้วให้น้องเลือกค่ะว่าจะเจ็บตัวด้วยอาวุธไหนเพื่อความเนียนแกก็ย้ายความเจ็บจากตัวเองไปไว้ให้น้องเฉยซินเหนียนรับจบอีกแล้วเนี่ยแล้วซินเหนียนก็คือเลือกอาวุธไม่ถูกเลยทีเดียวซีนนี้คือขายขำไม่ไหวจะเลือกคราดมันก็ฟาดทีได้ตั้ง6รูจะเลือกพลั่วก็ทำหน้าบวมค้อนก็เดี๋ยวจะฟาดสมองเดี๋ยวต้องสรุปโดนฟักทองฟาดหน้าเข้าไปตกค่ำซินเหนียนนัดคุณหนูหวังมาพบเพื่อยื่นของให้แบบปิดหน้าปิดตาคุณหนูหวังยื้อจะดูให้ได้ซินเหนียนก็บอกนี่แค่เดินสะดุดล้มเองนางคือแตะหน้านานมากเพราะเป็นห่วงจนซินเหนียนบอกว่าจับนานๆมันเจ็บเด้อ ฉันกำลังจะซึ้งอยู่แล้วหัวเราจะท้องแข็งจีบกันแบบเพี้ยนๆมากคู่นี้สินเสมอกันอีกคู่หนึ่งด้านพรรคราชานิยมกำลังถกเครียดหาทางออกให้กับใต้เท้าหวังกันใหญ่แต่ก็ไม่เจอมีคนเสนอว่าให้ใต้เท้าหวังยอมถอยเรื่องเสบียงเพราะว่าตอนนี้กำลังโดนเต้หาเรื่องอยู่แต่ใต้เท้าหวังเห็นแก่ประชาชนเป็นหลักบอกไม่เอาด้วยถ้าไม่มีทางออกเดี๋ยวจะลาออกเองก็ได้แต่มันจะเท่ากับไปเข้าทางฝ่ายตรงข้ามนะคุณหนูหวังเคาะประตูเข้ามายื่นจดหมายให้พ่อซึ่งนางรู้ความมากบอกนี่ก็คือทางออกคนส่งมาก็คือคนที่พ่อถีบหน้าออกไปเพราะพี่ชายของคนผู้นั้นคือคนเคาะยามสุยชีอันวันต่อมาเต้คุยกับใต้เท้าหวังแบบออกรถออกชาติเมียไม่สบายถึงขั้นส่งลูกกลอนของสำนักโหราศาสตร์ไปให้ใต้เท้าเฉาฝั่งตรงข้ามโดนเรียกมาเห็นภาพนี้ตอนแรกยังไม่เก็ตแต่พอเห็นจดหมายลับบนโต๊ะที่เต้อ่านแล้วก็เหงื่อแตกทันทีใต้เท้าเฉาพยายามบอกว่าต้องเป็นฝีมือท่านเว่ยแน่ๆมายุแยงยุ่งกับเรื่องขุนนางแบบนี้มันไม่โอแต่ว่าเต้สนที่ไหนละแกองค์หญิงใหญ่ก็คือรู้เรื่องนี้แบบทันทีทันใดมากว่าเต้ไม่ยอมให้ใต้เท้าหวังลาออกส่วนใต้เท้าเฉาคงดวงกุดองค์หญิงใหญ่ยิ้มว่าใต้เท้าเฉาเป็นคนสนิทฮ่องเต้มานานเพราะว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเรื่องที่เกิดกับใต้เท้าหวังเต้แค่เชือดไก่ให้ลิงดูเฉยๆเต้รู้ว่าท่านเว่ยไม่ได้ทำเพื่อการต่อสู้ทางการเมืองท่านเว่ยทำเพื่อบ้านเมืองมาตลอดซึ่งท่านเว่ยก็กำลังยืนรอใต้เท้าหวังเพื่อออกจากวังพร้อมกันใต้เท้าหวังยอมรับแล้วว่าคนเคาะยามีหน้าที่ตรวจสอบขุนนางอย่างแท้ทรูถามว่าช่วยตัวเองไว้เพื่ออะไรกันแน่ท่านเว่ยกับใต้เท้าหวังมาเดินตลาดกันว่าเงินเฟ้อขึ้นทุกวันข้าวของแพงขึ้นมากใน2ปีใต้เท้าหวังหน้าขรึมบอกท้องพระคลังก็นับวันยิ่งร่อยหรอตัวเองพยายามจะกดเรื่องขึ้นภาษีไว้แต่ก็ไม่รู้จะทนได้อีกนานแค่ไหนท่านเว่ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใต้ล่านี้มีคนอีกเท่าไหร่ที่เอาตัวเองไม่รอดจนใต้เท้าหวังบอกว่าที่แท้ท่านเว่ยคิดถึงแต่ราษฎรจริงๆจากนั้นท่านเว่ยก็พาใต้เท้าหวังไปที่เงียบๆ2คนบอกที่ช่วยก็เพราะว่าใต้เท้าหวังแม้ต้องเผชิญกับโทสะของฮ่องเต้ก็ยังยืนหยัดเพื่อชาวบ้านดังนั้นท่านเว่ยมีเรื่องจะไหว้วานใต้เท้าหวังหน่อยอีกไม่นานท่านเว่ยจะขอเต้บุกโจมตีพ่อมดที่กำเริบเสบสารเข็นฆ่าชาวบ้านที่แดนเหนือถึงตอนนั้นฝากฝั่งราชสำนักให้พิทักษ์ตาเฟืองแทนตัวเองด้วยโอ้ยขนลุกไปหมดแล้วใต้เท้าหวังอึ้งแล้วคำนับท่านเว่ยด้วยสายตาชื่นชมแทนคำตอบพระเอกไปขอเข้าพบใต้เท้าหวังที่กรมขุนนางพร้อมเจ้เบอร์2แต่โดนไล่แบบไม่ไว้หน้าสักนิดเจ้เกือบจะไฟแล้วแต่พระเอกห้ามพระเอกกลับไปเปลี่ยนชุด
ชุดแล้วมาหาเจ้ใหม่บอกเอาน่ะตัวเองฝากเรื่องกับคุณหนูหวังไปแล้วแต่ว่าเจ้หงุดหงิดเดินหนีไปเลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ซูติดต่อพระเอกมาเองพระเอกเดินมาเจอถุงเงินตกอยู่อีกแล้วแต่มีขอทานน้อยแย่งไปตัดหน้าพระเอกบรรยายเป็นฉากๆว่าข้างในมีเม็ดแตงทองคำแล้วก็ชิงถุงเงินกลับมามู่หนานจือสตรีใส่ผ้าปิดหน้าเดินมาถามว่าพระเอกรู้ได้ยังไงว่าในนั้นใส่อะไรไว้แล้วเก็ตว่าถุงเงินทั้งหมดที่หายไปของนางคงอยู่ที่พระเอกสินะโอ้โหในหีบทั้งหมดนั่นของนางเหรอคะแล้วทำไมนางถึงได้ทำถุงเงินหายบ่อยขนาดนั้นเล่าพระเอกลื่นมากบอกมู่หนานจือว่าขอทานน้อยสงสัยจะเป็นแก๊งตกทองใช่ไหมมู่หนานจือรีบปฏิเสธแล้วชี้หน้าด่าว่าครั้งหน้าจะไม่ละเว้นทีนี้พระเอกก็เลยได้เห็นว่าที่ข้อมือของนางพันสร้อยไข่มุกใบโพที่พระเอกเคยเล่นเกมกับจินเหลียนให้ใครบางคนไปอ้าวมาแล้วคุณหนูหวังชมพ่อว่าอักษรพ่อนับวันยิ่งก้าวหน้าแต่เน็บพ่อแทนพระเอกบอกคนเขาช่วยเราแล้วเราจะไม่ตอบแทนได้ยังไงพ่อรู้ทันว่ามันก็คือแผนของไอ้สองพี่น้องคุณหนูหวังที่จริงก็ดูออกเช่นกันแต่ยิ้มกว้างบอกพ่อว่าชอบที่ซินเนียนคลั่งรักยอมเจ็บตัวหลอกนางจ้ะสาวคลั่งรักพอกันแหละใต้เท้าหวังมองบนแล้วก็บอกลูกสาวว่าคลังเอกสารกรมขุนนางไม่เคยมีคนเคาะยามเหยียบเข้าไปมาก่อนคุณหนูหวังยิ้มกลิ่มว่างั้นก็ไม่เข้าไปก็ได้แล้วสิพ่อไม่ตอบแต่ยื่นยาทำแผลสุดลับหายากเฉพาะในวังมาให้บอกว่าให้เอาไปให้พ่อหนุ่มชีวิตรันทดของเองเตอะพระเอกช่วยใส่ยาให้น้องบ่นว่าตีแค่ทีเดียวรอยกรีดมาจากไหนซินเนียนอุบอิบว่าตัวเองเพิ่มไปเองแต่ว่าเจ็บตัวขนาดนี้ก็ยังไม่ได้เจอหน้าใต้เท้าหวังเลยเนี่ยสงสัยจะมองแผนเราออกเป็นแน่แท้บอกว่าตัวเองจะไม่เล่นตามแผนมั่วๆซั่วๆของพระเอกอีกแล้วจะตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อสอบรอบหน้าดีกว่าทีนี้หลินเว่ยก็วิ่งเข้ามาบอกว่าคุณหนูหวังมาหาแล้วจ้าซินเนียนตาโตมาดูก็เจออาสะพ้ายกำลังเอารูปวาดตอนซินเนียนเล็กๆแล้ววาดฉีรถกางเกงกับฝีมือวาดอักษรโยเยมาให้ดูพระเอกเข้ามาถึงอีกคนก็เรียกนางเป็นน้องสะใภ้แล้วแฉว่าเมื่อกี้นะซินเนียนะคิดถึงน้องสะใภ้แทบตายแต่ว่าบอกจะอ่านหนังสือสอบพอคนเข้ามาก็ทำเป็นอายสงสัยจะเป็นพวกปากไม่ตรงกระใจแล้วคุณหนูหวังก็บอกพระเอกว่าพ่อฝากมาบอกว่าคลังเอกสารกรมขุนนางเป็นที่สำคัญไม่ใช่ใครก็เข้าได้แต่ช่วงนี้หน้าฝนถ้าเอกสารเปียกชื้นขึ้นราคงจะแย่วันนี้ก็เลยเอาเอกสารย้ายไปตักที่เรือนหลังและนางเตรียมไว้หมดแล้วจ้าให้พระเอกนั่งรถม้านางไปจะมีคนมารับต่อให้อีกทีนึงพระเอกขอบคุณน้องสะใภ้เลยบอกน้องเรามันช่างมีวาสนาแล้วตัวเองกับแม่ก็มายืนจ้องสองคนนี้จีบกันกว่าจะรู้ตัวว่าต้องเปิดโอกาสอาสะใภ้ถามพระเอกว่าคุณหนูหวังเนี่ยลูกเต้าเหล่าใครพระเอกไม่บอกตรงๆใช้วิธีเอามือไปไว้ที่ขอบบัวของเสาที่ตรงแบบใกล้พื้นมากว่าตำแหน่งอารองอยู่ตรงนี้ใช่ปะส่วนตำแหน่งพ่อของน้องสะใภ้นู้นเกือบถึงเพดานทำเอาอาสะใภ้เหวอไปเลยคุณหนูหวังทายาบอกเนี่ยนะยาเนี่ยหายากมากพ่อนางให้มาและพ่อยังเปิดโอกาสให้พระเอกด้วยถามว่ารู้ใช่ไหมว่าพ่อนางหมายความว่ายังไงซินเหนียนขรึมบอกว่าต่อไปจะตั้งใจเล่าเรียนและสอบติดเพื่อไม่ให้นางกับพ่อผิดหวังแน่สองคนนี้จับมือกันเบาๆผลัดกันเรียกชื่ออีกฝ่ายอีกแล้วซินเหนียนยื่นหน้ามาจะจูบนางส่วนคุณหนูหวังก็หลับตารอค่ะมารอดูกันนะว่าจะได้จูบกันไหมสองคนนี้ไม่ได้จูบกันเพราะหันไปเห็นแม่มานั่งจ้องอยู่แม่บอกว่าผ่านมาพอดีคุณหนูหวังคือเขินซะจนจะหนีกลับบ้านเลยแต่แม่ตะโกนขึ้นว่าเอาสมบัติที่เตรียมมอบให้สะใภ้มาให้จ้าคุณหนูหวังก็เลยชะงักยิ้มกลับมารับกำไรหยกจากแม่แต่ซินเนียนก็ใส่ให้นางไม่เข้าโอ๊ยยังจะขายขำอีกนะคุณหนูหวังไม่ยอมแพ้หยิบมายัดใส่เองจนยัดกำไรเข้าไปได้หยุดขายขำก่อนดิแกแม่รีบย่องไปส่วนสองคนนี้ก็ได้กอดกันพี่ฉูกับเจ้เบอร์2มาดื่มกันจนชักเมาเจ้เล่าว่าลงเขามาถึงเห็นว่าโลกเนี่ยมีแต่ความอายุติธรรมเต็มไปหมดนางก็เลยมีปณิธานปราบปรามคนชั่วต่อให้คนอื่นจะคิดว่านางบ้าก็ไม่แคร์พี่ชูตะโกนว่าชีวิตมันสั้นสมควรใช่มันตามใจชื่นชมว่าเจโคตรเทแล้วก็เล่าว่าตัวเองสอบจองหวนได้ตั้งแต่อายุ18ได้ปรมาจารย์ตรงหลิงสอนพระเอกโทรหาเจ้รัวๆแต่เจไม่ตอบเพราะเมาอยู่พระเอกก็คือกำลังจะเข้าไปเรือนหลังตามหาเอกสารเรื่องพ่อซูที่กรมอาญาแล้วส่วนเจกำลังฟังเรื่องถึงตรงที่อาจารย์พี่ชูโดนฆ่าเพราะมีจิตใจซื่อสัตย์ขจัดคนชั่วเพราะราชสำนักต้าเฟิงมันโกงกินเนาเฟะก่อนอาจารย์จากไปยังย้ำให้พี่ชูนี้ไปอย่าตามรอยพี่ชูก็เลยลาออกหันหลังให้กับราชสำนักแต่ก็มีสตรีโผล่มาสอนทักษะจนพี่ชูเชี่ยวชาญมีใจอยากรับใช้ชาติอีกครั้งเจตบบ่าพี่ชูบอกสวรรค์เป็นใจให้เราได้มาเจอสหายที่มีปณิธานตรงกันสองคนนี้ดื่มกันแบบจิตใจร้อนระอุจนก้มลงคุกเข่าสาบานจะเป็นพี่น้องกันโอ้ยแกไม่ถามชื่อถามแซ่กันก่อนสาบานเป็นพี่น้องกันเสร็จค่อยรู้ตัวตนกันเอาละทีนี้พี่น้องที่สาบานจะตายวันเดียวกันเมื่อกี้ก็ลงมือใส่กันเลยค่ะ
ชุดนี้ก็แบบว่านะแบ่งเป็นน้ำเงินคนแดงคนเป็นสองฝั่งเฉยเอาตีกันแล้วซูใช้เสน่ห์อัญเชิญคนของกรมขุนนางออกไปแต่หันหลังมาหน้าแห้งเพราะว่าเอกสารคือแบบโอ้โหเป็นตังเพียบไปหมดพระเอกกับซูโถมตัวลงไปในกองเอกสารทันทีซูตามหาพ่อส่วนพระเอกอาศัยเรื่องนี้ตามหาคนในสมรภูมิหลิงย่วนจริงๆพระเอกพบว่ามีผู้คุมศึกติดตามไปและมั่นใจว่าคือพ่อมดแน่นอนแต่ดันไม่มีชื่อนี่คือเว้นว่างไว้พระเอกได้ยินเสียงซูร้องไห้ก็มาดูเจอเอกสารเขียนว่าพ่อนางตายแล้วโดนโทษเพราะขโมยสมบัติของราชวงศ์ซูร่ำไห้ว่าโลกนี้นางเหลือตัวคนเดียวพระเอกก็พยายามปลอบว่ายังมีอาจารย์กับเจเบอร์2ที่ดูแลซูอยู่ซูสงบลงบอกนางจำได้ว่าพ่อแม่รักกันมากพ่อจะไปขโมยจนบ้านแตกสาแหรกขาดได้ยังไงแป๊บหนึ่งพระเอกก็เลยนึกอะไรได้รีบย้อนไปอ่านเอกสารของพ่อซูอีกทีพออ่านจบก็ถอนใจหนักเลยเพราะว่าชื่อในนั้นโดนเว้นว่างชื่อคนไว้อีกแล้วซินเนียนเดินมาส่งคุณหนูหวังกลับบ้านคุณหนูหวังบอกว่าพ่อช่วยพระเอกก็น่าจะช่วยซินเนียนในอนาคตแต่ซินเนียนบอกว่าจะสอบให้ติดด้วยตัวเองไม่ให้ใต้เท้าหวังดูถูกอีกจับมือสาวว่าคำพูดตัวเองในวันนี้จริงใจทั้งหมดต่อไปจะไม่ทำให้นางเสียใจเด็ดขาด2คนนี้เตรียมเล่นนางแขกอีกแล้วแต่สาวใช้เตือนว่าถึงบ้านแล้วค่ะอีตอนจะแยกจากก็เกี่ยวนิ้วกันยันนิ้วก้อยไม่ยอมปล่อยง่ายๆคลั่งรักเกินคุณหนูหวังหันมาบอกว่าอุ๊ยลืมของไว้ที่บ้านตัวเองซินเนียนดีใจจัดบอกพรุ่งนี้จะเอามาให้แต่นางบอกนางต้องใช้ก็เลยกลับไปบ้านของซินเนียนอีกรอบเอาสิคะคืนนี้ท่าทางจะไม่ได้หลับได้นอนนะ2คนเนี้ยจับมือวิ่งกันไปด้วยกันจนสาวใช้ถึงกระปวดฮีทใต้เท้าหวังได้ยินจากบ่าวว่าลูกสาวคือย้อนไปย้อนมา 7-8 รอบก็บ่นว่าไม่เหมาะสมสั่งให้พรุ่งนี้ให้ลูกสาวคัดตำราอยู่แต่บ้านเลยโอ้ยบ่าวรายงานต่อว่าพระเอกกับซูกลับแล้วที่จริงพระเอกยังไม่กลับแต่เรียกคนมาระดมกันหาชื่อคนที่ถูกเว้นว่างไว้ใครเจอก็หยิบตัวเงินไปเลยจุดหนึ่งแจก10 ตำลึงโอเคปัญหาที่ใช้เงินแก้ได้ไม่เรียกปัญหาเนาะพระเอกต่อจุดค้นพบว่าชื่อคนที่เว้นว่างคือคนเดียวกันแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมชื่อคนนี้ถึงโดนลบออกรอบที่10ที่ซินเนียนมาส่งคุณหนูหวังกลับทุกอย่างรีพีทเหมือนเดิมเป๊ะแล้วจู่ๆบนฟ้าก็มีพลุแดงของคนเคาะยามพระเอกเห็นแล้วรู้เลยว่าเกิดเรื่องแต่ซินเนียนกับคุณหนูหวังซบกันดูพลุไม่ใช่จ้าเธอส่วนที่จุดพลุก็เพราะว่าพี่ชูกับเจเบอร์2กำลังพังหลังคาบ้านคนอื่นตีกันอยู่เจถามจะไม่ชักกระบี่หรอแต่พี่ชูบอกว่ายังไม่ถึงเวลาอีก3 ปีถึงจะเกิดสงครามระหว่างสวรรค์กับมนุษย์ตอนนั้นจะใช้เลือดนางปลดฝักกระบี่เจบอกพี่ชูจะรอดถึงตอนนั้นก่อนเปล่านานกงเชียนโหรมาแล้วจ้าพร้อมแซ่2 คนนี้ก็เลยสามัคคีเลิกตีกันชั่วคราวแต่โดนแซ่หนันกงเชียนโหรมัดตัวกลับมา2 คนนี้ก็เลยหันมาต่อยใส่หนันกงเชียนโหรพร้อมกันทันทีด้านพระเอกก็เอาทุกอย่างมาวางเรียงกันก็เลยเห็นประวัติอย่างชัดเจนว่าคนรายชื่อคนนี้สอบได้ท่านฮวาแล้วก็ได้เป็นอารักษ์หลวงเลื่อนขั้นเป็นผู้ตรวจการจากนั้นก็เป็นผู้คุมศึกสมรภูมิหลินหยวนที่จริงควรได้รางวัลแต่เกิดไปพัวพันกับอะไรก็ไม่รู้จนโดนโทษประหารพ่อซูเป็นลูกน้องก็โดนไปด้วยพระเอกขมวดคิ้วว่าตกลงนี่ใครกันแน่ใต้เท้าหวังเข้ามาเห็นพระเอกยังอยู่ก็เลยเรียกลูกน้องมาด่าเลยว่าโกหกจนจะเตะลูกน้องเอาพระเอกรีบห้ามบอกว่าคดีมันเร่งด่วนจริงลูกน้องเลยช่วยอำนวยความสะดวกให้ใต้เท้าหวังกระซิบถามว่าแล้วข้ายังช่วยไม่พอหรือไงอย่าลืมนะว่าเดิมเราไม่ถูกกันดึงหูพระเอกยืดเลยว่าพระเอกยังไปสำนึกที่ช่วยอีกนะทำลายกฎตัวเองอยู่นั่นแหละคนเคาะยามทำงานกันแบบนี้หรอทีนี้พระเอกก็เลยเสียงดังบอกว่าตัวเองเจอเบาะแสแล้วแต่เพราะความผิดพลาดของกรมขุนนางก็เลยล่าช้าแล้วชี้ให้ดูว่ามีจุดที่น่าสงสัยชื่อหายไปเพียบเลยใต้เท้าหวังเป็นอึ้งทำตาปริบๆพระเอกใช้ไม้อ่อนรูปหลังบอกว่าแค่มาไขคดีไม่ได้จะมาก่อเรื่องจุดที่หายไปรบกวนชี้แนะเขาหน่อยแหมนี่ก็อยู่เป็นเกินใต้เท้าหวังถามเลยว่าท่านเว่ยให้มาสืบหรอแต่พระเอกบอกว่าไม่ใช่เป็นคนอื่นพอออกมาจากกรมขุนนางพระเอกก็ถามพี่น้องว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นพอได้ยินว่ามีคนก่อเรื่องจนหนันกงเชียนโหรโดนคู่ชายหญิงตีตอนนี้ชีกำลังเดือดพระเอกก็แอบยิ้มว่าใครความสามารถช่างไม่ธรรมดาพี่น้องรายงานว่าชีกำลังระดมคนเคาะยามพลิกเมืองหาตัวพอได้ยินว่าหนึ่งในนั้นถือหอกเงินสวมเกราะสั้นพระเอกก็หันไปมองซูรีบแหะว่าไม่ใช่มั้งพระเอกก็กดiPhone 18เรียกหาเจ้ด้านคู่เพี้ยนซินเนียนก็ยังคงไม่เข้าบ้านเดินกี่กิโลแล้วแกคืนนี้สงสารเบานางมากๆซินเนียนเปิดประตูบ้านมาเห็นเจ้เบอร์2เอาหอกฟาดโต๊ะหินพังก็แจ้งกลับไปส่งสาวอเกนพระเอกกลับมาถามว่าเกิดอะไรทำไมก่อเรื่องใหญ่เจ้บอกว่าเจอพี่ชูก็เลยตีกันเล่าว่านางมีความแค้นกับสำนักพี่ชูแบบอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ครั้งหน้านางจะลงมือให้แบบร้องขอชีวิตเข้มแข็งแป๊บเดียวก็สุดนั่งลงแงว่านางเล่าเรื่องสิทธิพี่ที่นางแอบรักไปแล้วทำยังไงดีพระเอกบอกว่าคนที่ปวดหัวก็คือฉันมาอยู่บ้านนี้ทั้ง
ทำร้ายคนทั้งทำร้ายของเจ้ก็เลยท้าพระเอกต่อยตีต่อพี่ชูมาหาไต้ซือเบอร์6บอกโดนคนเคาะยามตามลาบเพราะว่าเจเบอร์2เนี่ยแหละถ้าทันเว่ยเกิดจะเอาความเรื่องนี้ขึ้นมาอาจารย์คงตอบยากไต้ซือเลยบอกให้พี่ชายเบอร์3หรือพระเอกช่วยดูพี่ชูก็เลยส่งข้อความมาหาพระเอกไม่ยอมอ่านแต่กลับเขียนกระดานดำร่ายประวัติคนไร้นามบอกเจ้กับซูซูว่าคนไร้นามคนนี้ทำให้พ่อซูซูตายถ้าสืบเรื่องคนนี้ได้ก็จะกระจ่างว่าทำไมพ่อซูซูต้องตายโอ้โหพระเอกทำไมหลอกใจเก่งพระเอกบอกว่าทั้งหมดอาจจะเกี่ยวข้องกับสมบัติลับวันนี้ใต้เท้าหวังบอกมาว่าตัวเองจำไม่ได้เลยว่ามีคนนี้อยู่พอเห็นรายชื่อว่างไว้ก็พยายามตามสืบเช่นกันจนพบข้อความลับในเอกสารของศาลต้าหลี่ว่าในปีรัชศกหยวนจิงที่17มีสมบัติในวังหายไปที่แปลกก็คือไม่มีใครจำเรื่องนี้ได้เลยเรื่องใหญ่อีกเรื่องในปีนั้นก็คือว่าสมรภูมิหลินยวนใต้เท้าหวังไม่รู้ว่าสมบัติที่หายไปกับด่านหลินยวนมันเกี่ยวข้องกันไหมแต่มีใครบางคนพยายามปิดบังเป็นแน่ชื่อคนนี้ถึงโดนลบไปแบบนั้นถึงขั้นที่ว่าระดับราชเลขาธิการแบบตัวเองก็ยังแตะต้องไม่ได้ถ้าไม่ใช่ทันเว่ยให้พระเอกสืบก็ขอเตือนว่าอย่าสืบจนลึกเกินไปจะดีกว่าแปลกมากเลยแกที่ทุกคนลืมอย่างกระโดดเครื่องมือลบความทรงจำของ Men in Blackพระเอกบอกสองสาวว่าเบาะแสมาได้ถึงแค่นี้แล้วก็หายไปเลยเจอเบอร์2คิดว่าคนลบน่าจะเก่งจนลบชื่อทุกคนในเอกสารได้ยังไงหรือว่าจะใช้วิชาลับกันแน่พระเอกคิดถึงภาพไอสีขาวดำที่เคยเห็นในนิมิตและปิงว่าคนนี้ร่วมมือกับพ่อซูซูแล้วใช้วิชาบางอย่างลบร่องรอยตัวเองระหว่างสงครามกุญแจสำคัญคือหาสมบัติกับวิชาลบร่องรอยให้เจอแต่คนไร้นามเมื่อ10 กว่าปีก่อนทำขนาดนี้ตอนนี้กลับยอมเสี่ยงปลดผนึกแขนใต้ทะเลสาบแล้วเอามาใส่ตัวพระเอกเนียนนะเสร็จก็นึกได้ว่าเซินซูบอกในตัวพระเอกมีของที่หล่อเลี้ยงแขนได้และก่อนนี้พระเอกเคยโดนคนไร้นามยัดไอมันใส่ตัวพระเอกปิงว่าสมบัติเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นอะไรที่มันยัดใส่ร่างคนได้ซูบอกเจ้ว่าเลิกสืบดีกว่าแค่รู้ว่าพ่อนางเป็นหรือตายนั้นก็พอใจแล้วแต่เจ้บอกว่านี่อย่าเพิ่งถอดใจสิฮ่องเต้นอนไม่หลับหลายคืนแล้วทุกครั้งก็มาคุยกับเจ้ามังกรน้อยอดคิดไม่ได้ว่าทำไมน้องถึงสนิทกับพระเอกแต่ก็คิดไปคิดมาว่าเต้อาจจะคิดมากเกินไปละมั้งมังกรน้อยวันนี้ยอมให้เต้ลูบหัวแต่จู่ๆก็เกิดหวาดกลัวอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เองคนของแดนสวรรค์ตู้ขู่พระอริยะขั้น3เข้าเมืองมาแล้วแกท่านตู้ขู่มาขอพบหัวหน้าโหนหลวงแต่เจอทหารชักดาบใส่ไล่กลับไม่ไหวหน้าท่านตู้ขู่ก็เสกพลังขึ้นฟ้าทันทีนานกงเชียนโหรตาดำเป็นแพนด้าสงสัยเจอเบอร์2เบอร์4ชกมาคนละหมัดแน่เลยนานกงเชียนโหรกำลังคนจากทันเว่ยไปตามหา2 โจรแต่ทันเว่ยยกมือตัดบททันทีเพราะบนฟ้าเกิดธรรมลักษณ์วัชระเนตรพิโรธฝีมือทันตู้ขู่ขึ้นโอ้โหคือใหญ่แบบคลุมทั้งตาเฟืองทั้งเมืองเลยค่ะคุณ CG คือปังมากทุกคนคือเห็นกันหมดแล้วเจ้เบอร์2บอกพระเอกว่านี่คือธรรมลักษณ์แดนสวรรค์แล้วคว้าหอกพุ่งเข้าใส่พี่ชูเองก็วิ่งมาอีกคนพุ่งเข้าใส่ธรรมลักษณ์แดนสวรรค์เช่นกันแต่โดนสกระเด็นกลับมาทั้งคู่ธรรมลักษณ์แดนสวรรค์เรียกให้หัวหน้าโหนหลวงออกมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้แต่ละคนแต่ละที่ต่างโดนพลังของธรรมลักษณ์แดนสวรรค์กดดันจนยืนแทบไม่ไหวหัวหน้าโหนหลวงเป็นคนเดียวที่ชิวค่ะค้องทองแต่ละคนใช้อาวุธเข้าต้านท่านเว่ยปลอดภัยเพราะมีหนันกงเชียนโหรกันให้อยู่ท่านเว่ยพึมพำว่าแดนสวรรค์ยังคงแข็งแกร่งเช่นเคยส่วนในวังนั้นไม่เป็นไรไม่ได้รับผลกระทบเลยเต้คือยืนชิวอารองเดินมาถามพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกบอกว่าทรงนี้เหมือนจะมาซักไซเอาความธรรมลักษณ์แดนสวรรค์ถามหาหัวหน้าโหนหลวงอีกแล้วพระเอกกับอารองยักษ์จะมีเวลามาแข่งกันนะว่าใครจะยืนหยัดไม่คุกเข่าได้ก่อนในใจพระเอกอดคิดไม่ได้ว่าพลังผู้บำเพ็ญขั้นสูงนี่มันโหดโคตรเซินซูในร่างพระเอกก็ได้รับผลกระทบแต่เซินซูตบพื้นทีเดียวแรงกดดันที่พระเอกรู้สึกก็หายไปเลยอารองนี่คือนอนแบนราบติดพื้นไปแล้วจ้าปากก็ยังแข็งนะบอกไม่ได้คุกเข่าแค่นอนคว่ำเฉยเซินซูนี่แบบยิ้มให้พระเอกเบาๆแบบหล่อโคตรฉันยินตามเฉยเลยเนี่ยท่านตู้ขู่ลงมือกับทหารที่ขวางตัวเองไว้แต่หัวหน้าโหนหลวงก็โผล่มาแล้วจ้ะ2 คนนี้จ้องหน้ากันแล้ววาร์ปหายไปทันทีทำให้แรงกดดันที่ทุกคนรู้สึกอยู่มันหายไปแต่ธรรมลักษณ์แดนสวรรค์บนฟ้ายังอยู่พระเอกบอกมีคนจัดการแล้วสิแล้วเดินมาดูอารองบอกแหมไหนว่าลูกผู้ชายสกุลสี่ยิง2 คนนี้แย่กันชุดหนึ่งแต่พระเอกเซนส์ได้ว่ามีคนมาท่านตู้มายืนหน้าบ้านแล้วแต่จู่ๆก็มีวงเวทวาร์ปท่านตู้เข้าไปหัวหน้าโหนหลวงคือวาร์ปทั้ง2 คนมาดื่มชาด้วยกันโอ้โหคนนี้เทพกว่าไปอีกว่ะ
ทั้งคู่ไม่อ้อมค้อมบอกว่ามาเพราะจะพาตัวเซินซูกลับแดนสวรรค์หัวหน้าโหนหลวงบอกว่าไม่ยินดีปล่อยคนทั้งคู่ก็เลยบอกว่าจะเปิดสงครามซึ่งตาเฟิงต้องโดนทำลายยับเยินแน่ขู่ว่าจะเอาชีวิตคนทั้งเมืองมาแลกกับคนคนเดียวหรอหัวหน้าโหนหลวงยืนยันไม่ปล่อยแล้วเสกพลังกดดันทันตูจนลงไปกองกับพื้นแล้วหนึ่งบอกว่าที่ไม่ปล่อยเพราะปล่อยไม่ได้ให้เซินซูอยู่นี่ดีสุดแล้วเจ้าของร่างหรือพระเอกที่เซินซูสิงอยู่ไม่ใช่คนธรรมดาในร่างยังมีของที่ถ้าเซินซูอยู่ห่างปุ๊บก็คงไม่รอดแล้วสองคนมองหน้ากันถามว่าหรือคือของที่หายไปจากในวัง12 ปีก่อนหัวหน้าโหนหลวงเงียบแทนคำตอบทันตูขู่บอกว่ายังไงมันก็เป็นความผิดของสำนักโหราศาสตร์พวกเราไม่เกี่ยวหัวหน้าโหนหลวงเลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็มาเดิมพันกันด้วยอนาคตแดนสวรรค์กับคนทั้งเมืองตาเฟิงกันไหมล่ะวันต่อมาธรรมลักษณ์แดนสวรรค์ยังอยู่ชาวบ้านเห็นกันหมดกงปลอบเต้ว่าหัวหน้าโหนหลวงต้องจัดการได้แน่ๆเต้ถอนหายใจว่าเชื่อมั่นในตัวหัวหน้าโหนหลวงอยู่แต่ถ้ารอบนี้แพ้เต้จะเอาหน้าไปไว้ไหนชัยเว่ยมาขอเข้าเฝ้าเต้ด่วนบอกเต้ว่าหัวหน้าโหนหลวงให้มาแจ้งว่าถ้าตัวเองลงมือมันจะเป็นการลดฐานะไปหน่อยเดี๋ยวจะโดนวิจารณ์งานนี้ควรให้คนรุ่นหลังออกรบเพื่อเชิดชูตาเฟิงเต้ถามหาสิทธิ์เก่งๆชัยเว่ยก็ยิ้มอ่อนบอกสิทธิ์พี่รองกักตนส่วนนักเวทอย่างธาตุไฟเข้าแทรก น่าจะโดนไปนานแล้วนะแต่เนี่ยเต้ถึงก็ถามว่าแล้วยังไงล่ะทีนี้เพราะซ่งชิงกับชัยเว่ยไม่เชี่ยวชาญการต่อสู้ชัยเว่ยบอกว่าหัวหน้าโหนหลวงให้มายิ้มตัวคนจากเต้ไปประลองเวทกับทูตแดนสวรรค์เต้ถึงกับงงว่าเป็นไผ่พระเอกละสิท่าคือพระเอกกำลังคิดอยู่ว่าธรรมลักษณ์ยังไม่หายไปหรือแม้แต่หัวหน้าโหนหลวงก็ทำอะไรแดนสวรรค์ไม่ได้เนี่ยซินเนียนนะคิดแค่นัดหญิงไว้วันนี้สงสัยต้องเลื่อนทางบ้านสกุลสุยกำลังแอคท่าให้จิตรกรวาดภาพอยู่มีแบ็กกราวด์เป็นธรรมลักษณ์แดนสวรรค์อันสุดแสนหายากเลือดปังหล่อดีอ้อยใครคิดคะสนุกสนานในทุกสถานการณ์เนาะบ้านนี้ภาพแรกออกมาดีเลยวาดเพิ่มมีการต่อแขนกันเป็นรูปดาวแบบทันสมัยแต่นางกงเชียนโหรมาหาพระเอกถึงบ้านเห็นภาพนี้เข้าพอดีพระเอกเดินมาแอบดูขอบตาช้ำๆแล้วก็ขำใหญ่ถามว่าทำไมนางก็บอกแค่ว่าท่านเว่ยเรียกพบท่านเว่ยเจอหน้าถามพระเอกทันทีว่าเบอร์2ไปจากนี้ยังบ่นว่าไม่อยากให้เบอร์2กับเบอร์4ตีกันก่อนเวลาอันควรพระเอกบอกใกล้แล้วท่านเว่ยเปลี่ยนเรื่องบอกพระเอกเองก็หนีไม่รอดเพราะเต้เรียกพบเต้จะให้พระเอกไปจัดการผ่าธรรมลักษณ์แดนสวรรค์เนี่ยทำเอาพระเอกถึงกับเข่าอ่อนมันเกิดแต่กับครูเนอะพระเอกไปพบเต้ก็บอกให้พระราชทานความตายเหอะเพราะไปก็ตายไม่ไปก็ตายอยู่ดีแหมประโยคนี้เต้ได้ยินแล้วแอบยิ้มจ้ะแล้วเดินมาตบบ่าหัวเราะว่าหัวหน้าโหนหลวงเลือกเองไปรับศึกพระเอกงงไปหมดบอกยอดฝีมือที่นั่นเยอะแยะไปหมดแล้วนี่นาแล้วก็ในใจว่าหรือหัวหน้าโหนหลวงรู้ว่าตัวเองมีเซินซูอยู่ในร่างเต้บอกว่านี่เรียกมาสั่งไม่ได้ถามความเห็นแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหน้าตาของตาเฟิงห้ามพระเอกแพ้มีแต่ชนะโอลี่ถ้าสำเร็จมีรางวัลใหญ่แน่นอนพระเอกเซ็งเลยแต่พอเดินออกมาก็คิดได้ว่าคดีซางปัวหัวหน้าโหนหลวงก็แอบป่วยคดีหวินโจพระเอกก็เกือบตายพระเอกคิดได้แล้วว่าที่ยัดแขนมันมาสิงเนี่ยกะให้พระเอกมาทำลายธรรมลักษณ์แดนสวรรค์ใช่ปะเนี่ยพระเอกเดินคิดเม่อจนเกือบเลี้ยวผิดไปหานางเอกแต่กงตะโกนเตือนยิ้มเหี้ยมว่าเดินผิดทางพระเอกกลับมานั่งกลุ่มกับท่านเว่ยบ่นว่ามันเกินความสามารถผู้น้อยไปนะหัวหน้าโหนหลวงจะจิ้มเลือกตัวเองทำไมก็ไม่รู้ถึงเวลาเกิดแพ้ขึ้นมาคงไม่ได้รับใช้ท่านเว่ยแล้วงอแงจนท่านเว่ยบอกว่าต่อให้ชนะแกก็โดนลงโทษอยู่ดีเพราะเต้คอมเมนต์พระเอกมานานแล้วแต่ว่าที่หัวหน้าโหนหลวงเลือกพระเอกแปลว่าพระเอกน่าจะชนะแน่หัวหน้าโหนหลวงน่าจะมีแผนแล้วพระเอกคิดในใจว่าสงสัยหัวหน้าโหนหลวงกะจะใช้แขนของเซินซูและดูท่าท่านเว่ยก็ยังไม่รู้แล้วก็บอกงั้นหัวหน้าโหนหลวงคงเข้าแทรกระหว่างประลองละมั่งท่านเว่ยบอกว่าหัวหน้าโหนหลวงรู้เห็นทุกอย่างคิดอะไรอยู่ไม่มีใครรู้เอาเป็นว่ารับมือไปตามสถานการณ์ก็แล้วกันแล้วยื่นบันทึกธรรมลักษณ์อื่นๆที่เคยปรากฏทั้งหมดให้พระเอกศึกษาบอกว่าแดนสวรรค์มีทั้งหมด8ธรรมลักษณ์อันปัจจุบันนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่แก่นแท้มันยังเหมือนเดิมแต่ละธรรมลักษณ์คือค่ายกลทุกค่ายกลย่อมมีช่องโหว่ให้พระเอกรีบหาแล้วทำลายอย่าใช้กำลังเข้าไฟบ้านสกุลสุยก็เลยร่วมด้วยช่วยกันศึกษาธรรมลักษณ์กันใหญ่แต่หาวิธีทำลายไม่เจอทุกคนเป็นห่วงมากพระเอกก็เลยรีบพูดว่าหัวหน้าโหนหลวงคงจะแอบช่วยเขาแหละท่านเว่ยก็ไม่น่าปล่อยให้พระเอกถึงตายหรอกทำเอาทุกคนหายใจหายคอออกได้อารองกับอาสะใภ้ดีใจว่าถ้าทำสำเร็จเต้ต้องมอบรางวัลให้แน่ในขณะที่พระเอกขมวดคิ้วไม่ได้ฟังเลยจนทุกคนเริ่มว่าพระเอกก็เครียดอยู่นะพระเอกไปที่สำนักโหราศาสตร์ชัยเว่ยโผล่มาดูพร้อมของกินในมือตลอดถามว่ามาทำอะไรเพื่อนพระเอกมาเพื่อขอพบหัวหน้าโหนหลวงซึ่งเจ้าตัวกำลังเดินหมากอยู่กับองค์หญิงใหญ่แต่หัวหน้าโหนหลวงมั่นใจมากว่าพระเอกไม่กล้าจะขอพบหน้าตัวเองหรอก
แล้วหัวหน้าโหนหลวงยังบอกองค์หญิงใหญ่ว่าตัวเองไม่เคยดอพลาดเลยสักครั้งพระเอกก็คือย่องมาดูหน้าแล้ววิ่งหนีไปเลยซะงั้นองค์หญิงใหญ่ยิ้มว่าพ้นศึกนี้ไปพระเอกคงยิ่งมีชื่อเสียงเกรียงไกรเป็นแน่แต่พระเอกจะชอบเส้นทางที่หัวหน้าโหนหลวงเลือกให้หรือเปล่าหัวหน้าโหนหลวงยิ้มว่าเรื่องวันพรุ่งนี้ก็ให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ไปที่พระเอกไม่กล้าคุยก็เพราะคิดว่าถ้าเกิดหัวหน้าโหนหลวงยังไม่รู้เรื่องเซินซูแล้วไปคุยก็เท่ากับเปิดโปงอะดินางเอกกำลังโวยกับกังจื่อว่าหาบ้านพระเอกไม่เจอที่หน้าบ้านพระเอกได้ยินเสียงก็เลยรีบออกมารับนางเอกเลยนางเอกได้ยินแล้วว่าพระเอกจะต้องไปประลองก็เลยเอาข้าวของมากมายมาให้เพื่อแสดงความสนับสนุนพระเอกถอนหายใจชี้บนฟ้าบอกว่าอย่างน้อยต้องมีพลังเวล3นะถึงจะพอสู้ได้พระเอกเวลไม่ถึงแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวแต่นางเอกบอกว่าเชื่อมั่นในตัวพระเอกที่ผ่านมาพระเอกไม่เคยทำให้ใครผิดหวังและทำแต่เรื่องเกินความคาดหมายให้กำลังใจดีมากเวอร์ยิ้มบอกให้พระเอกทำใจสบายๆดูแลตัวเองแล้วคิดว่าอยากจะได้อะไรเป็นรางวัลหลังทำสำเร็จดีกว่าพระเอกบอกว่าถ้างั้นนะถ้าเกิดโชคดีเอาชนะได้ก็อยากจะขอป้ายทองอภัยโทษนางเอกกลับบอกว่าป้ายมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวมันจะมีประโยชน์อะไรนางเป็นเชื้อพระวงศ์เห็นมาเยอะแล้วสิ่งที่พระเอกต้องการก็คือตำแหน่งเพราะตำแหน่งมาพร้อมเส้นสายยามตกยากพวกเส้นสายช่วยชีวิตพระเอกได้และเผื่อว่ามีคนตาไร้แววตำแหน่งสูงส่งมาชอบพระเอกแล้วก็จะไม่มีใครกล้าทำร้ายพระเอกได้อีกโอ้โหชี้โพรงให้กระรอกมากจ้ะลูกสาวพระเอกยิ้มเลยบอกว่าเข้าใจแล้วพอเดินออกมานางเอกก็รู้ว่านางพูดมากไปหน่อยแต่บอกกังจือว่าพระเอกบื้อเป็นท่อนไม้กังจือปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะพระเอกต้องเข้าใจและสู้สุดตัวเพื่อนางเอกแน่บื้อตรงไหนแกฉลาดจะตายงานนี้ราชสำนักแปะประกาศบอกคนทั้งเมืองเรื่องการประลองเลยว่าจะจัดในอีก3วันใครอยากดูก็ไปร่วมดูได้ที่หอชมดาวงานนี้ก็เลยไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกแล้วเนี่ยเจเบอร์ 2,000 แผลครึ่งตัวไปเหล่าสุราโถสภาพแต่โต๊ะเต็มเสี่ยวก็เลยให้รวมโต๊ะกับคนที่สั่งเหมือนนางคือไก่ย่างครึ่งตัวเหล้าครึ่งกาบอกรวมกันจะได้เต็มพอดีแต่คนนี้ก็คือพี่จูที่สภาพพิการครึ่งตัวพอกันทั้งสองจะเริ่มตีกันอีกก็ได้ยินชาวบ้านพูดว่าเร็วพระเอกจะไปประลองเวทแล้วทุกคนแห่กันไปดูเพราะความแปลกใจคือมันยังไม่ถึงกำหนด3วันไงปรากฏว่าคนที่จะมาผ่าธรรมลักษณ์แดนสวรรค์คือนักเวทหยางซึ่งมาถึงก็หันหลังให้ทุกคนตามเคยสิทธิ์น้องรีบตามมาเตือนให้กลับเหอะลืมไปแล้วหรอว่าตัวเองธาตุไฟเข้าแทรกนักเวทหยางบอกอาจารย์ตัดหนทางสร้างชื่อของตัวเองแล้วพุ่งไปหาธรรมลักษณ์แดนสวรรค์บนฟ้าทันทีซึ่งเราก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาพี่เขานะเนี่ยถึงจังหวะเนี้ยนักเวทหยางบินอยู่ครึ่งวันยังไม่เข้าใกล้ธรรมลักษณ์แดนสวรรค์เลยอยู่ขอบฉากจนเกือบมองไม่เห็นแป๊บเดียวธรรมลักษณ์แดนสวรรค์ก็บีมแสงจากหน้าผากออกมาแบบอุลตร้าแมนส่งนักเวทหยางลงไปนอนคว่ำฉีกแข้งฉีกขากับพื้นตรงหน้าสิทธิ์น้องทันทีนักเวทหยางไม่ยอมให้คนอื่นเห็นหน้าจะไปลงมืออีกรอบแต่เจอหัวหน้าโหนหลวงวาร์ปมาหานักเวทหยางงอแงว่าอาจารย์ลำเอียงหัวหน้าโหนหลวงบอกเองไม่คู่ควรพอโดนด่าหลายดอกเข้าก็เสกนักเวทหยางหายไปเลยพระเอกงวนอยู่กับกระดานดำเอาทุกเรื่องมารวมกันว่ามีหัวหน้าโหนหลวงอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นก่อนจะเอาโสมคนมาแทะเล่นด้วยความเครียดอย่างกะขนมพอถึงวันประลองก็มีการจัดที่นั่งให้เหล่าขุนน้ำขุนนางและคนสำคัญมาดูการแข่งขันอาสะพ้ายเจอโจทย์เก่าฮู้หยินของรองเสนากรมพิธีการเข้ามาเน็บคือสามีนางพ้นภัยแล้วไงนางก็เลยมาขิงใส่ว่าอารองตำแหน่งเล็กจิ๋วคงไม่มีที่นั่งดีๆมั้งเดี๋ยวนางพาไปนั่งเองแต่พอดีอารองเข้ามาเรียกเมียว่าเจอที่นั่งซะก่อนแล้วที่นั่งของบ้านพระเอกก็คือเป็นที่ของเชื้อพระวงศ์กับขุนนางชั้นผู้ใหญ่เหนือกว่านางสุดๆอาสะพ้ายได้ทีขิงกลับทันทีอาสะพ้ายกำลังดื่มด่ำกับชาที่เขาเสิร์ฟหันไปอีกทีอารองก็ไปเฉลี่ยทันเว่ยแล้วค่ะบอกขอบคุณที่ช่วยค้ำชูพระเอกทันเว่ยนิ่งจัดจนอารองต้องถอยไปอย่างไวของทองเจียงอย่างคุณหน้าอ้อยก็คือคนที่พี่จับเข้าคุกไงจำได้ไหมย่าที่แสบกว่าอารองคือเจ้าตัวเล็กน้องสาวพระเอกหลิงอินที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทันเว่ยตลอดพอพ่อไปก็โผล่มาทำตาหวานขอขนมทันเว่ยทันทีได้นั่งตักทันเว่ยด้วยจ้าหน้าหักขนาดหลิงอินก็คือกินเกลี้ยงตั้งแต่โต๊ะทันเว่ยลามไปโต๊ะหนานกงเชียนโหรเลยนะทันเว่ยบอกว่าน่าเสียดายที่น้องเกิดมาพื้นฐานดีมากแต่กระดูกไม่ยืดหยุ่นก็เลยไม่เหมาะจะฝึกยุทธมิน่าน้องก็เลยกินเก่งนางเอกเข้ามาถึงนี้แล้วแต่พวกองค์ชายเน็บว่าพระเอกคงไม่กล้ามาแล้วมั้งนี่ไม่ใช่การแข่งบทกวีนะทำเอานางเอกปรี๊ดไทจือปลอบนางเอกแล้วหันไปชี้หน้าคนพูดดุก่อนจะเดินมานั่งข้างองค์หญิงใหญ่องค์หญิงใหญ่พูดว่าการแข่งกับแดนสวรรค์ไม่ใช่ความแข็งแกร่งแต่เป็นการดูจิตใจว่าใครจะใส่กระจ่างกว่ากันพูดเสร็จก็ปลายตามองคนที่เหน็บพระเอกไปอีก1กลุ่มหลิงอินหลับอยู่บนตักทันเว่ยทำเอาอารองเหงื่อตกแล้วแต่ลินเย่ปลอบว่าไม่เป็นไรหรอกอารองก็เลยหายห่วงหันไปส่งยิ้มให้โต๊ะข้างๆซึ่งก็คือใต้เท้าหวังค่ะซินเนียนกับคุณหนูหวังเข้ามาที่นั่งตัวเองแล้วงงว่าใครจัดที่นั่งละนั่น
คุณหนูหวังบอกเป็นวาสนาแต่ที่จริงคือฝีมือนางต่างหากพอซินเหนียนบ่นว่าซวยนางก็แถว่าสงสัยจะเป็นฝีมือพระเอกนางได้ยินอยู่ว่าพระเอกอยากแนะนำให้สองพ่อรู้จักกันตอนนี้เองอารองก็เปิดฉากคุยกับไต้เท้าหวังโม้ว่าพระเอกคือหลานตัวเองไต้เท้าหวังเล่ลูกสาวกับซินเหนียนแล้วถามว่าอ๋อนี่คือพ่อซินเหนียนละสิอารองดีใจใหญ่เลยคิดว่าลูกชายชื่อเสียงดีจนขุนนางใหญ่รู้จักกระแสมาใกล้ชิดมากถามว่าคนไหนคือไต้เท้าหวังอยากรู้จักอยากจะดองเป็นทองแผ่นเดียวกันเพราะลูกๆรักกันก่อนจะหันไปคาดผ้าแดงเขียนเชียร์ให้พระเอกชนะก็คือไม่มีใครเต็มในที่สุดก็ได้เวลาประลองธรรมลักษณ์แดนสวรรค์ค่อยๆขยับตัวลงมาสักใกล้พวกชาวบ้านมายืนดูมีคนครื้นเครงชื่นชมค่ายกลว่าทำลายยากมากอยู่2คนบอกถ้าทำลายไม่ได้พระเอกต้องติดในนั้นตลอดไป2คนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ชูกับเจเบอร์2ที่จริงนิสัยเข้ากันได้ดีเวอร์แต่พอหันมาเห็นอีกฝ่ายก็จะชักอาวุธใส่กันอีกแล้วพอดีงานประลองเริ่มต้นสักทีด้วยการไลฟ์สดจากสำนักโหราศาสตร์มาให้ทุกคนดูทรงชิงเสกบันไดทิพย์ขึ้นสวรรค์สำหรับสู้ให้พระเอกพวกชาวบ้านขุนนางบ้านพระเอกแห่กันเชียร์ใหญ่ไต้ซือก็มาดูกับเขาบรรยากาศยิ่งกว่าแข่งโอลิมปิกอีกค่ะมีคนเดียวที่เครียดคือพระเอกนั่งตัวสั่นไปหมดแล้วใช่เว้ยเอาขนมมาให้พระเอกกับน้ำปลอบว่าไม่ต้องตื่นเต้นพระเอกคือใส่ชุดขาวดำยังหล่อนางเอกโผล่มาพร้อมบทกวีที่พระเอกแต่งให้นางบอกเอาไว้อ่านดังๆตอนเดินขึ้นบันไดพระเอกกำลังจะไปแต่นางเอกก็ทักให้เปลี่ยนชุดในที่สุดพระเอกก็เปิดตัวด้วยชุดดำแดงอย่างหล่อมีการพยักหน้าให้หัวหน้าโหนหลวงกับฮ่องเต้เสร็จแล้วก็สะบัดผ้าคลุมด้วยเต้ถึงกับงงว่ามันทำหล่อโชว์ใครก่อนคือทั้งหมดนี้นางเอกนะวางแผนให้ในใจพระเอกคือมองบนแอบบ่นว่าโคตรอายโอยตลกพระเอกท่องกลอนแล้วเดินขึ้นบันไดตามที่นางเอกบอกจริงๆจังหวะนี้คนดูปรบมือเฮลั่นที่กลางบันไดพระเอกเสกยันของสำนักวินลู่แล้วบินติดเทอร์โบทะลุเมฆขึ้นฟ้าไปเลยพอขึ้นมาข้างบนพระเอกก็สงบจิตใจอารองกับไต้เท้าหวังเชียร์กันอย่างมันพี่ชูถึงก็บอกว่าวิชาเอาหน้าแบบพระเอกเนี่ยต้องยอมแพ้จริงๆทันเว่ยมองพระเอกใส่ตาโคตรภูมิใจใหญ่ตัวเล็กยังนั่งตักทันเว่ยอยู่เลยค่ะพระเอกได้เจอกับทันตู้ที่อยู่บนยอดของธรรมลักษณ์แดนสวรรค์แล้วพระเอกประกาศชื่อแซ่บอกจะมาทำลายค่ายกลทันตูบอกว่าการประลองนี้ชื่อว่าค่ายกลความเท็จบนโลก1 วันในนั้นคือ1,000 ปีเต้เองก็กำลังถามหัวหน้าโหนหลวงได้คำตอบว่าความร้ายกาจของมันคือมันเป็นค่ายกลที่ทรมานคนมากพระเอกสัมผัสได้ว่าค่ายกลนี้ไม่มีอันตรายเหมือนไม่มีเจตนาโจมตีทันตูบอกว่าผู้รู้แจ้งใส่กระจ่างผู้ลุ่มหลงไม่ได้ผุดได้เกิดแล้วก็เสกดอกบัวทิพย์ออกมาหัวหน้าโหนหลวงเล่าต่อว่าค่ายกลนี้ทำให้คนเห็นความเสื่อมโทรมยิ่งผ่านอะไรมามากยิ่งกรรมเยอะทำลายค่ายกลนี้ยากพระเอกหลับตาแล้วเห็นภาพตัวเองตั้งแต่เกิดในโลกปัจจุบันที่ตัวเองจากมาที่แท้บ้านพระเอกพ่อแม่ทะเลาะกันมีปัญหาส่วนที่พระเอกต้องออกจากโรงเรียนตำรวจก็เพราะทำงานหาเงินส่งแม่ที่ป่วยคนที่พระเอกแอบรักก็หน้าตาเหมือนนางเอกเป๊ะอันนี้ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือค่ายกลเสกมาพระเอกได้คบกับแต่ว่าผ่านไปไม่นานก็เลิกกันเพราะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสจากนั้นพระเอกก็แต่งงานกับคนอื่นพระเอกที่อายุเยอะเริ่มมีปัญหาการเงินรุมเร้าโดนค่ายกลหลอกจนเห็นตัวเองตายในยามแก่ทุกอย่างวนลูปมาใหม่ทุกคนที่ดูไลฟ์สดคือเครียดไปหมดเพราะพระเอกหลับตานิ่งมาค่อนช่วยยามแล้วเตรีบบอกหัวหน้าโหนหลวงว่าให้หาวิธีหน่อยแต่หัวหน้าโหนหลวงถามกลับว่าฮ่องเต้ไม่รู้สึกบ้างหรออารองกำลังลุ้นจะให้พระเอกชักดาบมาสู้แต่ใต้เท้าหวังบอกว่าต้องคบแดนมายาให้แตกถึงจะทำลายค่ายกลได้ถ้าแพ้จิตใจจะแหลกละเอียดกลายเป็นคนพิการไต้ซือพี่ฉู่และเจ้เป็นห่วงพระเอกหมดส่วนนางเอกน้ำตาคลอไปแล้วพระเอกวนลูปรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จู่ๆทันตูก็เดินเข้ามาที่นาทีสุดท้ายของพระเอกบอกว่าชีวิตพระเอกเนี่ยเปิดหูเปิดตาตัวเองมากทำอะไรก็ไม่สำเร็จติดกับดักความรักชีวิตไม่มีความหมายอะไรเลยตกลงพระเอกชีวิตนี้มีความหมายอะไรกันแน่พระเอกตอบว่าถ้าเป็นแบบที่ทันตูว่าชีวิตพระเอกก็ล้มเหลวจริงๆแต่ประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตคนคนหนึ่งมันก็คือความหมายอย่างหนึ่งแล้วค่อยๆลุกขึ้นแล้วว่าพระเอกในร่างคนแก่หันมาบอกทันตูต่อว่าเองเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาเจ้ากี้เจ้าการชีวิตพระเอกด้วยแต่ละคนก็มีชีวิตของตัวเองถ้าทุกคนทำตามที่ทันตูบอกมันก็ไร้ความหมายสิชีวิตเราก็ตัดสินเองมาทำหน้าตึงถามคำถามสุดซึ้งคิดว่าเจ๋งหรือไงแล้วก็บอกมาสิว่าชีวิตทันตูมีความหมายอะไรงั้นพูดมาทันตูงงไปต่อไม่ถูกแต่พระเอกชิงเดชก่อนจะไปก็บอกรอแป๊บเดี๋ยววนลูปชาติหน้ามาเมาใหม่นะพระเอกคิดปุ๊บก็เปิดประตูมาเรียก
กเสี่ยวขู่อ้าวนี่ท่านตู้ขู่หรอนึกว่าตู้มาตลอดแฮแล้วพระเอกก็บอกว่าคิดมาแล้วล่ะชีวิตนี้มีความหมายคืออยู่เพื่อมาด่าท่านตู้ขู่โอ้โหยแล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้ความหมายชีวิตก็ไปค้นหาเอาเองแจ้นมาทำอะไรที่ตาเฟิงงั้นขอถามกลับบ้างว่าความหมายของการกินข้าวการทำงานและความรักคืออะไรคือด่าฉ่ำไม่สนลูกใครเลยก่อนจะชิงเดทวนลูปเริ่มตับใหม่ฉันละขำจนน้ำตาไหลพระเอกเปิดประตูเข้ามาตอบคำถามว่าได้ยังคำตอบมาได้ยังอ้าวหรือทั้งชีวิตไม่เคยจะมีความรักน่าสงสารอะไรอย่างนี้แล้วสิทธิ์น้องล่ะมีไหมไม่มีเหมือนกันละสิท่าขนาดความรักยังไม่เคยจะมีเอาอะไรมาคู่ควรถามหาความหมายชีวิตกับพระเอกว่าแล้วก็เดทเริ่มตับใหม่เอาอาหารชั้นนำชื่อดังของจีนมาถามตับต่อไปก็ถามว่าเคยเล่น TikTok หรือเคยดูซีรีส์บ้างไหมทุกครั้งนะพระเอกก็คือกลับมาอย่างแข็งแรงกว่าเดิมถึงขั้นเต้นใส่ก็มีแกทันตู้ขู่ทำสมาธิอดทนอยู่หลายรอบจนทนไม่ไหวตะโกนด่าให้พระเอกหุบปากภาพตัดกลับมาที่พระเอกบนฟ้าพระเอกลืมตามาพูดแค่ว่าทลายคำเดียวแล้วค่อยๆชักดาบท่านตู้ขู่เหงื่อตกแล้วหลับตากลับเข้าไปสู้กับพระเอกต่อในห้องที่โรงพยาบาลพระเอกเดินมาพูดว่าเล่นตามกฎพระเอกเป็นยังไงสนุกใช่ไหมรับมือยากเหมือนกันใช่ปะล่ะจังหวะนี้มีแกะสลักล้ำค่าของท่านปราดรองในสำนักอุ่นลู่ที่เป็นของจริงก็เกิดสั่นไม่หยุดเจ้าสำนักเจ้าวาร์ปมาดูแล้วพูดว่ามีคนเคลื่อนย้ายพลังสรรพชีวิตมีดก็เลยตื่นแล้วพระเอกค่อยๆดึงดาบออกจากฝักมีดวาร์ปไปที่เมืองหลวงทันทีซึ่งพระเอกก็กำลังด่าท่านตู้ขู่ว่าเป็นพวกชอบล้างสมองคนอื่นแต่ละคนมีความงดงามต่างกันเกิดมาก็แค่เผชิญหน้าให้ดีที่สุดจะดีจะร้ายก็ต้องก้าวต่อไปโอ้โหแบบว่าลึกซึ้งมากพระเอกคมพระเอกขอตอบคำถามว่าความหมายของชีวิตพระเอกที่แท้จริงก็คือผ่าท่านตู้ขู่ทิ้งเนี่ยแหละทุกคนที่ดูไลฟ์สดเห็นแล้วว่ามีพลังมากมายพุ่งเข้ามาในดาบของพระเอกค่อยๆลืมตามาแล้วใช้ดาบของตัวเองที่กลายเป็นดาบยักษ์ฟันธรรมลักษ์แดนสวรรค์แสลกโอ้โหสุดยอดมากๆหัวหน้าโหนหลวงยิ้มบอกเต้ว่าแดนสวรรค์แพ้แล้วทุกคนที่ดูไลฟ์สดดีใจกันใหญ่อารองอาสะพายร้องไห้แล้วค่ะอารองวิ่งไปกอดใต้เท้าหวังเอาเสื้อเขาเช็ดน้ำตาว่าวันไหนตัวเองจะตามพระเอกทันละเนี่ยไอ้บ้าตลกพระเอกเห็นมีดแกะสลักท่านปราดบินออกมาก็รับไว้พอเห็นว่าเป็นอะไรก็ยิ้มแหมมีดนี้สินะที่ช่วยให้ตัวเองชนะจังหวะนี้พระเอกโดนธรรมลักษ์ที่แหลกสลายสัตว์ร่วงลงมาสลบเหมือดนางเอกตกใจมากแต่พระเอกรอดเพราะมังกรน้อยบินมารับพระเอกไว้เต้ก็คือใส่ตาเซ็งสุดทั้งหมดนี้ก็คือมีเต้นี่แหละที่ไม่ปลื้มอยู่คนเดียวพระเอกกำมีดแกะสลักของท่านปราดรองอย่างแน่นลืมตามาก็เห็นเจ้าสำนักเจ้ายืนอยู่บอกว่าพระเอกกำมีดแน่นมากใครก็เอาออกไปไม่ได้เจ้าสำนักไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องพาตัวพระเอกกลับมาที่สำนักอุ่นลู่พระเอกลุกขึ้นยืนแล้วคืนมีดให้อย่างนอบน้อมเจ้าสำนักเจ้าคำนับกลับแล้วเสกให้มีดกลับไปที่สิงสถิตที่เดิมเราว่าหลังจากปราดรองเจ้าของมีดจากไปมีดก็สงบมา1,000 กว่าปีแล้วพระเอกไม่ทันจะตอบอย่างกงก็เดินเข้ามาเลยบอกเต้ให้มาพาตัวไปพบแล้วอย่างกงก็กลับมามือเปล่ารายงานฮองเต้ว่างานนี้ที่เราเอาชนะแดนสวรรค์ได้เพราะเหล่าปราชญ์สำนักอุ่นลู่ร่วมมือกันกระตุ้นมีดแกะสลักเหมือนเมื่อ400 ปีก่อนที่เคยต้านทานไว้ได้ส่วนมังกรน้อยที่ไปช่วยพระเอกเพราะได้รับการกระตุ้นจากมีดเช่นกันอุ๊ยตายทำไมทุกคนปกป้องพระเอกเบอร์นี้เต้ฟังแล้วก็หงุดหงิดปากเข้าของทิ้งเลยอย่างกงรายงานต่อว่าหัวหน้าโหนหลวงเองก็เห็นด้วยกับคำอธิบายของเจ้าสำนักเจ้าเต้ถามว่าแล้วพระเอกพูดว่าไงพระเอกก็คือบอกว่าตัวเองไม่ถือว่ามีความชอบเท่าไหร่แต่อยากจะขอรางวัลจากเต้ยังได้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้พระเอกตอนนี้ก็ขอบคุณเจ้าสำนักเจ้าที่ช่วยกันกระตุ้นมีดพระเอกก็ไม่รู้ความจริงเช่นกันแล้วพระเอกก็อดถามไม่ได้ว่าทำไมสำนักอุ่นลู่ไม่ร่วมมือกับสำนักโหราศาสตร์ไปตรงๆต้องมีพระเอกเป็นคนกลางล่ะเจ้าสำนักเจ้าหัวเราะบอกนอกจากพระเอกที่เชื่อม2ทีได้ยังจะมีคนอื่นอีกไหม เจ้าสำนักเจ้าไปที่ตำหนักปราดรองเจอกับหัวหน้าโหนหลวงที่รออยู่บอกว่าพระเอกคือคนที่หัวหน้าโหนหลวงเลือกนี่เองหัวหน้าโหนหลวงบอกว่าปราดรองก็เลือกพระเอกเช่นกันนี่เจ้าสำนักเจ้ายอมรับว่าจริงพระเอกเป็นคนเดียวที่ระดมพลังสรรพชีวิตได้แสดงว่าเป็นคนแบกรับมหาชะตาในโลกหัวหน้าโหนหลวงบอกว่าที่พระเอกทลายค่ายกลได้เป็นเพราะนิสัยพระเอกเด็ดเดี่ยวเหนือคนทั่วไปแต่มีหัวใจที่เหมือนคนธรรมดาเจ้าสำนักเจ้าห่วงว่าพระเอกถึงจะเก่งแต่ประสบการณ์น้อยนิด
นิดพระเอกไม่รู้ว่าต้องเจออะไรด้วยซ้ำจะรับภาระไหวหรอถ้าผิดพลาดขึ้นมาทุกชีวิตต้องประสบหายนะเลยนะแต่หัวหน้าหัวหลวงบอกนี่ก็คือชะตากรรมแหละเจ้าสำนักเจ้าได้แต่บอกว่าในเมื่อพระเอกถือกำเนิดแล้ววันนั้นก็คงอยู่อีกไม่ไกลวันไหนพวกเราทำได้แค่คอยปกป้องพระเอกแล้วแต่นี่คือชะตาราชวงศ์ต้าเฟิงเช่นกันแล้วก็เป็นห่วงว่าฮ่องเต้อาจจะเจอเบาะแสแต่หัวหน้าหัวหลวงหัวเราะว่ามีพวกเราปกป้องอยู่เต้คิดจะแตะต้องพระเอกก็ต้องคิดดูให้ดีก่อนที่ในวังพี่ชูกำลังเอาข้อความจากอาจารย์ตัวเองมาบอกเต้ว่าเต้คิดมากเกินไปแล้วถ้าพระเอกแบกรับชะตาราชวงศ์ราชครูหรืออาจารย์ของพี่ชูต้องรับรู้และรายงานเต้แน่นอนเต้ยังคิดว่าอาจมีคนแอบบังชะตาพระเอกไว้หรือเปล่าพี่ชูบอกว่าคนที่ทำได้มีไม่เกิน3คนหรอกและทั้ง3คนไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งเต้จะตื่นตูมเกินไปไหมเต้ก็เลยยิ้มเปลี่ยนมาพูดว่าราชครูอุตส่าห์แบ่งเวลามาช่วยตัวเองทั้งที่ปิดด่านกักตนอยู่ทำเต้แฮปปี้สุดๆไปเลยแต่พอพี่ชูไปเต้ก็ยังระแวงว่าราชครูอาจเป็นอีกคนที่ปิดบังเต้ไหมแล้วหันไปถามอย่างกงว่าพระเอกอยากได้รางวัลเป็นอะไรอย่างกงบอกว่าพระเอกอยากได้บรรดาศักดิ์เจ๋อพอเต้นิ่งอย่างกงก็เลยทำเป็นพูดตามน้ำว่าไม่ต้องให้หรอกให้แค่เงินทองก็พอแต่เต้ตกลงจะให้บรรดาศักดิ์เว้ยแล้วก็บอกให้เรียก3กรมมหาฤาษีบอกมีคนที่ตัวเองเลือกจะให้ไปรับคดีเลือดล้าง3,000 ลี้แล้วแต่คิดในใจว่าต่อให้คิดมากก็จะไม่ปล่อยพระเอกไปหรอกพระเอกมาหาท่านเว้ยเล่าเรื่องที่คุยกับเจ้าสำนักเจ้าให้ฟังบอกตัวเองเชื่อม2สำนักได้พระเอกคิดว่าที่จริงหัวหน้าหัวหลวงเนี่ยนะกะว่าชนะศึกนี้แน่นอนที่จริงเลือกใครก็ได้แต่ที่เลือกตัวเองน่าจะอยากแสดงน้ำใจต่อท่านเว้ยละมั้งท่านเว้ยฟังแล้วก็ร้องอ๋อแบบปลอมกังจือเข้ามาหานางเอกบอกว่านางโดนกักบริเวณเพราะเรื่องที่นางเล่นไปดูพระเอกที่สำนักวินลู่เขารู้กันไปทั่วแล้วนางเอกพยายามแถว่าที่ปรึกษาของนางใกล้ตายนางจะร้อนใจก็ไม่แปลกปะแล้วเสนอไอเดียจะขอสลับตัวกับบ่าวจะแอบย่องไปดูพระเอกสักแวบกังจือปฏิเสธนางเอกก็ใช้ตาโตๆน้ำตาคลอจนกังจือใจอ่อนแต่จังหวะนี้บ่าวมารายงานว่าพระเอกฟื้นแล้วซะก่อนนางเอกก็เลยดีใจสุดๆที่บ้านพระเอกมีของขวัญส่งมามากมายจากหลายคนหลายขุนนางไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับอาวุธภาพวาดของล้ำค่ามาครบแพงๆแล้วก็ประเมินค่าไม่ได้ทั้งนั้นมีน้ำตกที่เสนากรมโยธามาสร้างให้อีกทุกคนหน้าบานกันหมดอวยว่าพระเอกทำให้พวกเรามีตามีตามากแต่พระเอกน้อยใจว่าได้ของดีจนลืมพระเอกหมดแล้วใช่ไหมคือพระเอกนะสลบไปหลายวันลืมตามมาที่สำนักอุ่นลู่ไร้คนในครอบครัวอยู่เคียงข้างพระเอกยกโทษให้สาวๆบอกไม่สะดวกไปเยี่ยมก็เข้าใจอยู่แต่งอนอารองกับซินเนียนหนักเวอร์2คนนี้พยายามอธิบายว่าที่จริงไปแล้วจ้าแต่เจอว่านางเอกตามทั้งคู่ไปถึงสำนักอุ่นลู่ติดกันแล้วแย่งหน้าที่ดูแลพระเอกแทนอารองกับซินเนียนไปหมดเลยนางเอกนี่แหละเป็นคนส่งทั้งคู่กลับมาบ้านบอกมีนางอยู่ก็พอแล้วแต่หลังจากดูแลพระเอกอยู่2 วัน 2 คืนกุยเฟยก็มาตามตัวนางเอกกลับเพราะไม่เหมาะสมไทจือออกปากไกล่เกลี่ยให้น้องกลับไปบอกเดี๋ยวส่งคนมาดูแลพระเอกเองกุยเฟยก็ยังแอบน่ารักนะถามว่าพระเอกโอเคไหมพอได้ยินว่าไม่เป็นไรก็วางกระปุกยาไว้ให้อารองเล่าต่อว่านางเอกโดนกักบริเวณเพราะพระเอกเลยพระเอกได้แต่ขมวดคิ้วถอนหายใจหนักหน่วงนางเอกกินข้าวพร้อมข่าวดีติดกันว่าพระเอกฟื้นแล้วและเต้ให้บำเหน็จเป็นบรรดาศักดิ์ที่พระเอกไปขอเองทำเอานางเอกตะเกียบร่วงดีใจว่าพระเอกเชื่อที่นางพูดคือนางเอกกะว่าพระเอกจะได้มาสู่ขอนางแบบว่าเหมาะสมกันแล้วใช่ปะล่ะแต่พระเอกบอกซินเนียนว่าบรรดาศักดิ์เนี่ยขอมาเพื่อน้องเพื่อให้ช่องว่างระหว่างซินเนียนกับคุณหนูหวังลดลงพระเอกบ่นไปก็เก็บของรางวัลไปว่าของพวกนี้รับไว้เดี๋ยวโดนมติไม่ไว้วางใจหรอกบอกจะเอาไปลงทะเบียนที่หน่วยคนเคาะยามซินเนียนบอกไม่ต้องกลัวเพราะยังไงอารองทำพวกเราขายหน้าไปหมดแล้วบอกว่าคนที่พ่อนั่งติดกันตอนดูไลฟ์สดคือใต้เท้าหวังค่ะอารองคือปากอ้าตาค้างเลยอาสะพ้ายรู้จักหลิงเย่ที่อยู่ในครัวว่าสาวที่กุ๊กกิ๊กกับพระเอกคือองค์หญิงก็เสียง2เสียง3แทบจะเป็นลมในขณะที่พระเอกกวาดข้าวของแล้วโบกมือจากไปอารองกับซินเนียนยังตีกันไม่เลิกพระเอกยังเดินไม่ทันจะพ้นบ้านทันตู้ขู่กับตู้ก็วาร์ปมาหาพระเอกเสกดาบออกมาจะใช้วิชาดาบเดียวตัดฟ้าดินแต่ว่าท่านตู้ขู่มีพลังหยุดเวลาได้ท่านตู้ขู่คือเดินชิวๆมาเอานิ้วจิ้มหน้าผากพระเอกแล้วก็เข้าไปหาเซินซูที่สิงอยู่ในร่างเซินซูนั่งสมาธิอยู่ก็ลืมตาขึ้นมาบอกช่วยบอกอดีตตัวเองหน่อยเพราะรู้สึกคุ้นเคยกับท่านตู้ขู่สุดๆท่านตู้ขู่ฟื้นความทรงจำให้เซินซูบางส่วนทำเอาเซินซูร้องไห้ทรมานถามว่าสตรีที่แยกร่างตัวเองเป็นชิ้นๆคือใครแล้วตกลงเซินซูเป็นใครกันแน่ท่านตู้ขู่เสียงอ่อนโยนว่าจิตเดิม
ของเซินซูไม่สมบูรณ์รอไว้หล่อเลี้ยงสำเร็จความทรงจำจะกลับมาเองแล้วก็หายตัวไปเลยเซินซูคือสับสนไปหมดแล้วฉันละสงสารการหยุดเวลาก็หมดลงพระเอกถามทันทีว่ารู้ได้ยังไงว่าเซินซูอยู่ที่นี่ทั้งคู่บอกว่ามีคนใส่ชุดคลุมดำมาบอกคนชุดคลุมดำไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ที่แน่ๆตะบะสูงเป็นปรมาจารย์ญาณปัญญาของพ่อมดจริงๆวัตถุประสงค์ของคนคนนี้คืออยากจะให้แดนสวรรค์กับหัวหน้าโหนหลวงตีกันยับจะได้หาโอกาสพาตัวพระเอกไปจากตาเฟิงและยังบอกว่าในตัวพระเอกมีของตัวเองอยู่คือคล้ายๆว่ามันทำข้อตกลงว่าเซินซูจะเป็นของสองพระส่วนพระเอกเป็นของตัวเองนะก่อนจากไปท่านตู้ขู่บอกว่าฝากเซินซูด้วยเซินซูฟื้นตัวได้ดีมากอีกไม่นานจะกลับมาและลุล่วงในสิ่งที่เซินซูสมควรจะทำนี่คือโชคชะตาของพระเอกก็เลยเก็ตว่าคนชุดดำน่ะต้องการชะตาของตัวเองนี่เองท่านตู้บอกว่าก่อนเซินซูจะกลับมาห้ามออกจากตาเฟิงเด็ดขาดท่านตู้ขู่ที่อยู่ระหว่างออกนอกเมืองคุยกัน2 คนว่าให้เซินซูอยู่กับพระเอกดีที่สุดแล้วอย่างที่หัวหน้าโหนหลวงพูดจริงๆพระเอกมานั่งคิดต่อจุดคนเดียวที่คลังเอกสารคนเคาะยามว่าคนชุดดำต้องแอบดูตัวเองมาตลอดคิดไปคิดมานะตอนคดีเงินภาษีพระเอกเกือบโดนเอาตัวไปที่หวินโจวพอรอดมาได้ก็เจอโจลี่อีกเหมือนอยากจะบีบให้พระเอกไปที่หวินโจวให้ได้ภาพตัดไปว่าโจลี่ที่โดนเนรเทศจัดการทำร้ายผู้คุมแล้วเข้ามารายงานตัวโจลี่คือลูกน้องคนชุดดำบอกว่าพาตัวพระเอกมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถึงยังไงพระเอกก็ต้องมาด้วยตัวเองอยู่แล้วพระเอกคิดต่อว่าตัวเองเคยไปหวินโจวแล้วไงที่เกือบตายกลับมาแต่ตอนนั้นคนชุดดำไม่อยากพาตัวพระเอกไปแต่กลับยัดอะไรก็ไม่รู้มาใส่ร่างพระเอกฉลาดมากเดาได้ว่าที่คนชุดดำไม่ลงมือเพราะหัวหน้าโหนหลวงคอยปกป้องพระเอกไว้ที่ผ่านมา2 คนนี้ตีกันหลายรอบเงียบๆคนชุดดำก็เลยทำได้แค่เอาเซินซูมาใส่ในร่างพระเอกหนานกงเชียนโหรโผล่มาทักว่าพระเอกอ่านคดีเงินภาษีทำไมท่านเว่ยเองก็อ่านไม่หยุดมา2 วันแล้วแถมยังเป็นคนสั่งให้เอามวลคดีนี้จากสำนักจิงเจ้ามาให้หมดบอกมีคนจะอ่านนางไม่คิดเลยว่าคนนั้นก็คือพระเอกทันเวยยังคงนั่งอ่านคดีไม่เลิกที่ออฟฟิศคนเดียวแต่สัมผัสได้ว่าพระเอกมาก็เลยเดินออกมาเรียกพระเอกก้าวออกมาแล้วเอาลูกเต่ามาเล่นกับทันเวยบอกว่าให้ทอยแข่งกันใครแต้มน้อยถือว่าแพ้ต้องตอบคำถามถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องดื่มเหล้าทันเวยถามเอาจริงใช่ปะแล้วก็ยอมเล่นด้วยครั้งแรกพระเอกได้แต้มสูงสุดชนะพระเอกถามเลยว่าทันเวยกับฮองเฮาเป็นอะไรกันทันเวยปลายตามองบอกรู้เยอะนะเองแต่ยังไม่ถึงเวลาจะพูดรอบ2พระเอกก็ได้แต้มสูงสุดอีกพระเอกก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นในวังในปีที่มีสมรภูมิหลินยวนทันเวยตอบเลยว่ามีสมบัติหายไปและคาดว่าสิ่งนั้นคือโชคชะตาแคว้นต้าเฟิงพระเอกอึ้งไปนานแต่ก็ยังเล่นต่อทีนี้เสมอกันแต้มสูงทั้งคู่ก็เลยผลัดกันคนละคำถามพระเอกถามว่าชะตาแคว้นคืออะไรทันเวยบอกว่าชะตาแคว้นขึ้นกับการรบถ้ารบแพ้ชะตาแคว้นจะสั่นคลอนถ้ารบชนะมันจะเข้มแข็งขึ้นและสงครามที่ดานหลินยวนเป็นสงครามใหญ่ทำเอาชะตาแคว้นสั่นคลอนหนักเลยมีคนฉวยโอกาสขโมยมันไปอีรอบนี้นะในอีก20 ปีแคว้นจะต้องประสบภัยพิบัติล่มสลายแน่แต่ถ้าได้คืนมาแคว้นต้าเฟิงก็จะปลอดภัยพอทันเว่ยถามกลับนะทันเว่ยก็เข้าประเด็นว่าในตัวพระเอกมีชะตาแคว้นและแขนที่เคยโดนผนึกใช่ไหมล่ะสุดยอดพระเอกก็เลยคุกเข่าเล่าเรื่องทั้งหมดเรื่องชะตาแคว้นกับเซินซูทันเว่ยรู้หมดว่าพระเอกพยายามสืบด้วยตัวเองและทำอะไรลงไปบ้างทีนี้พอได้ยินว่าทันเว่ยคงรู้แล้วพระเอกก็เลยเอาลูกเต่ามาทดสอบเจตนาทันเว่ยสินะทันเว่ยนะแบบท่าทางเสียใจบอกพระเอกเป็นคนที่ตัวเองให้ความสำคัญจนพระเอกทำหน้ารู้สึกผิดทันเว่ยพูดต่อว่าคนที่ตัวเองอยากบ่มเพาะทันเว่ยย่อมสืบตัวตนมาหมดแล้วหัวหน้าโหนหลวงชื่นชมพระเอกมังกรน้อยก็สนิทด้วยมีดแกะสลักของปราดรองก็บินมาช่วยวันนี้ทอยเต่ายังได้แต้มเต็มทุกตาทุกอย่างรวมกันท่านเว่ยพอเดาออกแล้วท่านเว่ยบอกเคยให้โอกาสพระเอกพูดก่อนงานประลองแต่พระเอกก็ไม่พูดหรือพระเอกคิดว่าหัวหน้าโหนหลวงกับแขนนั่นมันจะไม่ฆ่าพระเอกหรือไงพระเอกยอมเชื่อคนอื่นทุกคนยกเว้นท่านเว่ยคนเดียวสีหน้าก็คือผิดหวังพระเอกก็เลยลงไปกองกับพื้นกอดแข้งกอดขาออดอ้อนสุดๆบอกไม่ใช่แบบนั้นพ่อครับพระเอกไม่กล้าหาเรื่องหัวหน้าโหนหลวงส่วนเซินซัวเป็นคนบีบให้พระเอกปิดเรื่องนี้เป็นความลับพระเอกก็เลยไม่กล้าบอกท่านเว่ยจริงๆท่านเว่ยยังขึ้นไม่เลิกบอกเคยบอกแล้วไงว่าจะปกป้องพระเอกเองต่อให้ฟ้าถล่มก็ตามพระเอกก็คืองอแงงอพ่อจนเสียงแหบไปหมด
พระเอกอยากถามคำถามสุดท้ายเรื่องคนไร้น้ำแต่ทันเว่ยก็ตอบก่อนเลยว่าคนนี้โดนคนใช้เวทลบร่องรอยไปทันเว่ยตามหาแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปวิชานี้เรียกว่าวิชาเวท TNG ไม่ใช่นักเวทเลเวล2รายไม่ได้และมันเป็นวิชาอันตรายต้องใช้ไอพยาบาทของสิ่งมีชีวิตมากมายเพื่อกลั่นเป็นลูกกลอนวิญญาณแล้วใช้ลูกกลอนนั้นสร้างค่ายกลอีกทีนึงพระเอกเลยแล้วก็คิดว่านั่นมันก็คือภาพที่ตัวเองเห็นในนิมิตเสร็จแล้วพระเอกก็รีบถามว่าหัวหน้าโหนหลวงเกี่ยวข้องไหมทันเว่ยก็เลยถามแหมกลัวขึ้นมาแล้ววะดิแต่ก็ไม่ใช่หรอก2คนนั้นตีกันมานานแล้วตั้งหากหมายถึงหัวหน้าโหนหลวงกับคนชุดดำเนาะแล้วก็หัวหน้าโหนหลวงเนี่ยนะก็วางแผนปกป้องพระเอกไว้มากมายพระเอกเปลี่ยนมาถามว่าถ้าเต้รู้เรื่องสตาร์แควนจะทำยังไงดีทันเว่ยก็รู้ทันไปอีกว่าไงล่ะอยู่ตรงกลางระหว่าง3ฝ่ายไปต่อไม่ถูกใช้ปะที่ตอนแรกพระเอกถามเรื่องฮองเฮาเพราะอยากจะรู้ว่าทันเว่ยจะยอมแตกกับเต้เพื่อช่วยตัวเองใช่ไหมทันเว่ยคือเดาทางพระเอกถูกไปหมดเลยพระเอกตาโตถามจะช่วยเขาเปล่าทันเว่ยบอกว่าถ้ามีโอกาสนะ จะเก็บพระเอกซะเลยแล้วก็บอกว่าพระเอกไม่ต้องคิดมากเดินตามทางที่หัวหน้าโหนหลวงปูไว้ให้ก็พอแล้วเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆอัพเวลไปเรื่อยๆวันหนึ่งจะได้ไม่ต้องเป็นหมักในมือคนอื่นแล้วก็บอกว่ายังไงก็จะช่วยพระเอกแน่นอนพระเอกนี่คือรีบบีบนวดทันเว่ยใหญ่นานกงเชียนโหรพายอย่างกงเข้ามาบอกว่าเต้มีราชโองการซึ่งเต้ก็คือมอบบรรดาศักดิ์เจือให้กับพระเอกแต่แบบในเมื่อเก่งจัดก็เลยให้พระเอกนำ3กรมไปตรวจสอบคดีเลือดล้าง 3,000 ลี้ในอีก7วันพระเอกนี่คือถึงก็มองบนหลังจากนั้นเต้ยังสั่งให้พระชายาเจิ้นเปยอ่องเดินทางไปกับคณะพระเอกด้วยนี่ก็คือคนที่ทำถุงเงินตกอยู่บ่อยๆนี่นาหัวหน้าโหนหลวงกับคนชุดดำเหมือนส่งกระแสจิตให้กันแบบต่างคนต่างดื่มและคนชุดดำก็ได้ข่าวเรื่องที่พระเอกจะมาทำคดีอย่างไวโจลี่บอกว่าสงสัยเต้จะรู้เรื่องชะตาแคว้นแล้วก็เลยสวมรอยยืมดาบฆ่าคนละงานนี้3 วันต่อมาพระเอกเอากวีไปมอบให้กับ2อาจารย์แต่เป็นของเก่าเอามารียูสเนียนอีกแล้วค่ะพระเอกอ้างว่าไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจเท่าไหร่ระหว่างทางกลับจากไปสืบคดีที่ชูโจวจะแต่งมาให้ใหม่นะ2อาจารย์ไล่พระเอกไปให้พ้นให้กลับไปเลยรู้ทันแล้วค่ะว่าพระเอกมาหลอกกินหลอกดื่มตำราวิชาเวทที่พระเอกอยากได้เพิ่มเอาไว้ค่อยทำให้ตอนที่พระเอกกลับมาจากชูโจวก็แล้วกันทีนี้พอเจ้าสำนักเจ้าเดินมา2อาจารย์ก็รีบเก็บบทกวีพระเอกแทบไม่ทันเจ้าสำนักเลมอง2อาจารย์แล้วให้พระเอกตามมาคุยด้วยเจ้าสำนักถามเลยว่าไปงานเนี่ยไม่กลัวจะล่วงเกินเจิ้นเปยอ๋องหรอพระเอกบอกก็กลัวอยู่แต่ว่ามีราชองค์การยังไงก็หนีไม่รอดเจ้าสำนักบอกว่างานนี้มันอันตรายจัดพระเอกก็บอกว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยท่านเว่ยบอกแล้วว่าที่ผ่านมาเต้แค่หาคนไปคุมเจิ้นเปยอ๋องไม่ได้เจ้าสำนักบอกถ้าพระเอกเกิดสืบเจออะไรจริงๆจะกลายเป็นเนื้อเข้าปากเสือแต่ถ้าสืบไม่เจอก็กลายเป็นว่าคนเคาะยามร้องแรกแหกกระเชอใส่ไร้เจิ้นเปยอ๋องไปก่อนหน้านี้สรุปคือพระเอกจะสืบเจอหรือว่าสืบไม่เจอก็คือโดนทั้งขึ้นทั้งล่องแน่นอนเจ้าสำนักถามว่าท่านเว่ยมีแผนรับมือยังพระเอกบอกมีท่านเว่ยบอกว่าให้แกล้งทำเป็นอ่อนแอต่อหน้าเจิ้นเปยอ๋องแล้วแอบสืบเอาหลักฐานมาเมืองหลวงเงียบๆเจ้าสำนักรู้ว่าที่พระเอกมาวันนี้ก็เพราะท่านเว่ยให้มาใช่ไหมพระเอกรีบพยักหน้าปลกบอกใช่ท่านเว่ยบอกว่าเจ้าสำนักมีของที่จำเป็นมากๆเกาะแข้งเกาะขาเขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่เจ้าสำนักต้องช่วยเขาแน่นอนทำท่าน่ารักอ้อนคนเก่งเจ้าสำนักหัวเราะแล้วพาพระเอกมาที่ตำหนักของปราดรองมาดูรูปปั้นและมีดแกะสลักของปราดรองพระเอกคำนับอย่างนอบน้อมเจ้าสำนักก็เสกตำราชื่อเก็บตกตาห่วงมาให้บอกว่าพระเอกกลับมาแล้วค่อยเอามาคืนพระเอกก็เลยเอามานั่งอ่านซินเหนียนเข้ามาดูฟิลอิจฉาว่าทำไมเจ้าสำนักถึงให้ตำราพระเอกเยอะจังพระเอกเอาเก็บตกตาห่วงมายื่นว่าในนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหมซินเหนียนก็บอกตัวเองไร้คุณสมบัติจะดูแต่รู้ประวัติสำนักและความเป็นมาของตำรานี้ซินเหนียนเล่าว่าเล่มเนี่ยสำนักโหราศาสตร์ให้มาเมื่อ20 ปีก่อนตั้งแต่ได้มาก็อยู่ในตำหนักปราดรองมาตลอดพระเอกขมวดคิ้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับสำนักโหราศาสตร์อีกแล้วตกข้ามพระเอกยังกลับไม่ถึงบ้านใช่ไหมก็แวะก่อกองไฟแล้วก็เอาหนังสือเก็บตกต้าห่วงมาอ่านอีกก่อนจะปิ๊งเอายันวิชามองปราณมาใช้กับหนังสือทีนี้ก็มีไอสีขาวพุ่งออกมาจากหนังสือแล้ววิ่งเข้ามาในแขนเข้าหาเซินซูทันทีไอสีขาวนะพุ่งเข้าไปที่หน้าผากแขนขวาของพระเอกจู่ๆก็มีไอขาวดำออกมาจนล้อมพระเอกไว้ทั้งร่างพระเอกค่อยๆลอยขึ้นเหมือนกับเซินซูแล้วซัดพลังออกไปอย่าบอกนะว่าพระเอกเลเวลอัพอีกแล้วด้านนางเอกยังคงโดนกัก
บริเวณอยู่นางเอกเบื่อแสนเบื่อกังจือปลอบว่าให้รอกุ้ยเฟยอีกหน่อยเดี๋ยวคงปล่อยนางเอกแล้วแหละนางเอกถามหาว่าทำไมพระเอกไม่มาเรียกขันทีมาถามว่าไปสืบมาว่าความมันยังไงบ้างขันทีก็บอกว่าพระเอกไปทำงานทุกวันไปสำนักวินลู่แล้วก็ไปสำนักโหราศาสตร์ด้วยนะพอนางเอกถามว่าวันนี้พระเอกไปไหนกังจือพยายามส่งซิกแต่ขันทีอ่านปากนางเป็นว่าพระเอกไปหอนางลมซะงั้นนางเอกหันไปมองกังจือก็รู้ทันว่าคนสนิทโกหกจนกังจือยอมจำนนต่อหลักฐานยอมบอกว่าพระเอกต้องไปทำงานที่ฉู่โจวซึ่งพระเอกอยู่ระหว่างเตรียมออกเรือแล้วเจเบอร์2กับซูขอตามไปฉู่โจวด้วยเช่นกันพระเอกบอกถ้างานนี้ราบรื่นถือว่าตัวเองติดหนี้นางแล้วแต่เจบอกว่าทำเพื่อประชาชนไม่เรียกติดค้างพระเอกคำนับขอบคุณแล้วก็บอกว่าถึงฉู่โจวแล้วใช้ iPhone ติดต่อกันนะเนี่ยน้องชัยให้มาบ้านพระเอกตอนนี้นะมาส่งพระเอกกันทุกคนทำหน้าเป็นหมาหงอยโบกมือหย่อยๆด้วยความเป็นห่วงพระเอกส่งเจ้กับซูออกเดินทางด้วยเรือน้อยแล้วก็มาดูทางบ้านซึ่งคุณหนูหวังก็มาส่งพระเอกด้วยอาสะพ้ายเอาผักดองมาให้อารองก็เอาดาบมาแต่พระเอกไม่เอาไปเลยสักอย่างน้องสาวยื่นยันให้พระเอกถึงยอมรับไว้อารองบอกว่าอย่าให้เหมือนรอบที่แล้วที่พระเอกโดนหามกลับมารอบนั้นอาสะพ้ายร้องไห้จนจะเป็นลมอาสะพ้ายบอกเปล่าเสียงสูงแล้วก็ให้พระเอกเขียนจดหมายกลับมาหาด้วยพระเอกหันไปดูซินเนียนที่น่าเศร้าๆบอกว่าตัวเองยังรอจะดื่มเหล้ามงคลของน้องอยู่คุณหนูหวังยิ้มเลยจ้าบอกว่าจะรอพระเอกกลับมาพร้อมชัยชนะซินเนียนถามว่าเราไปลานางเอกหรือยังพระเอกถอนหายใจบอกพูดมากแล้วก็ได้เวลาที่พระเอกต้องไปแล้วจริงๆความสัมพันธ์บ้านนี้มันอบอุ่นมากเลยทุกคนพอเรือออกจากท่าทางบ้านพระเอกที่น่าเศร้าๆยืนบนฝั่งก็ลันลากลับไปส่วนนางเอกกำลังห่อม้ามากังจือบอกนางเอกหมดแล้วว่าพระเอกต้องออกเรือวันนี้ที่จริงพระเอกไปหานางเอกที่วังทุกวันแต่กุ้ยเฟยไม่ให้เข้าพบนางเอกมาถึงท่าน้ำเห็นเรือออกไปไม่ไกลก็ตะโกนเรียกพระเอกทันทีพระเอกเห็นนางเอกก็ยิ้มดีใจมากแต่ว่าเรือพระเอกอยู่ไกลไปทั้งคู่เลยได้ยินกันไม่ชัดพระเอกสั่งให้หักหัวเรือกลับแต่ลมแรงกลับตัวกลับยากนางเอกก็นึกว่าพระเอกให้นางเป็นฝ่ายไปหาก็รีบแก้เชือกเรือที่ผูกอยู่ที่ท่าจะพายเรือมาหาพระเอกเลยโอ้โหน้องจริงใจกับความรู้สึกตัวเองมากๆพระเอกพยายามตะโกนห้ามแต่นางเอกก็คือถอเรือเล็กออกจากท่าแล้วพระเอกที่หันเรือกลับไม่ได้ก็เลยสั่งให้ทุกคนรอแป๊บแล้วโดดลงน้ำว่ายน้ำมาพระเอกเลยนี่มันต้องอย่างนี้ดิพอสองคนเจอหน้ากันก็ยิ้มให้กันแล้วค่อยเถียงกันว่ามีอะไรจะพูดไหมสรุปคือไม่มีใครกล้าพูดตลกไม่ไหวนางเอกทำเมินบอกให้พระเอกเดินทางปลอดภัยก็แล้วกันพระเอกจะว่ายน้ำกลับเรือแต่พอดีมันยังไม่ครบเวลา1เคอที่บอกให้ทุกคนหยุดเรือรอก็เลยว่ายกลับมาหานางเอกอเกนนางเอกหัวเราะลากพระเอกขึ้นเรือมาแล้วก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าของนางให้พระเอกถามว่าช่วงเนี้ยผอมไปหรือเปล่านางเอกเซ็งอีกแล้วถามพระเอกคงสบายดีสินะพระเอกเสียงอ่อยว่าตัวเองกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่กุ้ยเฟยไม่ได้ทำอะไรตัวเองนางเอกคว้าแขนพระเอกมาดูว่ามีรอยโดนโบยก็บ่นเลยพระเอกก็บอกงั้นจะมีบรรดาศักดิ์เจือไปทำไมถ้าเจอหน้านางเอกไม่ได้แล้วถามว่านางเอกจำเรื่องที่ศาลาริมน้ำได้เปล่าคือไม่กล้าพูดชัดเจนตอนที่เขาจูบกันแล้วในที่สุดพระเอกก็ตัดสินใจเอาผ้าเช็ดหน้าเก็บไว้ในอกแล้วหันกลับมาจูบนางเอกเลยโอ้ยเลิศเวอร์พระเอกพูดแค่ว่าไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับนางเอกเช่นกันแล้วพูดจบก็ว่ายน้ำกลับเรือทันทีพ่อยพี่ก็ไม่คอยคำตอบอะไรหน่อยนางเอกยิ้มตะโกนบอกว่าจะรอพระเอกกลับมาอ่ะหมดฉากหวานๆไปสู้กันต่อทุกคนเย่จีปีศาจจิ้งจอกขั้น4แห่งเผ่าขุยเขียนจดหมายส่งให้นายหญิงอีกแล้วนางเล่าว่าประมุขลัทธิแดนสวรรค์จะมาพาตัวพระเอกไปส่วนนางขาดการติดต่อกับคนผู้นั้นไปแล้วเล่าว่าเรื่องทั้งหมดก็คือการแย่งตัวพระเอกเพื่อช่วงชิงสถานการณ์ที่กำหนดโดยชะตาแคว้นที่พวกเราไปร่วมมือคือโดนหลอกล้วนๆดีนะที่แผนของคนผู้นั้นยังไม่สำเร็จหัวหน้าโหนหลวงกับประมุขแดนสวรรค์เหมือนจะมีความเห็นไปทางเดียวกันพอรวมเต้ไปอีกคนเป็น3ฝ่ายก็กลายเป็นความสมดุลอะไรไม่รู้แปลกๆเย่จีเดาว่าเต้น่าจะลงจากหลังเสือไม่ได้เต้น่าจะรู้แล้วว่าชะตาแคว้นอยู่ที่พระเอกแต่จะลงมือจ่งแจงก็ไม่สะดวกถือว่าพระเอกกับเซินซูปลอดภัยชั่วคราวที่เย่จีแปลกใจที่สุดคือท่านเว่ยคนเคาะยามกวาดล้างเผ่าขุยในต้าเฟิงสราบคาบส่วนคนนั้นเนี่ยจะเอาชะตาแคว้นไปทำอะไรต่อนางก็ไม่รู้เลยเรื่องเดียวที่ยืนยันได้คือคนนั้นไม่มีทางเลิกราแน่นอนที่ฉันสงสัยกว่าคือทำไมแม่นางเย่จีนางรู้ทุกอย่างเลยอะแม่นางจิ้งจอก
ตกดึกบนเรือคนเคาะยามเกิดการตรวจตราอย่างแข่งขันลามไปคนห้องประชุมของ3กรมที่เสนาบดีทั้ง3คนนั่งประชุมกันอยู่พระเอกไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นพวกเสนาด่ากลับแต่ลูกน้องบอกว่าอ๋อพระเอกบอกถึงจะกลัวก็ไม่สนจะค้นมีอะไรไหมค้นเสร็จก็ยังทิ้งคนเคาะยามให้เฝ้ายามในห้องนี้อีกต่างหากพระเอกได้รับรายงานว่าไม่เจอใครเลยก็งงบอกกับนายกงเชียนโหรที่เป็นค้องทองที่มาคนเดียวว่าท่านเว่ยบอกเองนะว่าจะส่งค้องทอง12คนมาด้วยจะไม่มีได้ยังไงเนี่ยนายกงเชียนโหรร้องอ๋อแล้วส่งป้ายประจำตัวนางให้ดูว่านางคือค้องทองเบอร์12เพราะอาวุโสน้อยสุดในบรรดาค้องทองทั้งหมด เขาไม่ได้ส่งมา12คนเขาส่งเบอร์12มาแกพระเอกหัวเราะแหะเดินมาฝากเนื้อฝากตัวกับนายกงเชียนโหรทันทีก็เจอนางเมินใส่รองแม่ทัพฉู่คนของเจิ้นเป่ยอ๋องอยู่บนเรือเช่นกันแล้วก็สั่งเดินหน้าเต็มพิกัดต้องเข้าหน้าน้ำฉู่โจวให้ได้ภายใน5วันพระเอกไปทักว่าทำไมรีบทหารก็บอกการศึกเร่งด่วนทำเอาพระเอกพึมพำว่ามันก็ไม่ได้ด่วนในวัน2วันนี้นี่ว่าพระเอกกลับเจอถุงเงินร่วงอยู่ที่พื้นเรืออีกแล้วพระเอกถึงกับงงว่าอีกแล้วหรอพระชายาเจิ้นเป่ยอ๋องในชุดสาวใช้ก็เดินตามหาถุงเงินมาเจอก็ทวงเข้าหาว่าพระเอกเป็นโจรแล้วบอกไม่คิดเลยนะว่าพระเอกจะเป็นถึงคนเคาะยามใส่เครื่องแบบอยู่ไงพระเอกก็ย้อนว่าไม่คิดเหมือนกันว่านางเป็นสาวรับใช้ของพระชายาเจิ้นเป่ยอ๋องแล้วบอกว่าให้นางช่วยแนะนำพระชายาให้ตัวเองหน่อยดิขิงว่าตัวเองเป็นถึงผู้รับผิดชอบการเดินทางไปสืบคดีคราวนี้พระชายากลับเข้าห้องมาบ่นเหม็นขี้หน้าพระเอกสุดๆแต่สตรีใส่หมวกคลุมที่รับบทพระชายาตัวปลอมบอกว่าพระเอกเก่งนะไขคดีได้หลายครั้งแล้วพระเอกไปหาหนานกงเชียนโหรในห้องบอกพระชายาอยู่บนเรือแหละทำไมพระเอกไม่เห็นจะรู้เลยหนานกงเชียนโหรบอกอ๋อนางรู้แต่ที่ไม่ได้บอกพระเอกเพราะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนางฐานะสูงส่งเดินทางเงียบๆมันก็ไม่แปลกหรอกพระเอกบอกที่แปลกก็คือทำไมถึงไม่คุ้มกันเป็นพิเศษแต่ให้อยู่ใต้ท้องเรือแถมรองแม่ทัพฉู่ยังเร่งการเดินทางด้วยพระชายาคนนี้มีปัญหาแน่อย่างเช่นต้องมีการซุ่มโจมตีโดยพุ่งเป้ามาที่นางแน่นอนแล้วไม่นานเรือก็โดนลูกไฟจากเผ่าขุยพุ่งใส่จริงๆแกจนวันต่อมาต้องเข้าเทียบท่างานนี้มีบางคนเสียชีวิตแต่พวกขุนนางทั้ง3ก็ยังคงปลอดภัยอยู่แล้วก็ปรึกษากันว่าจะเปลี่ยนไปใช้เดินทางด้วยทางบกแทนดีกว่าเครียดว่าโหพระเอกอุตส่าห์เตือนแล้วแต่เพราะเราไม่เชื่อเดินทางตามแผนเดิมจนโดนแบบนี้รองแม่ทัพฉู่จังหวะนี้คือฉวยโอกาสพาพระชายาหนีไปแล้วส่วนพระเอกบุกเดียวตามไปอีกคนพวกเผ่าขุยที่มาลงมือชื่อว่าเทียนหลางคนนี้เคยประมือกับแม่ทัพฉู่มาก่อนเทียนหลางยิงรองแม่ทัพฉู่กระเด็นแต่คนที่รองแม่ทัพฉู่พาหนีไม่ใช่ตัวจริงเผ่าขุยที่เหลือก็เลยลากสาวใช้มากองรวมกันถามว่าคนไหนคือตัวจริงกันแน่แต่รองแม่ทัพฉู่บอกว่าไม่มีพระชายาไม่อยู่นี่สาวใช้ทุกคนยอมตายเพื่อพระชายาได้อยู่แล้วตัวจริงก็เลยคิดได้ทันทีว่าไอ้รองแม่ทัพฉู่มันอยากยืมมือเผ่าขุยมาฆ่าทุกคนนี่ว่าเทียนจีสังหารรองแม่ทัพฉู่ทันทีแล้วหันมาเล็งสาวใช้บอกว่าพระชายารูปโฉมงดงามที่ไม่มีใครโดดเด่นแสดงว่าที่ตัวต้องมีอาวุธเวทที่ใช้สะกดรูปโฉมแน่ๆแล้วสั่งให้ลูกน้องเปลื้องผ้าทุกคนแต่พระเอกมาแล้วจ้ามาถึงก็ใช้พลังสัตว์พวกเผ่าขุยก่อนจนสาวๆรอดแต่สลบเหมือดพอเห็นรองแม่ทัพฉู่นอนตายก็เซ็งว่ายังมาสายไปอยู่ดีพระเอกใช้พลังจากแขนขวาลงมือกับพวกเผ่าขุยแบบง่ายยังกับกระดิกนิ้วหล่อเทพพลังก็คือสุดติ่งพระชายาสะดุ้งตื่นมาตอนค่ำที่จริงนางสลบไปสร้อยใบโพคือหลุดออกจากข้อมือแล้วนะแต่พอนางฟื้นมาถึงเห็นว่าสร้อยกลับมาอยู่ที่ข้อมือและมีพระเอกนั่งต้มน้ำเตรียมชาหล่อๆอยู่แกไปเอามาจากไหนเนี่ยพระชายาไม่เชื่อว่าพระเอกคือตัวจริงเพราะเก่งเกินถามว่าปลอมตัวเป็นพระเอกทำไมแล้วคว้าไม้คว้าข้าวของปาใส่พระเอกรัวๆพระเอกชมว่าฉลาดพูดจบก็เจอนางถีบพระเอกรีบเอาถุงเงินของนางมาโชว์บอกเก็บได้บ่อยๆที่ตัวเองมี36ถุงแล้วก็รู้ด้วยว่านางคือพระชายาตัวจริงตั้งแต่แรกพระชายาอุบอิบไม่ยอมรับแต่พระเอกถามลืมไปแล้วไงว่าใครช่วยให้นางได้สร้อยนี้มาตอนแรกที่เห็นนางใส่สร้อยนี้ในตลาดพระเอกคิดว่านางเป็นอนุของขุนนางสักคนแต่พอเจอนางบนเรือแต่งตัวเป็นสาวใช้ก็รู้แล้วว่านางคือพระชายาเจิ้นเปยอ๋องปลอมตัวมาพระเอกบอกว่าเรายังต้องเดินทางอีกไกลหวังว่านางจะให้ความร่วมมือแต่กลับเจอนางฟาดสะร่วงลงกับพื้นแล้วนางก็วิ่งหนีไปพระเอกเด้งมาใส่หัวแล้ววิ่งตามนางกงเชียนโหรบอกพวกขุนนางว่าที่พระเอกช่วยพระชายาได้แล้วแต่ไม่กลับมารวมตัวกันเป็นแผนพระเอกกับพระชายาจะได้ซ่อนตัวในที่ลับส่วนคณะทูตอยู่ที่แจ้งรบกวนให้ทุกคนช่วยกันพูดด้วยนะถ้าเผื่อมีใครถามถึงพระเอกขึ้นมาโหพระเอกยังคงฉลาดไม่ไหวพระชายาฟื้นมาที่ริมน้ำตามเดิมฉากเดิมมีพระเอกนั่งข้างๆเหมือนเดิมเป๊ะแต่นอกจากชามีข้าวต้มกับไก่ย่างเพิ่มมาด้วยคราวนี้นางโดนมัดมือมัดเท้าไม่ให้หนีพระชายาทำเป็นหญิงไม่กินข้าแต่พระเอกไปล้างหน้าแป๊บเดียวชีก็สัสเรียบ
กับพระชายาหาทางหนีซึ่งพระเอกก็รู้ทันตลอดพระเอกกะจะเก็บนางเข้า iPhone 18 แต่ว่ามันกลับใช้กับนางไม่ได้ผลพระเอกก็เลยใช้วิธีง่ายๆสับต้นคอพระชายาให้หลับแล้วก็ขนใส่รถลากไปทีรถลากยังเสกไปเสกมาได้เลยอะทำไมถึงเอานางเข้าไปไว้ใน iPhone 18 ไม่ได้ก็ไม่รู้เจเบอร์ 2โทรมาหาบอกว่านางตรวจสอบชายแดนที่ฉู่โจวมา3 วัน 3 คืนแล้วยังไม่พบคดีเลือดล้าง3,000 ลี้ใดๆไม่มีเบาะแสแต่ว่าเจอกลุ่มทหารม้าเผ่าขุยที่ไม่เคยได้ยินคดีเลือดล้าง3,000 ลี้มาก่อนเลยแปลกพระเอกก็บอกว่าระหว่างทางเจอหัวหน้าเผ่าขุยคนนึงแล้วพระเอกก็ใช้วิชาถามว่าเผ่าขุยใช่คนลงมือคดีนี้ไหมก็ได้รับคำตอบยืนยันว่าเปล่าที่จริงพระเอกยังถามถึงพระชายาด้วยนะว่าใครให้มาตามจับได้คำตอบแค่ว่าคนแข็งแกร่งสุดของเผ่าขุยฉายากระดูกสุดกำลังพระเอกถอนหายใจบอกเจว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวกับเผ่าขุยเจบอกมันยังมีอีกเรื่องที่แปลกปกติที่ไหนมีสงครามเสบียงจะแพงผันผวนแต่ที่นี่ไม่มีอึกอักว่าหรือว่าเรื่องนี้มันจะไม่จริงนางไม่รู้จะสืบยังไงแล้วพระเอกก็ไม่ตอบถามว่าเรื่องที่ให้นางช่วยเป็นยังไงบ้างนางก็บอกที่ให้ช่วยเหลือคนไปทั่วรีครูทจอมยุทธผู้พดุงธรรมใช่ไหมล่ะนางได้มาเกือบ100 คนเบาๆโอ้โหจงใช้คนให้เหมาะกับงานที่แท้ทรูมีคนทุกอาชีพทุกสาขาเลเวลเลยค่ะเพื่อนๆเจก็ขิงใหญ่แต่พระเอกบอกน้อยไปให้นางพยายามให้มากกว่านี้หน่อยเซแล้วก็ตัดใส่ทิ้งไอ้บ้าตลกจะรั่วไปไหนซูฟังพระเอกแล้วก็ขำแต่ก็ถามว่าเอาไงต่อดีเจบอกตอนนี้ก็ได้แต่รีครูทคนต่อไปก็แล้วกันเจิ้นเปยอ๋องส่งลูกน้องมาเชิญพระเอกในฐานะหัวหน้าคณะทูตไปพบแต่นานกงเชียนโหรกับพวกขุนนางออกมารับหน้าว่าพระเอกบาดเจ็บกลับเมืองหลวงไปแล้วเพราะเผ่าขุยโจมตีส่วนพระชายาหายตัวไปบอกว่าหน้าที่พวกเรามาสืบคดีไม่ใช่ปกป้องพระชายาซะหน่อยส่วนรองแม่ทัพฉู่ก็ขิดไปเรียบร้อยพระชายาฟื้นมาจำได้ว่าโดนพระเอกฟาดนางก็เลยลุกมาถีบคนที่เห็นลางๆทันทีไม่ได้ดูเลยว่าคนที่นางถีบคือหมอมีพระเอกนั่งอ้าปากหวอกุมปากดูอยู่พอรู้ตัวนางก็จะหนีไปอีกซึ่งไม่นานพระเอกก็จับนางกลับมาได้บอกเราอยู่ที่อำเภอซานหวงเขตฉู่โจวแล้วก็ใช้วิชามองปราณกับนางถามว่าเผ่าขุยตามล่านางทำไมซึ่งนางก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนที่นางปลอมตัวเพราะรองแม่ทัพฉู่บอกให้ทำแล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยงพวกพระเอกด้วยพระเอกเห็นว่านางก็ไม่ได้โกหกแต่ก็บอกว่ายังปล่อยนางไม่ได้ไม่ปลอดภัยเผ่าขุยตามล่าหาตัวนางไปทั่วนางจะเลือกโดนมัดหรือรอดีๆก็ตามใจพระชายาก็เลยพ่ายแพ้ต่ออาหารที่วางกองอยู่บนโต๊ะเลือกข้อ2พระเอกโทรหาจินเหลียนว่าอีท่าไหนบ้างที่ทำให้คนคนหนึ่งเข้าไปใน iPhone 18 ไม่ได้จินเหลียนเล่ายาวมากบอกว่านอกจากอาวุธเวทพลังแข็งกร้าก็ต้องเป็นคนที่โคจรปราณที่แปลกประหลาดตกข้ามพระเอกปลอมเป็นบัณฑิตอุ่นลู่ไปหอนางลมอีกแล้วแต่ที่ไปพบคือสายลับคนเคาะยามนางรายงานว่าก่อนหน้านี้เจอพ่อค้าที่ค้าขายไปทั่วฉู่โจวตอนเมาพ่อค้าหลุดมาว่าถนนหลวงเขตซีโขกับอีก3 อำเภอถูกปิดวันต่อมาพระเอกก็มาดูที่เขตซีโขแต่ไม่เจออะไรเลยสายลับที่อยู่ที่นี่ก็บอกว่าที่นี่ไม่เคยโดนปิดนะพระเอกเอาอะไรมาพูดพระเอกงงไปหมดแล้วเนี่ยคณะขุนนาง3 กรมกับหนานกงเชียนโหรมาถึงหน้าฉู่โจวแล้วกำแพงเมืองที่นี่สมคำร่ำลือคือมีแต่คาถาสลักไว้เต็มไปหมดแข็งแกร่งดุจเพชรใครก็ตีไม่แตกพวกขุนนางชื่นชมว่าชาวเมืองฉู่โจวคงจะปลอดภัยจากสงครามแต่หนานกงเชียนโหรขมวดคิ้วไม่พูดอะไรผู้ว่าการฉู่โจวเจิงสิงหวยออกมารับคณะสีหน้านิ่งหันไปบอกแม่ทัพหลี่ว่าให้เตรียมออกทัพกับเผ่าขุยแล้วเชิญคณะทูตเข้าเมืองพอนั่งปุ๊บหนานกงเชียนโหรก็ออกปากเลยว่าต้องการบันทึกการเข้าออกค่ายของทหารชายแดนและเอกสารที่ส่งต่อระหว่างชายแดนกับที่ว่าการฉู่โจวผู้ว่าเจิงเล่นลิ้นบอกว่าไม่มีพระเอกที่เป็นผู้นำหลักคงจะยากหน่อยเอกสารระหว่างที่ว่าการพอจะให้ได้แต่การบันทึกเข้าออกชายแดนไม่สะดวกจะไปบอกเจิ้นเปยอ่องให้ก็แล้วกันพอคนไปแล้วพวกขุนนางรับรองกันใหญ่บอกกับหนานกงเชียนโหรว่าผู้ว่าเจิ้งเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ต้องห่วงแต่หนานกงเชียนโหรบอกว่าคดีเลือดล้าง3,000 ลี้มีมูลแน่เพราะตอนที่นางทำปุ๊บผู้ว่าเจิ้งก็มีไอสังหารทันทีพระเอกกลับมาที่พักแต่พระชายาหายไปอีกแล้วพระเอกจะเสกยันตามตัวแต่กลับเจอถุงเงินตกที่หน้าประตูบ้านพักนี่ก็ทำหายเก่งพระเอกเดินตามเสียงนางมาเจอนางกำลังเอาซาลาเปาให้คนไร้บ้านปู่หลานอยู่นางหันมาเห็นพระเอกก็รีบออกปากถามหาถุงเงินคือหายบ่อยเจอบ่อยจนนางรู้ว่าพระเอกต้องเก็บได้แล้วพระชายาก็คือให้ทองคำเขาเป็นกำมือแบบนางไม่รู้ว่าข้างนอกค่าครองชีพเท่าไหร่และทองคำในมือนางได้เงินกี่อีแปะพระเอกหัวจะปวดบอกเงินที่นาง
ให้ไปเลี้ยงปู่บวกหลานอีก3รุ่นรวมญาติสนิทมิตรสหายได้จ้ะแต่พระชายาไม่เก็ตประเด็นบอกว่าปู่หลานคู่นี้ไร้ญาติขาดมิตรแล้วหมู่บ้านโดนเผาขุยมาถล่มก็เลยพากันหนีตายขอทันมาถึงนี่พระชายาอยากจะรีบเข้าชูโจวบอกตลอดทางไม่เห็นจะมีเลือดล้าง3,000 ลี้อะไรเลยพระเอกไม่ทันตอบก็เห็นเผ่าขุยขี่ม้าไล่ล่าคนผ่านไปพระเอกหันไปถามพระชายาว่าอยากดูอะไรหนุกๆไหมนางปฏิเสธพระเอกเลยบอกดูแลตัวเองแป๊บเดียวมาแล้วก็พุ่งตามไปพระเอกมาย่องดูการต่อสู้พระชายาก็คือตามมาติดพระเอกบอกนี่คือการลอบสังหารสายลับเจิ้นเปยอองของเผ่าขุยพระชายางงว่าแล้วเราไม่ต้องหนีหรือไงสายลับรู้ว่ามีคนแอบอยู่อีก2ก็ทำเหมือนเป็นพวกเดียวกันบอกให้ไปตามคนมาช่วยสิงานเข้าพระเอกเลยโดนเผ่าขุยพุ่งมาจัดการพระเอกแค่ถอนหายใจแล้วซัดกลับซัดกระเด็นทำเอาเผ่าขุยที่เหลือรีบหนีแต่พระเอกก็วาไปจับตัวมาอย่างไวแต่กลับมาแบบไร้ลมหายใจหมดแล้วไอ้พวกนั้นสายลับรีบคำนับขอบคุณพระเอกก็เสกยันมองปราณแล้วเปิดเผยตัวตนว่าเป็นใครบอกสตรีคนนี้คือพระชายาเดี๋ยวจะส่งตัวคืนให้แล้วออกปากถามเรื่องคดีเลือด 3,000 ลี้สายลับรีบบอกว่าไม่รู้เรื่องแล้วเชิญพระเอกกลับไปที่ค่ายทหารจะไม่ทำร้ายพระเอกอย่างแน่นอนพระเอกก็แฉเลยว่าแกโกหกสายลับเตรียมจับดาบแต่พระเอกชิงลงมือก่อนสายลับก็เลยรีบบอกว่ามีเรื่องที่พระเอกควรจะรู้แล้วก็ไล่อย่างยาวพระเอกฟังแล้วบอกความหมายก็คือขอแค่หยุดสืบคดีนี้แล้วส่งตัวพระชายาคืนไปเจิ้นเปยอ่องจะยกโทษให้พร้อมตอบแทนเป็นอนาคตอย่างงามถูกไหมพระเอกฉลาดมากว่าแล้วเจิ้นเปยอ่องทำไมถึงทุ่มเทในตัวพระชายาที่ไม่เคยเจอหน้าขนาดนี้ด้วยสายลับบอกว่าที่สนใจก็คือพลังวิญญาณในตัวนางเพื่อเอามาทำให้เจิ้นเปยอ่องบรรลุขั้น2พระเอกเก็ตว่าที่พวกเผ่าขุยต้องการตัวนางก็เรื่องเดียวกันนี่นาทีนี้พระชายาก็เลยเดินมาถามเลยว่าถ้าเอาพลังวิญญาณออกไปจากตัวนางแล้วนางจะเป็นยังไงสายลับบอกว่านางเป็นแค่ภาชนะที่ไร้ค่าดำรงอยู่ต่อแล้วโอ้โหสงสารจึกมากตกดึกจินเหลียนโทรมาบอกพระเอกว่าไปสืบมาให้แล้วลัทธิพ่อมดมีวิชาลับสามารถดึงแก่นพลังและลมหายใจของคนหลอมเป็นยาลูกกลอนที่กินแล้วอัพพลังกับอัพเวลได้แต่การอัพเวลแบบนี้ต้องสังหารคนมากมายพระเอกขมวดคิ้วรู้แล้วว่านี่คือต้นเหตุของคดีเลือดล้าง 3,000 ลี้นี่เองเจิ้นเปยอ่องฆ่าคนเอาไปอัพเวลนี่หว่าพระเอกเดินออกมาหาพระชายานางถามว่าจริงไหมที่พลังนางช่วยให้พระเอกเลื่อนขั้นได้พระเอกบอกจริงพระชายาก็เลยถามว่าแล้วทำไมพระเอกยังไม่ลงมืออีกพระเอกถามกลับว่าแล้วทำไมนางไม่หนีนางก็บอกยังไงก็หนีพระเอกไม่พ้นพระเอกบอกว่าตัวเองถอน GPS ติดตามตัวนางออกแล้วที่จริงพระเอกตั้งใจจะใช้นางกดดันเจิ้นเปยอ่องสืบคดีตอนนี้คดีกระจ่างแล้วให้นางไปเถอะพระชายาตาโตพระเอกพยักหน้าอย่างจริงใจนางก็วิ่งไปทันทีแต่ก็วิ่งแค่ไปหลบที่ต้นไม้หน้าบ้านพระเอกตามไปเงียบๆจนนางกลับมาบอกว่านางไม่มีที่ไปเหมือนกันแล้วว่านางเกิดมาเป็นคนจนแต่หน้าตางดงามวันหนึ่งมีพระเขียนกวีให้นางก็เลยชื่อเสียงโด่งดังพ่อแม่กับญาติปกป้องนางอย่างดีพอนางโตถึงรู้ว่าที่แท้คนที่บ้านกลัวนางจะกลายเป็นสินค้ามีตำหนินางโดนฮ่องเต้รับตัวเข้าวังตอนอายุ13แล้วยกให้เป็นพระชายาของเจิ้นเปยอ๋องนางเป็นสินค้าที่โดนส่งไปมาตลอดชีวิตถ้าพระเอกจะใช้นางอีกคนนางก็ไม่ว่าแล้วก็ถามว่าพระเอกจะเอายังไงต่อพระเอกทำสายตาจริงจังว่าจะหาสถานที่เกิดเหตุให้เจอแล้วลงโทษเจิ้นเปยอ๋องถ้าเป็นไปได้ก็จะฆ่าทิ้งทำเอาพระชายาอึ้งไปแล้วเช้าวันต่อมาเจ้โทรมาหาพระเอกแบบตื่นเต้นว่ารู้ตัวคนร้ายที่แท้ทรูยังเพื่อนพระเอกส่วนว่าก็เจิ้นเปยอ่องไงทำเอาเจ้งงว่าทำไมพระเอกนำหน้าได้9-1ตลอดเจ้บอกว่ามีคนรู้สถานที่เกิดเหตุแต่ระวังตัวมากแค่เขาใกล้ก็ขู่จะฆ่าตัวตายมีเงื่อนไขคือคนคนนั้นกับเจ้านายต้องการพบหน้าพระเอกหรือคนที่รับผิดชอบคดีนี้เท่านั้นถึงจะยอมเปิดปากพระเอกตอบรับแล้วจะออกเดินทางเลยหันมาบอกพระชายาว่าให้ไปที่เขตซีโขจะมีคนช่วยนางพระชายาถามว่าแล้วพระเอกจะชนะไหมพระเอกบอกแค่ถ้าไม่ชนะก็ขอให้นางกับเจิ้นเปยอ๋องถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะพอพระเอกไปนางก็พึมพำว่าถึงไม่ชนะก็ขอให้พระเอกรอดชีวิตกลับมาพระเอกควบม้าออกเดินทางโดยมีคนชุดดำกับโจลี่ยืนดูอยู่คนชุดดำเรียกชื่อพระเอกบอกให้โจลี่ปล่อยไปเตอะแล้วก็คือเรียกชื่อพระเอกแบบเดียวกับคนในครอบครัวเรียกเลยว่าหนิงเยี่ยน มันแปลก3 วันต่อมาพระเอกไปหาเจ้เบอร์2กับซูสภาพคอเคล็ดเพราะว่าเดินทางไม่ได้หลับไม่ได้นอนซัดน้ำเสร็จก็ไปนอนแผ่บนเตียงบอกให้นอนปรึกษากันเพราะว่าตัวเองง่วงมาก
เจ้บอกว่านัดคนคนนั้นไว้แล้วตอนค่ำแต่ห่วงว่าอาจเป็นกับดักพระเอกบอกไม่หรอกแล้วก็กรนครอกใส่เจ้ตะโกนด่าปลุกขึ้นมาพระเอกก็ลืมตาบอกว่าฝากตามหนันกงเชียนโหรมาทีเสร็จแล้วก็หลับต่อตอนค่ำคนมาพร้อมกันหมดแล้วคนที่รู้เบาะแสชื่อว่าเจ้าจินพระเอกยังคงคอเคล็ดอยู่เลยค่ะเจ้าจินก้มลงคุกเข่าคำนับว่าชื่นชมพระเอกมานานแล้วรายความดีพระเอกเป็นจุดบอกที่หวินโจพระเอกสู้กับกบฏเป็นแสนทำเอาพระเอกงงว่าใครปล่อยข่าวลือมั่วขนาดนี้สาวๆในห้องเลพระเอกเบาๆพระเอกหัวเราะแหะแล้วถามว่าเจ้านายเจ้าจิ้นคือใครเจ้าจิ้นบอกว่าคนคนนั้นคือผู้ว่าเจิงหนานกงเชียนโหรรีบบอกว่าไม่จริงผู้ว่าเจิงอยู่ในเมืองฉู่โจวนะเจ้าจิ้นบอกว่าพวกเราหลบหนีเจิ้นเปยอ๋องจนหลบซ่อนตัวกันอยู่ตลอดพระเอกคิดแป๊บเดียวก็พูดว่าปรมาจารย์ยันปัญญาพ่อมดเชี่ยวชาญภาพลวงตาแล้วให้เจ้าจิ้นพาไปพบผู้ว่าเจิงตัวจริงเดี๋ยวนี้คณะพระเอกเดินลงมาที่โรงเตี้ยมแต่หนันกงเชียนโหรสัมผัสได้ว่าข้างหน้ามีคนบอกเดี๋ยวจัดการเองให้พระเอกไปก่อนเลยเจ้เบอร์2เอาซูไปซ่อนในไอฟงแล้วก็พากันไปกับพระเอกและเจ้าจินพวกที่มาก็คือใส่ชุดแบบเดียวกับสายลับเจิ้นเปยอ่องเป๊ะหนันกงเชียนโหรควักแซมาฟาดแป๊บเดียวก็มีหอกของเยียนเกอโผล่มาเยียนเกอกลับมาแล้วหายไปหลายตอนคิดถึงลุงหลี่ค่ะกับสองเกอก็มาพร้อมกับเยียนเกอด้วยครบทีมอย่างเท่เจ้าจินพาพระเอกมาที่เนินดินอันแห้งแล้งพระเอกโยนป้ายประจำตัวเบิกทางขอพบผู้ว่าเจิงจนเจ้าตัวออกมาดูแล้วก็พาพระเอกไปข้างในนอกจากผู้ว่าเจิงก็มีที่ปรึกษาไม่กี่คนที่ยังรอดอยู่ผู้ว่าเจิงบอกว่าจ้างคนมากมายไปส่งข่าวเรื่องเจิ้นเปยอ๋องทำที่เมืองหลวงแต่ก็เงียบหายกันไปหมดเจ้บอกเคยเจอคนคนหนึ่งที่มีปานผู้ว่าเจิงรู้ทันทีว่าเป็นใครและเสียใจมากที่ตายไปแล้วพระเอกถามว่าทำไมไม่เปิดโปงเจิ้นเปยอ๋องกับวงราชการฉู่โจวล่ะแต่ผู้ว่าเจิ้งบอกว่าคนที่รู้เรื่องราวจะซวยโดนเจิ้นเปยอ๋องส่งคนมาเก็บแบบที่พระเอกเห็นส่วนที่ไม่กล้าติดต่อคณะทูตโดยตรงเพราะกลัวโดนฆ่าปิดปากกันหมดแล้วผู้ว่าเจิ้งก็คำนับให้พระเอกช่วยประชาชนฉู่โจวด้วยพระเอกรีบรับว่าจะทำคดีนี้ให้กระจ่างและขอให้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทีโดยให้เจ้เบอร์2ใช้วิชาร่วมความรู้สึกให้พระเอกได้เห็นรายละเอียดการสังหารหมู่เรื่องที่เกิดก็คือวันนั้นระหว่างที่กินข้าวเช้าจู่ๆลูกน้องก็มารายงานผู้ว่าเจิ้งเรื่องด่วนว่าชาวบ้านโดนเกณฑ์มารวมตัวกัน4ทิศโดยฝีมือแม่ทัพเชียผู้บัญชาการสูงสุดลูกน้องเจิ้นเปยอ๋องผู้ว่าเจิ้งก็เลยไปดูด้วยตัวเองพวกชาวบ้านเห็นผู้ว่ามาก็คำนับกันปลกผู้ว่าเดินไปถามแม่ทัพเชียว่าต้องการทำอะไรกันแน่แม่ทัพหัวเราะว่าชาวบ้านทุกคนมีหน้าที่ปกป้องฉู่โจวจากเผ่าขุยจนตัวตายผู้ว่าเจิ้งก็เลยด่าแล้วจะพาชาวบ้านกลับแต่แม่ทัพเชียลงมือสังหารชาวบ้านทันทีแล้วก็ยังมีหน้ามาพูดด้วยว่าผู้ว่าเจิ้งเป็นรายต่อไปพลธนูขึ้นสายล้อมทุกคนไว้ที่จริงพลธนูเองก็ไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องทำตามคำสั่งการระดมยิงเนี่ยชาวบ้านตายไปเป็นเบื่อลูกเด็กเล็กแดงก็ไม่เว้นผู้ว่าเจิ้งรอดเพราะลูกน้องช่วยกันธนูให้แต่ผู้ว่าเจิ้งคือเสียใจจนเป็นลมลูกน้องตายไป1ผู้ว่าลืมตามาอีกทีก็อยู่บนรถม้าพร้อมครอบครัวเตรียมฝ่าออกไปผู้ว่าบอกลูกเมียว่าทหารกบฏพวกเราต้องรีบหนีลูกน้องผู้ว่าเจิ้งสละชีวิตส่งผู้ว่าออกไปอีกคนที่จุดนี้แต่อีแม่ทัพเชียตามมาเก็บผู้ว่าเจิ้งจนลูกเมียหลานตายหมดโอ้โหฉันน้ำตาร่วงแล้วนะแม่ทัพเชียหัวเราะเยาะผู้ว่าเจิ้งบอกเป็นยังไงซื่อตรงดีนักตรวจสอบเรื่องที่ดินทหารครั้งก่อนที่พวกเรายึดที่จนทำลูกน้องตัวเองตายไป3 คนต้องเจอเอาคืนแบบนี้ไอ้นี่หมาบ้าปะเนี่ยผู้ว่าเจิ้งโดยแม่ทัพเชียจะเอาหอกแทงแต่ลูกไม่เอาไหนของผู้ว่ามารับไว้แทนถึงตรงนี้พระเอกก็คือน้ำตาร่วงตามไปแล้วและการร่วมความรู้สึกต้องจบลงก่อนกำหนดเพราะผู้ว่าเจิ้งสติแตกเสียใจร้องไห้ไม่เลิกโอ้โหเศร้ามากพระเอกลุกไปนั่งสงบจิตใจข้างนอกร้องไห้เงียบๆเจ้เบอร์2ตามมาดูถามว่าที่เกิดเหตุที่เราเห็นคือเมืองฉู่โจวถูกไหมพระเอกรับว่าใช่แล้วก็บอกว่าเราต้องเข้าฉู่โจวแต่ต้องเรียบเรียงให้ดีก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกกับเจ้คุยกันว่าเจิ้นเปยอ๋องสังหารคนเพื่อทำลูกกลอนแต่เพราะมันใช้เวลาเจิ้นเปยอ๋องก็เลยสังหารหมู่ซะเลยแล้วปกปิดทุกคนไว้ส่วนที่พวกทหารไม่รู้เรื่องเลยตอนเจ้ไปสืบน่าจะเพราะโดนลบความทรงจำเรื่องนี้แปลว่าเจิ้นเปยอ๋องต้องมีพ่อมดช่วยทำเรื่องนี้อย่างแน่นอนพระเอกบอกว่าเดิมพ่อมดกับเผ่าขุยร่วมมือกันแต่น่าจะหย่ากันแล้วถึงได้มีการพยายามชิงตัวพระชายาแล้วขอให้เจ้ช่วยปล่อยข่าวปลอมไปให้พวกเผ่าขุยให้หน่อยพอเจ้ไปปุ๊บพระเอกก็วาร์ปร่างได้อะแกเท่อ๋องเผ่าขุยฉายากระดูกสุดกำลังได้ข่าวว่าลูกกลอนแก่นแท้อยู่ในฉู่โจวก็สั่งบุกฉู่โจวทันที
เจิ้นเปยอ๋องคุยกับพ่อมดชุดดำพ่อมดบอกว่าต่อให้เจิ้นเปยอ๋องใช้ลูกกลอนแก่นแท้ก็จะอัพเวลไปเวล2ยังไม่ได้เจิ้นเปยอ๋องรับปากคนชุดดำว่าที่รับปากไว้จะไม่ผิดคำพูดเด็ดขาดพ่อมดชุดดำก็เลยหายตัวไปแม่ทัพเฉวียเข้ามาบอกว่าพวกเผ่าขุยกำลังแห่กันมาส่วนผู้ว่าเจิ้งหาตัวไม่เจอเจิ้นเปยอ๋องบอกว่ารบคราวนี้ถ้าชนะแล้วได้เวล2ก็ไม่ต้องหาตัวผู้ว่าเจิ้งหรอกถ้าแพ้ย่อมมีวิธีปกป้องแม่ทัพเฉวียแน่แต่ก็มั่นใจว่างานนี้ตัวเองต้องชนะแล้วก็ได้อัพเวลแม่ทัพช่วยดีอกดีใจว่าตาเฟิงไม่มีเวล2มาหลายปีเจิ้นเปยอ๋องเป็นปุ๊บจะได้ไปบทขยี้เผาคุยกับพ่อมดซะเอาสงสัยมันไม่รู้ว่าเจิ้นเปยอ๋องตกลงกับพ่อมดคุณนาง3 กรมมานั่งกินบะหมี่สังเกตการแล้วก็เกิดฉุกใจขึ้นมาเพราะว่าเหตุการณ์มันวนลูปซ้ำๆเห็นเด็กล้มตะแก่หาบของขายและเฒ่าแก่ถามว่าจะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมเป็นรอบที่8ทั้ง3กำลังแตกตื่นก็ดันมีเสียงไซเรนสงครามดังขึ้นพวกเผาขุยมาถึงหน้ากำแพงเมืองแล้วเจิ้นเปยอ๋องสั่งยิงปืนใหญ่กับธนูใส่เลยแต่พวกเผ่าขุยก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะกระดูกสุดกำลังหัวหน้าควักอาวุธเหาะวาร์ปมาแต่เจอเจิ้นเปยอ๋องซัดกลับพวกทหารขวัญกำลังใจดีมากตะโกนเรียกเจิ้นเปยอ๋องเป็นเทพสงครามรัวๆวิชาบางตาในเมืองเสื่อมลงแล้วทำเอา3 ขุนนางอึ้งกับภาพที่เห็นว่าชาวบ้านตายกันเกลื่อนและโดนกลั่นเป็นลูกกลอนแก่นแท้บนฟ้าทั้ง3ถึงกระสุดร้องไห้ว่านี่เองเลือดล้าง 3,000 ลี้ราษฎร 300,000 กว่าคนตายกันหมดแล้วเจิ้นเปยอ๋องคือชั่วโคตรทำกับชาวบ้านแบบนี้ได้ยังไงไอสีแดงบนฟ้าทำเอาพระชายาพวกพระเอกหนานกงเชียนโหรเห็นกันหมดเผ่าขุยเองก็ตาโตเลยที่เห็นลูกกลอนแก่นแท้มุ่งโจมตีจู่โจสุดฤทธิ์เจิ้นเปยอ๋องเรียกดาบเจิ้นกัวมาแล้วยิ้มเหี้ยมพุ่งลงไปซัดพวกเผ่าขุยเอาดาบมาจากไหนซึ่งเจิ้นเปยอ๋องคือเก่งกว่ามากจริงยังหัวเราะเยาะว่ารอแค่ลูกกลอนแก่นแท้สำเร็จจู่โจจะสงบสุขว้ายมันจะไม่สงบได้ยังไงคะชาวบ้านตายหมดแล้วจู่ๆก็มีเสียงคนเดินย่ำเท้าบนฟ้าจนเจิ้นเปยอ๋องต้องหันไปดูพระเอกมาแล้วค่ะมาแบบหล่อๆเหยียบเมคามาทีละก้าวเดินเข้าหาลูกกลอนแก่นแท้ในมือถือตำราเก็บตกตาห่วงเจิ้นเปยอ๋องเคลื่อนดับเข้าใส่พระเอกแต่ว่าทำอะไรพระเอกไม่ได้เลยพระเอกเหมือนมีเกราะคุ้มกายพระเอกหยิบดาบเจิ้นกัวมาถือง่ายๆยิ้มว่าดีดาบนี้พระเอกก็ใช้ได้เช่นกันเจิ้นเปยอ๋องที่ไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใครบอกนี่คือดาบเจิ้นกัวของราชวงศ์มันยอมรับพระเอกง่ายๆแปลว่าพระเอกคงเป็นคนในราชวงศ์เช่นกันพระเอกมีชะตาแคว้นอยู่กับตัวยะเจิ้นเปยอ๋องพูดเรื่องเผ่าขุยอันชั่วช้าแต่พระเอกส่วนว่าทีเจิ้นเปยอ๋องฆ่าชาวบ้านทั้งเมืองล่ะมันก็ไม่สำนึกบอกชาวบ้านเป็นแค่มดปลวกแล้วเสนอให้พระเอกมาร่วมมือกันตีเผ่าขุยพระเอกหมดอารมณ์จะคุยด้วยแล้วก็เสกตำราเก็บตกต้าห่วงให้ลอยขึ้นบอกตัวเองมาเพื่อฆ่าเจิ้นเปยอ๋องพลังจากเก็บตกต้าห่วงลอยเข้าตัวพระเอกและเซินซูรัวๆคนบนพื้นเห็นไม่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ได้ยินเสียงพระเอกกึกก้องรายความผิดของเจิ้นเปยอ๋องเป็นฉากๆทั้งฆ่าประชาชนทั้งร่วมมือกับพ่อมดบอกเจิ้นเปยอ๋องสมควรตายเจิ้นเปยอ๋องเสกดาบใหม่มาสู้กับเจอพระเอกซัดกลับพวกทหารข้างล่างโดนลบความทรงจำกันก็ชักอึ้งว่าเอ๊ะพระเอกพูดจริงหรอแม่ทัพเฉวียรีบบอกว่ามันเป็นแผนปลุกระดมจนพวกทหารหูหนวกตาบอดบอกจะขอติดตามเจิ้นเปยอ๋องต่อไปดาบเจิ้นกัวปักอยู่ตรงหน้าพระเอกกับเจิ้นเปยอ๋องพระเอกบอกว่าดาบมีจิตวิญญาณแยกแยะดีชั่วได้ลองถามดาบดูกันแล้วกันว่ามันจะยอมรับแกไหมก่อนเจิ้นเปยอ๋องยกดาบเจิ้นกัวไม่ได้จริงแถมยังโดนถีบกระเด็นงานนี้ทำเอาพวกทหารแตกตื่นดาบเจิ้นกัววิ่งกลับมาอยู่ในมือพระเอกเตรียมจะด่าต่อแต่เซินซูรีบบอกเลิกพลามแล้วลงมือเร็วตัวเองจะหมดพลังแล้วโว้ยพระเอกก็เลยจัดการฟาดเป็นชุดๆด้วยดาบเจิ้นกัวงานนี้ทำลายวิชาภาพลวงตาไปด้วยทำให้ทหารทุกคนได้ความทรงจำที่แต่ละคนสังหารชาวบ้านคืนมาพวกทหารเสียใจมากร้องไห้ตะโกนว่าไปฆ่าเจิ้นเปยอ๋องกันเดี๋ยวนี้เจิ้นเปยอ๋องนอนแบบแล้วแต่ก็ยังไม่สำนึกพระเอกบอกว่าจะสอนให้เรื่องนึงนะที่บอกว่าชาวบ้านคือมดปลวกแกเองก็เหมือนกันแล้วพระเอกก็ปล่อยดาบลงนิ่งๆให้เสียบร่างเจิ้นเปยอ๋องจนทะลุร่วงตกลงมาบนพื้นซะเป็นหลุมเบ้อเริ่มหนานกงเชียนโหรกับเยี่ยงเกอและคณะก็กำลังรีบควบม้าเดินทางต่อโดยรู้สึกได้ว่าปลายของเจิ้นเปยอ๋องมันหายไปแล้วตอนนี้ที่บนพื้นเหลือแค่พระเอกสู้อยู่กับกระดูกสุดกำลังพระเอกตั้งใจว่าจะไม่เหลือเผาขุยไว้เป็นภัยแต่พลังเซินซูก็คือรีดซะจนใกล้หมดตัวแล้วพระเอกเหงื่อแตกเต็มหน้าแต่ในที่สุดก็ซัดจนกระดูกสุดกำลังเดทแล้วใช้iPhone 18โหลดดาบเจิ้นกัวเก็บไปเลยเจเบอร์2เพิ่งตามมาที่นี่เห็นมีแต่ศพเกลื่อนรวมทั้งหัวหน้าเผาขุยก็โคตรเป็นห่วงพระเอกหันไปอีกทีก็เห็นพระเอกเดินโซเซปากซีดอยู่พระเอกพูดแค่ขอบคุณผู้ว่าเจิ้งที่ทำเพื่อชาวบ้านแล้วก็สลบ
เย็นเกอมาถึงที่ซ่อนตัวผู้ว่าเจิ้งตะโกนว่าเจิ้นเปยอ่องตายแล้วตัวเองมาต้อนรับผู้ว่ากลับเข้าเมืองเหล่าที่ปรึกษาเฮกันลั่นส่วนผู้ว่าเจิ้งบอกขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพักแล้วก็คำนับเย็นเกอแบบคอมเอวไปแล้วครึ่งตัวผู้ว่าเจิ้งเดินหลบไปร้องไห้คนเดียวแบบโฮหนักมากพวกที่ปรึกษาก็เช็ดน้ำตากันเป็นแถบๆที่จริงคนที่ตายคือคนที่ไปสบายเนาะคนที่ยังอยู่คือคนที่เจ็บที่สุดอะพระเอกฟื้นมาอีกทีมันก็ผ่านไปแล้ว7 วันลืมตามาในมือยังมีตำราเก็บตกต้าห่วงที่ไม่เกรียมและสลายหายไปพระเอกพยายามส่งเสียงหาเซินซูแต่ก็ไร้การตอบรับซูเห็นพระเอกไอแคกก็รีบบอกว่าพระเอกชีพจรขาดสะบั้นพลังลมปราณเสียหายโคม่าดีที่ยังไม่ตายและได้ส่องเกอถ่ายพลังลมปราณให้พระเอกทั้งวันทั้งคืนส่องเกอเข้ามาเห็นพระเอกฟื้นแล้วก็แงวิ่งร้องไห้เข้าใส่จนพระเอกเกือบขิดบ้านเรือนในฉู่โจวได้เหล่าผู้กล้าที่เจรีครูทมาเป็น100 คนมาช่วยซ่อมแซมเจเบอร์2กำลังคำนับขอบคุณทุกคนซูก็มาหาบอกว่าพระเอกฟื้นแล้วสองเกอเล่าให้พระเอกฟังว่าไปแดนใต้มาแล้วก็ได้ของดีเป็นหนอนกู่ทองเอาน้องหนอนมาอวดพระเอกงงว่าไปหวินโจวกันไม่ใช่หรอสองเกอก็เลยเล่าว่าเรื่องมันยาวสรุปสั้นๆก็คือ4 หนุ่มโชคร้ายตกทะเลจ้ะเจอปลาจะงาบแต่เย็นเกอปราบได้3 วันผ่านไปก็ขึ้นเกาะร้างเอาตัวรอดไปวันๆจนเจอเรือประมงมาพาไปส่งที่หวินโจวแต่ลงเรือกลับกลายเป็นแดนใต้อะตกทะเลแล้วก็ยังหลงอีกนะที่แดนใต้ทั้ง4เจอปรมาจารย์หนอนกู่ไล่ล่าไปล่ามาก็ล่ามาถึงเมืองหลวงเฉยท่านเว่ยเห็นกลับมาก็บอกพวกเองมาแล้วก็ไปหาพระเอกที่ทางเหนือไปทั้งหมดได้ยินแล้วก็คือดีใจมากที่พระเอกยังไม่ตายแล้วก็ออกเดินทางมาหาพระเอกนี่แหละแล้วอะไรก็คือเล่นละครโชว์ค่ะแต่งบฉากกับผู้กำกับตลกโคตรจะเต็มกี่โมงแก๊งนี้เพี้ยนไม่ไหวผู้ว่าเจิงเป็นผู้นำทำพิธีระลึกถึงชาวบ้านทุกดวงวิญญาณที่จากไป3 ขุนนางรับปากว่าจะบันทึกความผิดเจิ้นเปยอ่องแน่นอนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าราชสำนักจะทำได้มากน้อยแค่ไหนพระเอกเดินเข้ามาบอกว่าอยากชนะก็ต้องช่วงชิงถึงมันจะไม่ง่ายแต่ก็พอมีทางบอกว่าต้องเร่งกลับเมืองหลวงชิงความได้เปรียบก่อนที่แม่ทัพเฉวยจะแจ้นไปเพชรทูลฮ่องเต้พูดไปก็เหนื่อยไปต้องไปนั่งพักพวกขุนนางอยากให้ผู้ว่าเจิ้งไปด้วยในฐานะพยานแต่ต้องมีคนอยู่บัญชาการฉู่โจวหนานกงเชียนโหรนำเหนอแม่ทัพหลี่รองแม่ทัพอีกคนบอกที่จริงก็เป็นคนดีและเป็นคนเก่งอยู่นี่มาหลายปีมีบารมีในกองทัพตอนนี้เป็นผู้นำให้พวกทหารมีขวัญกำลังใจแล้วก็ลุกมาทำงานซ่อมแซมบ้านเรือนทั้งหมดที่ผ่านมานะแค่โดนวิชาบังตาไว้เท่านั้นผู้ว่าเจิ้งเองก็เห็นด้วยเรื่องก็เลยตกลงกันตามนี้ลุงหลี่บอกว่าอาการพระเอกต้องรักษาตัว100 วันเล่าว่าท่านเว่ยส่งเดอะแก๊งมาปกป้องคณะทูตแล้วทักว่าการตายของพวกเผ่าขุยเหมือนคดีทะเลสาบสร้างปั๋วพระเอกไม่ปิดบังบอกวัตถุมันที่ใต้ทะเลสาบอยู่ในร่างตัวเองแต่ไม่ต้องห่วงท่านเว่ยก็รู้พระเอกรู้ว่าเยี่ยนเกอกับหนานกงเจี้ยนโหรได้ยินหมดพระเอกเดินมาหาเยี่ยนเกอบอกว่าจะไปขอคำแนะนำท่านเว่ยอีกทีเยี่ยนเกอเน้นว่าจำไว้ว่ามีอะไรอย่าปิดบังให้บอกท่านเว่ยให้หมดทหารวิ่งมารายงานว่าแม่ทัพหลี่เพิ่งจะฆ่าตัวตายทิ้งอักษรไว้ว่าละอายแก่ใจโถเอ้ยเป็นเศร้า10 วันต่อมาเรือพระเอกและคณะกลับมาถึงต้าเฟื่องแล้วนี่คือการเดินทางแบบปิดบังตัวตนห้ามใครรู้ก็เลยอุดอู้กันในเรือมาตลอดที่หอบมาด้วยยังมีโลงศพจ้าพระเอกพาทุกคนเข้าวังก่อนเลยเป็นอันดับแรกฮ่องเต้กำลังนั่งตกปลาทิพย์อยู่บนบกค่ะไม่เต็มได้ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องอย่างก้งกงรายงานว่าขณะทูตชูโจวกลับมาแล้วเต้กระพริบตาส่งซิกให้เข้าเฝ้าได้พอทุกคนเข้ามาเต้ก็ปลาติดเบ็ดอย่างก้งกงต้องรับมุกว่าวันนี้ปลาตัวใหญ่ทั้งที่แบบว่ามันว่างเปล่าอีอย่างวะมากเต้หันมาเน็บผู้ว่าเจิ้งที่เข้าเมืองหลวงโดยพละการได้ยังไงผู้ว่าเจิ้งบอกว่าฉู่โจวตอนนี้เหลือแต่ชื่อแล้วและรายงานความผิดเจิ้นเปยอ่องบอกให้เต้ตัดสินโทษเจิ้นเปยอ่องด้วยขุนนางทุกคนที่มาด้วยกันก็พร้อมใจยื่นฎีกาเห็นด้วยกันหมดทำเอาเต้งงเต้หันหลังกลับแล้วทำตาล็อกแรกถามว่าเจิ้นเปยอ่องอยู่ที่ไหนผู้ว่าเจิ้งบอกว่าเดทแล้วเต้คือสติหลุดเลยบอกเป็นไปไม่ได้แล้ววิ่งเท้าเปล่าออกไปดูด้วยตัวเองผู้ว่าเจิ้งนี่อึ้งจนฎีกาในมือร่วงเต้มาเจอพระเอกกับโลงศพพระเอกถอยเปิดทางให้ผู้ว่าเจิ้งตามมาใส่หน้าให้พระเอกเบาๆเต้เปิดลงเห็นเจิ้นเปยอ่องก็ร้องไห้เลยเรียกเป็นน้องชายฟ้านี่ก็มืดครึ้มฝนเตรียมตกพระเอกทำเป็นเตือนให้เต้รักษาพระวรกายแต่ก็เน็บว่าถ้าประชาชนฉู่โจวเห็นเต้ร้องไห้เพื่อตัวเองบ้างคงจะตายตาหลับพระเอกหันไปตะโกนความผิดเจิ้นเปยอ่องให้เต้ตัดสินแต่ว่าเต้ไล่ให้พระเอกใส่หัวไปซะพระเอกสวนแบบไม่ยอมว่าแล้วจะตัดสินโทษเมื่อไหร่เต้ก็เดือดจนคว้าดาบมาจะฟันพระเอกทิ้งข้าราชบริพารทิ้งตัวกับพื้นกันหมดแต่ผู้ว่าเจิ้งเอาคอตัวเองมารับแทนบอกยังไงครอบครัวตัวเองก็ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วเต้หันมาตะโกนให้ทุกคนไปซะพระเอกก็เลยเชิญ
ใต้เท้าเจิ้งกลับสายตาใต้เท้าเจิ้งคือผิดหวังมากส่วนพวกขุนนางก็ล่าถอยไปด้วยสายตาสับสนพระเอกโดนท่านเว่ยเรียกมาดุที่เข้าวังก่อนโดยไม่รายงานแล้วถามว่ามีเรื่องอื่นจะรายงานอีกไหมพระเอกบอกมีเล่าว่ามีสายลับปล่อยข่าวผิดให้ท่านเว่ยก็บอกอ๋อตอนนั้นตัวเองไม่อยากให้พระเอกเข้าชูโจเพราะมันอันตรายพระเอกเล่าว่าอีกเรื่องก็คือให้เจ้เบอร์ 2เป็นคนช่วยปล่อยข่าวแต่ไม่ทันจะปล่อยพวกเผ่าขุยก็มาซะก่อนท่านเว่ยก็อ๋ออีกบอกเวลาตอนนั้นมันได้ทีนี้พระเอกก็เลยลุกขึ้นเลยถามว่างั้นท่านเว่ยรู้ทุกอย่างหมดแต่แรกหรอท่านเว่ยบอกเดาเอาก่อนคณะทูตจะไปเจิ้นเปยอ่องดันมาขอยืมดับเจิ้นกัวไปจะเอาไปพิชิตเผ่าขุยก่อนลูกกลอนแก่นแท้จะสำเร็จแต่ว่าต่อให้มันวางแผนไว้ดีแค่ไหนคงคิดไม่ถึงว่าจะมีเทพลงมากุดหัวมาจากบนฟ้าที่ให้พระเอกไปเอาตำราเก็บตกต้าห่วงก็เพื่อให้พระเอกปกป้องตัวเองได้ที่จริงพระเอกก็ไม่ผิดแต่เจิ้นเปยอ่องไม่ต้องตายที่ชูโจวก็ได้พระเอกเถียงว่าถ้าไม่รีบเก็บเดี๋ยวมันทะลุเวล 2ได้ทำยังไงท่านเว่ยก็ชิวอีกบอกว่าพระเอกซ่อนตัวพระชายาไปแล้วนี่นาท่านเว่ยสอนว่าที่จริงพระเอกจะปล่อยไปให้เจิ้นเปยอ่องไปตีกับเผ่าขุยให้ย่อยยับหรือลามไปตีพวกพ่อมดก็ยังได้รอใช้ประโยชน์จากทุกฝ่ายแล้วลงมือก็ยังไม่สายความเสี่ยงต่ำผลลัพธ์ไม่แตกต่างคือท่านเว่ยเป็นสายบุญที่วางแผนเก่งมากสอนว่าการวางแผนต้องอดทนถ้าเอาแต่กล้าไร้สมองทำไปเพื่อสะใจที่พระเอกสูญเสียไปจะมากจนนับไม่ไหวทำเอาพระเอกอึ้งเลยแต่ก็พยักหน้านิ่งๆว่าเข้าใจแล้วท่านเว่ยบอกว่าเรื่องเอาผิดเจิ้นเปยอ่องพระเอกไม่ถนัดพระเอกวางมือได้แล้วเดี๋ยวจัดการให้เองพระเอกอ้าปากจะท้วงแต่ท่านเว่ยกระบอกมือตัดบทนางเอกกำลังกำกับให้คนเขียนบทอวยพระเอกอ๋อนี่เองค่ะต้นตอข่าวลือความสามารถพระเอกกังจือทนไม่ไหวเตือนว่าจะโม้เกินจริงไปไหมแต่นางเอกหายแคร์ไม่บอกนางต้องการช่วยให้พระเอกชื่อเสียงเกรียงไกรถ้าเกิดเต้คิดจะทำอะไรพระเอกจะได้มีคนช่วยพูดแทนโถคิดเผื่อแฟนมากนางเอกปลื้มปริ่มกับหยกที่พระเอกฝากมาให้สุดๆนอกจากช่วยโมชื่อเสียงแล้วยังสั่งแจกจ่ายบทกวีพระเอกไปตามจุดพักมาขันทีเจนมาบอกว่าคณะทูตกลับมาแล้วเข้าเฝ้าเต้แล้วก็บอกว่าเต้นะเคืองสุดๆถึงกับปิดห้องหนังสือไม่ยอมพบใครสิ้นเนียนแต่งกลอนซักซ้อมเตรียมไปเจอหน้าท่านพ่อตาวันนี้ใต้เท้าหวังจะมางานชุมนุมกวีแต่งานล่มเพราะคุณหนูหวังมาแทนพ่อบอกว่าพ่อไม่มาแล้วสิ้นเนียนเศร้านึกว่าที่ใต้เท้าหวังไม่มาเพราะตัวเองแต่คุณหนูหวังบอกว่าเปล่าคณะทูตกลับมาแล้วตั้งหากนาเครียดเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้สิ้นเนียนฟังที่หน้าวังเหล่าขุนนางโดนขวางไว้แต่ก็ฮึมอยากเข้าเฝ้าเต้เรียกร้องให้ราษฎรฉู่โจวให้ได้ซินเนียนนั่งรถม้ามากับคุณหนูหวังอีกคนมาแบบหล่อมากรายกลอนเน็บเต้แหวกทางพวกขุนนางแล้วด่าฮ่องเต้รัวยืนด่าไป2ชั่วยาม4ชั่วโมงจนไอแขกก็มีคนยื่นน้ำให้ดื่มอย่างกงเดินออกมาบอกไม่เคยพบเคยเจอคนยืนด่าได้ยาวนานเบอร์นี้ซินเนียนก็บอกว่าชอบทำเรื่องไร้สาระมีอะไรปะอย่างกงจะจับคนแต่คุณนางใหญ่นำโดยใต้เท้าหวังมาขวางเอาไว้อย่างกงก็เลยบอกว่าฮ่องเต้จะยอมให้ใต้เท้าหวังเข้าพบคนเดียวเท่านั้นทุกคนก็เลยฝากความหวังไว้ที่ใต้เท้าหวังแต่ว่าใต้เท้าหวังก็โดนทิ้งให้ยืนรอหน้าห้องทรงพระอักษรอยู่เป็นชาติเหงื่อแตกแต่ก็ยังไม่ได้พบอย่างกงอ้างว่าเต้เสียใจที่น้องชายสุดรักตายไปใต้เท้าหวังใส่ตาผิดหวังบอกรู้แล้วก็เดินออกมาอย่างกงยังฝากให้ไล่พวกขุนนางหน้าวังด้วยโหโดนใช้เป็นอาวุธอย่างกงกลับมารายงานเต้ถามว่าท่านเว่ยมาหรือเปล่าพอได้ยินว่าไม่มาก็สั่งอย่างกงว่าให้จดชื่อคนที่ไม่มาซะพระเอกมาส่งผู้ว่าเจิงที่จุดพักม้าผู้ว่าเจิงยืนยันจะพักที่นี่พระเอกห่วงแต่สิ้นเนียนบอกว่าเต้ไม่กล้าลงมือง่ายๆแน่เพราะเป็นคดีใหญ่ที่ใครๆก็จับตาดูฉลาดจนผู้ว่าเจิงบอกว่าวันหน้าไอ้น้องต้องได้ดีแล้วก็บอกว่าที่จุดพักม้ามีคนเคาะยามด้วยพระเอกไม่ต้องห่วงหรอกแล้วให้เจ้าจิ้นประคองตัวเองกลับไปพระเอกกับซินเหนียนคุยกันว่าผู้ว่าเจิ้งเป็นคนดีมากแล้วกอดคอกันกลับบ้านหลินเย่กับอาสะพ้ายทำกับข้าวเต็มโต๊ะพระเอกเพิ่งได้รู้ตอนนั่งกินข้าวว่านางเอกส่งของขวัญของกินมาให้ไม่หยุดแล้วก็เรียกนางเอกเป็นหลานสะพ้ายกันแล้วหนึ่งพระชายาอยู่กับเจเบอร์ 2แต่ได้กินแค่อาหารเจ2 สาวไม่ค่อยถูกกันอยากแยกกันจะแย่แต่ติดที่พระเอกฝากให้เจส่งนางกลับมาอย่างปลอดภัยนางเอกมาคุกเข่าขอเข้าพบเต้จนค่ำมืดกังจือพูดยังไงก็ไม่ฟังกุ้ยเฟยมาตามนางกลับแต่นางเอกก็ดื้อมากบอกนางไม่อาจจะเพิกเฉยเรื่องที่เสด็จอาทำได้กุ้ยเฟยถึงกับขอร้องให้เลิกสืบเลิกคิดได้ไหมแล้วใช้กำลังเข้าบังคับพาตัวนางเอกกลับมีการตะโกนว่านางเอกเจ็บเข่าเพราะนั่งขอพรให้เต้ร่างกายแข็งแรงนานไปด้วยที่บ้านพระเอกเล่ารายละเอียดให้ซินเนียนฟังซินเนียนว่าเต้บำเพ็ญพรตควรยิ่งนานยิ่งสงบแต่วันนี้ถึงกับเสียจริตอาจเป็นแค่ละครที่เต้วางแผนไว้ไหมพวกแม่ทัพเชียร์กับสายลับเจิ้นเปยอ๋องอัดชิงส่งข่าวให้เต้ก่อนแล้วก็ได้โอ้ไอ้น้องมันฉลาดจริงซินเนียนพูดต่อว่าเต้เล่นเกมอำนาจนี้มานานถ้าจะเอาจริงพวกเราสู้เต้ไม่ได้หรอก
พระเอกมองน้องแบบภูมิใจถามว่าเราจะเอายังไงต่อดีน้องบอกขนาดเรายังคิดได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องคิดได้เช่นกันกะว่าจะไปด่าหน้าวังต่ออย่างเชิงเต้ถ้าเต้เป็นแบบที่น้องเดาไว้ไม่เกิน3 วันต้องเคลื่อนไหวแน่แต่ซินเนียนก็บอกตัวเองเป็นแค่คนรอบนอกต้องให้ท่านเว่ยกับผู้ว่าเจิ้งและขุนนางใหญ่โตคนอื่นที่พอมีคุณธรรมจัดการเรื่องนี้นักเวทหยางดราม่ากับหัวหน้าโหนหลวงอีกแล้วว่าทำไมไม่ใช่ตัวเองที่เป็นคนเก็บเผาขุยโทษว่าโดนอาจารย์ตัดอนาคตหัวหน้าโหนหลวงหมั่นไส้มากถีบร่วงตกลงไปซะเลยองค์หญิงใหญ่เดินมาขำแล้วพูดเรื่องงานว่าไม่รู้หมากตานี้จะจบยังไงหัวหน้าโหนหลวงบอกไม่ต้องคิดมากเรื่องเจิ้นเปยอ่องเดทอาจทำให้ใครบางคนแฮปปี้สุดๆซึ่งคนคนนั้นก็คือพ่อมดชุดดำวันต่อมาเต้สั่งปิดวังอ้างว่ามีมือสังหารและส่งคนไปจดบันทึกทุกคำพูดของพวกขุนนางที่หน้าวังมีบัณฑิตอื่นๆมาช่วยซินเนียนด่าเต้กันใหญ่ไม่กี่วันต่อมาอย่างกงมารายงานว่าขุนนางเกือบทุกคนแสดงท่าทีแล้วผู้ว่าเจิ้งไปหาคนหลายคนแต่ก็ไม่มีใครเอาด้วยเต้ยิ้มเหี้ยมสั่งเปิดประชุมที่ท้องพระโรงคดีเจิ้นเปยอ่องทันทีนางเอกไปหาไทจือเครียดว่าพ่อไม่มีทางยอมรับว่าท่านอาฆ่าราษฎรฉูโจวแน่ไทจือกลับบอกให้นางทำตัวเงียบๆเหมือนองค์หญิงใหญ่ได้ไหมนางเอกตื้อจนไทจือก็ขึ้นบอกให้น้องหุบปากเตือนว่าเต้ชอบที่นางเอกซื่อๆไม่ฝักใฝ่เรื่องการเมืองเลยที่นางเอกเปลี่ยนไปแบบนี้หรือว่ามีพระเอกยุแยงนางเอกน้ำตาคลอบอกว่าไม่ใช่นางไม่มีหน้าไปเจอพระเอกด้วยซ้ำเพราะนางก็เป็นราชนิกูลเป็นญาติกับเจิ้นเปยอ๋องนางจะหนีความเกี่ยวข้องได้ยังไงไทจือแค่พูดว่าอยากให้ตัวเองไปพูดกับเต้ใช่ไหมล่ะแต่ขนาดนางเอกยังไม่ได้พบหน้าพ่อแล้วตัวเองจะได้เจอได้ยังไงก่อนไทจือจับมือน้องสอนว่าในราชสำนักไม่มีถูกผิดหรอกนะมีแต่ได้กับเสียอย่าลืมว่าพี่ก็คือไทจือยังไงก็ต้องเลือกยืนข้างฝั่งเกียรติยศถ้านางเอกเป็นผู้ชายคำพูดเมื่อกี้ก็เพียงพอให้นางหมดสิทธิ์ในบัลลังก์แล้วนางเอกก็ยังคงรับไม่ได้ว่าแล้วเสด็จอาไม่ต้องรับผิดชอบหรอแล้วใครจะเคารพกฎหมายต้าเฟิ่งอีกไทจือขึ้นเสียงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเรื่องที่เต้ตัดสินใจแล้วไม่มีใครขวางได้ตายลาของพ่อเราได้มาจากกองเลือดเนื้อและน้ำตานางเอกได้แต่พยักหน้ารับเงียบๆฉันรู้แล้วว่านางเอกกับพระเอกเข้ากันได้เพราะเป็นคนซื่อตรงเหมือนกันนี่เองในท้องพระโรงพวกขุนนางถกเรื่องนี้กันอย่างร้อนแรงพวกอ๋องเชื่อพระวงศ์เถียงว่าในเมื่อคนก็ตายไปแล้วอย่างน้อยควรเหลือชื่อเสียงไว้ให้บ้างท่านเว่ยก้าวมาพูดว่าการรักษาชื่อเสียงราชวงศ์ไม่ใช่การปกปิดเพราะตอนนี้พวกปราชญ์สำนักวินลู่จะเข้าเมืองหลวงแล้วแต่ท่านเว่ยช่วยขวางไว้ให้พวกปราชญ์บอกว่าจะจดบันทึกเรื่องเฉาโฉนี้ว่าใครที่อยากกวาดเรื่องนี้ไว้ใต้พรมบ้างเต้หันไปมองใต้เท้าเฉาคนสนิทใต้เท้าเฉารีบก้าวมาบอกว่าหลายปีนี้ประชาชนก็กลด่าเรื่องภาษีถ้ายังเปิดเผยเรื่องเจิ้นเปยอ่องไปอีกความเชื่อมั่นของเราคงพังทลายเต้ต้องกลายเป็นทรราชแน่เต้รับไม้เล่นละครต่อเลยว่าเจิ้นเปยอ่องทำผิดจริงนะเราจะปกปิดได้หรอใต้เท้าเฉาก็บอกว่าให้ป้ายความผิดว่าเผ่าขุยเป็นคนฆ่าล้างเมืองเจิ้นเปยอ่องสู้จนตัวตายสละชีพเพื่อชาติจนสังหารผู้นำเผ่าขุยไปก็ได้นี่โอ้โหกลับดำเป็นขาวหน้ามือเป็นหลังเท้าเปลี่ยนจากฆาตกรเป็นวีรบุรุษไปเลยหรอแผนเต้คือโคตรชั่วเต้ลาสบอสแน่นอนเรื่องนี้ผู้ว่าเจิงมือไม้สั่นบอกว่าตัวเองไม่ใช่พยานเพียงคนเดียวนะยังมีคณะทูตขุนนางประชาชนอีกนับหมื่นที่รู้เรื่องซินเนียนเป็นคนมาเล่าให้พระเอกฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบอกแผนที่เต้วางไว้ไร้รอยหัวโคตรโยนไปให้สงครามซะเลยแต่พระเอกว่าคนอื่นที่รู้เรื่องยังมีอีกหลายคนซินเนียนคิดตามแล้วบอกว่านี่อาจเป็นแผนของเต้ปูทางไปสิ่งอื่นต่อท่านเว่ยกับเต้เดินหมากด้วยกันเต้บอกว่าเผ่าขุยล้มแล้วอ๋องเสาหลักแดนเหนือก็เช่นกันเท่ากับพวกพ่อมดสามารถดิ่งมาเมืองหลวงได้เลยท่านเว่ยตอบว่าเสาหลักแข็งไปทำร้ายตัวเองและคนอื่นเต้ทำเป็นหัวเราะอย่างกงเข้ามารายงานว่าทุกคนในวังโอเคมือสังหารยังจับไม่ได้การละครอะไรอีกท่านเว่ยถามว่าทำไมถึงไม่รู้เรื่องมือสังหารเลยเต้บอกว่าปิดไว้เองแหละเรื่องนี้ขนาดฮองเฮาก็ยังตกใจถ้าจับคนได้ฮองเฮาก็ไม่ต้องตกใจแล้วท่านเว่ยนิ่งมากแต่เหลือบมองของแทนตัวฮองเฮาในมือท่านเว่ยหัวเราะนิดเดียวบอกเต้ชักวางแผนเก่งขึ้นเรื่อยๆนี่มันหมายถึงหมากหรือว่าแผ่นดินเต้เอาฮองเฮามาขู่ท่านเว่ยชัดใต้เท้าหวังได้รับราชองค์การอะไรก็ไม่รู้ไม่พูดอะไรเลยได้แต่มองกลอนของพระเอกที่ว่าเงยหน้าไม่อายฝากก้มหน้าไม่อายคนเงียบๆวันต่อมาเต้จบการประชุมในท้องพระโรงผู้ว่าเจิ้งทนไม่ได้รั้งแขนเสื้อเต้ไว้แต่เต้ก็ไม่ใยดีพวกขุนนางที่เหลือเงียบกันหมดเรื่องนี้โดนเต้กดไว้เป็นที่เรียบร้อยตามบทจริงๆใต้เท้าเฉาตามมาหัวเราะเยาะผู้ว่าเจิ้งแนะนำว่าให้กลับไปสร้างฉูโจวขึ้นใหม่เฮ้อเรื่องในเมืองหลวงอย่าเผือกอีกเลยและนี่คือความประสงค์ของเต้ผู้ว่าเจิ้งด่ากลับว่าแกมัน
หน้าด้านทั้งหมดนี้ท่านเว่ยกับใต้เท้าหวังยืนดูเงียบๆจากนั้นท่านเว่ยก็เชิญผู้ว่าเจิ้งมาดื่มชาที่ออฟฟิศผู้ว่าเจิ้งถามว่าท่านเว่ยจะยอมแพ้แล้วใช่ไหมท่านเว่ยไม่ตอบแต่พูดถึงพระเอกว่าเก่งและดีมากท่านเว่ยเคยสอนว่าเวลาเจอเรื่องยากๆในสนามราชสำนักให้คิดถึงอันตรายทางถอยและการเปลี่ยนแปลงก่อนทำอะไรต้องเข้าใจเหตุผลและสิ่งที่ตามมาชั่งน้ำหนักแล้วค่อยลงมือทำน้ำเชี่ยวก็อย่าเอาเรือไปขวางแต่พระเอกชอบบอกว่าเหตุผลนะเก็ตแต่ไม่สนมีอะไรไหมผู้ว่าเจิ้งหัวเราะบอกท่านเว่ยก็ทำอะไรพระเอกไม่ได้ละสิท่านเว่ยเลยเตือนให้ผู้ว่าเจิ้งถอยก่อนเพื่อความปลอดภัยแล้วค่อยๆวางแผนใหม่เถอะผู้ว่าเจิ้งอึ้งแล้วสายตาก็คือเศร้ามากผู้ว่าเจิ้งไม่ดื่มชาท่านเว่ยแทนคำตอบจากนั้นก็ไปขอเข้าพบใต้เท้าหวังแต่ได้รับการปฏิเสธไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เจอปิดประตูใส่หน้าฉันละสงสารผู้ว่าเจิ้งมากผู้ว่าเจิ้งกลับมาตอนเย็นมากแล้วเจอพระเอกรออยู่หน้าที่พักผู้ว่าเจิ้งพูดเลยว่าตัวเองทำให้พระเอกต้องผิดหวังทั้งคู่ไปเดินตลาดในเมืองกันตลาดคลึกครื้นเพราะเป็นเทศกาลไหว้บะจ่างผู้ว่าเจิ้งยิ้มบอกเดี๋ยวจะเลี้ยงบะหมี่พระเอกสักถ้วยแล้วก็เล่าว่าทั้งวันไปที่ไหนก็ไม่มีใครให้พบยกเว้นท่านเว่ยพระเอกยิ้มอ่อนเข้าใจว่าพวกขุนนางต่างก็จับตารอดูสถานการณ์กันอยู่แล้วก็เล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าให้ผู้ว่าเจิ้งฟังพูดเหมือนท่านเว่ยว่าให้ถอยก่อนเพื่อความปลอดภัยผู้ว่าเจิ้งยิ้มเล่านิทานเรื่องบัณฑิตคนหนึ่งให้ฟังว่าสอบได้แต่ไปล่วงเกินขุนนางใหญ่โตก็เลยโดนลดขั้นส่งไปที่บ้านนอกบัณฑิตคนนั้นมุมานะทำงานตอนแรกแค่อยากสร้างผลงานแต่ไปมาก็เห็นใจชีวิตลำบากและซื่อสัตย์ของชาวบ้านมาก20กว่าปีผ่านไปที่นั่นเลยกลายเป็นบ้านเป็นครอบครัวก็เลยไม่กลับเมืองหลวงอีกแล้วพระเอกน้ำตารื้นยิ้มรู้ว่านี่คือผู้ว่าเจิ้งนี่นาในเรื่องผู้ว่ายิ้มพูดต่อว่าตัวเองไร้ความทะเยอทะยานไปนานแล้วแค่อยากดูแลแม่ปกป้องฉู่โจวให้ปลอดภัยแต่ภายในคืนเดียวทุกคนก็ตายไปหมดโอ้ยคือแบบดูแล้วร้องไห้ตามหนักมากผู้ว่าเจิ้งบอกว่าอยากทำแบบที่พระเอกกับท่านพูดได้แต่ว่าทุกคืนทุกดวงวิญญาณที่ฉู่โจวก็กลับมาหาตัวเองอยากลืมก็ลืมไม่ได้พูดไปก็ร้องไห้ไปแบบโคตรอึดอัดพระเอกน้ำตาร่วงแล้วก็ซื้อคมจากเด็กน้อยเพื่อลอยขอให้คำอธิษฐานเป็นจริงยืนให้ผู้ว่าเจิงบอกขอให้สำเร็จเต้เรียกอย่างกงกงมาถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงอย่างกงกงบอกว่าใต้เท้าหวังปิดประตูไม่พบใครทันเว่ยยอมให้ผู้ว่าเจิงเข้าพบแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเต้พูดเลยว่าทันเว่ยคงไม่เห็นหัวตัวเองเลยสินะอย่างกงกงรายงานต่อว่าผู้ว่าเจิงยังคงพยายามไม่หยุดแต่ไม่มีใครให้เข้าพบสักคนเต้ทำตาเหี้ยมทันทีบอกว่าไอ้นี่มันรนหาที่ตายแม่ทัพเฉวียเข้าเมืองมาแล้วพร้อมกับลูกน้องพร้อมหนังสือเลือดร้องเรียนผู้ว่าเจิ้งว่าเป็นคนฆ่าราษฎรและเจิ้นเปยอ๋องหลอกลวงคณะทูตสมคบกับเผ่าขุยโอ้โหเข้าทางอีเต้เลยที่อยากกำจัดผู้ว่าเจิ้งอยู่หรือไม่ก็อาจเป็นแผนของเต้ตั้งแต่แรกเต้รับหนังสือเลือดมาน้ำตาไหลแบบทิพๆแหมที่อย่างนี้ละไม่มีการเรียกมาตรวจสอบว่ามันโกหกหรือเปล่าเชื่อไปเลยใต้เท้าเฉารับมุกต่อทันทีว่าเรื่องนี้ให้สังหารผู้ว่าเจิ้ง9ชั่วโคตรโทษฐานปิดบังหลอกลวงเบื้องสูงท่านเว่ยคุยกับใต้เท้าหวังว่าตัวเองหว่านล้อมผู้ว่าเจิ้งแล้วแต่ว่าไม่เป็นผลใต้เท้าหวังไม่แปลกใจท่านเว่ยพูดต่อว่าส่งคนไปหาตัวแม่ทัพเฉวียตลอดแต่ก็ไม่ทันคงจะไร้ทางพลิกกระดานหมากนี้ใต้เท้าหวังเห็นต่างบอกก็ไม่แน่ขอแค่หาหลักฐานความผิดแม่ทัพเฉวียได้อาจสาวไปถึงเจิ้นเปยอ๋องได้เช่นกันท่านเว่ยกลับบอกว่าวันนี้ตอนประชุมย่อยเรา2คนโดนไล่ออกมาเพราะเต้จะให้ใต้เท้าเฉากับพวกชงเรื่องนี้ซึ่งเต้ก็สั่งให้ศาลต้าหลี่จัดการให้ใต้เท้าเฉานำคนไปจับผู้ว่าเจิ้งทันทีอย่างกงกงออกมาบอก2ขุนนางใหญ่ว่าเต้ไปพักแล้วและเล่าว่าเต้ออกคำสั่งจับคนชัยเว่ยมาจับชีพจรให้ผู้ว่าเจิ้งบอกเป็นโรควิตกกังวลกินยาไม่กี่วันก็หายแล้วชัยเว่ยรู้ว่าพระเอกวางแผนให้นางมารักษาเพราะอยากช่วยให้ผู้ว่าเจิ้งได้พบกับหัวหน้าหัวหลวงแต่นางก็บอกว่าสำนักโหราศาสตร์ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองมีคนมาที่โรงเตรียมแล้วค่ะผู้ว่าเจิงรู้ชะตากรรมดียิ้มเขียนจดหมายน้อยฝากให้ชัยเว่ยส่งต่อให้พระเอกหน่อยได้เท้าเฉามาพร้อมทหารชุดใหญ่ประกาศว่าผู้ว่าเจิงฆ่าเจิ้นเปยอ๋องและราษฎรฉู่โจวจะจับตัวไปแต่เจ้าจินไม่ยอมได้เท้าเฉาสั่งยิงธนูทันทีโอ้โหมันกะเอาถึงตายแต่ว่าลุงหลี่พี่จูก้าวมาบอกว่าจะปกป้องผู้ว่าเท่าชีวิตใต้เท้าเฉาไม่เห็น3คนนี้อยู่ในสายตาบอกเป็นคนเคาะยามตะเล็กตะน้อยก็เลยมีค้องทองโผล่มาอีกเพียบเลยเว้ยเต้โกนโหดมากมากัน9คน9ร่างทองเยียนเกินหนันกงเชียนโหรก็มาใต้เท้าเฉาด่าทุกคนว่าแน่ใจนะว่าจะเป็นปฏิปักษ์กับราชสำนักเยียนเกินก็เรียกหอกมากระแทกพื้นทำเอาลูกน้องใต้เท้าเฉาร่วงหมดเยียนเกินประกาศว่าคนเคาะยามยินดีปกป้องท่านผู้ว่าอย่างเอาปังโคตร
เต้เท้าเฉาควักป้ายทองของเต้ออกมาจะหึ่มใส่กันแต่ผู้ว่าเจิ้งเดินออกมาเองบอกว่าไม่เคยทำในสิ่งที่เต้เท้าเฉาพูดมาสักคำและยินดีไปแบบไม่สำนึกเสียใจลุงหลี่รีบบอกว่ามันอันตรายนะแต่ผู้ว่าบอกว่าฝากไปขอบคุณท่านเว่ยและทุกคนตัวเองไม่มีดีอะไรให้ทุกคนต้องมาปกป้องแล้วก็คุกเข่าคำนับโอ้ยฉันร้องไห้ยังต่อเนื่องของทองทุกคนคำนับกลับผู้ว่าเจิ้งก็ยังยิ้มบอกโลกนี้มีผิดชอบชั่วดีไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแต่พอหันหลังไปก็คือสายตาเศร้าแบบหมดหวังสุดๆไฉเว่ยมาเล่าเรื่องให้พระเอกฟังแล้วก็ยื่นจดหมายที่ผู้ว่าฝากให้ในนั้นเขียนแค่ว่าค่อยๆวางแผนผู้ว่าเจิ้งโดนทรมานในคุกหนักมากนำโดยแม่ทัพเชียมันเยาะเย้ยว่ามันไงล่ะที่ฆ่าล้างสกุลผู้ว่าไปแล้วก็บอกจะให้ผู้ว่ารับผิดเรื่องที่ฉู่โจวให้ได้เลวชาติโคตรฉันจะรอพระเอกมาเอาคืนผู้ว่าโดนบอยสยับแล้วก็ยังโดนตัดเอ็นมือเท้าจนสลบโอ้ยฉันโกรธแทนมากเต้เท้าเฉาให้คนสาดน้ำจนฟื้นแล้วบอกฮ่องเต้อดทนกับแกมาตั้งนานที่ยังไม่ตายก็เพราะยังมีประโยชน์โง่เองนะที่คิดไม่ได้ว่าคนที่ดีลอยู่คือใครกันแน่แล้วแม่ทัพเชียก็เอาเชือกมามัดคอหัวเราะเยาะพูดว่าจุดจบผู้ว่าคือผูกคอตายสำนึกผิดไงล่ะผู้ว่าเจิ้งในสายตาก่อนตายเห็นเต้เท้าเฉาหัวเราะเยาะจากนั้นก็เห็นตัวเองเดินอยู่ในเมืองฉู่โจวที่มีคืนวันอันสงบสุขโอ้ยร้องตามไม่หยุดผู้ว่าเล่นดีเกินไปแล้วค่ะผู้ว่าคือเดินไปเจอคนคุ้นหน้ามากมายจนกลับถึงบ้านไปเจอพ่อแม่ก็คือเหมือนแบบเขาได้กลับไปเจอทุกคนในปรโลกแล้วเนาะตอนนี้เองพระเอกมาถึงแล้วจัดการฟาดกรงในคุกสะขาดเข้ามาเห็นผู้ว่าเสียชีวิตอยู่ไฉเว่ยยังน้ำตาซึมพระเอกเอาศพผู้ว่าลงมาแล้วค่อยๆเช็ดตัวให้น้ำตาไหลบอกว่าเคยบอกแล้วไงว่าให้ผู้ว่าค่อยๆวางแผนแล้วพระเอกก็เดินออกมาข้างหน้าซานต้าหลีที่ฝนตกหนักมีคุณนางซานต้าหลีกำลังเผชิญหน้ากับเยี่ยนเกอหนานกงเชียนโรและคนเคาะยามหาว่าพระเอกบุกคุกบอกแค่นี้โทษพระเอกก็ถึงตายส่วนหนานกงเชียนโหรก็บอกให้ส่งตัวผู้ว่าคืนมาขุนนางใหญ่เห็นพระเอกมารีบถามว่ามาได้ยังไงก่อนพระเอกพยักหน้าให้หนานกงเชียนโหรประมาณว่าท่านผู้ว่าเสียชีวิตแล้วก็ตบบ่ายเยี่ยนเกอเบาๆแล้วเดินไปเลยบนหน้าพระเอกไม่รู้แล้วว่าคือน้ำตาหรือว่าสายฝนเต้เท้าเฉากับแม่ทัพเชียไปบอกเต้ว่าผู้ว่าตายแล้วส่วนดาบเจิ้นกัวยังหาไม่เจอแล้วก็ไม่รู้ว่ายอดฝีมือที่สังหารเจิ้นเปยอ่องเป็นใครบอกขอแค่หาตัวคนเอาดาบไปแล้วเอาคืนมาแล้วก็ล้างแค้นมันก็จะจบเรื่องได้เต้สั่งว่าให้กระจายข่าวว่าผู้ว่าเจิ้นฆ่าตัวตายหนีความผิดไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยปิดคดีนี้กันของทองทั้งหลายกลับมารายงานท่านเว่ยว่าเกิดอะไรขึ้นท่านเว่ยไม่พูดอะไรสายตาเสียใจหนักมากองค์หญิงใหญ่ได้ข่าวแล้วพึมพำว่านี่สินะแผนของพ่อนางเอกวิ่งมาหาพี่สาวถามว่าผู้ว่าตายแล้วจริงไหมนางกลัวว่าพระเอกก็ต้องตายเช่นกันบ้านพระเอกพอรู้เรื่องว่าผู้ว่าเจิ้งตายแล้วก็รีบออกตามหาพระเอกทันทีพี่ชูกับไต้ซือก็หาพระเอกไม่เจอจนถึงเช้าค่อยเห็นพระเอกเล่นโยนห่วงอยู่คนเดียวเหงาเล่นมาทั้งคืนพระเอกบอกพี่ชูกับไต้ซือว่ามาคิดอะไรนิดหน่อยตอนนี้คิดได้กระจ่างแล้วสีหน้าสงบนิ่งมากบอกขอกลับบ้านไปกินข้าวนอนพักก่อนแต่ก่อนจะไปก็ยังมอบบทกลอนเอาไว้เขียนบนกล่องกระบี่ให้พี่ชูด้วยพระเอกกินข้าวกับที่บ้านดูโคตรปกติทุกคนห่วงพระเอกมากไม่มีใครพูดอะไรเลยพระเอกคีบกับข้าวให้ยายตัวเล็กแล้วก็ยกไก่ชิ้นสุดท้ายให้ซินเนียนตบบ่าอารองบอกขอไปนอนก่อนนะแต่ทุกคนลุกมายืนดูพระเอกรู้ใจกันหมดว่าพระเอกไม่มีทางอยู่เฉยหรอกพระเอกเดินออกไปนิดนึงก็หันมามองทางบ้านแล้วบอกว่ากินข้าวเสร็จให้รีบเก็บของออกไปจากเมืองเถอะอารองอยากห้ามแต่ก็พูดไม่ออกได้แต่พยักหน้าคือทุกคนสนับสนุนพระเอกในแบบตัวเองแหละพระเอกเตรียมตัวไปตายแล้วอีแบบนี้ส่วนในท้องพระโรงเต้ทำเป็นตกอกตกใจที่ผู้ว่าเจิ้งฆ่าตัวตายเต้เท้าเฉาปิดคดีทันทีโบยให้ผู้ว่าเจิ้งเป็นคนผิดเต้กวาดตามองเหล่าขุนนางถามมีใครเห็นต่างไหมพวกขุนนางได้แต่เงียบเพราะรู้แล้วว่านี่คือความประสงค์ของเต้ขุนนางใหญ่3กรมรวมเต้เท้าหวังคือได้แต่มองบนใส่เต้เลิกประชุมทันทีพอได้ข้อสรุปที่พอใจพระเอกใส่ชุดสีดำแดงขี่ม้ามาหน้าวังแล้วพร้อมดาบคู่ใจพวกทหารขวางไว้แต่พอเห็นท่านเว่ยมายืนคอยก็ปล่อยให้พระเอกค่อยเดินเข้ามาที่จริงพวกทหารเองก็รู้เรื่องหมดทุกคนที่พระเอกเดินผ่านพร้อมใจกันพูดว่าขอให้ผู้ว่าเจิ้งพักผ่อนอย่างสงบพระเอกค่อยๆลากดาบกับพื้นเดินเข้ามาพอสวนกับท่านเว่ยก็เตือนว่านักวางแผนต้องอดทนยังไม่ถึงเวลาให้พระเอกกลับไปดีกว่าแต่พระเอกบอกว่าเราต่างกันท่านเว่ยเป็นนักวางแผนอยู่บนหอคอยงาช้างอดทนเก่งปรับตัวได้แต่พระเอกเป็นแค่นักยุทธไม่สนสถานการณ์ใดๆนอกจากใช้ดาบฟันผ่าทางขอแค่ทำแล้วไม่ละอายใจก็พอแล้ว
พระเอกยื่นจดหมายน้อยของผู้ว่าเจิ้งให้กับท่านเว่ยบอกว่าผู้ว่าเจิ้งให้ตัวเองมาแต่มันเหมาะกับท่านเว่ยมากกว่าตัวเองพอท่านเว่ยรับไปพระเอกก็เดินช้าๆเข้าไปหน้าประตูเห็นพวกขุนนางเลิกประชุมออกมาพอดีไต่เท้าเฉากับแม่ทัพช่วยเห็นพระเอกก็รีบด่าว่ากล้าพกอาวุธเข้ามาได้ยังไงขุนนางอื่นพยายามบอกว่าพระเอกแบกรับเรื่องนี้ไม่ไหวหรอกกลับไปเถอะพระเอกยิ้มเรียกแม่ทัพช่วยกับไต่เท้าเฉาออกมานี่แม่ทัพช่วยกะว่าตัวเองเก่งกว่าพระเอกแน่แต่พระเอกซัดยันจับตัว2คนนี้ทันทีขุนนาง3 กรมที่ไปสืบคดีกับพระเอกได้ทีรีบบอกว่าปิดวังปกป้องเต้แล้วก็พาขุนนางทุกคนกลับเข้าประตูไปใหม่ปิดล็อกไม่สนใจไอ้2 คนนี้อีกต่อไปฟีลแบบไม่รู้ไม่เห็นด้วยแล้วจ้าท่านเว่ยเองก็หันหลังทำเป็นไม่เห็นทหารรักษาพระองค์ก็หันหลังเช่นกันบอกมีหน้าที่ปกป้องเต้เท่านั้น คนอื่นไม่เกี่ยว พระเอกนี่จัดการลงมือเอาคืนเหมือนที่2 คนนี้ลงมือกับผู้ว่าเจิ้งมันต้องอย่างงี้ขอหนักๆเลยจ้าทั้ง2 คนถึงกับร้องขอชีวิตให้ท่านเว่ยช่วยท่านเว่ยยืนนิ่งอมยิ้มสะใจพวกขุนนางที่อยู่หลังประตูได้ยินทุกครั้งที่พระเอกฟาดมีคนอยากไปดูแต่ผู้นำเมื่อกี้บอกคนบาปสมควรตายนะเพื่อนหลังพระเอกฟาดจน2 คนนี้พิการก็ใช้เชือกลากตัวไปเลยอย่างกงรีบมารายงานเต้โมโหจนฟาดโต๊ะหักบอกให้ส่งคนไปขวางพระเอกเดี๋ยวนี้พูดว่าพระเอกจะก่อกบฏจริงๆแล้วพระเอกขี่ม้าลากไอ้2 คนนี้ไปที่ตลาดกลางเมืองในหัวมีแต่คำพูดผู้ว่าเจิ้งในขณะที่พวกทหารที่เต้สั่งตามมาติดแล้วแต่ว่าพี่ฉู่มาคนแรกค่ะปากล่องกระบี่มาขวางให้พระเอกแล้วในที่สุดก็ชักกระบี่ออกมาจากกล่องพร้อมกลอหล่อๆของพระเอกค่ะพลังกระบี่คือรุนแรงมากแต่ว่ากระบี่นี่บางดุดดังใบหลิวจะฮาหรือโฮก่อนแกเจเบอร์2กับไต้ซือตามมาร่วมวงพี่ชูอีกคนบอกงั้นนี้พวกเราแย่รังแตนแล้วแต่ไม่กลัวตายพระเอกพาตัวไอ้2 คนนี้ไปถึงลานประหารกลางเมืองสาดน้ำใส่ให้ตื่นแล้วบอกดูซิชาวบ้านมาดูอย่างเยอะตายวันนี้แก2 คนก็กำไรเนาะชาวบ้านพอจะรู้แล้วจ้าว่านี่มันเกี่ยวข้องกับคดีชูโจวแน่2 คนนี้พยายามร้องขอชีวิตกันใหญ่ไต่เท้าเฉากลัวตายรู้ว่าพระเอกเอาจริงรีบตะโกนเสียงดังบอกว่าผู้ว่าเจิ้งไม่ผิดโดนใส่ร้ายที่ผู้ว่าเจิ้งพูดมาเป็นความจริงล้วนๆพวกชาวบ้านเดือดเลยว่าแสดงว่าคนที่ฆ่าล้างเมืองคือเจิ้นเปยอองกับแม่ทัพเชียบอกพระเอกว่ารีบเก็บมัน2 คนเดี๋ยวนี้จังหวะนี้ทหารก็แห่ๆกันมาบอกว่ามาจับกุมพระเอกตามคำสั่งเต้พระเอกที่ยังมีเลือดไอ้2 คนนี้เปื้อนหน้าเดินลงมาเอาดาบชี้พร้อมใส่ตาดุดันเลยอะแกพวกทหารจะลงมือกับพระเอกแต่3 ของทองมีเยี่ยนเกอหนานกงเซียนโหรและของทองเจียงโผล่มาสกัดไว้พี่ฉู่ไต้ซือเจเบอร์2ก็มาเช่นกันลุงลีกับ2 เกอก็ไม่พลาดพระเอกยิ้มพร้อมน้ำตาร่วงแล้วทหารถามว่าคนเคาะยามจะกบฏหรอลุงลีบอกว่านอกจากจะเป็นคนเคาะยามก็เป็นประชาชนตาเฟิงแล้วปาของที่หน้าอกทิ้งกันทุกคนละทิ้งฐานะกันแล้วเว้ยพวกทหารจะลงมือแต่นักเวทหยางไฉเว่ยและซ่งชิงวามาเสกพลังเป็นเกราะครอบทุกคนอย่างพร้อมเพรียงชาวบ้านถึงกับฮือฮาว่าสำนักโหราศาสตร์ก็มาช่วยกับเขาองค์หญิงใหญ่กับนางเอกต่างแอบดูเหตุการณ์อยู่บนรถม้าพระชายาก็ปะปนอยู่กับชาวบ้านแม่รวมดาวเสาสยามพระเอกบอกว่าฝากทุกคนหน่อยนะแล้วหันกลับมาประกาศความผิดใต้เท้าเฉาที่ฆ่าผู้ว่าเจิ้งบอกเป็นความผิดต้องประหารตัดหัวแล้วก็เก็บใต้เท้าเฉาอย่างไวชาวบ้านเฮลั่นส่วนนางเอกตกใจจนเอามืออุดปากจากนั้นพระเอกก็ลากแม่ทัพเชียไปเข้ากิโยตินแม่ทัพเชียกลัวจนร้องพระเอกถามว่าชาวบ้านชูโจกับผู้ว่าเจิ้งก็คงกลัวเหมือนกันเนาะแล้วหันกลับมาตะโกนร่ายความผิดที่มันกับเจิ้นเปยอ๋องสมคบกับพ่อมดฆ่าล้างบางฉู่โจวแล้วยังร่วมวางแผนกับเต้ใส่ร้ายผู้ว่าเจิ้งตัดสินโทษตายและลงมือตัดเชือกกิโยตินทันทีท่านเว่ยเองก็มองเหตุการณ์อยู่ที่หอน้ำชาที่หนึ่งพระเอกหัวเราะเศร้าๆแล้วเอาป้ายคนเคาะยามของตัวเองออกมาตะโกนบอกท่านเว่ยว่าไม่ขอเป็นขุนนางอีกแล้วท่านเว่ยเจ็บปวดจนร้องไห้ค่อยๆโยนจดหมายว่าให้วางแผนทิ้งไปช่างหัววางแผนมาแล้วนาทีนี้เจ้าจินคนสนิทผู้ว่าเจิ้งวิ่งมาเห็นทุกอย่างก็คุกเข่าลงตะโกนขอบคุณพระเอกที่ประหารขุนนางกังฉินทวงความยุติธรรมให้กับชูโจและผู้ว่าพวกชาวบ้านพากันคุกเข่าพูดตามๆกันพระเอกหันมาบอกว่าวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อความสะใจหรือระบายแค้นส่วนตัวแต่ทำตามปณิธานแล้วก็ล้างมลทินให้กับผู้ว่าจากนั้นก็กลอนที่แต่งตอนสอบเขาคนเคาะยามขึ้นมาลุงลีกับท่านเว่ยนะร้องไห้เงียบๆพระเอกเดินลงมานั่งร้องไห้เห็นภาพผู้ว่าตบบ่าบอกขอบคุณอ้อยจะขยี้ไปไหนคะพระเอกร้องไห้โฮหนักมากส่วนฉันร้องตามยังไม่หยุดเลยจ้าผู้ว่าบอกว่าขอบคุณที่ตาเฟิงมีคนเคาะยามพระเอกก็พูดว่าขอให้ผู้ว่าไปสู่สุคติก็จะหัวเราะกับผู้ว่าในมโนทุกคนสัมผัสได้ถึงแสงทองขอบฟ้าว่าผู้ว่าไปดีแล้วหลายคนนี่คือร้องไห้ตามแต่จู่ๆก็มีพลังอย่างรุนแรงพุ่งมาพวกของทองทุกคนรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวต้านไว้ซึ่งคนที่มาก็คือฮ่องเต้คว้าธนูมาจะยิงใส่พระเอกด่าว่าพระเอกเป็นแค่เหลือบไรลูกธนูค่อยๆก่อตัวจากไอสีดำโอ้ยไอเต้มันฝึกวิชาอะไรเนี่ย
พระเอกใช้วิชาดาบเดียวตัดฟ้าดินเข้าสู้พ่อมดชุดดำจังหวะนี้พูดกับตัวเองว่าได้เวลาแล้วก็เสกวิชาความลับสวรรค์ทันทีแหมซีจีสุดปังวิชานี้ดูดพระเอกหายไปจากที่เกิดเหตุแล้วก็ลบความทรงจำทำให้ทุกคนลืมตัวตนพระเอกไปจนหมดทุกคนได้สติคำนับเต้แบบงงๆว่าเอ๊ะแล้วใครเป็นคนสังหาร2 คนชั่วเมื่อกี้นะไปชื่อพระเอกที่เคลื่อนไว้ก็โดนลบชื่อหายไปเงียบๆแบบนี้ก็ได้หรอครึ่งปีต่อมาคดีเจิ้นเปยอ่องก็ยังเป็นที่สงสัยว่าใครที่ลงมือฆ่าหลังจากวันนั้นคนเคาะยามหรือทันเว่ยเรียกพวกขุนนางมาดีลจนวันต่อมาทันเว่ยกับไต้เท้าหวังพาขุนนางที่เหลือทัดทานเต้เรื่องเจิ้นเปยอ่องเต้ด่าแบบไม่เลี้ยงบอกจะประหารแต่ทันเว่ยก็ควักเอามีดปราดรองออกมาตักเตือนแล้วหนึ่งบอกให้เต้เขียนราชองค์การสำนึกผิดซะเต้ถึงกระเงิบพวกขุนนางทุกคนก็คือไปทางเดียวกับทันเว่ยหมดเต้ถอยหลังร่วงแล้วกลายร่างเป็นคนแก่ที่ผ่านมาฝึกวิชาอมตะใช่ไหมล่ะที่ทันเว่ยทำให้ขุนนางทั้งหลายคล้อยตามได้ก็เพราะว่าคนเคาะยามมีความผิดทุกขุนนางเก็บไว้ไงแต่หลังจากนั้นพวกพ่อมดก็เหิมเกริมหนักทันเว่ยก็เลยอาสาไปปราบจนอีก3 เดือนต่อมาทันเว่ยก็สละชีพเพื่อชาติซะงั้นหลังทันเว่ยจากไปใต้เท้าหวังก็หมดพลังผมขาวในคืนเดียวในราชสำนักได้ใต้เท้าสุยคำจนอยู่ซึ่งก็คือซินเหนียนนั่นเองซินเหนียนกลายเป็นขุนนางแล้วและรับหน้าที่หนักๆมากมายได้รับความสำคัญจากไทจือปณิธานซื่อตรงไม่ต่างกับพระเอกสักนิดพระเอกกลับมาแล้วแต่ทุกคนจำพระเอกไม่ได้พระเอกซื้อถังหูลูกให้ยายตัวเล็กทางบ้านออกมายื่นเงินให้คืนนิ้มกว้างพระเอกมองทุกคนตาเศร้าแล้วค่อยๆลากรถมาที่มีฟางอยู่ท้ายรถจากไปซินเหนียนจากน้องรองกลายเป็นพี่ใหญ่ทุกคนโดนลบความทรงจำไปจริงๆขณะชื่อในดีกาทั้งหลายก็หายไปด้วยเดาว่าชื่อที่ถูกลบหายไปเนี่ยโดนไอ้พมดชุดดำทำแบบนี้แหละที่สำนักโหราศาสตร์ซ่งคิงยังคงเล่นแร่แปรธาตุเหมือนเดิมความทรงจำที่พระเอกเคยสอนยังอยู่แต่มึนๆงงๆว่ามันยังไงกันแน่พระเอกให้คนส่งรถม้ากับตำราการหลอมธาตุให้ซ่งชิงแต่ไม่บอกว่าเป็นใครซ่งชิงอ่านแล้วตื่นเต้นแล้วก็บอกโอ๊ยทำไมมันคุ้นเคยขนาดนี้และที่สำคัญในตำราที่พระเอกส่งมามันเน้นว่าถ้าควบคุมทุกอย่างอย่างเหมาะสมสามารถหลอมวิญญาณให้กลับมาเกิดใหม่ได้ซ่งชิงอึ้งไฉเว่ยเองก็คุ้นเคยกับท่าบริหารที่พระเอกสอนแต่นั้นก็จำไม่ได้เหมือนกันพระเอกไปกินบะหมี่เจอสองเกอที่กลายเป็นของเงินแล้วสองเกอยังคงยึดมั่นในคุณธรรมเหมือนเดิมเดินผ่านไปอีกหน่อยก็เจอสมาคมสัตว์จากสวรรค์ใต้ซื้อจินเหลียนพี่ชูกับเจ้สุมหัวกันอยู่พี่ชูมองกลอนบนกล่องกระบี่แต่พี่ชูก็นึกไม่ออกว่าได้กลอนนี้มาได้ยังไงทั้ง4รู้สึกเศร้าๆชอบกลพระเอกยังได้เจอเพื่อนร่วมงานเก่าที่แรกอีกต่างหากที่ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนด้านนางเอกก็จำพระเอกไม่ได้แต่ชอบไปที่ศาลาที่อยู่กับพระเอกบ่อยๆไปทีไรก็ชอบแต่งกลอนและพอกลับก็จะป่วยทุกทีนางเอกนะเหมือนนึกเรื่องพระเอกออกแต่ว่าภาพใบหน้าพระเอกมันเลือนลางเห็นหน้าไม่ชัดพระเอกส่งตำรารวมบทกวีมาให้ทำให้นางเอกค่อยๆนึกออกทีละนิดนางเอกรีบวิ่งตามหาคนส่งตำรามาแต่ไล่ตามได้แต่ข้างหลังยันมืดค่ำในหัวมีแต่เสียงพระเอกก้องไปก้องมานางเอกบอกกังจือว่าเหมือนนางลืมอะไรที่สำคัญมากๆไปตกค่ำที่บ้านสกุลสุยมีจานข้าวกับตะเกียบเพิ่มอีกหนึ่งยายตัวเล็กพึมพำเรียกพี่ใหญ่ปูบนโต๊ะก็เกินมาคือทุกคนเหมือนคุ้นเคยกับอะไรบางอย่างแต่ว่านึกไม่ออกและทุกอย่างที่ทำก็คือทำไปตามเมมโมรี่มัสเตอร์ชัดพระเอกนอนหลับฝันเห็นภาพครอบครัวผู้ว่าเจิ้งยังอยู่ดีโจลี่มาเรียกพระเอกว่าตื่นเหอะกลับได้แล้วและพาพระเอกไปถึงอินโจไปเจอพ่อมดเจ้านายพ่อมดถามพระเอกว่าเป็นยังไงโดนทุกคนลืมไปมันทรมานปะล่ะพระเอกแค้นบอกว่าต้องขอบคุณแกเนาะพ่อมดทวงสัญญาเลยว่าตัวเองส่งร่างทันเว่ยให้พระเอกแล้วพระเอกล่ะจะตอบแทนตัวเองด้วยอะไรที่แท้สิ่งที่พระเอกส่งไปให้ซ่งชิงก็คือร่างของท่านเว่ยพระเอกพยักหน้าบอกว่าชะตาแคว้นในร่างตัวเองอยากเอาไปเมื่อไหร่ก็เอาไปได้เลยพ่อมดบอกว่าคนที่จะเอาไปได้ไม่ใช่ตัวเองหรอกรู้ไหมว่าทำไมหัวหน้าหัวหลวงถึงปกป้องพระเอกทุกทางแฉว่าหัวหน้าหัวหลวงอยากใช้ชะตาแคว้นฝึกยุทธทะลวงระดับไว้พระเอกฝึกจนก้าวหน้าค่อยมาชิงไปถ้าพระเอกโดนเอาออกไปพระเอกต้องตายแน่พระเอกบอกว่าไม่เชื่อพ่อมดหันหน้ามาบอกว่าวิธีหนีพ้นจากหัวหน้าหัวหลวงก็คือวิชาปกปิดความลับสวรรค์ที่พระเอกโดนลบตัวตนสิ่งนี้จะทำให้พระเอกเป็นอิสระตัวเองเป็นคนเดียวที่ช่วยพระเอกได้แล้วก็เปิดผ้าคลุมหน้าออกมาให้เราเห็นหน้าบอกว่าตัวเองยินดีมอบที่พักและอาหารให้อยู่อย่างสบายใจบอกว่าตั้งชื่อให้ใหม่ว่าหนิงเยี่ยนพ่อมดก็คือพ่อพระเอกจ้าชื่อว่าสุยผิงเฟิงพลิกล็อกสุดๆแถมพ่อยังยิ้มบอกว่าชะตาแคว้นเดิมทีเป็นของพวกเราลูกก่อนจะปิดฉากเรื่องนี้ซีซั่น1ผู้กำกับตัดภาพมาให้เราดูว่าพระเอกกลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันที่เกมเสมือนจริงเสียงคนนำเล่นเกมบอกว่าภาคแรกจบตรงนี้เกมจบแล้วเพื่อนพระเอกคือแบบโอ้ยแล้วยังไงต่อพระเอกอึ้งหันไปมองรอบตัวเห็นหอกเย่นเกอดับเจิ้นกัวทวนของเจ้เบอร์2และกล่องกระบี่พี่ชู
พอพระเอกจะกลับจริงๆ คนนำเล่นเกมที่หน้าตาเหมือนโหนหลวงเป๊ะก็หันมาถามพระเอกว่าคำพูดพ่อมดหมายความว่ายังไงพระเอกบอกไม่รู้สิหัวหน้าโหนหลวงก็ยิ้มบอกว่าเอาไว้ครั้งหน้าจะบอกก็แล้วกันนะแล้วก็จบจ้าใครค้างไปตามต่อในนิยายนะทุกคนโอ๊ยสนุกมากเรื่องนี้ฉันจะมีบุญได้ดูภาคต่อหรือเปล่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ายุทธภพมาด้วยกันถึงนาน40 ตอนและมันก็จบแล้วทุกคนเรื่องนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยสนุกขนาดนี้ VIP ก็ต้องเข้าแล้วปะทุกคน ใครยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวนี้เขาซื้อกันง่ายๆ ได้ที่นี่เลย description ของแอดหรือกดที่รูปนี้เลยนะทุกคน ที่ Shopee มีขายแบบว่า VTV VIP 1 วัน 3 วัน 7 วัน 30 วันเลือกซื้อกันได้ตามใจชอบเลยจ้า